เลยคุณเซลลี่ไฟล์สำหรับการ Subscribe นะครับเดี๋ยวรู้ครับโชว์ไปพลังแฝงพลังความบ้าบทจะมาก็มาเบสออฟไฟมันเลยสักพักจบ 3-0 ไอสัตว์เบสออฟไฟเดี๋ยวเราดูก่อนแล้วเดี๋ยวเรารอดูแล้วกันว่าเบสออฟไฟมันจะมันจริงหรือเปล่าขอบคุณมากเลยคุณอีกิวันดีสำหรับการ Subscribe นะครับสวัสดีเดี๋ยวเรารอทำอะไรก่อนพี่ทัวร์นี้มีกี่ทีมครับมันมีเข้าถ้าไม่รวมคัดเลือกอะไฟนอลมันก็มี8ทีมเข้าไฟนอลมา8ทีมนะครับผมตอนนี้เหลือ3แล้วนะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้มันมีคัดเลือกด้วยไงขอบคุณมากเลยนะครับผมสำหรับกูรูซับสไครต์นะครับผมยินดีต้อนรับในของเข้าสู่การสตรีมสดนะครับผมกลับมาพูดอีกครั้งวันนี้เราก็ยังอยู่ในสัปดาห์วอลเลย์แหละแต่อีก2วันก็ใกล้จะจบแล้วนะครับผมก็ให้มันจบปะนะครับอีก2วันนี้จริงๆคือ2วันนี้คือใกล้จะจบสัปดาห์วอลเลย์แบบ Watch Party นะแต่เดี๋ยวหลังจากจบ Watch Party เนี่ยเดี๋ยวจะมีไปเล่นแหละนะครับผมสำหรับวอลเลย์แล้วก็เดี๋ยวจะมีแข่งด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะมีแข่งด้วยแต่ก่อนหน้านั้นเดี๋ยวจะหาวันไปนั่งเล่นหน่อยนะครับผมเหมือนเห็นส่งเมลมาบอกไลออดส่งเมลมาให้ผมแล้วแต่ไม่เห็นเลยว่ะเช็คแล้วยังไม่เห็นนะที่ว่าไลออดส่งเมลมาเมลไหนวะไม่เจอนะครับเดี๋ยวค่อยดูแล้วกันนะฮะสวัสดีครับแต่ว่าดีเบตออฟไฟนะครับเรียกได้ว่ายาวๆแต่ว่ามันมีแค่คู่เดียวไงแต่มันก็ไม่น่ายาวมากมันเพราะว่าแข่ง2คู่มันยังจบประมาณ3:00เลยแต่นี่เบสเอาไฟคู่เดียวผมว่าน่าจะประมาณตีหนึ่งน่าจะประมาณตีสองหรืออะไรเงี้ยถ้าไม่ลากไป5เกมผมว่าน่าจะประมาณตีหนึ่งแต่ถ้าลากผมว่าน่าจะตีสองนะครับผมสวัสดีครับแต่วันนี้เบสเอาไฟนะทำอะไรก่อนพี่ก็ไม่มีอะไรมากครับเดี๋ยววันนี้ผมกะว่าเดี๋ยวผมจะจิ้มไปก่อนนะครับคิดว่าน่าจะไปโซโล่เลเวลลิ่งเพราะว่าเมื่อวานเล่นก็สนุกดีนะครับผมอีกอย่างหนึ่งมันเป็นเกมมือถือเนี่ยมาจับแล้วก็ไปอะไรอย่างเงี้ยโอเคใจอยากเล่นเนี่ยผมอยากเล่นยูนิคอร์นโอเวอร์ลอร์ดมากเลยอะแต่ว่ามันไม่ใช่เกมที่แบบมาจ้ำแล้วก็ไปไงแต่อย่างไอ้นี่มันยังจ้ำแล้วมันก็ไปได้นะครับเดี๋ยวก่อนนะผมมันไม่ใช่เกมบน YouTube ผมเปิดสตรีมบน YouTube แล้วสวัสดีไปเราไปเบียว1 เดียวกับความมืดต่อดีกว่าชิวๆอะไรอย่างเงี้ย30ตี 1ไม่เกินเกรนเรดทีมเติมไหมยังเติมเฮียอะไรล่ะนะครับผมไม่เติมอยู่แล้วนะครับผมปาลุยกันเลยดีกว่าไม่เสียเวลาเพราะว่าเวลาเรายิ่งมีน้อยอยู่นะครับมาวันนี้จอห์นคิวทีไม่น่าไหวกับมอนเย็ดคือจอห์นคิวทีมันเป็นสายเหลี่ยมไงแต่เดี๋ยวขออภัยเดี๋ยวเจอลูกบ้านเหลี่ยมไม่ออกพี่จอดติดตามเอาเวขอบคุณมากๆเลยนะครับผมคุณโซโลแมน88นะครับขอบคุณจริงๆครับจริงนะครับโอเคสวัสดีวันนี้เชียร์ใครเขาต้องเชียร์เปเปอร์เล็กดิยังไงก็ต้องเชียร์เปเปอร์เล็กเปล่าใช่ไหมครับเพราะว่าก็แหมนั่งเชียร์กันมาตั้งนานขอบคุณมากเลยคุณ ZHT43D สำหรับการ Subscribe ขอเป็น1 เดียวกับความมืดก่อนแป๊บ Hello. You came later than I expected. I've been waiting. ทำไมมันมีฉากต้อนรับด้วยเหรอก๊อกจะ3 ปีแล้วขอบคุณครับอุ้ยเช็คชื่ออะไรเนี่ยได้มา1 มัลติเลยเหรอโอ้เช็คชื่อ14 วันได้มา1 มัลติเลยจัดให้นะครับจัดให้อีดอกขุดเจาะขุดเจาะไหนวะเนี่ยขุดเจาะสำเร็จ
คุณปุ้ย แต่ คะ วะ คุณปุ้ยคะ ขอบคุณมากเลยคุณยูริคอฟสกี้สำหรับการซับสไครต์นะครับผมโซโล่หรือรีวิวอนิเมะพี่โอเคไหมครับไม่รู้ครับผมยังไม่ได้ดูครับอันนี้คือยังไม่อัปเดตใช่ไหมอันนี้คือยังไม่อัปเดตมันต้องเพิ่มโดยการอัปเดต65ขึ้นไปใช่ไหมครับป่าลุยโอ้ยเกลือไปเนี่ยนี้ลิติชึ่งโอ้ยม่วงแบบนี้น่าจะเกลือแดดนะครับไม่ประหลาดนะครับหวังยากอยู่แล้วกูได้มา2แล้วไอ้เหี้ยฆ่าแม่งเลยละกันเก็บเพชรต่อไอ้สัตว์อันนี้เหลืออะไรเนี่ย4เก็บเพชรเก็บตัวต่อมันรีเซ็ตกี่โมงเนี่ยนะครับไปรับของฟรีกันโหมันแจก10แจกซะเยอะเลยไอ้เหี้ยใช้ยังไงหมดเนี่ยรายวันอย่าคิดเรียกมากเฮ้ยมันโหลดเดี๋ยวโหลดวะปกติไม่ได้โหลดนานขนาดนี้มีกิจกรรมที่เข้าร่วมได้นะเกลือแดกม่วงออกแดงมีลุ้นแตกว่าเห็นไม่รู้เหมือนกันนะอาจจะมีก็ได้ดับเบิลโอ้มีดับเบิลอะไรวะเนี่ยเฮ้ยกล่องอะไรอะไม่น่ามีอะไรนะกูคิดว่าไปเล่นสตอรี่ก่อนดีกว่าพอดีว่ามาทรงนี้คือมันต้องถ่ายสตอรี่เยอะๆใช่ไหมล่ะฮะดาเมจคิริคอนถ่ายสตอรี่ไปเยอะเกมแนวนี้มีอะไรอัพอีกอะเอาดาบอะไรเอาเหมือนกันเลยนี่มีซันเล็กก้าเลยเนี่ยอัพดาวสิโอ้วิวัฒนาการอัพดาว8%เดี๋ยวสักพักเด็กก็ดาวเต็มไม่ต้องกลัวหรอกแม่งน่าจะเกลือไม่พักอยู่แล้วกดผิดปาเราไปชิวหน่อยเขาบอกเกมนี้สนุกกว่าโอเพนวันพันแมนเบอร์แบบสนุกกว่าเกตไม่ต้องกดล็อกเกตแบบให้มันนับถอยหลังดันเจียนเบรกอ๋อนี่ไงมันจะได้รางวัลมันคืออะไรวะเนี่ยลูกบาศก์หลอมไอเหลวไอเย็นข้ามขีดจำกัดอาวุธธาตุน้ำอ๋อบาดล้างแม่งเลยนะครับผมขี้เกียจเล่นนะครับเพราะว่าเล่นในแบบนี้ให้บอทเล่นน่าจะดีกว่ากูขี้เกียจเล่นอยากเล่นสตอรี่ไปเล่นสตอรี่ดีกว่าเองมันล่อซื้อแดงออก2เฉยด้วยครับมันเริ่มจะไม่ล่อซื้อละล่าสุดคือเกลือแดงนะครับแต่ผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรได้มา2ตัวแล้วเหลือก็เฉยI'm still gonna kill you all, just like the rest. อ๋อมันฆ่าพวกนักโทษทิ้งหมดเลย Mr. Kim? Honey, ลุงคังชิก can't you quit being a hunter? Daddy, why are you a hunter? เอาลุง Daddy, does that mean you're stronger than the other dads? Only 1 in 5,000 hunters ผู้ is ถูกปลุกพลัง D-rank ที่ or สูงกว่าแรงดี higher. มีแค่1 ใน I 5,000 know that I am my family's only เอาลุง husband ที่ว่า and เมื่อวาน father. เราปักธงตายอยู่แล้วไง So แล้วลุงกับแรงอะไรวะเนี่ย I can't die. Why did you do this to Mr. Kim? It's like a natural disaster. ลุงเขาแรงดีเหรออ๋อ How a gate can Map open would be one day including the and half drown at the the nearby location. humans in a horde of magic beasts. Oh, The prisoners were all plotting to Horde escape Roleplay. together, so they went for the weaklings like you first. อ๋อ Then, มัน but เอา since นัก I'm โท a ษมาฆ่า B-rank เพื่อความสนุก hunter, they were no match for แรง me. ดีโอ้ไอ้ที่นี่แรงดี And that's how I was the only one able to make it out of the dungeon alive. How does that sound? The public would probably fall for it, right? you talk too much ทำไมพวกผู้ร้ายที่อยู่ในการ์ตูนพวกนี้มันจะชอบพูดมากด้วยวะไม่เข้าใจถ้ามันฆ่าเราก็อาจจะจบไปละตอนหรืออะไรอย่าง piece เงี้ of ย shit. you piece of shit
Whoa there. You can't. อ๋อคนละลุงทรงซียอ Leave it to me. My opponent is a ไอ้ beast. ลุงคนนี้ There's no way my C rank skills will be enough to ไอ้ defeat ลุงคน him. นี้ที่แขนขาดนี่ใช่ไหม But I'm sure he's an assassin type with a weak defense. If only I can ก่อนที่มึงจะคิดเนี่ยว่ามึง Juhi, โดนปาดคอ can you ละ cast a power buff on me? โอ้ A strength buff for a mage is a Buff. useful skill, since it only drains their energy. But right now, บัฟกูที I'm a swordsman. เอ้ามึงกลายเป็นนักดาบตั้งแต่เมื่อไหร่งง Mage hunters are at a disadvantage against assassin hunters. อ่ะ Opting for a sword was probably a good choice. เนี่ยคือเวลามันไม่ได้เอาเมาส์ไปอ You're ยู่ตรงเนี้ย still มันจะแบบ just think มัน about จะกด it. ไปได้ไม่ได้มันจะ There's ก a ดไปต่อ reason ไม่ได้ why mage swordsmen don't น่ารำคาญ exist. ชิบหาย Do you really think it's possible for a lowly mage to keep up with the speed of an assassin? โอ้ยเอาเฮ้ยโอ้โหลุงมึงก็จริงไม่แปลกใจแขนขาด Someone a bit โดนทีเดียว stronger แตก might have stood a chance. But I rank higher than you. I'll make this quick. โอ้ลุงมันล่อให้เขาเข้ามาใกล้ Did it work? เอา Sly old snake. เชียร์แล้วมาแล้วหนุ่มผู้เป็นหนึ่งเดียวกับความมืด You เฮ้ย again? ภาพสวยเว้ย Who the hell are you? I'm Sung Jino. หล่อเกินแรงอีขอบคุณคุณไนซ์นิคิรินะครับผมสำหรับการสนับสนุนบอสเลเวล20วิตายตายกูเลเวลเท่าไหร่เนี่ยกูเลเวล17แต่คิดว่าน่าจะไหวนะครับน่าจะไหววิไม่ไหวเลยครับโอ้ยเดี๋ยวก่อนนะผมทำไมผมไม่ไหววะผมต้องครบปีแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับต้องอัพของเหรอเดี๋ยวก่อนนะอาร์ติแฟกต์เหรออาร์ติแฟกต์เหรอต้องอัพใส่ของให้เพื่อนเราก่อนเนาะทำไมกูไม่ไหวเนี่ยอ๋ออัพพวกนี้กันพวกนี้กันเชยก็ไม่ได้อยากจะอัพหรอกนะเห็นได้ข่าวว่าเงินหายากด้วยหลังๆเนี่ยเหรอแต่ถ้าไม่อัพเราว่าเราน่าจะเล่นไม่ไหวนะฮะอาร์ติแฟกต์สายมันครบไปโอเคคิดว่าน่าจะดีขึ้นแล้วอุ้ยผมเพิ่งจะเล่นเนื้อเรื่องไปไม่เท่าไหร่เองมันเริ่มตันแล้วเหรอวะจะบ้าเหรอรีบตันไปไหนเนี่ย18,000น่าจะไหวละ E rank, you say? กดรับสำหรับสนุน6 ชั่วโมงเลยครับยังไม่ได้กดไงผมกะว่าดันเนื้อเรื่องไปยังไกลๆก่อนไงไอ้พวกนี้มันจะน่าจะติดตามเอาจากเนื้อเรื่องเราไม่เลเวลเราไม่เหรอใช่ไหมกะว่าดันไป Why ให้ did สุ you ด do ก่อน this? ไม่คิดว่ามันจะตันเร็วขนาดนี้ Lighten up a bit, man. When a father comes to me and asks for vengeance for his โอ้ยพ่อของ daughter, เด็กสาว violated ไอ้พ by วกนั้น one of those very criminals, โอ้ how can I refuse? มาแล้วเอานักโทษมา If you turn a blind eye to what happened today, I'll leave you be. อ๋อปล่อยไปก็ได้นะ Well, ไอ้พวกเยี่ยนมันสมควรตายเฮ้ยแต่มึงฆ่าลุง you นี่ say that, but it looks like you're dying to teach me a lesson. อ้าวลุงมันก็ไม่กล้าจะปล่อยเราไปอยู่แล้ว Let's enjoy this. คังแทชิกยั่วยุ Doesn't อะไร matter วะ whether ยั่วยุ you trust me or นี่ not. ไงมึงรู้ว่า I กู just อะ feel sorry for the people who had คัน to ยิ die กชิก so. ไอ้สัตว์ And I feel Burn sorry in for our hell What? You'll get the chance to apologize soon. อะไรครับ Take this. Explode. โอ้ Feel the wrath. พ่อนี่น้ำแข็งต่อยรัวๆลุงมาเผา Take this. You can't avoid it. Explode. อะไรครับยิงเตะครับคุยแหละอะไรครับวิไอ้เหี้ย Explode. I'll shred you. The strongest healer hasn't seen it. And open it.
Feel the wrath of Thetis. I'll Aula. cut you in an instant. สบายนี่หว่าคือเรามีอาวุธ It's อาวุธ over. เทพด้วยไงมันไม่เห็นว่ามันจะทำเหี้ยอะไรเลยมันโดนอัดอย่างเดียวไหนว่าแอสซิสเนี่ยโอ้นี่ไง Figure, sound, Ooh. smell. It erases all traces อุ้ย of me. อุ้ยชิวเลย No one knows that I can use the camouflage โอ้ because no one who's ever seen it has survived. Feel the wrath งั้น of แข็งมันหน่อย Thetis. เร็ว I'll end it. Now. I'll shred you. ไอ้โยเกือบตายเนี่ยเดี๋ยวรอฮิวก่อน Explode. ฮิว His healer has appeared. Take this. You can't avoid it. Explode. I see it all. It's no use. ไทยซีดอ I'll shred you. โอ้ยเหี้ย Explode. Take this. Time for it. Too slow. I'll cut you in Ai. an instant. เฮ้ยมันก็ยากเหมือนกันทั้งเนี่ยเชี่ย It's over. Sao anh You're đi, an rồi đi. unworthy opponent. อาวุธอย่างกูงพี่มีบินยองกูเล่นง่ายเลยต้นเกมอ๋อตัวฮิวใช่ไหมถ้าไม่มียากกว่านี้เยอะแต่มันดูยากดีนะมันดูยากจริงมันดูยากจริง ถ้าเกิดว่าเราไม่มีเนี่ยเราก็ต้องเอาผู้หญิงกากๆมาฮิวโง่ๆใช่ไหมครับแต่คือมันโดนผมตื้บอย่างไวแล้วยังไงต่อโอ้ยสกิลจิตสังหารฮาคินี่หว่า What's going on? What the fuck Planet darkness. โอ้โหเบียวหนึ่งเบียวคำมืดนะครับตอนนี้ Shadow? เงาโอ้คือเทียบอุ้ย Who are you? Hunters have witnessed countless deaths and have taken many lives. I've lost, so I'll die. It's the natural order of things. อ้าวตายซะแล้ว What's your deal? I'd like to know the answer to โอ้ that โห too. ไม่มีแม้แต่รอยคีนข่วนนะครับ Keeping secrets ain't that great แต่ either. ยี่นี่แต่ว่าภูมิใจเถอะมึงชนะในเรื่องของเสียงหล่อ Say I'm a hunter that improves with every battle. How much stronger do you think I'll get? โอ้ย Your shadow is tethered to the darkness itself. You'll become as strong as the darkness is deep. ก็คือลายที่สิ้นสุดนั่นเองเพราะความ There's มืด no นั้น doubt ลาย I've ที่ become สิ้น much สุด more powerful than before. But for some reason, ทุกครั้งที่แข็งแกร่งขึ้นเหมือนอะไรบางอย่างในตัวเรามันกำลังพังลงไปเรื่อยๆเว้ยเบียวเกินบทมึงเนี่ย If it weren't for you, we'd both be dead by now. you can อย่าลื leave มไปล้าง first. จานด้วยล่ะเบียว I'll ความมืด follow เสร็จ after แล้วอ่ะ closing the dungeon. Are แม่ you ตี planning on fighting the boss on your own? โอ้ Please, ไปล่า be careful. บอสด้วยตัวเองเหรอโอ้ยังมีบอสในดันเจียนอีกไงโคตร I เบียว can obtain a skill. รับสกิลที่หมอนั้นเคยใช้ได้ โอ้เฮ้ยเราได้หินสกิลอะไรนี้มาเหรอครับ ฟังก์ชันใหม่เปลี่ยนอาชีพไนท์ลอร์ดโอ้เราสามารถเปลี่ยนเป็นไนท์ลอร์ดได้แล้วเหรอเฮ้ยเดี๋ยวขอรับรีวอร์ดตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมารับอีกสองใบตรงนี้กำจัดบอสเพื่อเปิดประตูดันเจียนกฎของดันเจียนในเรื่องมันเบียวเลี่ยนดีนะ แต่ว่ามันก็แบบมันก็น่าเล่นอยู่อ่ะมันก็น่าติดตามอยู่ถึงแม้ว่าเราจะเลี่ยนกับมันก็ตามเหมือนแดกสปาเกตตี้ที่อร่อยครับแต่คือแม่งเลี่ยนชิบหาย Shall we? แต่เสียอร่อยป่าลุยกันเลยไหม Let's try. Time for a counter. An opening. The strongest healer has appeared. Explode. I'll end it. Now. หมดยังวะ Too slow.
เฮ้ยมันดูดอะไรวะข้าวใครที่ว่าดูดข้าวคนผมนึกว่ามันแค่เสาไฟเฉยมันลุงท่ามันดูดด้วยเหรอแชมป์โอ้ Feel the wrath of Status. The strongest healer has appeared. You can't avoid it. I got your back. โอ้เอลี Explode. It's over. โอ้ยไอ้เหี้ยนี่มันก็ตึงเหมือนกันนี่ว่าเรื่องมันเยอะสัตว์ Explode. I see it. It's no use. I'll cut ที่ you นี่ in เลือด an เยอะโคตร instant. กี่หลอด It's over. วิ่ง3 หลอดก็ยังถือว่าไม่เยอะนะแสดงว่าแบบมันเริ่มตึงนะปกติอัตติคนตายอ่ะ I'll shred you. Explode. Time for an opening. วิ่งเยอะผ้าโดนขัดโอ้ยมันเริ่มเยอะ The strongest healer has มัน appeared. เยอะจัด You can't don't avoid it. I got your back. I see it all. It's no use. Take this. ว่ารู้คือผมระดับเคลียร์แบบ That was a good ดัก fight. ทรงดักโซอะไรอย่างงี้มาแล้วอะนะมูลงอย่างเงี้ยเกมนี้มันก็เป็นแค่เด็กน้อยครับสบายครับรอเปลี่ยนคาร์ดได้อีกอาวุธมาคอมโบโอ้เฮ้ยเมื่อกี้มันมีเปลี่ยนคาร์ดนี่มันสามารถแบบว่าไปเปลี่ยนได้เลยปะเพราะว่ามันเปิดล็อกอันนี้ฟังก์ชันแต่ว่ายังไปต่อได้เดี๋ยวอีกอาวุธมาต่อคอมโบ Let's try. It's over. คอมโบหลายๆอย่างเนี่ยคือจากท่าหลายๆท่าเนี่ยคือมึงก็เอามาจากหลายๆเกมอ่ะหลักๆเลยก็เดวิลเมคายอ่ะแน่ๆอ่ะไอ้ชงเช้งของมึงเนี่ยแหละ The strongest healer has appeared. ไอ้ท่าต่อยนี่ก็ใช่นะ You can't avoid it. แต่ท่าต่อยก็ไม่ได้อุ้ยทำไมกูต้องมานั่งสู้กับพิษหลายตัวเลยวะอะไรอ่ะพิษเหรอ I got your back. I'll end it. Now it's over. Explode. I see it all. It's no use. The strongest healer has appeared. ข้อเสียคือต้องยืนไล่ Take this. แต่ก็เป็นข้อเสียทีเดียวครับมันโหดมาก I got your back. I'll shred you. Enough, but I'll end it. Now I'll cut you in an instant. It's ไอ้ over. ท่าไม้ตายนี่พระเอกอัพคลาสใช่ไหมอยากเปลี่ยนท่าเหมือนกันเบื่อท่านี้แล้วเบื่อแล้วอะโอ้10 หลอดอะไรวะเนี่ย Explode. กูตีตั้งนานไอ้เหี้ย the strongest healer has appeared. It's over. Explode. Feel the wrath of Status. You can't avoid it. I got your back. Tearing through. ปึ๊บ Explode. ตีนานมาก Has appeared. ตีไม่ได้เลยเมื่อไหร่มันจะตายเนี่ย Time for an opening. Explode. ดาเมจไม่พอเหรอกูน่าจะใกล้แล้วใกล้ตันแล้ว I'll cut you in an instant. จิ๊บ It's โอ้โห over. ยังอีกโอ้อีกจิ๊บหนึ่งหลายจิ๊บเหลือเกินไอ้สัตว์ It was a good โอ้ fight. ดาเมจแทบไม่พอ เดี๋ยวมันติดไม่เล่นดาบดอกเหมยเลยครับ
ดาบผมมีมันดีกว่าสมุด NSR ของผมไหมล่ะโอ้มันน่าจะดีกว่าว่าไอ้ดาบ NSR เหมือนกันป่ะยังไม่ได้เล่นไม่มีอ่ะมันจะมีดาบอันนึงดาบ NSR แต่กูว่ากูเริ่มใกล้ติดละกูไปดูไอ้นั่นก่อนดีกว่าไหนวะผลงานอาร์ติแฟกต์ที่ว่ามันI'm ready. อ๋อ vertical arc ดับเบิลสแลชแนวออกดีกว่าไหมเป็น vertical arc กระโดดลอยฟ้าแล้วพุ่งลงมาเฮ้ยมีดูตัวอย่างเลยนี่หว่าขอดูตัวอย่างหน่อยดิ vertical arc ก็โอเคนะไอ้จิ้วที่มึง แววมีแพลน ไม่ชอบ จะก ละ ลับไปเล่นเกม ขอบคุณมากเลย28 เดือนแล้วพี่แพงเราเล่นเกมเรื่อยๆอีกไหมครับผมก็เล่นอยู่ตลอดนะครับผมขอบคุณมากๆเลยสำหรับการซับ27 เดือนนะก็เล่นอยู่ตลอดนะครับ Time to warm up. มาหินแห่งพรเนี่ยอะไรวะเนี่ยอัลติเมทสกิลมันเปลี่ยนไม่ได้ใช่ไหมครับเราต้องอัพเลเวลสกิลเลยเปลี่ยนคลาสนี่ไงมาแล้ว Assassin Night Lord โอเคปะแต่ว่ามันจะมีข้อเสียไหมเนี่ยไนท์ลอร์ดมันคนละเรื่องโอ้โหแมปเดียวอีกแล้วโอ้ยเฮ้ยต้องสู้กับตัวเองอีกแล้วโอเค Feel the wrath of Status. I'll shred you. I'll end it. Tearing through. ต้องมาสู้กับมึงอีหลอดTime for an opening. ผมหลบแล้วทำไมมันไม่หลบเชียไม่มีคนช่วยเลยสัตว์เปลี่ยนคัสต้องจุ๊บเก่งอย่างเดียว Take this. ทำไมยังไม่ปิดท่าอยู่เนี่ย You can't avoid it. Explode. I'll end this. ซ้ำมันเข้าไป Time for a too slow. Take this. Explode. I see it all. Time for a counterattack. เอาเหมือนกันก็ไม่ I hit break. ก็ไอ้เหี้ยนี่แม่งมาขัดไงสัตว์ไอ้เหี้ยน่าจะตายผมฮิวไม่ได้วะ I'll end it. It's over. วิธีเหี้ย This is the end. I see it all. It's no use. Time for a counterattack. Explode. I'll cut you in an instant. เจ็ดล็อก It's over. สี่ล็อก I see it all. You can't avoid it. I'll end this. วิโอ้เกลือ Explode. It's over. Feel the wrath. ตายโอ้โหไอ้เหี้ยเกือบแตกยากอยู่เหมือนกันฮิวไม่ได้ไง TRX มาแล้วไนท์โหลดสุดโหลดน้ำเดินแล้วค่ะพลังต่อสู้เพิ่มขึ้น200เพิ่มมา200เพิ่มมาทำไม200เพิ่มมาน้อยเกินสวัสดีครับแม่สาวผมไนท์โหลดครับว่าไงครับเลือกเมนูมื้อเที่ยงอะไรของมึงเนี่ยเมนูมื้อเที่ยงเดี๋ยวได้เพชรนะครับใครครับเนี่ย What are you doing? โอ้โหอีโนวาอีโนลานะครับผมจำได้อยู่มีให้เลือกอยู่เงินสนับสนุนพิเศษค่ะผมคิดว่าผมต้องรับแล้วนะต้องรับแล้วไหนดูซิเราเปลี่ยนคลาสแล้วนี่ใส่อาวุธเพิ่มในอีก1 อันนี่แหละครับ
ก็น่าจะอันนี้แหละทำให้พลังเพิ่มขึ้นปีโอ้แต่ว่ามันจะไม่ขัดกันเหรอแชทเพราะว่าหนังสือเราเป็นสายเวทอะแต่ว่าดาบเรามันจะเป็นไอ้นี่หรือเปล่าเราต้องใช้เป็นอันนี้ป่ะเราต้องใช้เป็นสมุดกรีมัวของอสูรลุกไหม้อะไรอย่างนี้แทนป่ะเพราะว่าฮะไม่ขัดกันเหรออ๋อไม่ขัดใช่ไหมคือผมอัพไปทางสติปัญญาอยู่เนี่ยถ้าอยู่ในระยะไกลจะตีไกลครับถ้าใกล้มันจะเป็นมีดอ๋อโอเคเดี๋ยวต้องไปเล่นดูว่าจะเป็นยังไงนะผมนึกว่าแบบมันต้องใช้คือแบบอาวุธมันใช้สเตตัสเพื่อทำดาเมจไงแต่ว่าผมใช้เวทมนต์อยู่ไงมันอัพมันลิมิตเบรกแบบอะไรอย่างนี้อาวุธเราได้แบบเพราะว่าอาวุธผมรู้สึกว่ามันเป็นเหมือนแบบคีย์หลักมากเลยอะผมก็ยังคงต้องอัพสติปัญญาใช่ไหมครับแล้วก็แบ่งไปอัพว่องไวมันโชคดีที่ว่าผมไม่กลัวเลยที่ผมจะอัพมันเพราะว่าเราสามารถรีเซ็ตได้ถ้าว่าเรารู้สึกว่ามันกากนะครับผมไม่มีบิวตันได้มีอีก2 ใบมายังมา1มัลติ26/80เกลือไม่พักเลยหลังๆเนี่ยผมไม่ค่อยได้แล้วหลังจากที่ได้ NR มา2 อันติดเกลือยับเกลือแล้วเกลืออยู่เกลือต่อแน่นอนครับมาตรงนี้นั่นแหละเกลือแล้วเกลืออยู่เกลือต่อปัง I will always stand by โอ้ your side ยูจินโฮ SR แข็งนะครับผมไอ้หนุ่มบ้านรวยเหรอเป็นแท้งเหรอมันอาจจะดีกว่าหรือเปล่าวะถ้าเกิดว่าเราใส่แท้งเข้ามาด้วยไม่จำเป็นหรอกมาทำสกิลอะไรได้นะไม่ต้องหรอกทำเฮียอะไรได้เนี่ยสกิลกวัดแกว่งโล่สกิลพิเศษก็เป็นอันนี้ใช่ไหมลูกพี่ผมเองใครชื่อสกิลกูไม่ดูแล้วนะครับยาอ่อนโอเคป่าโอ้ได้รับฮันเตอร์ได้อีก2 ใบเกลือแล้วเกลืออยู่เกลือต่อหลังจากที่ได้มาติดผมก็ไม่ได้คุยอะไรอีกแล้วอ่ะมันเหมือนมันหมดโควต้าอะไรเรียบร้อยโอ้ตัวละครมันถือว่ายังไม่เยอะนะแต่ว่าเกมแบบนี้ผมบอกเลยว่าออกตัวละครมาแต่ละตัวเนี่ยน่าจะนานอยู่แหละนะครับเพราะว่าแม่งเล่นได้ด้วยแล้วก็แบบต้องมานั่งทำท่าทำเอฟเฟกต์ทำมูวี่มันไม่ได้เป็นแบบเทิร์นเบสธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมเก็บเพชรอีก300ผมก็ไอ้นั่นรู้นี่หว่าได้1 มัลตินะครับมิชชั่นล็อกห้องบันทึกทันผมต้องไปฟาร์มอาวุธหน่อยว่ะตีงูเลเวล9พลัง 5,000 ปัญญาอ่อนนะฮะบอกเลยนะครับลุยอ๋อไอ้งูนี้นี่เองเกนชินเปลี่ยนสกินเหรอครับเอาจริงผมเคยเล่นเกนชินนะผมไม่รู้สึกว่ามันคล้ายกันนะต้องเหนือจากรูปลักษณ์ซึ่งเกนชินมันก็รูปลักษณ์เดียวกับเกนชินมันก็คือเบสออฟเดอะไวล์เปลี่ยนสกินถูกต้องไหม Excuse me แต่ว่าโดยเนื้อแท้แล้วเกมเพลย์นี่ผมเคยเล่นเกนชินนะผมรู้สึกว่าใจเย็นไม่รู้สึกเลย Alright, let's go. ใช่ไหมฮะเกนชินมันก็เบสออฟเดอะไวล์เนี่ยมันเล่นออโต้ก่อนละกันเพราะว่าดูเหมือนว่าไอ้บอสพี่น่าจะกดได้รับที่ตัว4 ใบใช่ Poison ray. This could be bad ใช่ได้ก็กดได้แล้วเดี๋ยวไปกดดีกว่า The heavens are angry. Buff ready. Will you join me? Let's do it. Won't let me get away.
And the reward? and the reward เราต้องฟาร์มอาวุธฟาร์มของนี่ไงมาละนะครับแล้วไปชั้นต่อไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้แน่นอนเลยเราต้องมาสลับอันนี้บ้างแต่เราไปกดกาชากันก่อนมาชเวจงอินสุดยอดอันเนี้ยผมว่าน่าจะแทนตะลุงได้เลยถูกต้องไหมแทนตะลุงได้เลยอย่างแน่นอนนะครับผมชเวจงอินเนี่ยโขกเพลิงอะไรเนี้ยเรามาให้ลุงเกษียณกันเถอะนะครับ20/80นะครับผมแต่ว่ามันก็ทีละมัลติผมดูจากเรทการแจกของมันแล้วผมว่าน่าจะไปถึงการันตีจนกว่าได้มันนั่นแหละแต่ถ้ายิ่งได้ยิ่งเร็วยิ่งดีนะครับอยากให้ลุงเกษียณมาหน่อยชเวดงจริงชื่อมึงวะเว้ยไม่น่ามีว่ะค้นหาชเวดงจริงเจอแต่ชเวดงเกลือสุดยอดมนุษย์เกลือตัวยชาตินะครับผมโล่น่าจะเป็นของตัวแท้งนะครับหมดนะครับผมชเวดงปุ้ยมาละไอสัตว์ฟาร์มต่อ ฟาร์มต่อชวาดงปุ้ยโอ้นี่ไงของสีฟ้าฮันเตอร์เดี๋ยวก่อนนะมิชชั่นล็อกห้องบันทึกฮันเตอร์นี่ยังไม่รู้เงินผมว่าต้องไปมิชชั่นล็อกก่อนแหละแล้วก็ถ่ายอันนี้ก่อนขั้น2แล้วเดี๋ยวมันมีของม่วงดรอปละนะครับอันนี้มีแต่ของขาวเนี่ยมีของม่วงละชั้น3แล้วมันมีของขาวดรอปกูก็ไม่รู้เหมือนกันน่าจะเรียกว่าเยอะขึ้นอะไรเงี้ยเหรอโอ้แล้วของทองหรืออะไรเงี้ยโอ้ของทองนู่นเลยชั้น6แล้วก็ชั้น5นะครับผมเราไปชั้น2ก่อนมามันไม่การันตีหน้าตู้ครับพี่การันตีได้ด่าโอ้เชี่ยว่า80มันต้องเป็นการันตีเอเดอาร์นี่มาได้หีแล้วไอ้สัตว์เราอาจจะไม่ได้ชเวดงกองนะครับ That looks like a worthy opponent. เฮ้ยไอ้เหี้ยตาเป็นคนกว้างเลยเล่นเองน่าจะไวกว่านะผมคิดว่าขอบคุณมากเลยสำหรับการสุดท้ายเหี้ยแล้ว All right, let's go. Too hot? Yeah, blaze! Dodge this. ลืมไปนั่นเอ๊ะทำไมมันค่อยๆแข็งแกร่งขึ้นวะกูงง Let it pour. มึงทำอะไรกับมึงวะเนี่ย The heavens are angry. Blessings to all. โอ้ลุงท่ามันเปลี่ยนตัวจากนี้ฉันคือนักข่าว Won't let you get away. เว้ยแล้วกูยัง Got him. Poison rays. The heavens are เฮ้ย angry. เรามีสิทธิ์ไม่ได้ชเวดงกองเป็นนั้นก็เหงาเลยกูไอ้สัตว์ Dodge this. เอาไอ้เหี้ยถ้ามันกว้างเหี้ยหลบอ่ะ Lock ready. Excuse me. วันเด้งมันลุยแม่งใหม่อะ Are angry. Blessings to all. กูคือสวอตแมนตาย Path to Lung victory kẻ liều is thế là vì- letting go of doubt. กระเทไม่เทไม่รู้แหละแต่คือตัวมันน่าจะเก่งน้อยกว่าอยู่แล้วไอ้เหี้ยอุ้ยเราไปด่านต่อไปซึ่งมันก็ค่อยๆเริ่มยากขึ้นแต่ไปให้มันสุดๆนี่น่าขั้น3แล้วนะแล้วก็มันก็น่าจะมีกวาดล้างอะไรเงี้ยแหละเหมือนกับพวกสมมติวอลอะไรอย่างงี้ป่ะโอ้อะไรวะเนี่ย Let's attack them.
get scissored. And reluctant. Let's do it. Got him. Poison rage. The heavens are angry. ผมไม่ได้หลบผมกะว่าผมจะแบบหลบแบบทันสูงครับผมเลยไม่ได้นะรู้สึกหลบไม่ได้ลุงยิงงูทีงูไม่รู้สึกอะไรเลยลุงไม่ยิงเบาๆไอ้สัส Get away. You're nothing. Dodge this. Let it pour. The heavens are angry. This is nothing. โอ้โห A swordsman now. ตัวอย่างโง่อีนักกระดูนี่ก็สวยนะก็ดาเมจเยอะกว่าลุงหน่อยนึงนะแต่ว่าก็ยังสวยอยู่ดี Got him. จะได้มันเอาทำไมมันเอาพระเอกมาเล่นแบบนี้ไม่ได้วะพระเอกไม่ตายดาเมจเยอะเฮ้ยตัด Are angry. Blessings. ไปหลบอยู่ตรงนั้นอยู่ได้โว้ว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 วิประมาท I need help. ประมาทเกินไอ้สัตว์เดี๋ยวก็แตกหรอกโดนพิษเชียร์แล้วพิษเต็มไปหมด All right, let's go. โอ้ยไอ้เหี้ยโอ้ Do it. Poison rage. โอ้เชี่ยอีแม่งเจ็บสัตว์ Heavens are angry. โอ้โหพอแล้วไม่ไหววะเนี่ยนี่ผมไหววะเนี่ย Swordsman now. ผมไม่ไหวอะเนี่ยตีไม่ตายอะเนี่ยเวลาแบบว่าไม่ทันนะเนี่ยไม่ทันนะเนี่ยไม่ไหวอะเนี่ย The heavens are angry. ไม่ไหวครับไม่ไหวจะเคลียร์ครับ Blessings. ถ้าเปิดถึงโอ้4มันจะเพิ่มเลนออกเป็น 12%โอเคไม่ไหวครับไม่ไหวครับ DPS ไม่พอแรงไม่พออ๋อคุณดูดิคือขั้น2เนี่ยมันแบบ 8,000 แต่ขั้น3มันล่อเป็น 16,000 คือแบบผมพลังยังประมาณ 18,000 เองอะอันนั้นคือรวมไอ้พระเอกแล้วนะมันก็ไม่ไหวแล้วครับไอ้เหี้ยอ๋อมันต้องมีอาวุธธาตุที่แนะนำด้วยจะดีมากเอาไอ้เหี้ยเอางั้นเอาเลเวล 1ไอ้ตัวนี้มาก่อนเฮ้ยแต่เดี๋ยวไอ้นั่นจะมาแล้วนี่วาโลเล็งนะเดี๋ยวไปดูกันนะวาโลเล็งเดี๋ยวเราใกล้ถึงเวลาก่อนโอ้ยผมยังไม่เจอบอสตัวนี้ในสตอรี่เลยดิดูดซึมอะไรวะมันมีกรอก Even with Do it. Dodge this. Poison rage. The heavens are angry. มันต้องไอ้นี่มันเป็นอาร์เคนิกเว้ยมันอาจจะต้องหลบหลังต้นไม้อะไรอย่างงี้ป่ะผมยังไม่ได้เจอมันในเนื้อเรื่องเลยด้วยซ้ำยังไงอะผมไม่เจอมันในเนื้อเรื่องเลยกูจะรู้ไม่ได้กูต้องสู้มันยังไง Get away. Got him. Let it pour. here they are. ดีว่ามันเลเวล 1ไง It's all thanks to you. เพราะเกมนี้เราเล่นมันเพลินผมก็ชอบครับนี่ก็ผมไม่มานั่งเล่นอย่างนี้หรอกผมรู้สึกว่ามันก็แบบเพลินดีอ่ะอย่างพวกระบบต่อสู้มันก็แบบไม่ได้แย่แล้วก็ไม่ได้น่ารำคาญอะไรอย่างเงี้ยผ
ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้ไอ้นั่นบ่อยนะสำหรับออโต้เพราะเกมผมว่าผมคิดว่าผมเอาไปเล่นนะยกเว้นว่าแบบขี้เกียจอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดมันไม่สนุกเลยอย่างเงี้ยก็ไม่ไหวเหมือนกันถามว่าปล่อยบอทได้ไหมก็ปล่อยบอทได้แต่ถ้าเกิดว่าปล่อยบอทเพราะไม่สนุกกับปล่อยบอทเพราะขี้เกียจคนละแบบกันไงถ้าปล่อยบอทเพราะขี้เกียจเข้าใจได้เดี๋ยวเราไปบนที่คันเตอร์หน่อยละกันไม่อยากจะไปเล่นสตอรี่แล้วเพราะเดี๋ยวสักพักนึงก็โอ้ได้รางวัลเป็นเพชรอีลูจูฮีนี่ยังไงเนี่ยทำไมครับจูฮีผวาอ๋ออีนี่เขาเป็น PTSD ไม่มั่นใจเลยแล้วมันมาประกอบอาชีพนี้ทำไมวะทำไมมันไม่ไปเป็นแบบเด็กเสิร์ฟหรือเหี้ยอะไรมันเป็นเรื่องเป็นราวเลยเกรดแรงอีถ้าเป็นที่นี่ก็พอได้อยู่แข่งใกล้จะมาแล้วครับอ๋อผมทราบครับผมดูทุกวันครับมันมา4 ทุ่มทุกวันอยู่แล้วครับฮันเตอร์แรงซีอ๋อมาแบบว่าโอ้ตอนเจอพระเอกทีแรกแรงอีแต่คือที่ว่ามันมีดันเจียนในดันเจียนอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ยอันนี้ก่อน before PTSD โอ้ต้องเล่นด้วยฮันเตอร์ได้เงินดีสุดคือผมจะบอกว่าในโลกนี้มันก็มีอาชีพที่ได้เงินเยอะแต่ก็ไม่มีใครอยากทำอยู่นะครับอย่างพวกที่แบบไปว่ายน้ำกับปลาฉลามหรืออะไรเงี้ยคือมันก็เรื่องที่ยังไม่ทำก็ไม่พอได้นะคือมันมีนะงานที่อันตรายแต่คือแบบถึงตายแต่คือแบบได้เงินเยอะมึงอยากไปทำไหมล่ะมึงไม่ทำใช่ไหมมึงไม่ทำมึงก็ไม่ทำใช่ไหมไม่ได้ว่ามึงแบบจำใจทำอะไรใช่ไหมโอ้ยโอ้ Let's go feel the ง power. งเงงมาก No one can stop us. ตาบายรับจ้างนอนบ้านผีสิงนี้มีนะรับจ้างนอนบ้านผีสิงมันไม่ทำให้มึงเป็นเหี้ยอะไรหรอกพูดตรงๆนะครับผมปัญญาอ่อนกูหมายถึงว่าแบบอันตรายแบบอันตรายจริงๆอ่ะอันตรายแบบอันตรายจริงๆอ่ะอันตรายจริงๆอ่ะไม่ได้อันตรายจากการที่มึงคิดไปเองแบบไร้สาระอะไรก็ได้ที่หมายถึงอ่ะเดี๋ยวก่อนพอดีเสร็จเควสนี้ละ We made it happen together. โอเคมาอะไรมีคนสปอยเหรอโอ้ผมไม่อยากจะไอ้นั่นเลยนะครับแต่ว่าเล่นเกมแนวนี้พวกรู้เยอะมีอยู่แล้วครับโดยเฉพาะเกมฟรีนะครับผมเอาเป็นว่าเงียบๆไปเอาไว้ผมถามแล้วค่อยตอบนะครับผมเกมแล้วมันเป็นเกมฟรีด้วยอ่ะมีเยอะอยู่แล้วล่ะสายรู้เยอะอ่ะสายพี่ครับอย่างงู้นครับพี่ครับอย่างนี้ครับในอนาคตพี่ต้องอย่างงู้นครับในอนาคตพี่ครับอย่างนี้ครับกูว่ามึงสนใจอนาคตตัวเองดีกว่านะครับผมให้กูสนใจอนาคตกูเองมาเอาไว้ให้กูถามก่อนแล้วค่อยตอบไม่งั้นมันถือว่าสปอยไม่ต้องการพี่ครับไปทางนั้นครับมาดูเปเปอร์เล็กกับนี่ดีกว่าเซนติเนลนะครับผม5 นาทีพิดิชั่นนะครับgood edge to win here. Loud and KC though both struggled on Ascent against Paper X. It's not easy, I don't think. Yeah, I think at this point though, the one thing that does worry me for them is just the tape that they have on it, because they play sort of a lot of compositions, especially in that last match for Paper X, where I'm looking at them and going, it is the individuals that are now winning that for you. And if you've given that little bit of extra time to Kaplan to kind of look through and go, okay, they're doing สวัสดีเอาละครับผมเรารอวันนี้มานานแล้วนะครับอีก2 วันเท่านั้นเองการแข่งก็จะจบแล้วยังไงเราก็ต้องดูนะครับผมว่าใครจะได้เข้าชิงไปพบกับปีศาจนะครับปีศาจจากตะวันออกทรงจินอูนะครับผมทั้งทีมเบียวทั้งทีมขี้เก๊กทั้งทีมนะครับทีมเกาหลีแต่ว่ารอบนี้ครับเปเปอร์เล็กปะทะเซนติเนล
ทีมหลอกเด็กในกระผมปะทะทีมกดแรง โอ้ยอะไรวะเนี่ยมีอะไรเม็ด Tokyo Miracle them losing now ไข่มุกเลยคืออะไรวะ There's a bad choice They totally can. It's about getting big performances Peace out out, of individuals and coming up with combos and pace that is going to outperform Kai, the salmon Sentinels lum pan. anticipate. Genjiแล้ว were ไป faster แดก than Sen. เฮ้ยมีอะไรอ่ะ too. Yeah, well, it's time to get this best of เฮ้ยมี 5 ดนตรีให้ series ดูด้วยว่ะ started. แล้วนั่นอะไรวะเนี่ย Sentinels ลูกเสือ versus เหรอครับ Paper Rex, where the winner will take on Genji tomorrow หรือ in ไป the grand เข้า finals. เข้าค่ายอะไร The เงี้ย Masters Madrid lower bracket final starts right here, right now. เบสออฟไฟนะครับผมมาเบสออฟไฟเกมแรกครับใครจะยังไงก่อนใครจะนำ1-0เรามีเวลาทั้งคืนอยู่แล้วเบสออฟไฟนัดชิงก็เบสออฟไฟใช่ไหมเดี๋ยวละอย่าเป็นเบสออฟไฟเถอะเซเว่นอะไรยังไม่ไหวนานเกินเกมแม่งแต่ละแมตช์นึงก็นานเท่าด้วยสิชิงที่3อ๋อมีถ้วยรางวัลด้วยเหรอไม่มีถ้วยรางวัลหลอกเด็กอะไรไม่มีโอ้นี่มันลิบ Where are you from? I'm studying at Virginia Tech right now. I'm the head of my VALORANT team program. I'm from Ireland. I traveled here yesterday. จากไอร์แลนด์ Predictions for this tournament. Who's gonna make it? 5 แมปเลยเหรอเบสออฟไฟครับไม่ได้5 แมปต่างกันนะครับเบสออฟไฟอาจจะ3 แมปก็ได้ My parents were visiting Europe, and so I was like, "Hey, let's go to Madrid. Let's go see the games." And You guys wanna come in? You guys wanna cheer with him? Come in. Go Sentinels! Go Sentinel To be here. โอ้โหคิวจอยมาเชียร์เอง Yesterday. Do you have any predictions for the finals of the tournament? Oh my god! Like in my head, I want PRX because they're my favorite Pacific team, and I've been อ๋อ supporting them since last year. เฟเวอร์ลิกคือเปเปอร์เล็กอยากให้เปเปอร์เล็กเขาชิง But the crossfire setup is too strong, it's too damn strong. And Paper โอ้ยเมื่อวานครับ what a game! มันมาก Man, I don't even expect how we're here. I thought we already going back after the Carmen Corp win, you know. We felt depressed. Somehow we still managed to win. The time is running out, and now it's gone. แพ้แต่ก็ยังสามารถแบบว่ากลับมาได้เซนติเนลทำใจยังไงทำใจได้ไหมเนี่ย Will not be an easy แพ้ยับเลย series. They play very aggressive. They don't really care about advantages. They like playing their way. I would like to think that we could punish it. We just have to come in and play more together as a team. This time we will have zero fear. We just beat. We will have zero fear. Now we're beating the Americas. บอกเปเปอร์เล็กมันชอบเล่นแบบว่า aggressive โดยไม่สนใจเลยว่าใครได้เสียเปรียบเราจะต้องแบบ punish มันในจุดนั้นอะไรเงี้ย supporting us throughout this whole run. ขอบคุณมากทุกคนที่แบบ support เรา few months honestly, even just this tournament and the off season and kickoff leading up to it, it's been a crazy มา ride. ส่งนี้กลัวจะขายบันเดิลแน่นอนล็อกเด็กล็อกเด็กเหมือนเดิมพี่เทนครับเมื่อวานพี่เทนตายไม่พักเลยนะครับเด็กๆร้องไห้กันเป็นน้ำตาเป็นสายเลือดแล้วมารอดูวันนี้พี่เทนเขาจะบังใครไหม Some of you don't believe in our new W Gaming, but W I hope Gaming you guys just keep trusting us. We're trying our best, and I hope we show a good performance. เมื่อวานนี่หลับสบายเลยอะ Spread love. Hopefully we win. And I kind of want to beat Sentinel, no? So yeah, Zelsis, we are coming for you. Okay, we coming for you ว่ะ we coming for you เทนบอกก็มาดิครับมามุแงกันยับเยินเลยขอดูสีหน้าหน่อยเมื่อวานผมบอกเลยว่ามันต้องมีผลกระทบบ้างแหละแต่ว่าเป็นมืออาชีพอะนะแต่คือเมื่อวานโดนไปหนักเลยนะมันต้องมีแบบเจ็บบ้างแหละใช่ไหมแผลจากเมื่อวานอะหายหรือยังก็ดูยังชิวๆอยู่นะยังดูชิวๆอยู่
เฮ้ยน้องม่อนนะน้องม่อนเย็ดมัวอุ้ยเล่นดียิ่งเล่นยิ่งดีว่ะผมไม่ได้อยากใจนี่เลยนะฮะผมไม่ใช่พวกอคติอยู่แล้วนะครับแต่คือน้องม่อนเย็ดนี่ยิ่งเล่นยิ่งดีปะยิ่งเล่นยิ่งดีเมื่อวานก็มีช็อตไม่ค่อยนี่อยู่แต่ว่าแบบไอช็อตที่วิ่งวนกล่องแล้วก็โทษเขาไม่ได้ใช่ไหมล่ะแต่คือยิ่งเล่นยิ่งดีจริงนะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับกับดาบซามูไรของมึงเนี่ยแหละวันนี้เราจะเห็นช็อตดาบซามูไรไหมYeah, two teams devoted to their fans, saying that most of what they do is because and thanks to them as well. The place is crowded, just looking at what is going to be of these two teams. Yeah, I think honestly, this first แฟนไลฟ์อยู่ในสนามต้องมาแล้วตัดสิน like I think it favors Sentinels heavily, but it's one of those scenarios where PaperX get off the mark quickly. We could be seeing a dangerously quick series. And I think the player to watch here. แต่ถ้ามอนติดเล่นกูด่าอย่าติดเล่นก็ไม่อยากให้ทิ้งสไตล์ที่มันแบบว่าเอายังไม่ได้เปิดเกมเลยเมื่อกี้ไม่ได้บอกให้ทิ้งสไตล์ของตัวเองก่อนนะแต่คือติดเล่นเยอะไปมันก็น่าโบกกระบาลไงอันนี้ก็ยังดูชิวๆเหมือนกัน The pivotal player in my head to have that impact and outweigh the compositional disadvantage that they've got. Can Something's Jet go against Celsius Odin, Josh? Can he take it? Dude, Celsius took a long time to get online in the game against Gen G. He was getting bullied in the first map. He woke up about halfway through Lotus. So, I don't know. I feel like นี่เขายังพูดถึงเรื่องที่เซลซิตเมื่อวานเล่นเป็นแบบโรตัสกับเจนจีได้ดี And Gen G is right now. I don't know where the PaperX is going to be today. That's the thing, going into this map in particular. 1, 2, 3, Sentinel! The duelist on the other side in Zaken. This is a map where he truly thrives. Like the space he's able to take, especially on their C-site executes, he's just devastating. แสดงว่าแมปแรกโรตัสเหรอหรือไงวะเนี่ย Sassy มันเลือกแมป supportive กันหรือยัง utility is bang on almost every single เห็นมัน time. พูด That แต่ duo together in this map is going to be hard to beat. You need to look at the ขอ reliable บคุณ players. มากเลย I คุณ think that ติ่ม Zaken is ซำ one นะ of them, จ้าสำหรับ especially การสุด on ท้าย this นะ map. ครับผม On the other side, how crazy is PaperX going to be? We โอ้ know that แมปแรกเหมือนจะเป็นโลตัสเลยเว้ยมันเลือกแมปกันมาแล้วเรามาไม่ทันไงไม่เป็นไรเราไปเป็นหนึ่งเดียวกับความมืดอยู่ไง If they do, maybe it's everything that they get in that house. น่าจะพลิกแบนอะไรกันไปเรียบร้อยแล้ว Looking, assuming that we see Forsaken Cypher coming online. To refer back to your point, Tom, Zaken was unbelievable on those C-site entries. He was just amazing versus the game against Gen G. But if you've got trips to try to stop that, I'm wondering how that flavor works out. And it will be that classic composition of PaperX and it's actually that than the Killjoy. Yeah, but the rest of the team is going to have such a much easier time. There's no Killjoy, there's no Sentinel ชนะโลตัสมาเย็ดแม่เยี่ยเซนติเนลเล่นโลตัสชนะรวดแข่ง5เกมเปเปอร์เล็ก 20% แข่ง5เกมเท่ากันสถิติต้องบอกเลยว่าแย่จังครับ พี่จะวอชปาร์ตี้ทัวร์นี้ทัวร์เดียวไหมครับหรือว่าทัวร์ใหญ่ทัวร์อื่น ไม่รู้ครับผมต้องใช้คำว่าไม่รู้ครับคืออันนี้คือมันเป็นทัวร์บายทัวร์ผมขอไปยังไลออนแค่นั้นเองครับในทัวร์นี้ตัวอื่นยังไม่รู้เรื่องเลยครับยังไม่ได้ขอยังไม่ได้อะไรครับ to get into those entries. Well, I can't wait. We have two great teams on stage and two great casters on standby. ทัวร์บายทัวร์กดแบนดีด้วยหน่อยครับกดไม่เป็นน่ะลองกระซิบถามผมได้ไหมเดี๋ยวผมไปหาวิธีให้ใครโดนแบนทวิตก็กระซิบชื่อมาทางข้อความของไอ้นั่นให้ผมเลยก็ได้ Near on mirrored. I mean, this is probably one of the most exciting best of fives we've had in a minute. Yeah, definitely. I think four-side down side. The fact that PaperX is still here, still alive and kicking, still delivering is such a testament to the potential, the talent on this roster. That's always been. It's been questions the whole way along. Things kicked off here on Lotus. PaperX gonna make some progress towards A here. Zelsis, I'm not even sure actually if you got some information there. At the right time. Smoke coming through. We'll confirm some presence behind this. PaperX just shift walking up. Yeah, they're pretty close as well. วันนี้เห็นนักล่าซ้อมยูรู้โหดมากเอามันประกอบอาชีพเป็นสตรีมเมอร์ด้วยเหรอไอตัวนั้นน่ะอุ้ยอ้าวเฮ้ยไปอย่างไว And he's hunting. โอ้โห Divide do anything here. ก็คือทำควยอะไรไม่ได้หรอกครับเรียบร้อย Send off to a flawless beginning.
PaperX just trying their luck, trying to walk up here, play contact up towards A, but again that first exchange of utility, the snake bite coming down. เป็นแมปของ Sentinel เลยนะครับ เลือก added another couple of kills to the แล้วคือแน่นอนว่าเป็นเล็กมาเลือกบุกก่อนตลอดอยู่แล้ว Unfortunately beheads something Anmon yet. Takes the bite right out of this execution. A flawless start here for Sentinels. เฮ้ยมึงอย่ารีบลุกไปไหนเนี่ยเพิ่งอย่าลาวแรก Let's go ซะแล้ว Ascent split that Gen G matchup probably still fresh within the Sentinel mind, but again coming back in off to มันเป็น off five ใช่ไหมครับ correct all those wrongs and back in that confident ไปเห็นอย่างเรื่องแค่3แมปเองนะ and a patient start here. You know who you're against is PaperX. Gotta be careful. Lower final ใช้คำว่า lower final gonna be noted early. เบสออฟไฟมึงก็รีบยืนมาเดี๋ยวก็เมื่อยหรอกลุมเย็ดมันเลยโอ้โห do any damage, but does force Tens back a little deeper. Something still desperate to try and find a pick here. He's burnt up the dash though, so he's gonna have to slow things down a little bit as we hit the minute mark. Something หาคิวอยู่ No real pressure point for PaperX to try and exploit. โอ้ยเฮียมอนตายแน่สัตว์มาทรงเนี้ยหันอย่างนี้ Feels like it. Yeah, that smoke the only thing keeping PaperX safe currently. ปิงกล่องแล้วมันจะวับไปกล่องแล้วนั่นไงบายได้สวยลุงค่าปืนมันกากเพื่อนโดนบายอยู่ Giving Mind Freak something. And it was Device still alive. Yeah, there we go. This is lovely. ไม่ได้เลยแม้แต่กระบอกนึงแต่ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไร Suffering a casualty yet. Back to back flawless. Back to back flawless ว่ะ Sentinels a massive cushion. ตาย in terms of the funds here early จะ on. 2 ปีแล้ว ขอบคุณมากเลยคุณลิน 11S สำหรับการสุดท้ายครับ but I mean sassy เฮ้ย with a rifle maybe. แต่ back to back flawless มันก็ไม่ค่อยนั่นเหมือนกันนะ Sentinels carry this confidence across. Maybe get a little proactive here. มั่นใจเว้ยดูการเล่นนะครับ Round to do it in. Yep, maximize their chances of really trying to do some damage at least, but an honest go at this round 3. Wondering if Sarsi was going to send that out, maybe get some early info. Opts against it. Forsaken. No subtlety to his presence here. But I'm in the not sure meantime, actually if that was after the barrier job. Sorry, whether or not the spy cam kind of called Sassy off that reveal, expecting a little bit of pressure towards B potentially. PaperX haven't really revealed themselves เดียวเลยแต่ว่า over towards เพื่อกด Rubble ดัน just เหรอ yet. หรือเพื่อหาข้าวเหรอโยนไปคือแตกหมดแล้วนะตรงนั้นน่ะ nothing out of the ordinary really from Sentinels เพื่อ here ก either. ดดัน Playing it rather เพื่อกด standard, ดันจริง even with those เพราะว่ามันไปแล้วครับ4คนตรงนี้ครับ hands of Sassy. Sight now, pressure, something. Gonna be going first. โอ้โหโอ้ย Isolated ไอ้ again. เอ้ยโดนจับแยกโอ้ด้วยพิษ Chance for success now. แล้วไปโดนคลอสกันเหรอเมื่อกี้ But they're in touching distance. And โอ้ยอะไรเนี่ย is a huge loss here. ใช่ครับฮิวลอสเลยครับดอกนี้ Slipping into drop here. He's going to send the paranoia. Expecting too much of a push here, but เฮ้ยได้อยู่ they want to wrap this. We'll find Zelsis. ได้อยู่ค่อยๆถอยไม่ได้บอกเลยว่าถอยไม่ได้ถอยโดนขโมยปืนเวลาด้วยต้องวัดสู้ไปเลย4-3ไปไมฟิกสวยมาก Can they close that final gap or can Divide? This could be huge. เฮ้ยวิปโอ้ไมฟลิกไอ้เฮ้ยตักโง่ Still going. I was worried they were playing that outstanding. คือมันแบบว่ามันไม่รอตัวที่2มันกะว่าจะไปหลบก่อนมันออกมาพอดีออกมาปาดโอ้พี่เหมือนลังเลนิดนึงเลยนะใช่ไหมเหมือนลังเลนิดนึงว่าเห็นยิงปั๊บแล้วแบบจะเอาไงดีแล้วก็แบบวิ่งกลับไปหลบดีกว่าแล้วไม่ได้แบบว่าสไลด์ไปหลบเลยนะคือวิ่งตรงไปเลยหันหน้าหนีเลยอ่ะ3-0 ว่ะ The flip all the way back into a passive hold. They want the time to run down, allow PaperX to get themselves stabilized, and Sentinels capitalize on the numbers advantage. A very early timeout here, Lauren. Yeah, this is incredibly. ถามเอาเลยว่าโอ้เริ่มมา 3-0 นี่ไม่ดีนะแบบว่าเหมือนเปิดมาเสียประตูก่อนเลยบอลน่ะ It's just what do they do with this?
they've been able to creep close to sites. They've been getting right next to be able to get that plant down, but every single time they capitulate there. Yeah, I mean, there's two very, very clear examples of maybe a requirement to change this approach. Both Something and Monyet not really finding any value, find themselves split in 2 rounds. Whether or not now, Zelsis and John QT can play with that a little bit. Oh yeah, subvert expectations now. They get to start enjoying themselves a little bit after such a robust start. I mean, 2 back-to-back flawless rounds, ridiculous. And the round 3. And the bonus. Yeah. Yeah, that's that again. It just kind of whips my mind back to that game that we saw against Gen G, where Sen looked completely out of it, which was wild to me, right? It felt completely out of character because these guys had been just on the money the whole way through. But the question does become, can Paper X cause those same issues? So far, not been the case. Gonna go for a touch of a purchase here, not too much weight behind it. 2 Stingers, Sheriffs, and that Bulldog in the hands of Mind Freak, but they need to make impact, Mike. As silly as that sounds, they just haven't quite been threatening enough yet. คือยังไม่ได้แบบว่าคุกคามการเล่น Better progress, but still 3 away from the showstopper. Crucial ultimates around like this, but Paper X seemingly looking to push and prod a little more in this round. เพื่อหลอกเพื่อดูโรเทต out somewhere across the map, but we have actually seen a big adjustment here on the defense. It's Tens. โดนดักไปแล้ว Solo hold down rubble. แต่คือไปโฮบีเพื่อดูโรเทตได้ไม่มีแล้ว now. ทางนั้นไป C แน่ๆโอ้โห Side by side once again. แต่มันจนน่ะ Done damage previously with this weapon. ต้องเม็ดเดียวให้แตกโอ้โห something ซากจัด Didn't look just it was very one dimensional. Absolutely not. ไปฮิวตายอยู่ดี Second bite of the cherry. Zelsis is still going to catch him. It's at least allowed a plant to come in. That's not bad. Paper X will take that. But can they defend it? These walls feel like paper when that gun's in play. รอบชิงพรุ่งนี้ครับรอบชิงพรุ่งนี้ Second the one to find Monyet here. They look towards the ไปตายไงวะ rest. นะ Who's remaining? Forsaken, Divide, โอ้ย desperately trying to hold on. Didn't quite get พี่เท too นเปิด affected มา by that. ฟาดเรียบแน่นอน That vice-like grip gets brought into play นั่น when ไง Ten starts to play through by the door. มาเก่งแต่กับกูเนี่ยแหละ It's there on Flawless again. เมื่อวานแม่งไม่เห็นเก่งอย่างนี้ Nowhere to go. And Sentinels looking แต่โลตัส genuinely โหด flawless here, Mike. Only 1 casualty on the way in. Paper X a little bit of threat to this, but again hesitancy to really ไม่เป็นไรรอบนี้จน try and convert that into any sort of comfort here. I mean, you have pressure that Zelsis is applying from inside this smoke. Can't really blame Paper X in this scenario. เราต้องบอกว่าโทษเปเปอร์เล็กไม่ได้ What the fuck you doing เลยนะเมื่อกี้ใช่ไหม At least there's a purchase. What the fuck are you doing coming out. You gonna die bro มาแล้วยังไงเนี่ยอ๋อนึกว่าออฟฝั่งนี้ไม่ใช่ At the armor. พี่เทนถือออฟว่ะ Yeah, no armor on Forsaken. ใกล้ละใกล้ทุบละพี่เทนถือออฟแล้วว่ะเอาว่ะ Maybe just looking to play late here. Be the second layer to any sort ต้อง of บอกว่า set up for something. But เมื่อวานโดนเกาหลียิงหัวบานเลยอุ้ยสวยจัด by the paranoia. พารานอยได้ดีสักเคนเมื่อวานกูก็เชียร์มึงอะนะแต่วันนี้กูไม่ขอเชียร์มึงแล้วกันนะสักเคน Teetering on the edge of commitment. Second. Deciding against it. Monyet gonna pick up. เฮ้ยถ้าเกิดว่ารอบนี้ 5-0 นี่กูว่าตัวใครตัวมันนะ Very close by with a couple here. Divide, I think 2 away. แบบลาก่อนเอาล่ะไปดูหน่อยสิ Tangible pace โอ้ย very near miss there. Tens. Gonna know พี่ the เท player น didn't quite connect towards it. ดอกนี้ตัดลง YouTube เลย Or maybe not lost, but just adjusting their. ไม่ได้กระโดดได้เดินเฉย Around 40 seconds. I don't know what they're expecting to come into towards. ยังไงวะเนี่ย40 วินาทีเนี่ยโอ้โห Zelsis to still be here. Not necessarily any clear indications of a difference in setup, but that'll be the confirmation. โอ้ยเฮียไม่กล้าแง่ละ Still taking their crossing time now, here. Zelsis so nearby. ไอ้เฮียนี่มันชอบสแปม He could be such a problem for ไอ้มอนในหน้าหีพี่เทนเข้าฟอร์มแล้ว answering back. That's สวย with that Zelsis gone. The first 2 responders to the site. And now the 3 trying to come back. เอามาวันลาวใบลาว Sassy there and John QT could still cause a couple of issues. Yeah. Goes down. The gates start to open, but the coast is being watched. Sassy's position is excellent, as is something. Sassy, this is gonna. เจเหลือแต่อัมระบัดเฮ้ย Really good damage. Yeah. Unconfirmed. And they're still posturing here. And ส that's วย it. สวย Gonna
gonna put the full stop on the end of that sentence. ไป something ไม่เก็บ on the board now. เก็บไอ้เหี้ยแล้ว Feels extremely dicey to be hitting towards this site again. Late round. Yeah. Zelsis, all he really needs to do is find a little bit of damage, maybe even a wall bang, but นี่ไงล่ะ something ไอสัตว์ออฟยิงไป2 นัด Well navigated by PaperX nonetheless, who get themselves a couple of ultimates online now. Divide yet to get on the board, but Seeker's here and available. Something, an operator in hand now. He's been deadly. ลาวไปอีกลาวหนึ่ง Getting up the last few series as well with him. เฮ้ยมันเอาออฟจริงๆว่ะ Yeah, I was going to say an indicator. มันเก็บมาจริงๆว่ะผมแค่อัมมันเนี่ย Slowing things down. ว้าวจริงดิ Early presence shown towards B. Despite not committed just yet though. No, still around. Made its crossover towards the door, so could be again looking to exploit that C site. Seeker's going to come in. Zelsis needs to evacuate the site here. Monyet is commanding all this space. He's following that, so he got พอไอ้สัตว์ going to post it. Doesn't get what he wants from it, but he's got them all. นี่โอ And wait, Junkyoo ไอ้เหี้ยแต่ว่ามันก็ไม่เอาเฮ้ยอะไรอ่ะ What's happened this round? Drifting alongside each other. But it comes down to 2. เหี้ยอะไรอ่ะ Forsaken with the time on their side. 10 still alive takes a TP. เอาเหี้ยละ T and Zekken nearby now. Forsaken, dicey way to play. สวยมาก Goes down. Now information free flowing from the ult. ครบ Forsaken needs to ห่วยเอ้ย Zekken ดีไวเห็นครบ His moment to shine. Can he hold this? Yes. He can. Yes, he can. Yes, he can. PaperX with a second now. โอเคยังไว้ใจได้อยู่เสมอ 3 kills on the round to find the Red Bull clutch, Lauren. Beautiful stuff from เดี๋ยวก่อน Divine. One of the ไอ้ biggest จังหวะ criticisms being, you know, the value that นี่คืออะไรอ่ะ ไม่ใช่อันนี้ดิ โอ้นี่ลากเลย ไอ้จังหวะพี่เทน to convert this round. จังหวะนั้นอ่ะ Salt in the wounds โอ for นิน Sentinels. แดดติดไอมอนบัฟดาบไอมอนมีแต่ดาไวเดี๋ยวไว้ใจได้คือแบบฝีมือเขาจะแบบไม่แกว่งไงใช่ไหม But again, looking ฝีมือ at ไม่ค่อยแกว่ง PaperX, still showing a little bit of แล้ว caution. คือใจเย็นด้วยใจเย็น A ด้วย pace changer came in after the timeout. Once the buy came in, has awarded them 2 good rounds here. The question then becomes, does Sen have an answer? What do they have back to this? And again, the adjustment in place here, Mike, we're seeing 10s back towards that seaside. วิ PaperX trying to set paranoia in motion off this. มันไม่เห็นเฮ้ยควายนี่บอกเฮ้ยควายเอ้ยกูถามจริงกูถามจริง Does he get away? Oi! No, Mind Freak, what a shot. สวยไหม Catching in the heels, กู yeah. ถามจริงคือแบบว่าติดกล้องไว้โอ้มันยิงกูจากฝั่งนี้ มันมีคนอยู่ฝั่งนี้แหละแต่คือมึงก็ไม่คิดจะมองอีกฝั่งนึงเหมือนกันไม่คิดจะเช็คอีกฝั่งนึงเหมือนกันกูถามจริง He's in a really awkward spot. Smoke behind him. He's not noticing. มุมเด็กกับโปโลเลยนะอันนั้น But the question นี่ไงล่ะ my freak that late round positioning. God, Zelsis slides in and finds Mind Freak. ได้นะ2-1 Not available. Tough in the มี 1v2. ดีวายอยู่To really guarantee value off that. Something. หามันให้ได้หามันให้เจอก่อน See on the X-ray here. Divide เชี่ยกูโดนฟรี curious ว่ะ spawn as well. โอ้ซัมติงแม่งค้ำอย่างนั้นกูโดนฟรี1 ตัวมาก Divide. ต้องหาก่อน Didn't catch towards CT, so eliminating the options, and maybe Zelsis. He's thinking now. He's doing. Yeah, he wants to play off that. But it's not like Divide has turned his แล้ว eyes เล่นอ away อฟด้วย from นะ this. เล่นออฟอยู่นะ Taste of the own medicine waiting around this corner. Zelsis. เฮ้ยโดนปืนตัวเองไปเลยละกันไอ้เซลซิฟมันชอบใช้โอดิน Showing him how it's done. เฮ้ย 4-3 back into this after what was a near on flawless start from Sentinels. แล้วเมื่อกี้ทำไมไม่เช็คเหมือนกันพี่เทนไม่รู้เหมือนกันทำไมพี่เทนเขาเดินมาอย่างนั้นกูงงเหมือนกันครับโอ้โห Really bizarre exchange here, but it's Mind Freak to find. อันนี้คือพี่เทนเขาทำอะไรครับกูงงเหมือนกันครับ In fact, he stuck around there after that smoke, the dog, the clear. ทำไมพี่เทนเขาเดินมาแจกครับผม Really heads up. เดินดุยงงเลย Anyway, back into this one. It looks like maybe a brawl begins now. Tens, remember that classic in hand. What he was able to do from here. That first glance back at him on the international stage. สวัสดีขอบคุณมากเลยคุณซุปเปอร์ซันสำหรับการซื้อขาย No test. PaperX show a little presence, but then peel away.
เอาหน่อยพีคมาเทอร์ฟักเกอร์พีคเฮ้ยเกือบเห็นนะโอ้ยตกกูบอกเลยตกไอ้สัตว์ตกกูว่าไอ้เหี้ยนี่มันแบบมึงจะวัดอะไรของมึงวะคุยเอ้ยกูบอกเลยว่าตกกูเห็นแววแล้วกูรู้เลยไอ้เหี้ยมายิงอย่างนั้นตกแน่ๆโอ้โหตกง่ายๆเฮ้ยเอาเฮ้ยมอนสวย A whole new team born here for PaperX. They needed a comeback. They needed that resurgence after the start, and they got it. เดียวมอนเอาให้Locking down the site. That's a problem for Mindfreak. Got to be cautious now. Just about slips away before Sassy presses the corner. Trying to get involved. สวยทุเรศไหนทุเรศสวย4มาเฉยมาว่ะต้องพรแล้วผมคิดว่าต้องพรนะ Interesting as well to see PaperX capitalize so quickly. Something falls, you think it's almost a disaster here to lose. You're duelist in this sort of scenario. เชี่ยกระโดดไปยิงในอันตีเลย Just talking about this, that PaperX's struggle has been capitalizing on these times they fight, really having the confidence to go all in on these sort of plays. Perfect example here. จังหวะมันได้ด้วย Just at the right time as well to tie things up 4 apiece. โอ้ยังไม่มีอาการนะไม่มีอาการตอนนั้นแหละพอแล้ว Forcing them into a timeout. Time for the coach to check back in, see what's going on. What did they adjust? What did they do after that timeout? คิดว่าแบบนี้เซนจะได้ฟรีเนี่ยสถิติดูไม่ดีแต่ให้ฟรีไม่ได้ครับเพราะถ้าเกิดว่าแมปนี้เสียไปเนี่ยคือแมปที่3มันเป็นสปลิตไงดังนั้นคือแมตช์1กับแมตช์2นี่โดยเฉพาะแมตช์1เนี่ยห้ามเสียเลยเพราะถ้าเกิดว่าไปชนะแมตช์2มันจะแค่ 2-0 ไงและแมตช์3สปิตมันก็เล่นดีเหมือนเซนติเนลใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเซนติเนลมันเอานี่ไปเนี่ยคือมันก็ยังมีสปิตอยู่ในมือแล้ว1ใช่ไหมมันก็ได้เปรียบเป็นเอาไฟพี่กูรู้ครับกูรู้รู้ครับผมไม่ได้พูดหมายความว่าผมไม่รู้ครับก็คือมันเป็นแมตช์ที่3มันก็ได้เปรียบอันนั้นมันก็ยังไปต่อ 4-5 ได้ไง Entertaining team to watch but also at the same time they can be the most frustrating to watch. They can be the most heartbreaking to watch. Well, truly that any given Sunday team. อบแล้วอบอยู่อบต่อ Operator back in hands for something. Bladestorm available, Seekers, the TP from Mindfreak, plenty of tools at their disposal. And again, we're looking for those beginnings. Something drifting. โอ้โหไปไกลมากเลยอะรอบนี้ไปครับโห And remind yourself, note. เฮ้ยมึงยิงอย่างนั้นเขาก็รู้หมดว่าอยู่ใกล้คุยเอ้ย This operator could be เฮ้ย possession here. Gotta be careful. Oh my god เพื่อนไม่ขำเพื่อนไม่อยู่เพื่อนแม่งกล้าสุดเลยว่ากล้าดีเว้ยไอ้เหี้ยกล้าดีสัตว์กล้าดีเอ้ยเยี่ยมโอเคกล้าดีโอ้ my god กลัวเสียฟรีมากแม่งมีหลายมุมต้องเช็คดีมันโอเคสวยตัดได้1ตัว So I mean Sassy would have been กล้ามันเสียวอะ Still over towards B site here slowly the rotation coming through เฮ้ยแล้วอย่าด่ากันนะ From Second one off the showstopper, a chance to really swing this back in their favour, but it's going to take an awful lot in a 4v5. A couple of overcommitments from PaperX, we haven't seen that so far, something they want to shut down Sassy finally. His work on the operator has been divine. Second though, flies through the air, but how do you get rid of that back line? มันจะทำอะไรมันไม่ได้หรอกเพราะว่า Not quite enough to knock him over, still standing, still moving. PaperX are นี่ไงล่ะแซงแล้วครับและคือพอสด้วยแต่ก็ไม่เป็นไรเฮ้ยพออย่า Actually PaperX now อันตีเต็ม of ultimates and relying solely on these gunfights and I'll be honest getting really into the groove now of the map firmly in control มันเดินเข้ามาที่เป้าเลยว่ะ on this anti-eco here something in a position to create some sort of เดินมาที่เป้าเลยครับเหมือนเป้ามันดูด gap on the other side of the map Chief Sentinels really have a response to try and shut down this operator pressure.
Previously mentioned, showstopper in hand now for Zekken. Sassy and มัน Zelsis ล่อ have their เปิดประ ultimates ตู to เชื้อ play เชิญ with. Looking for a response here from Sentinels. มีตัวเดียวมีตัวเดียว Adjustment looking towards A. Yeah, and as previously noted early on, it was John QT here really Yes. layering Zelsis' utility very well. I mean, no secrets about this. The spam coming through from PaperX. โอ้ยมันมากันแล้ว Already see this rotation coming through. Oh, this could be a เฮียแล้วไอ้ซาซี่นี่แหละถ้ามันอันตีมางั้นต้องรู้แล้วว่าซาซี่อยู่ในนี้ No, they flex a little towards that B side. Sassy's got to be careful. Mon yet just working in the dark. Couldn't see a thing. Gets caught by Zekken. มันหิวขนาดนั้นนะครับผมน้องมอน เรา ถอย Lockdown gonna come in. เฮ้ยอาจจะได้ Under the gun a little now. Gonna have to pause. มึงต้องคำนวณเวลาให้ดีนะเพื่อนเสียสวย That next flex point for PaperX would be, and it is through that B site. Sassy confirms that he knows he's close as well. สวยอุ้ยโอ้โดนบอลก็ได้นี่ตัวนึง Dismantling. Oh my god. โอ้ไม่ดีจังหวะไม่เป็นไรจังหวะไมฟียังไม่วิบอีก2ตัวตรงนั้นรู้โดน2มุมไปเลยไม่ตายเมื่อกี้แต่ไม่เป็นไรกลับเฮ้ยอย่างน้อยมันก็กลับนะไม่ดวลต่อนะไม่ดวลต่อ something แต่คือมึงยังถือออฟอยู่อย่างนั้นมันก็นะโอ้เฮ้ยมันเครื่องติดนะเว้ยไอ้เหี้ยมันออฟยิงแตกเลยอ่ะตอนนี้คือเดินยิงเป็นขี้เลยครับคือแบบออนไฟครับคือออฟเดินยิงหลายตัวเลยครับโอ้มันคมสุดมันออฟเดินยิงเป็นแรงกิ้งเลยโอ้โห sounds silly to almost say it, but they look deadly. Oh my god, stop! Zekken, who's been having an excellent. มี Oh my god, stop! แต่ว่าอีกคำหนึ่งก็ไม่รู้ Every single one of them, they are very solid, but a pace change potentially. Let's see what. Oh my god! Stop feeding! Drawing a lot of eyes just towards him. Support is there, but the spike's not committed. ไม่รู้ด่าใครโอ้ตะกี้เสียดายนะไทมิ่ง But have been rewarded time and time again for these sort of punishments. แต่ตะกี้เสียอันติกันไปเยอะมากเลยอะเราตะกี้ชนะมาถือได้เปรียบแล้ว Creating opportunities for them. Now looking to posture a little outside C. I mean, it's drawing Sentinels perfectly. I mean, look at the X-ray here for Forsaken. It's everybody but tens. This is the sort of thing that happened. Sentinels just didn't know where to stack. รอบนี้เหมือนแบบว่าเหมือนเมื่อกี้เลยอ่ะคือเหมือนเรื่องถูกทาง laying on pretty thick with the information they are given. And Tens is noted. ไอ้เทนมันรู้แล้วว่ากูโดน yes แน่นอน And of course, PaperX don't know the level of success they've had. If anything, that could cost them because they're peeling away. Look at the positioning. Look at the It definitely will. Yeah, with Zelsis drifting up this deep, it definitely is. เฮ้ยบีได้อยู่เซตอยู่บีอยู่แต่เสียว EQ จอยเนี่ยแหละ No, but they also don't know about Mon yet. EQ จอยมันเลิกไปแล้ว Spotted him yet. The utility didn't reveal him. That time it does, and now the position is given up. Well. เฮ้ยได้ยินเสียงวะนะ Stubborn in approach, and you can see why. Just punishing Sassy. มาแล้วเจอแล้ว So far, they need something to set them in motion. And that's it. โอ้แย่ละ Sentinels taking back some of this site here. ไม่บอด Didn't get the โอ้โห too quick on the trigger, and Sentinels starting to deliver. Gonna get themselves up towards หยุด 5. สโนว์บอลได้แล้ว Some answers, but we saw that tragedy almost in motion. Like that site was ready for the taking. รอบนี้ราวนี้คือยิงแท้ยิงแท้แต่กี้คือขนาดพี่เทนเขายิงพลาดไปก่อนด้วยนะแต่ก็ยิงแท้เห็นนะยิงพลาดไปก่อนด้วย forcing everybody over towards C on the side of หันไปคนละทางนะเมื่อกี้ trying to catch a timing onto B, and like I said, Zelsis really going to be the threat in the backlines there. Because he can confirm they haven't rotated all the way back through spawn. And it's just, it feels like a different game every single round. You don't know quite where you're going to get here, but
แต่ละราวเหมือนแบบคนละเกมเลยไอ้เหี้ยเอ้ย something about that ตายฟรีกูว่าแล้วมุมนั้นมันก็โอ้ยดีว่าเทรดได้เฮ้ยคนละตัว Still 2 on the site and a 1-for-1 trade at the very start. Switching things up and really digging their heels in now outside rubble. ชอบเลยเกินโดนยิงมุมกระโปรง Testing this space now, slowing PaperX's early round. ชอบเลยเกินโดนยิงมุมกระโปรงเนี่ย actually repositioned. ชอบจริง Not been there previously. มุมกระโปรงลิงเนี่ย The possibility actually of comboing up here with Sassy. เอาเฮ้ย elsewhere has found เอาเฮ้ย to find Mind Freak as well. Sentinels looking to tie things ไง up วะ in เนี่ย half here, Lauren. Yeah, looking rather likely. Divide Monyet, at least they're going to get a heal, right? So it's him back towards fighting form. ฝั่งนั้นมันก็โลอยู่ Still got some bits and pieces to work with. Can he get played in? Sentinels thinking better of sticking around the site. Why let him hit that play? Why give him a chance? Respecting PaperX. Maybe work back in. ไม่ประมาทเลยครับ Stairs. เดินสติ๊กกันเลยแล้วก็ให้มันวางไปเลย The spike get planted safely. Monyet is trying to keep this plant safe. No เชี่ยไม่เลยระวังตัวเลยอุ้ย That's enough. That's raised the alarm bell. ว้า It's gone down. It's Monyet to try and รอบนี้บอกเลยว่ายาก 13 seconds and the ยาก dream ยาก not ยาก going to มอบ come เลย through this time. โอ้ Sen tying up the score 6 เสมอละ apiece. Switching sides. And almost a little strange to say, but beautiful recovery there from Sentinels to get the last 2 on the board. 6 in a row for PaperX. We'll talk about the early timeouts, but this is another example where really able to adjust perfectly. สงสัยระวังมันอยู่หลังต้นไม้อะไรอย่างงี้ I guess aggression เฮ้ย really พี่ catches จอน Sentinels off guard. you just go Find in some beautiful reads อะไร across เงี้ยเหรอ This is พยายาม the อ่าน game ปาก I think พี่ we both พี่ wanted to see. The best from both sides being shown here. High quality action on just the first half. I think Sideshow has something for us. ฮาร์ฟไทม์ไวมากเลยว่ะ It may not look like it, but that was a pretty successful defense half by the numbers from Sentinels. And I want to walk you back to the bonus round to try to show you how it all got started. So as you can see, bonus, low weaponry happening here. Nobody's heard anything around Rubble, so they tap this out. There's only 2 options here. When you don't hear anything Rubble, it means it's a trap play, or it means that they're playing passive. They tap the door, it's certainly not a trap, otherwise that would have been baited. And I want to pause here, just as we get to the second door opening, and highlight the Killjoy utility. This KJ utility, not in a common spot. It's not to stop them getting into tree, it's to segment off something from the rest of the squad. So as we play this out, you'll see what the game plan is. John Beauty comes over for the fast rotate. ไม่ได้กันว่าเข้าทรีไงแต่ว่าไอ้ Killjoy เนี่ยมันเอาไว้แยกตัวหน้ากับตัวหลังเนี่ยมันเปิดปุ๊บตัวอื่นเข้าไม่ได้แล้วก็ลุมยิงก่อน2ตัวคนอื่นตามมาไม่ได้เพราะว่ามี trap Killjoy Look at the timing of this double swing to punish something and the other duelist coming in at the same time. It could not have been more perfect to shut down something and Monyet. เฮ้ยจด Good ante got them started with a 4-0 lead. And with a slight recovery towards the end of that, this is now Sentinels in a good spot at a 6-6 half on an attack-sided map. So they've managed to do the work, they've put in, and despite all of the best efforts of PaperX, they've found themselves in a decent spot. So we'll see how the attack side goes. I'll send things back over to Pansy and iPod. เพิ่งเริ่มครึ่งเดียวเอง Yeah, thank you so much for that little reminder of how good some of these rounds have been. You know, very much early in the series, it feels like this entire match so far feels you could segment it in different ways and take ดูจากการเล่นแล้วรู้สึกว่าคืนนี้ยาวไกลแน่นอน series already, and we've only had 1 half in a best of 5. We're in for a treat here. Let's get back into the action. Is it enough? 6-6 for PaperX. Hold on เป็นฝั่ง to this การบ้าง scoreline. เดินเข้าหา Is this enough for Sentinels to close in now further on map 1? You even see a little bit of aggression here from something. Yeah, alongside Mind Freak. Sniffed out pretty quickly though by Sassy. And that'll be the whole of Sentinels on red alert now. As I say that, Spike already drifted back over towards Rubble, and all these 3 members of Sentinels ahead of this. Beautiful time for Sentinels to really find contact on Mound. Allow a little bit of time here. Forsaken got เข้าเลยรู้เลยตะกี้มีกี่คนแล้วเข้า A เลยครับ No information, that fact finder just tapping ถอยมาก่อนเพื่อน the orb over there, drawing out that little trap plate. And instant response. They have responded very quickly. There's 3 on CT. Maybe they are going to go back in on this. So they might just get one. Sent on the other side, going to eat the paranoia, though they're in trouble. Here's that battle. 1-for-1 trade. So ทำกันดีๆสวยไอ้เหี้ยตายเฉย But Mind Freak succeeds. เอ้า Just one now. Mind
ใจเย็นวิโลสัตโดนแน่โอ้เกือบโอ้เกือบกูนึกว่าโดนแล้ว brutal between the two. No hesitation whatsoever from PaperX. Like I said, it was the perfect time for Sentinels to catch some level of contact over towards Mount. But the fact that everyone's on the same page, Lauren, the call is made, and they're even here ahead of Sentinels finding the plant. How wild is that? Because I thought Sen had the perfect response, right? You had that little bit of a bait over by the ult, but the second that door swings, that paranoid Sen, all of that's flooded in. Running A, and they get what you thought was going to be the safety plant. It wasn't the case. Somehow, PaperX beat them there. I mean, I guess they could have done the game for a reason. Quick as hell. Adjusted on the fly. Very nicely. But a buy back in. Yeah, setups again. I'm curious whether or not this continues through the buy rounds. Forsaken up on a platter here, the solo anchor towards C. He's had a lot of stress in this game already. I'm going to note that. Slips ahead of it. It's a really nice reposition potentially. Goes on the found him. He's alive so long. Look at the rotation come through. They're almost here. The cavalry's on the way. Vazelsis could easily be the case. Does he keep them back? PaperX answer back in kind, leaving just two with แต่กี้คือแบบสวยมากเลยนะคือเดินทะลุมาอีกฝั่งหนึ่งของเคจแล้วกะว่าดักยิงตัวที่มันเดินตามมาอะไรเงี้ยแต่มันไม่เจอใครเลยอ่ะ Maybe that position doesn't get fully This could be heartbreaking for something though. He's getting so close here. Smoke goes in, plays second a little closer. Mind Freak's watching. Does he go for this? ไม่ฟีระวังโอเคระวังแล้วเว้นระวังดีมาก Was ready. สวย Was watching. It was perfect. เอาล่ะ Another instance of Sentinels looking for a force here and a pacey hit. Stars align for him. They find the site that Forsaken's on, but he stays alive so long there. จนไหม have to do a ton of work to dig him out of that ฟอร์ส position. มาสู้ด้วยคราวนี้ก็ยังพยายามฟอร์สอยู่ There's only one person on that side, so don't even really get a big upgrade from that. I think it was a Spectre that Forsaken brings into this. A rifle could have been a very different situation. Bucky again here for Zekken. ซื้อบ้างไม่ซื้อบ้าง A Sheriff and light shields for Sentinels. We're seeing a different setup this time though. Forsaken was being just the utility to hold down the fort, but ของเยอะของเยอะสวยชะลอไม่ได้เชี่ยลูกซองเต็มหน้า He's still standing though, and that's all that matters. That's going to allow the plant a Bucky and a couple satchels, and they basically get to clear Forsaken. ระวังหลัง The pressure he was under last time, as said, his survival was the impressive part. Now, do they have what it takes to withstand this retake, though? You've got a Bulldog, yes, with 10s. You've got that Bucky on a barely alive Zekken, a Stinger on Sussy, and a couple of classics. On the other side, rifles in play. Zekken might be played in again here. ก่อนตายไม่ได้ตัวหนึ่งแน่เลย Have another chance, something knows better. Thinks ahead, 1-for-1 trade out. Players still favorable towards Sen, still having numbers here. Monyet going to take away 10s. Something looking to springboard. Oh my god, มันอยู่เยอะเลยเพื่อน They're going to try and clear him. ต้องเคลียร์ And Sentinels digging their heels in. โอ้โหไม่เป็นไรอ่ะเยอะแต่ก็น่าเสียดายว่ะ Beautiful work from Sentinels. A Bucky and a bit of a dream. แม่งอยู่กันเยอะเกิน To get themselves back in the game. เอาใหม่ Shields enough to sustain here. ไม่เป็นไรเอาใหม่ Flip. I mean, it feels like here as well. There's a real chance the Sentinels get locked back out of this side. แม่งลากเลยลาก With so many bodies stacked up and only Zekken with the Bucky. ใช่มันสแต็กกันเยอะ Let's go boy. Utility running things down and John QT finding two crucial kills to close things out here. Already early progress going to give something to Bladestorm here. And it's something. So you know he's not going to be sitting back. He wants in. สวยไปต่อดิ Crucial information here. ทีเงี้ยไม่ไปต่อ They're going to reclear this. เกือบได้ไม่เป็นไรถอยบ้าง Again, but still they have to deal with something. ผมเปิดประตูดูคน The alarm bot over towards Rubble was an indicator that Sentinel's going to leave that space.
open for PaperX, but they are poised outside it. PaperX are here, and they are here in numbers. They've left something. มันอีโคจริงแต่เราเล่นโบนัสครับใช่คือเราชนะฟอร์สมันแล้วรอบนึงถ้ารอบนี้มันจะแพ้นิดหน่อยก็ไม่เป็นไรหรอกซึ่งมันก็แพ้นิดหน่อยนะเขาตายแค่เขาตายวิสวยเขาสวยก็เฮียแล้วเขาตาย4 ตัวแต่นี้นี่เราตายละ4 ตัว How much can one do? ป่ะมาดูกัน Time soon to be against him as well. Spike planted. Well, 2 smokes to work with. สุดได้แค่นั้น Does he get that first step? เรียบร้อยโอ้โห Sassy gonna hold that. Make sure no naughtiness comes into play, and the scoreline as close as ever. มาแน่นอนออฟมาแล้วว่ะออฟเกาะเบา back in hand now for something. Bladestorm out of the way. Showstopper available as well for PaperX. ต้องโชว์แล้ววันนี้มันพังงาดเหมือนกัน I've got a grasp now after swinging round 3. Decent buffer in terms of the finances as well with that round flip. มีเงินเราต้องมา A key part of เขาย้ำ4นะเจสันต้านไม่อยู่2 รอบ Yeah, I mean PaperX are just running this time and time again, clearing the space towards rubble, retrieving this orb. แต่มันก็ต้านไม่อยู่จริงๆนะก็ถอยไปเลยมันก็เรื่องที่จะเกิดได้ไง Well, much deeper, in fact. เนี่ยของเยอะมันก็ไถรวดเดียวเลยอ่ะมันก็มีอีดำตับเป็ดไถปลึบโอ้โหแล้วมันมาอย่างนี้แล้วไงก็ต้องถอยครับสวยจัด Welcome to my world วิวันแถบเฮ้ยใจเย็นช้าๆเชียร์มอนกระดาษสมุไร He can TP out. Show me what you got, Tens. Something's already going. He's already onto this. The chosen one. พี่เทนมาแล้ว V3 plant is there, but look at the timing, look at the pace. จุก was quick to this. นี่ไงล่ะพี่เทน Forsaken. ไปไหนครับพี่เทนของนอนพี่เทนบอกว่าตะเกียบกูหิวน้ำฝากไว้ก่อนเถอะมึงแต่ตอนนี้กินน้ำแล้ว Off the first ping of the neural theft. This as well, Sassy just left out in the open here. โอ้ตะกี้มีแอนตี้คิวจอยเลยไม่รู้สัตว์ดูไม่ทัน I'm not even sure when the Viper Sentinels are thinking Sassy's going to be in a little pocket of that. ว่ามันเอาไวเปอร์ให้แชมป์ดูหน่อยตะกี้ผมว่ามันเหมือนมันจุกอยู่แล้วมันเหมือนมันจุกอ่ะมันจุกหลบมาเราไม่เห็นจังหวะจุกอ่ะแต่เห็นจังหวะไวเปอร์นี่ไม่เห็นนะ I'll say though, Mind Freak's the one having an absolute belting performance here as well. On the other side, Zek. มันจุกแต่เขามุมใกล้ Superstar levels of impact so far. Everyone else having a solid game, got to say it. But again, that stack. Do they try and disrupt this? Do they put more towards this, or do they accept that this side of the map is under PaperX control? Playing much deeper this time around. They're doing 4-1 splits, Mike. This is crazy to me. It's working. โดนล็อกดาวน์ใช่เหรอตะกี้โดนล็อกดาวน์ เห็นมันไม่จีปืนนั่นแหละแต่ผมไม่รู้ว่าโดนล็อกดาวน์หรือเปล่า You don't want to be there to entertain ก็อาจจะใช่นะก็อาจจะใช่ for Seaside because he's lethal. Yeah, he is. I mean, this time ตะ around, กี้มันเร็วมากเลยไง there's มันเร็ว not มาก even เล a ย triple. It's just the cam. มันเจอแบบ There's a cam เห็น and a ทีก็ cage. คือมันกระโดดเย่งๆแล้วมันก็โดนเขายิงไงแค่นั้นเองไง You can see PaperX don't want to even really entertain a brawl outside C. Nope. Full retake. Whether or not Sentinels really are going to start digging a little deeper, we saw it. Oh my god แต่ว่าเปเปอร์เล็กเล่นฟูลรีเทคเลยอยากเข้าเลยตอนนี้เชิญครับ Is this coming from? Seeker's going to be coming in now. This could be ว้าเสียดายจัง turning the screws a little. ระวังโดนปาด Posted, but this blazing Mind Freak. If anyone pushes too far, not the case. On still ticking, and no casualties yet. เนียนๆหน่อยเพื่อนเนียนๆหน่อยเพื่อน Yet the first to really step towards the site. สวยมากมอน And something delivers as well. The clear through looks concise. Zalsis on the back lines though. Now feeling the pressure. That's not good for this. ต้องกดดัน See this? Not yet. ไอ้เหี้ยแต่ว่า Not yet in a 1v2. โอ้โหเสีย2แล้วเมื่อกี้ Sentinels เสีย2เลย I think John QT sends a snake. I just caught it พี่ม่อนคนเดียว before the camera switch there. A snake bite comes onto the spike.
And at just พี่ the มอนเขาไม่ same ได้แก้อยู่ time, นะครับ Sentinels เมื่อกี้ find crucial เขาโดน kills. กับดักนะ That felt awkward. มันไม่ได้แก้เหรอนั่นน่ะสิกูก็งงเหมือนกันมันโดนกับดักใช่ไหมเพราะนี่เขาก็ยิงกันนานอยู่นะโอ้แต่มันก็แก้ไม่ได้อยู่ดีหรอกเพราะถ้าเกิดเพื่อนยิงแพ้มันก็มีพิษโผล่มาพอดีป่ะ Catching a timing on the door. Yeah, Sassy. ไม่รู้เหรอปล่อยตอนไหนอะ And it is a timeout for PaperX. Enough of a statement made back from เอามา get a bit of a grip back into this game, Mike. I mean, 15 rounds between timeouts for PaperX. So Alex Yeah. must have felt pretty good about what's going on. He's โดน saying พิษ obviously ไปรอบแรก usually ผมเห็นมันมีคิวจอยอยู่ the panic button แว when บ it ๆ feels ตอนที่ or มันเริ่ม sounds มา like อะไร the เงี้ย boys are running out of ideas or I don't know, getting a little frustrated. I guess generally happy with how this gone, and rightfully so. PaperX have up a damn good performance so far in the opening rounds here in the second half. จริงจังเกมมิ่ง But is this the breaking point, right? Is this where Sen start taking over the game? Starting to feel it out. เวลาเข้าซีเขาทำลายแถบกันยังไงครับเขาใช้อีดำปาระเบิดเข้าไปแค่นั้นเองครับทีเดียวหายเรียบจะมีแต่กล้องที่ไม่พัง The other side of that is I'm curious how much Sentinels have actually figured ก็ out. ปาระเบิดเข้าไปแล้วเขาก็ Forsaken's just kind of playing off the กระโดด spike บิน cam ตาม with เข้า the มา bang with the Odin. ทีเดียวเลย Like I said, allowing Zekken to take all of this space for free. We haven't seen Sentinels, other than that round 3, dig a little deeper, pushing into spawn, taking that space even further. I'll find you. Regardless, though, จน scoping เครี has ยด something. บอกเลยตานี้ Guardian, SMG to round things out here for PaperX. เชี่ย And it is that 4-1 again. Not so fast this round as we do still see that. ไม่เห็นใครอะ And a forced up purchase. ทำลายแถบแล้วต้อง Half by really. The B site completely absent โอ้ย of any resistance. So Sen going to take the space given to them, get themselves a plant. And I love this little, John QT is becoming such a fun player to watch. Yeah, John QT is yet to be seen, but let's find out. Steps away, he does again. Always a backline threat. Always that last line of defense as well. ซ้ายหลังไม่ได้แบบเช็คอะไรกันไอ้เหี้ยมันเหมือนทุกคนมันเหมือนแบบว่าพอเขาวางระเบิดทุกคนไม่หันไปทางระเบิดกันหมด Dealt with Zekken. Not gonna let them close. โอ้โห Clean, flawless round for Sentinels. ฟรีเลยเมื่อกี้ Gotta see what the adjustment is now for PaperX. Really well handled. เอามา Maybe that is indicative of figuring out เชี่ยละเรานี่ห้ามแพ้เด็ดขาด walking into B ทุกคนแม่งหันไปทางระเบิดกันหมด feels a little uneasy, Lauren. พี่เทนตื่นแล้ว Sentinels feeling that เขากินน้ำแล้วไง maybe PaperX are leaning on these stacks. I don't know if that's full confirmation. We have seen Forsaken holding down B previously, sitting behind this trip. But we do see a bit of a switch up here. Maybe this is on the back of some utility being placed, but Forsaken and something over towards C here. Sentinels won't be there to greet it initially. And how do PaperX read that as well? Because John QT just got noted. Is that going to be okay? มาเวเดิมเลยนี่หว่าเหมือนเดิมเลยอ่ะไอ้เซคเคนมันคงระวังตัวมากขึ้นมั้ยเฮ้ยรอบนี้ทำไมมันมาเหมือนเดิมเลยวะมันง่ายเหมือนเดิมอีกแล้ววะเฮ้ยเชี่ยมันไม่ดูอีกแล้ววะเดี๋ยวเหมือนเดิมเลยนะทุกคนปะโอ้เอารอบนี้ไอมอน Very close by. The paranoia is really good. That couldn't have been closer. And look. โอ้ทีนี้แล้วมันบินมาทางนี้ into motion. เพราะมันเห็นประตูแตกใช่ไหม He didn't need to go back in until he'd maybe come out of that blind. บินมาโคตรไวเลยโอ้เอ้ยเย้ย It's just as said. It's not just his mechanical capability. It's the team playing him in time and time again. Full faith in what he can do, and rightly so. It looks like PaperX are hitting a brick wall here, Mike. 2 rounds now. He has been their downfall. โอ้โหอย่างนี้ยังไงทีนี้ Pretty late on in the half. Need to see a switch up here. กูว่ามอบเลยดีกว่า Just looking to try and hold on to these weapons. Sassy might just figure out. รู้หมดคาร่าแม่ง สวัสดีครับ สวัสดีครับขอบคุณมากเลยคุณ PK 9870Good for it. อ้าวดิมาดิ Very good for it. อ้าวโอเค Well. Pretty good for it. Okay. And then everyone dies. ทุกคนตายเรียบนี่ครับ Get a full purchase for PaperX. Obviously, I mean, Sen are great. Yeah, 3 people are going to be able to get a rifle here for PaperX, but another round where Sentinels identify or seemingly have identified the gap here, the weakness.
Unfortunately, this is the มี round เย็ดแม่ง where, คำหนึ่งป่ะ the previous เย็ด round แม่ง players อะไร where อย่าง we เงี้ย saw something in Forsaken looking to really try and absorb one of these C-site hits and เย็ดแม่งอะไรสักอย่างหนึ่งเย็ดแม่ง put a little bit of resistance on the way in. ถ้าขึ้น12แพ้แน่นอนขึ้น12ยังไม่แพ้ใจเย็นอ๋อเราจะจนปะ And Sen this time เราจะจนไง deciding to go towards that A site. First time we haven't มอน seen มึง that stack พอแล้ว play. โอ้มึงเล่นฟูลรีเทสอย่างเดียวเลยแต่ว่ารอบนี้ไม่ให้ละรอบนี้ไม่ให้อย่าไปให้เขาวางง่ายๆดีกว่าโอ้ยเซคันด์นี่แม่งโอ้โหมันความเสียหายมันหนักเกินไปแล้วไอ้เยี่ยมอนข้างหลังโอ้ยเย้ย demolishing PaperX so far. Mind freak though, still with an opportunity. 2v2, make it 2v1. 10 just going around the world, leaving it all in Forsaken and Zelsis' hands. ยังบอมยังไม่วางเวลาอยู่ฝั่งเรา has to try and dig him out of this แต่ spot. เซลซิสมันรู้ว่ะไอ้เหี้ยแต่เรายังไม่รู้มันอยู่ไหนแต่มันรู้ว่าเราอยู่ไหนเฮ้ยมันก็ไม่รู้ละตอนนี้มันก็ไม่รู้ละเฮ้ยมันสแตปป่ะวะเฮ้ยสแตปป่ะวะไอ้ที่เรียกบอกสแตปป่ะวะสแตปป่ะวะเอาเฮียพอแล้วไอ้นี่ก็Spike back in hand. 30 seconds. แบ็กไซด์ด้านหลังเอาไงดีเฮ้ยสแตปป่ะวะAnd considering that cam check, that's Ooh. implying he lost track, but now okay Forsaken plays so well. Zelsis may be thinking he had a there. He absolutely didn't. A must win for PaperX, but doesn't really solve the financial issues. We're struggling here in the purchase, potentially the utility behind it, but a beautiful Red Bull clutch here for Forsaken. พอได้ยินเสียงวางป้อมนี่ก็รู้แล้วว่ามันอยู่ไหนแล้วก็ไม่ต้องรอวางบอมละวางป้อมเสร็จก็เดินไปยิงแม่งเลย Chance here for PaperX to tie things up. Showstopper on the other side for Zekken. One yet does have his as well, but only a Guardian in hand for him. โอ้นี่ยังจนอยู่นะเนี่ย Bulldogs around the สัตว์ south. จนต่อเนื่องสัตว์จนสะสม Being a little concerning in terms of the economy here. That is the อย่าดันนะเพื่อน There's a lot of pressure, potentially on Mon Yet here, if they do continue along this pathing. Look at the adaptations as well from PaperX on the minimap. Completely different setups here. And that early flash kind of indicated they might want to follow this sort of route. So again, Sentinel's trying to keep PaperX boxed in here. Whoa, no! Oh! Wins that! Oh! เอาแล้วอัมระบัดจัดให้ No, it's going to be towards A. You can see them เฮ้ยนี่ get towards the site and one of the โอ้สวยมากเอาไอ้เหี้ยผิดฝั่งไอ้สัตว์ตัวเองมันยิงกันเองกูนึกว่าเป็นฝั่งไอ้มอนนั่นน่ะกลายเป็นไอ้มอนยิงพลาดเหรอวะเอ้าผมนึกว่าไอ้เซคันด์ยิงพลาดไอ้เหี้ยยาวเลยทีนี้กูนึกว่าไอ้มอนยิงพลาดเฮ้ยไม่ใช่กูนึกว่าไอ้เซคันด์ยิงพลาด Smoke gonna go up, they're so close by. ใครเป็นใครแม่งงงเลยมันเร็วว่าไง Look, they're pushing. โอ้ย There's 2 players. 10 stay. โอ้โห Sentinels playing. เอาว่ะเหี้ยขึ้นแมตช์พอยต์ละ The kings of misdirection, Lauren. Absolutely. You can see the pressure building for PaperX. Question marks over Tenz's whereabouts. No plant coming through. Oh, yeah. And Sentinels just freeze. Oh, and that's cut sound. คือมันจะใหญ่มากเลยถ้าฆ่าไอ้เซคันด์ได้ You can't even เซ really คัน put ด์ก็สึกมา PaperX. ด้วย They're รอบ still นี้ here for when the spike is tapped. Yes. You can see the confusion on the face of Device. Almost like, what the hell's just happened? โอ้แล้วจนด้วยแล้วแมตช์พอยต์ Pretty much face the music on map 1 with very little to bring in. 1 rifle on Forsaken, the ult on something, but everything else is มันยังไม่จบก็ต่อเมื่อมันจะจบก็ต่อเมื่อมันจบแล้วแค่นั้นPaperX needed. Oh, just deathmatch, just a bloodbath, and it's still เอาแต่ได้อยู่ 2-2 มันจะจบก็ต่อเมื่อมันจบโว้ย What is this team? ควาย He's back. Sitting pretty, but the clutch king himself, John Q. กูไม่ให้จบ Ridiculous. PaperX scene. I was talking about the other round being a must-win. Look at that. PaperX just throw everything on the back line of Sen. And when you think it's over, they go again. When you think, oh, that's got to be it, they'll fall back, they'll play safe. No, they absolutely don't. Beautifully done
The 11th hour of map 1 here. เยี่ยจอแม่งใหญ่จัดเลยนะชัดแจ๋ว Pump the brakes. โอ้ You can never count them out, can you, Paper X? No matter the odds, no matter the buy, no matter the round, no matter anything, there is always a chance. But Sen still sit at 12, Mike. They pump the brakes here, timeout. They do have the benefit now of obviously that previous comfort, I guess, across the last 4 or 5 rounds. They're actually still in a position to purchase it. A couple of key ultimates available as well. The lockdown, hands of Zelsis. แล้วจริงมันก็เป็นเหมือนแบบ So with the nightfall, so สัญลักษณ์อยู่แล้วนะคือพอเริ่มเข้าตาจนมันก็จะออกมาเละออกมางัดเละๆแบบนี้แหละแต่คือเหมือนรอบนี้ก็ไม่ได้ทันตั้งตัวนะ swimming in credits either. I mean, Monyet's going to be struggling. ไม่ทันตั้งตัวไม่ทันตั้งตัว Hands of Forsaken. Give you goosebumps this sort of round. It's map 1, man. It's map 1 map best 1. of 5. This is just ridiculous. OT or map 1. พอรอบเนี้ยเล่นกันระวังเชียว That's it. We got a decent-ish purchase, functional. 2 more seconds. I want OT. Where are you? I want to go the distance, but you know what? This game, I'm happy whichever way it goes. กลัว But โด for นยัด now, หน้าแล้ว Senช้า take ช้า their ช้า time. ช้า An early test towards A, but no commitment, and a look back towards C. ช้า But his ช้า players ช้า up ช้า here. Ten's looking to get a little weird here potentially. Back of the smoke. There we go. Paranoid. The ult this early as well. ดีว่าหนี I think ทัน only caught one of them. Mind Freak falls away. No, he caught both. Tell a lie. And อ้าวมอนได้หนึ่ง Monya win that fight. วิ Darcy clearing แต่เสีย also. สอง Seaside วิ on a platter. วิ Flank's coming in though Oh early. my God, Stats is something. reading it. He's made But noise. it's something out of something. anyone. Why is it this man? พอแล้วมุมนั้นพอแล้ว Wanted to avenge, wasn't given ไป 3v3, and they're here now. มันเข้าแล้ว something ต้องเล่น joined by device. something ต้องเล่นเพื่อน The good stuff. Something closing the gap. Oh, and Forsaken just walks in, knocks down the door. The plant's in though. เฮ้ยอันติไซเฟอร์ He's seen both of them. รู้หมด He's closing the gap. They're closing in. But มาสเต็กกันเหรอมาเลือกที่จะสเต็กกัน They want the fight. โอ้ Above and beyond for Paper X. He's up. โอ้เลือกที่จะสเต็กกัน something โอ้ something มาก็คนละลาวไป Like I said, Paper X in the ดึงไว้สวยมากเลยนะ มีตัวหลังแล้วคือดึงไว้บีบให้ฝั่งตรงข้ามมันต้องเข้าไปเลย แล้วเจอไซเฟอร์อันติ They started to get that run building. They started to get that read. ทำดี They were in this. It was looking like Sen were going to tip that scale. That ใช่อันติ start ก่อน was ตาย excellent. And then the ตาย fight พอดี from เป๊ะเลย something. We're in OT. Of course we are. Map 1, by the way. Map 1 Just a reminder if you're just ก็ OT tuning in, ไปแล้ว where เอ้ย have you been? มึงดูคนอื่นดิ Now I don't know กูจะ where อ้วก this goes. This is completely just, you know, OT is its own creature itself. Sure, Zekken knocking on the door at 30 now. Oh, he's had a Having a belting beautiful map, yeah. And something มึงจะสายไปไหนเนี่ย really bubbling up the last few rounds. Sentinels back on the defense now. โอ้ย Hey, but Ten's been no พี่ slouch, เทนแม่งไม่โดนกระสุนลูกหลงมาสักหนึ่งดอกเดียว Getting a little warmer Yeah. throughout this game. And the early แม่งจับ pass กล้องแบบ from นั้นกูจะ Seaside อ้วก has drawn a massive response. Zelsis back in. Remember the fakes, Good call, Mike. yeah. A trademark position here. ก็เป็นทาง Paper X เรเบลเล็ก three บุกก่อน outside B. Going to try and explore with the spy cam. So you can just เออ leapfrogging. คือกันเขาดันบีก็ให้มันเล่นแบบนี้ตลอดเลยนะไซเฟอร์เล่นตรงกลาง There's โย a น late ไปตรง round กลาง piece of แล้วก็แบบ something here to เพื่อ try เล่น and ซ้ายขวา destroy some of this utility and pull the rotation of Sen once ตัว again. ไงโอ้ย Zelsis. ซ้ำ A little bit of damage, but no confirmation of anybody. เอาเลยเหรอ Sentinel still with 2 players over this side. It's only drawn John QT. Yeah, there's still คนกำลังมาเนอะ being one of them. Zekken, Yeah. heavy hitters, the big 2. โอ้โหเย้เจอสแปมเข้ากล่องแบบ Lining up the kill feed. You just don't want to face him right now. โอ้โหเย้ขึ้นแล้วแมตช์พอยต์ Was that the 4th or 5th flawless we've seen so far? And they're in rounds where Paper X absolutely run it down at Sentinels. แพ้ง่ายอย่างนี้เลย They แพ้ง่ายจริง withstand these sort of executions time and time ไอ้ยี่นี่ again. เขาก็ไม่เผลอเลยไง
มันกล่าวว่าแบบอีกฝั่งหนึ่งมันก็เป็นเหมือนโอดินอะไรเงี้ยถ้ามันเผลอเราอาจจะได้เปิดก่อนมันไม่เผลอเลยไงคนมันกำลังมั่นใจด้วยแหละเจสันบอกว่าไม่ซัมติงบอกว่าตะกี้กูแบกรอบนี้กูโยนกูมีสิทธิ์โยนอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้กูนี่ไม่ได้โอเวอร์ไทม์เท่านั้นกูมีสิทธิ์โยนว่ะกูเดินเข้าไปเลยก็แล้วกันก็ด่ามันก็ไม่ได้เต็มปากอ่ะมันก็พามาได้อ่ะRightly so, it's Paper X on the other side. มาโอเวอร์ไทม์ is walking John QT. Are you ready for what's around? รอบนี้5 มารอบนี้5 มาเชี่ยไอ้จอนวิส่งมุมแบบนี้วิอันตรายสัสๆเฮ้ยเช็คหน่อยควายเขารู้ทันหมดแล้ววิเขารู้ทันหมดแล้วว่าเมื่อไหร่ที่เข้าจาจนเนี่ยพวกมึงจะพูดออกมาแบบโง่เขารู้กันทั้งบ้านทั้งเมืองแล้ว Forsaken alive and kicking on B side, so the benefit of this utility is still here. How much of it gets removed here actually from Zekken? The TP is obscene. โอ้my freak ลูกนี้บอกเลยว่าพลาดอย่างแรงกำลังเสียเปรียบอยู่เลยมันควรได้สัสๆโอเคนั่นเลย GG แล้วแมปแรก Map 1 on the line here. Sentinels. GG next ดูทรงละยังไม่จบหรอกแต่ว่ามันน่าจะจบแล้วนะครับ How much can he do here? Sassy, Zekken, John QT, Zelsis waiting for that pixel to show that player to swing, and it looks like Zelsis will be the first to spot it. The follow-up not gonna happen. Zekken. เว้ยอุตส่าห์ยื้อมาตั้งนานมาตายกันโอเวอร์ไทม์นี่แหละนะครับผมแมปแรกก็เป็นเซนติเนลได้ไปก่อนนะฮะ Performances like that to kick off a best of 5. You've got to be so happy to have him on your team. 8 opening kills for him. Absolutely ridiculous. ของมันดิ้งคิวเลยมันใครเซคันด์ And it was still OT. That says something. รอแมป 2 100% ก็ยังคง 100% อยู่นะเซนติเนลแต่ถือว่าสู้ได้ดีมากเลยอ่ะน่าเสียดายจริงว่ะมันแพ้มันก็ไม่ได้แพ้เยอะนะเต้นขายบันเดิลนิดเดียวอ่ะนิดเดียวเฮ้ยน่าเสียดายแมปหน้าถ้าแพ้ที่ 3-0 แน่ๆเชี่ยก็หวาดเสียวว่าจะเป็นแบบนั้นเนาะถึงได้บอกว่าแมปนี้มันสำคัญไงคือต้องเอามาก่อนแมปนึงอ่ะเพราะว่าแมป 3มันต้องไปเจอสปลิตไงแต่ยังมีแมปของตัวเองอยู่ซึ่งมันก็ไม่ได้การันตีแล้วว่าจะชนะถ้าแพ้อีกบอกเลยเป็นเรื่องมารอแมป 2ครับแต่สู้ได้สู้ได้ทรงดีอยู่ถ้าไม่โยนนะทรงดีมันพึ่งปาฏิหาริย์ไปนิดนึงนะแต่ถือว่าทรงดีอยู่แต่แบบว่าเน้นช็อตมหัศจรรย์อย่างเดียวเลยอะไปเล็กใช่ไหมคือแบบเน้นว่าคนนู้นมาคนนี้มา เน้นช็อตปาฏิหาริย์ทำงานร่วมกันอะไรเงี้ยไม่ค่อยเห็นมาทำงานร่วมกันหรือว่าแบบแพลนแบบเป็นเรื่องเป็นราวอะไรเงี้ยเน้นปาฏิหาริย์ไปเรื่อยอะถ้าไม่ได้ช็อตเวอร์น่าจะแพ้ไปละมาเดี๋ยวแล้วเกมแรกนะครับผมก็มันสมคำรอคอยบทจะแพ้ก็โดนง่ายเลยแต่ว่าบทจะแพ้ก็มันเหมือนแผนหัวก้อยของมันไม่ได้ผลไงมันก็เลยแพ้เร็วเลยไอ้เหี้ยไอจังหวะนั้นคือที่มันพุทออกไปนั่นตายอีกแล้วเขารู้ทันเขาดัก3 มุมแบบนั้นก็เละ It might be over for Paper Leg but okay VW Gaming แมป 2จะเป็นเหมือนแมป 1ไหมเนี่ยตอนนี้คุณลุ้นไม่ติดเก้าอี้แล้ว
Sen City is the best city แต่ว่า2ทีมนี้ผมได้หมดนะผมชอบทั้งคู่นะแต่เลือกเชียร์เป็นเล็กมากกว่าไงแต่ว่าถ้าเกิดว่า2ทีมนี้ใครเข้าไปผมก็เชียร์ทั้งคู่เหมือนกันนะไม่ต้องกลัวหรอก Holy moly second on that map จริง second is just build different ทำไมไม่ชอบเจนจีเอาจริงมันไม่ว่าผมไม่ชอบนะเอาจริงคือผมเป็นโรคนิสัยตั้งแต่ฟุตบอลแล้วคือผมจะชอบบอลลองคืออะไรที่มันเก่งโดดๆมาเลยอะไรเงี้ยผมจะไม่ชอบครับเก่งอย่างเจนจีคือมันเก่งแบบมันเก่งไงมันเก่งแบบมันเก่งไม่ค่อยชอบบอลไม่ค่อยชอบบอลลองหรือไม่ค่อยชอบมวยลองเท่าไหร่อ่ะเอาจริงอ่ะเซนเทคแบบ1เคลียร์บอลลองมันกว่าเก่งไม่ว่าแอคได้ไงรีบไปกันใหญ่แต่ผมชอบบอลลองจริงนะแบบรู้สึกว่ามันน่าเอาใจช่วยมากกว่าตัวที่มันแบบว่ากิ่งกาดแบบไอ้เหี้ยยิงแตกไอ้นั่นมันโหดจริงแต่เอาจริงผมจะชอบแนวที่แบบว่าทำงานกันเป็นทีมมากกว่าด้วยนะเอาจริงอะแต่ว่าอย่างเปเปอร์เล็กเนี่ยผมชอบเพราะว่าน้องก้าเขาเคยเล่นอยู่ด้วยไงใช่ไหมแล้วไปดูสารคดีมามันก็เลยแบบชอบหน่อยๆถึงแม้ว่าสไตล์การเล่นผมไม่ชอบเลยนะทีมแนวนี้ผมบอกตามตรงว่าเป็นสไตล์การเล่นที่ผมไม่ชอบคือผมจะชอบเล่นแบบใจเย็นค่อยๆเล่นเหมือนแบบลาวหรืออะไรเงี้ยคือแบบไอ้สไตล์การเล่นผมเกลียดเลยอะพูดตรงผมไม่ชอบเล่นแบบหม่งเละเทะหรือแบบยิงเข้าไปแบบมั่วซั่วอย่างเงี้ยคือแบบW Gaming อะผมไม่ชอบผมชอบแบบแพลนค่อยๆเล่นค่อยๆอะไรเงี้ยชอบแบบอย่างนี้ดีกว่า Yeah, I think the biggest thing they're the same team identity they had back in December. They're a very scrappy, very aggressive, emotional team. They can throw us off. And I think against them, it's all about being unfazed. ขอบคุณมากเลยคุณแองเจลิกนะครับผม10กิฟต์ซับนะครับผมกิฟต์ซับทั้งหมดแล้ว105กิฟต์ซับขอบคุณมากเลยนะครับผมสำหรับการกิฟต์ซับในครั้งนี้ใครได้ไปก็อย่าลืมขอบคุณด้วยนะครับผมสำหรับผู้สนับสนุนใจดีของเรานะครับ10กิฟต์ซับครับทีมเล่นเน้นความสามารถเฉพาะตัวผมจะชอบแบบใช้แบบแผนไปเพื่อแบบ execution 1 2 3ไปอะไรอย่างงี้มากกว่าWell, Sentinels, they get themselves on the board after map 1, but at what cost and how tough was it for them? I'm back here with Sideshow and Tom as we listen to this great tune. It kind of reduces the seriousness of the moment where it's like such a tense map and then it just cuts to the music. Right, was it tense or was it electric and silly? I mean, that's I honestly thought you were going to say แต่พวกช็อตใจนิ่งดังหินผาเจจีมีเยอะแต่ว่าช็อตไอ้นั้นมันมีเยอะจริงมีเยอะจริงเก่งไปไงหัวมันเก่งSometimes, Zekken most of the times, but yeah, did you guys expect it to be that close? แต่ผมก็ยังไม่ปฏิเสธนะว่ามันมีความเป็นเกาหลีด้วยแหละกูเลยรู้สึกไม่ชอบอันนี้ก็ว่ากันตามตรงนะครับผมไม่เปิดรับวัฒนธรรมเกาหลีอยู่แล้วยกเว้นเนื้อย่างกับไก่ทอดนะครับตอนนั้นไม่เปิดรับอะไรเลยด้วยความที่มันเป็นเกาหลีนั่นแหละไม่ปฏิเสธครับขอบคุณ59 บาทนะครับผมจากโดเนชั่นคุณโดมิเนชั่นนะครับcompletely, but you even just look at the last round where he just explodes it to the site and just immediately kills a player who's waiting for him to be there. He had a truly unbelievable performance, and as you said, if it wasn't for him, they lost that map. Yeah, remember that this is one of the players we're talking about as being potentially best in the world, but we're about to go into Ascent. แต่เกมเกาหลีพวกเกมมันคืออย่างล่าสุดผมก็ยังเล่นโซโล่เลเวลลิ่งเลย Instead of Raze, they are 1 and 7. แต่คือเอาจริงๆเรื่องของพวกเกมอะไรพวกนี้ผมว่ามันเป็นเหมือนกับ
put as much time into วัฒนธรรมมันกลืนกันไปกลืนกันมาซะจนมันไม่มีพรมแดนแล้วอ่ะทุกวันนี้ที่ผมเล่นเนี่ยผมไม่ค่อยสนใจนะว่ามันมาจากชาติไหนอ่ะไม่ว่าจะเกมเฮียอะไรก็ตามนะผมว่ามันขอให้มันสนุกก็พออะไรเงี้ยถ้าเล่นเกมที่ผมเว้นไปเรื่องนึงนะผมเว้นไปเรื่องนึงจริงๆผมจะไม่ค่อยสนใจหรอกว่าเกมมันมาจากไหนอะไรยังไงเราอาจจะดูพื้นเพมาได้เรื่องของแนวเกมอะไรเงี้ยแต่ว่าไอการเลือกเล่นเนี้ยไม่เคยอยู่ในสมองเลยมันจะเป็นเกมมาจากอูการด้าแต่ถ้ามันสนุกกูก็เล่นประมาณนั้น I mean, is this where we feel like maybe Paper X can level even the playing field here? แล้วซีรีส์อ่ะพี่ซีรีส์นี่กูไม่เอาเลยพูดตรงซีรีส์เกาหลีนี่คือกูไม่เอาเลยไอพวกพลาสติกคุยกันแบบว่าถ้ามันจะไปยอมย่อถ้าจะไปเจอยอจะไปเจอยอไม่เอาเลยครับไม่ดูครับได้สาระแล้วไปเลยครับไปทางนู้นเลยครับไม่ดูเลยครับ If you want to เว talk ลา about head-to-head, something's got that every day of the week. That's the one part of Zeken's game that he's talked about trying to get เกมดีแล้วผมเห็นเชื้อชาติจริงใช่ The Rays, he's just got like ไม่ใช่ทางไม่ใช่ทาง 10 out of 10 on basically any metric you could ask for. Well, we heard from Coach Kaplan already. Let's see what Coach Alex had to say ahead of Map 2. ขอบคุณคุณดิตานนท์สำหรับการสับสไครป์นะครับผม PRX. So that was a really tough map. We saw the boys struggling for the first few rounds, and then around รู้สึกว่าลำบากมากในการแบบ things started to turn around. เล่นบางรอบ momentum. ของ So แบบที่แล้ว what do they usually need to hear? What needs to happen or what changed there? จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไหมI think ปรับอะไรไหม started really strong, you know, flawless as twice. So that was a problem for economy already. We paused just to calm down a little bit. I think I had a bit of a discussion with Jason, you know, just so that we could refine our approach, and I think it worked for a while. All right, well let's see if they can find ฝั่ง that ตรงข้ามมัน approach เริ่มต้นได้ again ดี in map 2. เราก็เลยแบบว่าเริ่มจนตั้งแต่เริ่มเกมเลยอะไรอย่างนี้จนตั้งแต่เริ่มเกมเลย It seemed like a wry smile to me. ก็เลยมีการปรับเปลี่ยนให้มันใจเย็นกันสักนิดนึงคุยกับเจสันส่วนตัว I mean, it was OT on the map that they weren't expected มา to win. But as we take a look at the agents that Ascent they ด้วย talk me through this cookie com that you were alluding to. ขอบคุณมากเลยห่วงนี่สะกดยังไงอะไรวะเนี่ยไม่เอกไม่โทรไม่มีสิทธิ์ขอบคุณมากเลยคุณไข่ต้มโลฮาฟูเลยครับผมขอบคุณมากเลยสำหรับการสนับสนุนนะฮะ The way that something's going to be roaming the map, causing problems with the แล้วก็ operator. คุณ And other than Asabas that, it's not Asablaze really too 62 crazy สำหรับ on การ the สุดท้าย Sentinel side. Yeah, Sen, they're playing a default comp. Everybody's strong on the roles Get that they're on, but it's cold. not a map that they've put that much work into or found that much success. 75% กับ win rate 33% on defense, that's actually not Oh. great for Ascent. And they've got to hold back the tide of Paper X. That's going to be difficult, especially when ults start getting online. มันไม่เอาซันเซ็ตไปสู้นั่นก็เป็นเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งมันก็เก่งเหมือนกันปะ They เป็น are ไง already on the map, 1-0 up in the lower finals, but it's not over แต่ปก just ติ yet. เห็นเขาบอกผมว่า Yes, เขาจะเลือก Pantheon เอาแบบ might ที่ take ตัวเอง place เล่นถนัดที่สุดไม่ใช่แบบที่สตูไม่ชอบใช่ปะล่ะ Yeah, we've got a แต่ lot แมปตะ to เกีย be คือส seeing ตูไม่ here. ชอบจ Like, ริงๆ I นะ mean, map 1 was exceptional, right? OT off the very get-go. I don't think anyone is upset by that. An appetizer, hopefully. Truly. อ๋อซันเซ็ตแบบ4เหรอ Then what if it goes to อ๋อโอเค What if it all I've spoken. Yeah. ถือว่าเสียเปรียบเรื่องดับนะไม่รู้เหมือนกันว่าใครดับก่อนดับหลัง Do you agree with the แต่ deck? คือคนที่ได้ดับ1 กับ 3 ที่ถือว่าได้เปรียบนะใช่ไหมไม่รู้เหมือนกันว่าไปโยนหัวก้อยกันที่ท่าไหนอะไรยังไงอะแต่คนดับ1 กับดับ 3 ได้เปรียบนะ I think they found success that's really going to reward them. โอ้ย Switch up here. เซนติเนลดับก่อนผมรู้อยู่แล้วว่าเซนติเนลดับก่อนเพราะมันได้1 กับ 3แต่นั้นมันดับก่อนอยู่แล้วแต่มันไปทำอีท่าไหนถึงได้ดับก่อนไงเว้ย Walking straight into this here. The contact found. Zelsis going to throw the flash out. 1 ตัวแน่นอนการันตีฟรีคิว Paranoia in response. นั่นไง Now, yeah, another 2 classic ดี kills ไว for อก Zelsis. กูจะเอาให้ซะหน่อย What's up? Pistol arrow out there. ขอบคุณมากเลยนะครับผม What do they do with this? The fight in middle continues. John Q. 75 บาทนะครับคุณโดมิเนชั่นขอบคุณมากเลยนะครับ Oh, bit of a pickle, really, isn't he? นานๆมาทีจากผู้ชมฝั่ง YouTube ครับต้องถวายบังคมหน่อยนึง Needed to be clean. He gave it a damn good go there. แพ้ปืนพกอีกแล้ว The first will be นะครับ found by ไม่เป็นไร And I wait with bated breath, Mike. This game feels like I'm not sure how this shakes down on Sail this map. The confident pistol คลาสสิกมาสเตอร์ Sentinels nonetheless. ปั๊บ Yeah, at this one I'm convinced this classic does hit different. Has he been like he's been trying to help us? He's been trying to help us the whole time. ถ้าเสียแบบนี้แทบจะ Couple of GG shares thrown in here for Paper X. One's a Forsaken. That's Tim right, John, I think John. better of it.
เรื่องบุกก่อนเรื่องบุกเหรอหรือหวยออกบุกไม่เรื่องบุกตลอดเปเปอร์เล็กมันเรื่องบุกก่อนใครคนอ๋อไม่ใช่มันน่าจะเลือกรับใครเลือกแมปอีกฝั่งหนึ่งเลือกครับว่าจะบุกหรือจะรับก่อนแค่นั้นเองครับ Throw caution to the wind here, try and get themselves onto a side 10 for the opener here though. Struggling, yeah, initially, but it's coming through a little bit too late there. มาทรงนี้ก็ตามทรง Do any damage really? Paperex doesn't look like it now, considering how the round started there. Right place for Sentinels, good positioning, deeper smoke as well. They've got all they need. แล้วคือดันไปทางคิวจอย Even getting a plant's gonna be very tricky considering the utility. You know, you're looking at the silver linings. Yeah, they're walking late into the KJ setup here. Yeah. John QT has been, I've got to say, such a phenomenal. เฮ้ยแล้วมันเล่นแบบ really safe pair of hands, very very solid. โคตรระมัดระวังตัวเลยอ่ะมันไม่ดันออกมาโง่ๆเลยเห็นไหม You know, obviously cast a curse, but he has been very solid. โอ้โหประหยัดกระสุนดีฟอร์เรตปะ Again, Paperex did only have those pistols, looking for silver linings, and there were none to be found. This time around, though, they will come in with weapon and mic. This is the time where they could do some serious damage. Another flawless to start off a map. Give Sentinels a cushion once again. See what happens here. I mean, the Guardian. ไอ้เหี้ยเซ็กเคนมันตั้งแต่แมปที่แล้วแล้วนะผมเองก็ชอบเวลามันเล่นนะชอบดูมันเล่นแต่รอบนี้มันก็ลั่นเกินเมื่อวานมันก็ลั่นอยู่ถ้าไม่ได้มันก็แพ้ไปนานแล้ว Sniff out any aggression, but ทำไมต้องมาเจอกันเองด้วย posting up close enough with these SMGs to really cause a threat. Wow, to say that. Whoa. Flash comes through. nearly โดนปาด rewarded, but caught on the wall a little bit there. Mindfreak, got to be careful. มีดไปมีดไปถึงมีดโชว์ Telling would that be? Lucky actually, the Zekan's not posted up with that. Yeah. Moment there where Mindfreak's seemingly not aware of the drone coming. ไม่ได้ระวังโดนเลยไมฟิกตะกี้ Getting all this attention to the table. Just keeping my eye on that spike. When I see that start moving, then I start paying more attention. But something, I'm going to try and build control into a tree, at least kind of test. มายังไม่ได้คอนโทรลทีแต่ว่าได้พีกแง้มๆไปแล้ว But it is drawing in ไอ้เย้ย Just going to hear all of this info going. That is probably the goer for John QT to hit the rotation button as well. Paperex looking like that B-lean's coming in. It's going to be on Sassy on the site. John QT probably CT. Zekan, depending on where he goes, probably mark it. ยังเข้าข้างอยู่นะทามมิ่ง Gonna be made. Spike gonna be heading through. Sassy. เฮ้ยสวย Not enough. ปาดได้ดี The site is gonna be there, so ปาดได้ดีปาดได้ดี Finally stabilizing now. Paperex will find the plant. Only Mindfreak outside of this though. A couple of players towards lane. Actually, a reclearance towards mid from Sentinels. Looking to maybe just stack up for exits here, honestly. เฮ้ยมึงยังไม่ออกไปได้ป่าวะออกไปคนเดียวอะ Could be nice to maybe catch a couple with that. I mean, with มันรอเข้าพร้อมกันแล้ว as the turret and spawn, the alarm bot out towards Pizza วิ here. เฮียโดนบายมาจังหวะนี้เจ็บจุดเจ็บสุดจุดเจ็บเฮ้ยเดมันเข้าไปมันยังไม่เข้ามันยังไม่โอ้โหแพ้ได้ไงอะเพราะอีกฝั่งโอ้เพราะอีกฝั่งนึงมันเป็นไอ้เซคันด์ไงล่ะเฮียละเอาแล้วไปสเปรย์อะไรวะน่ะโอ้ยเฮียพัง Yeah, that's if they can exit with those weapons too. That's huge. That's two in hand. Do they get to keep them? No. Monyet can at least deny the weaponry that could have fallen into the hands, but it's cost Paperex nearly everything. Indeed, you'll see. I mean, light shield and a rifle available for a couple of members here, but utility going to suffer as a byproduct of that. ตะกี้ Yeah, look like they were just. เวลาไม่ทัน But as soon as the voice out, what was that second kill? แล้วพี่บอลเขาก็เอาให้ด้วย Something I believe inside the smoke. แต่คือมันแทบจะล้มละลายเลยไม่ใช่เหรอ Will give Zekan the blade storm. But Monyet also a couple of exit kills here will ไอ้ find เหี้ย a เซ็กเคนยิง showstopper. เบาๆหน่อยดิมันก็ยิงซะเยอะเลยสัตว์ Zekan coming in, obviously feeling himself after map 1. There's time to start seeing what Paperex can do. The purchase in the hand, we can see if Tens can get away with his life. ได้พี่เทนสวยงาม Yet gonna put him away. Zekan gonna try and pick up the slack a little there. Spike en route, looking to be planted. They got themselves ready.
Zekken trying to punish, stuck around. อุ้ยเหี้ยไรครับเมื่อกี้เกือบ Right back to the action though. They know he's close by, but can't do much. อุ้ยมัน positioning as it stands. โอ้ There's the punish. ไอตัวนี้มันแบบ Something else. โอ้ไอ้ที่นี่มันมาลั่นอะไรกันวันนี้มันกินมาอิ่มนอนมาหลับ Sassy somehow off screen finds 3 kills. I guess lined up in front of Jen here. มันมาแบบนี้เหรอ I mean that was with the free entry found from Monya Showstopper. โอ้โหเฮียละซาซี่แม่งรัวโอ้ Early timeout, Mike. You spoke about it on map 1. Not much of a lip reader. มัน what the fuck man อะไรสักอย่างนึงอะ Yeah, I'll tell you after. Okay. Yeah. Mike. No. No. We can pick up later. Yeah, early timeout for PaperX, and again maybe an indicator of these sorts of timeouts where Alex is hearing something or feeling as if they've got a total misread on the situation. Yeah. And wants to keep that in check early on. So I think a lot of people, if you look at it in the map, Paul would have said Ascent is one that it's not terrible for Sen. You know, it's not going to be something that's instantly. ไม่คือนอนเต็มอิ่มลั่นทั้งเกม Certainly not a strong. วันนี้มันเหมือนมัน You know, it's the split เข้า of โซน there, you know, or maybe even some. It's not like that. เล่นแต่ละจังหวะดูอันตรายโคตรเลย So this was a วัด1-1นี่คือแบบไม่ได้เลยอะวัดกับแม่งนี่ห้ามเลย ต้องรีพอร์ตสู้อย่างเดียว This is the start you want from Zekken. If this is one of the ยิง ones สู้ไม่ไหว that, you know, you struggle with the Jet composition. If he's starting 9-1, not bad. You are gleaming. Yeah, might be a bit screwed going forward, but I mean, Monyet doing quite nicely on the other side too. 5-3, not exactly as much of a highlight in that regard, but not exactly absent either. Devi and Mindfreak get to really warm into this one. It's not been a good start for PaperX, but timeout comes in. See if they get their heads in the game here. Timeout ไปจนTimeout คนจน Playing in Zekken again. They are trying to prop this man up, and rightly so. The paranoia being considered to be sent down. Be Monyet on the receiving end. Monyet missing the jump, whether or not he was considering a double satchel over the top there. Or Seiken. And something trying to find some space on shore, but the center. ได้นะจังหวะเนี้ยได้ก่อนนะโอ้เหี้ยยิงปึ๊บอ้าวเฮ้ยเข้าไปแล้วปาฏิหาริย์มาอีกแล้วไอ้เหี้ยแม่งถือดาบซามูไรอีกแล้วเพื่อที่จะเอาบูสต์เวลากระโดดใช่ไหมครับว่าช่วยมึงแล้วล่ะไอ้เหี้ยโอ้ my god Recovered weapons in hand though. And the plant to boot. ควักดาบตอนกระโดดใช่ไหมกูช่วยมึงนะ Crash back underway. เหี้ยโดดไม่ขึ้น But it's forsaken. เอาสวย John QT. Oh, mind freaking no. ไอ้ซาซี่ใส่หัวด้วย PaperX, this team, born entertainers. ใส่หัวด้วยยาโอ้ To be honest, just a MasterCard thrifting here. A hint of emotion, just a hint. มันยิ้มแบบว่า That was the plan. มันยิ้มแบบเฮียคือยิ้มแบบเท่ว่ะอะไรเงี้ยยิ้มแบบชอบใจอ่ะเอ้าเย้ยเว้ยเพิ่งจะหัวล้อเองเครียดอีกแล้วไอ้สัตว์อ๋อไอ้เฮียให้มันไปเล่นคนอื่นได้ไหมเนี่ยกลับมาโกรธอีกแล้วไบโพล่าจะกินมันเป็นโดนตัดยังไงแล้วโอ้ 2v5 now. There's going to be any sort of recovery in this round. Sentinels not giving too much away. Zelsis just playing spoiler almost here, slowing down Mindfreak's progress. Yeah, Sentinels are. Yeah. They don't want to give anything away. Look at the minimap here. Very disciplined. And again, considering how volatile. ไม่ให้ไอ้นั่นเลย stability is key. A breather. เฮ้ยเป็นเฮียอะไรเนี่ยเด็กกูเน่าหรือขอรีเฟรชนิดนึงอะเอาเฮ้ย
Yeah. อ๋อแชทก็เน่าโอเค Lift off the gas too far though because เน่าหมด there's still some kit, some utility. I mean, yeah, paranoia, 2 snake bites to work with. 30 seconds มัน left. น่าจะเน่าหมดปะ F high แชท Second. ใช่ Takes away the threat. And just extending that scoreline a little further ขอให้ได้ away สัก from PaperX here. 4 ราว 5 ราวอะ Show me it again, แบบ please. กัน I want to see tens just walk ซัมติง the middle. มาแล้วออฟฝั่งบุกโอ้ I mean, it's one of those responses, just like fight fire with fire. Yep. Something walks up short the previous round, right? Let's take mid away from them. Don't even let them creep on us. And when you have players like your tens, like your seconds, play them in. กูถามจริง Operator out. On the gecko, it still feels so weird, you know what I mean? You're looking at it. But it's good for it. It absolutely is. เป็นแรงเลย It weirdly works. I don't doubt it in his hands. จังหวะหลอก But เด็ก is it the solution? ใช่จังหวะเหมือนจังหวะแบบจังหวะ YouTube อะจังหวะเมื่อกี้ Ten's looking to get interested again. This time from short. โอ้ยเฮ้ยมา Be cautious. There's layers to it. Noting another, but does Ten's now swing? The flash is there. Ten's deciding to back away. เกือบ Rightly so. It wasn't just one in middle. There was three. เบรกมันไปหน่อยเบรกอารมณ์มันหน่อย One yet. Potential to cause some issues from main here as well. Retrieve the orb and almost bait sent out a little bit because these else's and tens. นี่ไงไรสัตว์ Clearance, but elsewhere, Mind Freak finds an opener. Sassy will fall. John QT next on the chopping block. Kept in check by โอ้ the เหี้ย utility. มันลงทุนไปเยอะมากเลยเนี่ย Straight to ไปเคลียร์ With PaperX, you can never doubt things like that. But he comes โอ้ยเกือบพลาดเอ้ยพอแล้วสวยแล้วไปวาง I'm gonna take the แล้วไอ้เฮียมอนไอ้เฮียมอนตุยหลังดูไอ้มอนเลยแล้ว Still with that middle control and look at this เอ้ position. Yet the backline threat. สวยแล้วมีข่าวไอ้จอนเซฟแล้ว See the scope. เปียยาโอ้โหเกือบ He's got threats from all sides. โอเค Eventually fall. เดี๋ยวออฟ PaperX ตก find their way back in. That success. Yes, in middle it started, but again it was that pick towards. เฮ้ยจังหวะนี้สำคัญมากเลยนะเก็บเอสของทีมมาได้ from something. You can see โหแล้วไม Sentinels ฟี toying with เลิ the กเข้าไป idea สวยจัด of a flash play out. สวยจัด With no mid player there, and kind of the emphasis towards short. There's so many angles for PaperX to hold, and when you already noting an operator on the other side of one of those angles, it's just not tangible or feasible to do so. And a trade back. เฮียมันจะพุทธยังไงวะเนี่ยอีกฝั่งตรงข้ามรอรับแล้ว 3-4 ตัวเนี่ย The paranoia look at the knife. This could be a goer. Do they actually try and มา turn this? It does look like Zek ต่างฝ่ายต่างมืดบอด has to finally respect it on the other side. Monyet willing to เอา challenge. เฮียแฟดกันเองแฟดเพื่อนแฟดเฮียอะไรก็ได้เอา Divide gonna put down Zelsis. Second trying to toy with them, trying to draw them into a fight, but they're not having any of it. Why would they? เซลซิตโอ้ล้มตรงนี้เลยสวยเอาเฮียละก็คือยิงสวยจริงแต่ว่าไม่ได้เชียร์ไง They actually get the res. แต่มันยิงสวยจริง Somehow. How the hell did they get the res onto that? Somehow Sentinels come out of that, resing and divine. แล้วคือมึงปล่อยให้มันดันเข้ามาแล้วมันก็ช่วยไอเซลซิตกลับไปพวกมึงก็ปล่อยมันทำได้เนาะ Spikes on the way. But does that reveal anything? No. John QT. พวกมึงก็ปล่อยให้มันทำได้เนาะ Don't know he's nearby. I was going to say, there's a pit here to close off CT. That's a real concern now. Right there. All right, something. Show us what you got here. You are on guard duty. You gotta somehow hold him back. CT not looking like the viable option. Wingman. ก็ต้องยืนตรงนี้แหละ 100% in there. As I say, the poison orb goes up, and now Monyet can send the เฮีย shot มันอยู่ inside เยอะเกินว่ะ this pit. มันเข้าพร้อมกันออฟมันจะไปยิงหมดเหรอ Again, it's still something waiting. They're getting close towards. นี่ไง1 ตัวหมด Spam towards CT and it's connecting. Sentinels not ระเบิด getting ด้วย the play in a great สวย way. Predicting Zelsis on the playback through. Did he see him then? He sees ส him วย then. นิ่ง Trying to allow safe passage out, but ยังไม่หมดอยู่ noted. They can escape CT or อัมระ anywhere บัด else มัน they ยังอยู่ can. Seconds, running him down. They're hunting him down. แล้วมึงก็ยังโอเคมีใครจะแจกเพิ่มไหมครับ Got a bit of cash to play with, but not that much anymore. Next one, don't expect something to really be the one to chase us down. Mind Freak. อ้าวไมฟิกมา 2600 in the bank. เอ้ย And the skin of his teeth, 17 HP. But Mike, the start of that round, เกือบ I just feel like that was the most topsy-turvy outcome. โอ้ยมันรอดมาได้หลายราวเว้ยโอดินกระบอกนี้ Somehow come out on top of this. I mean, Zekken finds his skill to divide.
Just really bizarre to see that exchange, but that whole time Mind Freak is creeping closer and closer. So it looks like PaperX are willing to stack up and fight for A main, and maybe there's going to be one splitting short here, two splitting short, so we have to be conscious of this. So they give up a little bit of space. They didn't actually note Sassy's utility on the other side of the map either. I imagine if he had the Odin, he was looking to spam through B main. After that, Mind Freak catches a time, he can come through, clear that utility very comfortably. And like I said, when the pit's available, they're going to lock off one of these lanes back into sight. You're right. And this is feeling like it's got echoes of map 1 now, seeing this is early timeouts from both sides. PaperX with the first, it gave them a new lease of life. Back in the game now, 4 apiece, tied up all square. Sen just about pumping the brakes themselves, deciding we've got to get a grip back on this game. They found something that works. The cure to their woes, 2 consecutive rounds was enough that Sentinels thought, let's slow it down a bit here, let's have a conversation. I mean, finally, the 1-for-1 back and forth. Finally broke. Yes. ได้4 ลาวนี่ได้5 ลาวก็กำไรเยอะแล้ว The TP4 Divide, the only ultimate on the entire board. Rinse and repeat, but this time it's something here. Feeling a little more invested here from PaperX, to be honest, and it being the operator on the other side. But there's still 2 here to fight it with the paranoia. ทรงเดิม Go. Gonna get caught. โอ้สวยพันนิชมันได้ต้องฆ่าไอ้สักเค้นเวลามันกล้าโอ้ยทำมิ่งดีทำมิ่งดี The gates are open on A. This is ก็ไอ้นี่ไม่ดี towards that A site. Something going wrong. That reveal just completely annihilating the plan. Show us a replay of that start there. It comes so late on as well. Absolutely. And there's no parent. I'm not sure how many the knife. โดนยิงล่วงเลยปีกหักนี่ไง He gets caught on the wall. นี่ไงไอ้สัตว์ Else is out in Narnia effectively. But yeah, whether or not the trap is dependent on the knife or ขอบคุณ some มากเลย sort คุณ of จิมมี่ contact 62 สำหรับการสุดท้ายนะครับ Because Zekan's kind of half in. Zelsis, like I said, is out in the middle of nowhere. Once that initial domino fell, it was, you know, as expected. And look what it's done to Sentinels though. The money's left in nowhere. They've tripled down once and again. An outplay. PaperX are reading this. They've started to really get a grip. This round isn't so much a big deal considering the purchase. It will. มันอักเกรสถ้าไม่อยู่ดีๆมันก็อักเกรซีฟวะแชมป์ But still, again, PaperX showing the real viability of dealing with this A. อ๋อแต่รอบนี้มันจนต้องเข้าใจ Tens, you got some. แต่อย่างตะกี้มันก็อักเกรซีฟนะแต่ตะเกียไอ้ที่มันไม่จนมันก็อักเกรซีฟเหมือนกัน Doubt, but players alive. PaperX plant on the way. Leo Sassy. Then he saw the threat. Little bro still getting cheers. Not many today though. No, not the same. He's playing for the defuse in the second half. จะเอาใช่ไหม Yeah, just a sheriff in the hands of Sassy to work back into this. So QT will fall. Feel a bit of a formality here. Sassy can find a consolation. Keep 4 alive here for PaperX. They're 6th. เอ้ยอย่าไปฟันต้นไม้ศพเขา Starting to hit a groove now for 6-4 from Sentinels. อยู่ดีๆก็มาแบบ4 เราติด Another miracle comeback in a half to tie things up. Hey, if I get more of map 1, you know what I mean? I'm fine with it. Give me another 6-6. Yeah. Give me another 6-6. No. Fuck you. Now I want to see the another 6-6 my ass. Such a strong read. I mean, Sentinels have basically given up this. They can't play it paranoia play. Yeah, maybe a flash over the top though from Zelsis. Let's see where he's positioned. โอ้27 เดือนนะครับผมขอบคุณมากเลยนะครับตาที่แล้วก็แบบนี้ This looks like a pacey. คนภาพบอกอยากเห็น6-6เวเลย But I wouldn't. Does Zelsis get to keep his life? Lie up. Question marks about this one. The paranoia sent. They're trying to stall this out. The Hunter's Fury. Oh my God, DY. That's an issue. Smoke's now depleted. Zach is going to find the punish on towards short, and Ten's getting cured. ไอ้เหี้ย200 IQ เพ I dare. Tens is there. ว้าวจังหวะนี้เด็กๆกรี๊ดกราดเอาออกไหม จังหวะนี้บอกเลยว่าเด็กกรี๊ดกราด Spoken into existence. I mean, the Hunter's Fury is so how devastating it is on these fast A hits. If you don't get out of main, Hunter's Fury can do so much. 200 IQ.
Unfortunately, here with the utility invested so quickly. สเปกก็ไม่รอดละเมื่อกี้ Little offbeat behind the curve almost. ว้าว I mean, the mosh ว้าว lands ขอบ in คุณ front of คุณ the มี door โอ and ติก้า really สำหรับการ takes first subscribe นะครับ contact ผ on ม the side of Ascent, but with that utility coming out, you think PaperX เฮ้ยมันเหมือนถ่ายทอดสดมีปัญหาไหมเนี่ยคนดูเยอะเกินไปอย่างนั้นเหรอ are going to explode. คือแบบเนี้ยมันไม่ได้เป็นที่ผมนะฮะ It's like mind freak here. เอาเฮียทำไมฟิตายหาไปแล้วอย่างไวมันไม่ได้เป็นที่ผมนะมันเป็นที่ช่องหลัก Gonna see the ult going out from something. Can clear through short. Who's behind? What เฮียสตรีมดับไปเลยเอ้า Device still alive. It's a 3v2. 3-2ซะงั้นน่ะ Spike is left in a disastrous position. แล้วคือตัดมาอีกที3-2 Still 60 seconds แล้ว left. คือบอมไปอยู่เฮียอะไรตรงนั้นงง I mean, opportunity here to TP in and steal the spike from under their noses. แบบนี้น่าจะ6-6แล้วล่ะ And that's going to be. And TP across, taking no I risk. mean, a ton of time left to work with, but you almost want Divide to really bail out of that and TP on the other side of the map. Give them some sort ไม่ of เสี่ยงเลยไงเทเลพอร์ตกลับแบบนี้เอา converting the spike retrieval เชี่ยมัน into น่า a จุก plant. มากเลยอ่ะ Because John QT's already got ahead of this now. Still got his full utility set up. They're gonna know that the utility's online, so they're gonna know that he's back. But the ult Taking might. his ult here, yeah. That could be pretty useful. I guess it's gonna be the utility single ออนไลน์ map มันก็เหมือน where รู้ John อยู่แล้ว QT is. Does get caught by it. Will respect it. This should be game on. And plant มาดีวายสวยว่ะ 13 seconds and look at the position. Look at the position of Forsaken. This is a แล้ว Forsaken เลยยี่ทำไมตำแหน่งมาอยู่ตรงนั้นเพื่อน utility in middle. If John QT falls, ทำไมไปเล่นแบบนั้นวะ this is so dangerous. Divine needs to live here. He's got เฮ้ยแต่ว่าถ้าได้แล้วก็โอ้โหไอ้เหี้ยมันมี It's game on. Maybe Forsaken ตะ finds ปุ๋ย something. The turn of attention is going to be now. The penny's ควายไม่ได้ไม่อยากด่าควายหรอกไม่เป็นไรหรอกคือมันโดนรู้อยู่แล้วมันกล่าวว่าจะเลิกไปนั้นแต่ว่าอีกฝั่งนึงเขารู้อะควายเอ้ยโอ้โหมันมีบอทอยู่ตรงนั้นพอดีอ่ะมันก็เลยแบบเขาไม่รู้ไงมันจะสวยมากถ้าเขาไม่รู้ตัว To close things out, a tied half when ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร barrel of an 8-4. ถือว่าไนท์ไอเดีย Unfortunately caught off guard here. ทำดีแล้ว Monyet just on a PaperX mission something with a shorty. A little wild. But still, 6-6. What a fantastic ไอ้เหี้ย6-6จริงๆด้วยน่าหญิง this จริง second map. Can't wait for more. But for now, I do believe we can check in with the vertical stream. Another 6-6 have. I am here joined by a very special crowd. We have Chrissy, Zoe, GB, and Fitinho here. Guys, I've heard that you're doing some vertical stream. How is the experience going here? Oh, it's a long experience, obviously, because we're vertical. The games have been fantastic. Like it's been incredible. The crowd is amazing. The games คืออะไร vertical stream couldn't ask for more. สตรีมแนวตั้งเหรอหรืออะไร Casting as well. I've been doing some casting. First thing I want to say, Hola Madrid! vertical stream คืออะไร That's right, baby. Make some noise. Love it. What about you? It's been a blast. It's very casual. We have kind of watch party vibes, so we've been having a lot of fun the entire time, and we have a lot of amazing guests that are popping in and out all of the time. So we've been having so much fun. คือสตรีม TikTok แนวตั้งอะไรเงี้ยเหรอ Te lo pregunto en อ๋อ español เนี่ยเหรอ directamente. ¿Qué tal? ¿Cómo estás viviendo esta experiencia y cómo estás viendo sobre todo a los equipos que vemos? เพื่อ A ver, está muy guay, sobre todo el anterior mapa ha estado súper ajustado. คือแบบเป็นสตรีมแนวตั้งแล้วคนดูแบบแนวตั้งแบบนี้แล้วจอเล็กแบบนั้นเนี่ยนะ público tipo celebrándolo y tal es la hostia. จริงมีมันมีคนดูแบบนั้นด้วยเหรอวะ No sé, se escucha como el triple. ให้กูดูอะไรอ่ะแบบเล็กๆขนาดนั้นสตรีมใน TikTok แล้วมันเป็นแนวตั้งอย่างนั้นเหรอแล้วคือมันก็จะเหลือแบบจอหรืออยู่แค่นี้หรืออยู่แค่นี้เหรอเปิดเต็มได้ไหมมันเปิดเต็มได้ไหมถ้าแบบนี้ Oh, Gen G all the way. อ๋อปรับเป็นแนวนอนได้อ๋อถ้ามันปรับเป็นแนวนอนได้แล้วไอ้พวกแบ็คกราวด์ที่มันใส่ไปอะอย่างเช่นพวกภาพแบ็คกราวด์พวกเนี้ย Sentinels. I want to see the rematch. มันจะครอบออกไปเองปะ Going to be a 3-0 or do you give PaperX some maps? I think it's gonna be 3-0. Big Alex. มันก็จะหายไปโอ้วันนี้โอเคอยู่นะ I'm going 3-2. วันนี้โอเคอยู่นะ PaperX. Okay. เป็นภาพเต็มแบบปกติ Sentinels. Okay, we love that. We're going to toss it back to the casters because this map needs an end. Hi, Mike. What's up, GB? How's it going? When does the audio come back in? Have I just said that? No, he's not even Yeah, literally, it's just like that. Put that on the headset. But no, great to check in with everyone here. I think เอาล่ะแบบ all กัน of you at home as well hopefully can pick up on this. The atmosphere in here is absolutely wild. People
really heating up to this game, and rightly so. It's been a cracker so far. Close first map, second already looking good. PaperX keeping this within touching distance. Sentinels getting back up to 6, finding those solutions late, somewhat like map 1. Does it follow that path again? Send now on the attack, PaperX on the defense. Big gap left open here by PaperX towards 8. It's only Monyet really shouldering tree. Smoke will confirm the knife, the second layer to this. We'll call the rotation in motion. วิ่งเหี้ยโดนเย็ดแน่นอนโอ้โหไอ้มอนเอ้ยดูแล้วรู้เลย Monyet punished on the back of it. นั่น Something too. So good information flying back in here. Monyet down. ดีว่า something ไม่โดน They know everything's coming from heaven now. Getting ready with a high flash. มากันเทเว่นกัน4ตัวเลยละกัน Buying a couple of seconds and it does. Zels is now 4 Heaven โยเอ้ยค่ายเซลแมนตายไปซะเอาเหี้ยเลยจอนไอ้จอนวันนี้ไม่ค่อยรับเท่าไหร่ไม่ต้องกลัว How much can one man do? That's how much. John QT. Sheer impact alone has been off the charts. มันไม่ยิงเลยไงมันยิงมา3ตัวก่อนหน้านี้มันยิงมา3ตัวแชท12 ราวยิง3ตัวรอบนี้มันยิงทีเดียว2ตัว Really take that space away even more so from PaperX and the pinch through to mid as well. It's that second layer, the security in this execution. No stone left unturned. ปืนมันแรงอ่ะปืนมันแรงจริง Every time I hear that Red Bull noise now, I'm just gonna think of John QT's face. That's it. That's it. I'm just gonna see. John QT clutch. Honestly. จอนบอกว่ามึงว่าอะไรนะ Funds for the sponsorship, but he might need to get some. Like. โอ้ again, this round, Sheriff. แขนมงปัตตภี Any purchase really with it. A little bit of resistance, but not quite enough to really dissuade. มันเหมือนเวลาแบบ Nothing straight towards the A site. ทุกครั้งที่เปเปอร์เล็กมันแพ้ปืนพกเนี่ยมันเหมือนกับแบบเกม2กูขี้เกียจเล่นน่ะประมาณนั้นน่ะ Play into this either. What Mind Freak can do from here though. อุ้ยเหี้ยสวยจัด Show something special, Mind Freak. You wanna? มันเหมือนแบบเกม2ขี้เกียจเล่นไปลุยอะไรเงี้ย I mean, I can't remember now, but the round 2s have been flawless. Yeah, they have been. To get Sentinels a very comfortable cushion to kick things off. 21. จบไป I come back to that same thing earlier. This is the performance you want from Zekken. Yes, you do. On the weaker side of the Sentinels map pool. And that's scary. With these compositions, yeah. You might have thought you had a window coming into a map when he's not on, that raise, when he's, a little out of, let's say, his full comfort role, which is ridiculous. He is arguably one of the best in the world. I mean, coming back swinging from what felt like a rough day in the last series they played, well, rough end, sorry. Yes. The series was very uncharacteristic. It's been all gas, no brakes for him so far here in Madrid. Right there. And a re-hit. เฮียมอนดูไม่ระวังเลยเว้ยรอบนี้นั่นไงกูว่าแล้วมันดูไม่ระวังตัวเลยเฮียปืนก็แรงกว่าไอ้ซัดขอปืนมันด้วยมันดูไม่ระวังตัวเลยเมื่อกี้มันพีคแล้วแบบพีคเอามันเลยเมื่อกี้เฮ้ยพวกมึงจะดันออกไปหามันแสงเลเซอร์อะไรกูไม่เข้าใจอ่ะเนี่ยต้องอย่างนี้อยากรู้อยากเห็นคือเราจะเห็นว่าพวกมึงจะดันเข้าไปหาพ่อมึงเหรอมึงบุกหรือมึงรับเนี่ยพีกออกไปกันเต็มไปหมดเลยดันไม่พักเลยนะครับ John QT ฝั่งไหนบุกอยู่นิ่งๆไม่เป็นไอ้เหี้ยกระวนกระวายอยากรู้ให้มีอะไรกันเหรอตรงนั้นอ่ะก็แก๊ก to bolster this formation คือถ้าเป็นหนังผีอะไรพวกนี้ตายห่าก่อนหมดอะอยากรู้อยากเห็นเนี่ยแอคแท็กออนดีเฟนส์ no more relax a little I mean they've got good funds behind this they're laughing, right? They've had everything they want, and just those individual fights. So desperate to trade back that first, but once you know, สไตล์มันคือสไตล์ you know อยู่นิ่งไม่ได้ใจมันร้อนคือแบบกูไม่เห็นว่าเขาจะแหลมมาทางมึงเลยนะเว้ยเอาจริงอะเวลาเขาเป็นฝั่งกันอะเขาก็แบบเป็นระเบียบวินัยอะ discipline อะ you know PaperX tapped out financially here มันร้อนลน
มันต้องออกมางัดนี่ออกมางัดนี่ออกมางัดThere's no double swing onto an angle. Not sure what page of the strap book that's from. ดูหน้า Yeah. เอาไม่มีอเล็ก Is that scrap for mid? That could be. Yeah. That could be. แพ้ไป The classic โบนัส Friddle แล้วนานี่จนด้วยถ้าเกิดว่าส่งสูตรแม่งด่านเกมที่3เป็นสปีดนี่ก็แบบกลับบ้านเลยก็ได้มั้งfaint heartbeat เร็วดีจบตีหนึ่ง came in with is starting to get quieter. This buy is rotten as well. Forsaken, yes, the rifle, but the rest. It's got to be on his back really to make something happen. But they seem so prepared, so aware of the possibility. Ten's waiting for anyone to go try and find some information in middle. Does he spot Forsaken? Oh, Ten's with the ego shout. ท้าทายอำนาจท้าทายไรเฟิล You can kind of forget it's Ten. You know what I mean? You think, oh, it's, you know, well, Zekan's having a big game, all good. And then you just occasionally get a 10 like that. Oh, Zekan, okay, no, he's got a spotlight back on him. All good. Zekan มันปืนโหดขนาดนี้ก็สู้ไม่ได้ปืนเท่ากันเนี่ยสู้ไม่ได้เลย The plant looking unfazed. I don't think there's going to be much to challenge. This round wasn't really. ทำไมผมมีความรู้สึกว่ามันจะจบแล้วเนี่ย Managed to get that rifle, I think, off the body of Forsaken. So that's still in play, but what else can they achieve with this? Monyet, yes, a little bit deeper in, but decent util, but a 3v5 nonetheless. The Sentinels looking to play very active. ทามิ่งดีๆพี่มอนอาจจะได้อยู่ He's so clean with it. Finds Mind Freak. You got to feel like that seals the deal on this round. Monyet will find a consolation. Get out. Oh, caught in the กระโดด heels. ฟันกระสุน Looking to do some damage. โอ้โหไม่ตาย The double headshot. Double digits found. Unfortunately, with this cleaner start from Sentinels in the second half, that 6-6 quickly becomes so concerning. And Sentinels now, Oh, yeah, you have to give that up because the finances aren't there. We had investment in the previous. Yes, the loss bonus will come into effect, but it doesn't bail you out of this sort of position. No. And it's been pretty clinical from Sentinels. ขอบคุณมากเลยนะครับผมสำหรับการ subscribe นะครับคุณ Genesis XZ สำหรับการ subscribe โอ้จริงๆครับ PaperX a breather here because this is the one you really want to see them. มันจะแดกถุงร้อนอยู่แล้ว But just look at the funds. Yeah, look at the I mean, Sentinels, already it's 7k, 5k, 7k, stacked up, one off the lockdown. Who's Blade next? Storm, the TP, and the null command. I mean, even here, this is absolutely devastating. ใช่แล้วแมป3คือแบบมันโดนตกมาเมื่อวานคาบ้านอะรอบนี้มันเอาอยู่แล้วขอบคุณมากเลยนะครับผมคุณเฟรมจ้าสำหรับการ subscribe เช่นเดียวกันทำไมผมมีความรู้สึกไกลๆว่ามันจบแล้วนะเนี่ยเอาจริงๆ I mean, Junkie T just needs to retrieve an orb. The null command can get Sentinels access towards the site, and I mean, even if you have the lockdown and the post plant, there's so many ดูแล้ว options. ไม่ค่อยเอาละ Looking like almost insurmountable odds, but we know that PaperX can somehow go around them. There is chance. It's just this has not gone the way they wanted. Maybe thinking they had a chance against a weaker Sentinels when Zekan not on his comfort, but look at him now, 23-8. Heartbreak for PaperX here, not getting any play. Right there. Towards the end of this game, they'll set. เอาหน่อยมาได้ไกลแล้วอีกนิดเดียวก็ถึงรอบชิงแล้ว No steps heard. แต่พูดตรงๆเลยนะครับคือถ้าเกิดว่าสมมติเปเปอร์เล็กมันเข้าชิงไปแล้วมันไปโยนอย่างนี้ในรอบชิงนี้ที่คนเชียร์ก็เซ็งนะ still finds it. Still gonna catch something. I mean, the time is just a little bit off there with the Prowler as well. ไปโยนในรอบชิงเนี้ยแม่งดันเอาไปซัดเขาอีกแล้วไอ้เป็นไงอีกคนนึงให้มีอะไรอยากรู้จังเลยมีอะไรวะGet away, gonna pop the ult. Are they gonna just go off this? I think they are. There is another. นั่นเห็นไหมโดนสแปมตาย He's caught him. Do they know about Monyet? They absolutely don't. There's still a chance. Can he hold this together? Can one man deny the entirety of Sentinels? Second here. What is Zeka doing? No way. Devastating play. No way เลย On the warpath, Sentinels gonna get another here. Surely Mind Freak is already backing a little here. Given no avenue forward. Doors shut. CT is not in their control. ไม่ไหวครับ Utility on the T-side approach. He's just got to drift away and face the fact that Sen will be at 11 rounds. And Mind Freak, the one with 1100 credits, you ขอบ really คุณมากเลย don't นะครับ want ผ to ม lose this คุณ rifle. นีโตเลียมนูทีเลียม
And with Plutonium trap play สลักการ set up คล้าย as well, a lot of this utility has been burnt up, so that repurchase is going to look even more คิดว่าลาวหน้ามันก็น่าจะมงเหมือนเดิม I'm not sure how much got invested, but Sassy creeping closer and closer here. He's clearing everything. ให้เซ็นเข้าไปหน้าสู่10 ตอนนี้คือการป้องกันของการป้องกันของเพเปอร์เล็กคือยังไงครับคือการที่พีคเข้าไปแล้วยิงให้ชนะให้ได้แค่นั้นเองอะคือแบบนี่คือวิธีการป้องกันของกูคือกูจะพีคเข้าไปแล้วยิงให้ชนะนั่นแหละก็คือแบบยิงชนะนั่นคือป้องกันสำเร็จมันเป็นการป้องกันตรงไหนวะเฮ้ย I mean, it looked outrageous from the other end. Yeah, it did. I mean, that makes it even worse. เกมรับที่ดีที่สุดคือเกมลุกมึงก็เอาไปบอกไอ้อเล็กแล้วกันไอ้เหี้ยถ้าเกิดว่าสมมติอเล็กบอกว่ามึงเล่นอะไรกันอะแล้วคือม่อนตอบกลับไปว่าการป้องกันที่ดีที่สุดคือเกมลุกครับผมมึงคิดว่าอเล็กจะทำไงอะ Actually, that should just be the green light for Sentinels to hit B here, yeah. So much util, so much seen. Has to anchor. Good luck. He's committed as well. Gonna spot a couple of players. There's 2 towards CT early. All gonna come through. TP taken. Dizzy's gonna be sent. Zekan's still alive and breathing, but gotta move. Can't make it worth it this time. Gonna get pinned down. Something with the punish, but there's the answer right back. Tens, John QT in unison. Still a problem on the site though. Can Tens get out? He's got his TP. สวยนะ Not yet with a critical kill. อุ้ยเยี่ยมตีแบบรีบร้อน Paint shell to follow, but it's the spike being left there. They're going to invest the lockdown. They're trying to fight for that spike and get it in. โอ้โหเหี้ย John QT on the drive. โอ้โหเราล็อกดาวน์ด้วยแล้วรู้หมดแล้วเรียบร้อย GG ดูแล้วไม่มีทรง Peel back the layers and Sentinels still look comfortable. อันนี้แบบมึงเลือกมาจริงวะเนี่ย Disastrous scenarios. The flash มันจะไปไม่ถึงอะนะ to catch the backside of ไอ้ this แบบซัน lockdown. เซ็ตของมึงเนี่ย You said execution style. It's just beautiful to watch. Mind Freak, he said initially, looked like he was going to have to solo anchor this. ว่าไปไม่ถึงหรอก Another round, no response here from PaperX in the second half. Last purchase doesn't look pretty. Some ultimates to work with, but Sentinels. I don't know, but Monya's 33 HP already. Yeah, and again, so much shown early on. They're just going to continue this warpath straight towards the A side. ดูมันเล่นมึงดูมัน เดินเป็นบ้านเลยเอา Floodgates are open, Mike. That รีเทคดีก็เขาไม่มากันเนี่ยเลยกลายเป็นรีเทคกันไปพี่เทนเขาจะเล่นมุมติ๊กต็อกอีกแล้วไอ้สัตว์ decides against it. Flash in maybe from Zelsis, but he's got no flashes left. It's a fight on 3 fronts here. CT, you got Tree, and you got the T side of it, but there's so much going on now. TP away, Forsaken swings the site, and now here comes the crunch. Where's Tens gone is the big question. Forsaken เขาไม่รีบหรอกจริงๆจบไปเลยซาซี่จัดไปโอดินลากเรียบ Try and play this fight. Oh, he plays so well, and they have no idea about Tens. Now, สวยครับพี่เทนมันทรมานว่ะให้มันจบไปสวยครับพี่เทน Finish here, clinical from Tens. He's the chosen one for a reason, baby. The second coming of Tens. Beautiful stuff. มุมติ๊กต็อก Dominant second half performance here from Sentinels. รับสู่ลาวกับแมปลับเลยครับผมไอ้เหี้ยเอ้ยคนเชียร์ท้อเลยว่ะคนเล่นท้อหรือยังไม่รู้แต่คนเชียร์ท้อแล้วว่ะแมป3ครับสปลิตครับผมคนเชียร์ท้อจริงๆนะฝั่งบุกกับฝั่งมงไม่มีฝั่งกันคืออะไรเว้ยสปริตเซนโคตรแข็งมันก็แพ้แค่เจนจีอ่ะแต่โดยรวมมันก็ยังแข็งอยู่ผมไปเยี่ยมวันนั้นเดี๋ยวผมมาแพ้แค่เจนจี
แล้วตอนแข่งกับลาวเปเปอร์เล็กมันเก่งหรือลาวมันอ่อนลงวะกูไม่รู้เข้าฝักแล้วมั้งเอาเป็นว่ากูไม่รู้เหมือนกันนะกูไม่รู้กับอะไรกับไอทีมนี้เลยนะลาวไม่มีเซคันด์ไงที่ใครที่มันก็เดี๋ยวรอดูแมปนี้เลยละกันนะฮะแมปนี้มันเป็นแมปทีเด็ดของเซนติเนลเดี๋ยวขอปิดจอแป๊บนึงครับเปิดดิสคอร์ดก่อนที่ดูอยู่นี่คือดูมาทั้งทัวร์นาเมนต์แล้วก็ยังไม่รู้เลยว่าแม่งเอาไงกันแน่เนี่ยผู้ชนะได้ถูกกำหนดไว้แล้วมีข่าวไปตั้งไทยข่าวเกมหน่อย TDL อาจเริ่มช้ากว่ากำหนดอาจเลื่อนไปออกปลาย 2025 หรือ 2026 7K เรื่องไกลอะเนี่ยStar Citizen บันนี่การ์เด้นTale of the Child เกมที่ชอบลองชีวิตฮอบบิทข่าวมีข่าวน่าสนใจนี่น่าสนใจไหมโอวอต2ยกเลิกการพัฒนาเพราะอ่านออกอยู่โหมด PVE แล้วไอเกมแบบนั้นเนี่ยนะเอาพยายามดูอยู่มันเนิร์ฟตรงไหนวะเนี่ยเนิร์ฟตรงนี้ไอเกมเฮียนะมันตายอ๋อนี่ไงโอเคเดี๋ยวรอนั่นนะเขาเรียกว่าอะไรนะเดี๋ยวรอผมโพสต์โปรโมทนะครับผมเฮ้ยมีผู้หญิง2 คนนี่เหรอทีมผมอะใครว่าไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีซ้อมไหมซึ่งผมก็คิดว่าไม่น่ามีนะครับไม่น่ามีโอ้โหทีมนี้ VTuber เหรอครับมันเป็นมีเขาด้วยนะครับนี่พลังนี่คือเหมือนหลุดมาจากตัวละครเรื่อง Solo Leveling นะครับผมอันนี้มีแต่สาวกูดูแล้วไม่รู้เลยว่าโหดหรือเปล่าแต่รู้ว่าทีมนี้โหดไวเปอร์เดมอนอย่างเงี้ยใช่ไหมเดี๋ยวทีมผมรู้ว่าทีมนี้โหดแต่ทีมอื่นผมไม่รู้แล้วโหดหรือเปล่าแต่ทีมกูน่าจะโหดอยู่มั้งถ้าไม่นับกูเนี่ยกูก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เดี๋ยวดูก่อนนะก็เดี๋ยวรอน่าจะเป็น27 กับ 28ครับใช่ไหมเขามีบอกวันที่มาหรือยังยังไม่ได้บอกในนี้นะแต่น่าจะเป็น27 กับ 28หรือว่าก็28แล้วก็29นี่แหละทีมผู้หญิงก็โหดจริงหล่อครับทีมนี้แหละครับแต่ผู้หญิงเล่นVALORANTเยอะผู้หญิงเล่นเกมยิงเยอะถ้ายิงแพ้ผู้หญิงนี่ก็เขินดิวะไม่ได้เลยมึงไม่ได้เลยคือโดนผู้หญิงยิงเป็นขี้อะไรเงี้ยใจสลายอะไรเงี้ยไม่ได้เลยนะในวาโลเจอผู้หญิงแปลกๆเยอะอยู่นะ โอ้จริงบางคนแรงจริงนี้ There are spots where his team perfectly sets him up. It's a great strat, yada yada yada. But you expect him to get like 1, maybe 2, and then he runs around. จะเริ่มหัดวาโลต้องเริ่มจากอะไรก่อนครับอ๋อเป็นคำถามที่กูอยากรู้เหมือนกันครับแต่เวลาที่ผมอยากจะรู้คำถามนี้ผมก็ง่ายๆครับกูใช้ Google เป็นไหมโบ๊ะแค่นั้นเองครับผมก็จะถามตัวเองก่อนว่ากูหัดเล่นวาโลกูเริ่มยังไงก่อนดีวะแล้วผมก็ถามคำถามตัวเองต่อไปว่ากูใช้ Google เป็นนี่หว่าHe's winning so many duels that from the paper exam, it's just got to be flying. Yeah, I mean, it's all Tekken, yes, all Tekken right now because here is Tens in a high-speed moment, and this is a really cool set play from them right after they lost a round as well. Yeah, there's the flash, there's the recon, Tens TPs inside the smoke, sets up, dominates the first one because he's there so fast, and gets the second off the back of the recon. ต้องบอกเลยว่า Google YouTube เต็มมีเป็นล้านครับช่องสอน
but it was something I think that they pulled from the game where Gen G beat PaperX by doing a lot of plays like this where they turned up the tempo, and that was straight from the Pacific Finals. They've done their homework. I think a lot of PaperX utility on that attack as well really works once you get into the execution. So if you just deny them any of that initial space, you can basically disrupt them. And then when they go onto their own attack, it's pretty quick from then on out. Yeah, I mean every half that we've seen has คือ been คุณ close. ไม่ต้องอะไรมากครับ You just watched where ผมก็ไม่อยากจะผมก็ไม่ได้ว่าจะตอบกวนตีนนะแต่ถ้าเกิดผมตอบไปเนี่ยคือเกมอื่นมึงก็มาถามคำถามเดิมอะหรือไม่ว่าทุกสิ่งบนโลกใบนี้มึงก็จะมาถามคำถามเดิมว่าเริ่มแบบนี้คุณต้องทำอะไรต่อครับเริ่มแบบนั้นทำอะไรต่อครับทั้งที่คำตอบมันแบบเดียวกันหมดเลยเว้ยก็คือมึงก็ไป Google นะสิใช่ไหมครับไม่ว่ามึงอยากรู้อะไรบนโลกใบนี้มึงไป Google เอา Something's in the ground. That's what we've been โอ้ยนี่ของปีไหนเนี่ย right now. It is brutal. No, this is looking like a completely revitalized Sentinels, and honestly, obviously I think Gen G play a completely different game. นี่มันปีไหนนะแชท Second and tens like this, compare them to the series versus Gen G, and we might actually have a game in the final. I'm kind of already looking there though, because right now. PaperX are dead. It's a little bit of recency bias in my head because we've just ยุ seen คหลอก such เด็ก a เหรอ dominant half. But the problem is, อ๋อ even ยุค if หลอก we're เด็ก still ใช่ไหมครับ edging them out on the previous map, it does feel like Sen are going to another final. ปี It แรก does feel like อ๋อ Tens มาเตอร์ครั้งแรกที่ไอซ์แลนด์ new role is going to have an opportunity to grasp another trophy or at least fight for one. And what a position that we're in to have so many players that were there before and here now. He's back, baby. He's back. He's รอบนี้เขามา definitely แล้ว back. I think the reason you guys are kind of a bit down in the dumps about PaperX is because map 3 is split. It had to be split of all maps. This is where we all unanimously said that maybe they have close to 0 chance. I want full whimsy. I want it to come out. I want them to go back to the triple duelist. I want them to go crazy. I want them to play full PaperX. เฮ้ยมันแพ้พิสโตลาวมาไม่พักเลยนะ standardized version of the comp they brought out. I don't think they win. And I think the problem is too, the win condition in my head for PaperX was that they play fast and they get into good positions, which I think they have done generally across the 3 halves that we've watched. But then หลังๆนี่มันไม่ใช่ละ are better เด่น than เล่นเร็ว those เนี่ยเล่นเร็วแล้วไอ้สัตว์ a limp day from Tens and Zekken as you did with Gen G. Give me your. Now it's going to be the same thing coming out again from PaperX, and I really feel like this point is absolutely sure. Zekken cannot be the best player in the server. He just can't if they want any chance of winning. They have switched it up though. They have switched. It's the players. The comp is the same, but Monyet's going back onto the Raze, which Forsaken had taken off him. The Sky now goes onto Forsaken as well. Device switched it up onto the Viper. They have gone with different people on the composition, so it is another change. Which great patch. I think it's. I don't mind it necessarily. The problem is Forsaken in pretty much all their split games has been the win condition. Sure, he's still going to be aggressive on the Sky. Let's not be foolish. He's not going to sit passive. But a lot of it was down to the movement abilities he had. He was able to get super aggressive on Raze. His Yoru was basically him just TPing คือ into ตอนนี้ the ผมก็พูด corners. ตรงๆเลยว่า Tracking people. He can't ผมเริ่มอยากกลับไปเป็นหนึ่งเดียวกับความมืดแล้วไอ้สัตว์ Sentinels, they are one map away from another grand finals. It's time to hand it over to your casters, Pansy and Hypok, to see if they can bring it home. พอ 2-0 ปุ๊บกูเริ่มขี้เกียจแล้วอะไม่ได้ลุ้นเฮียอะไรเลยอะ Last time we saw them at those 3-0 จบๆไปได้ปะ events, it was the last dance. Now this could be their last chance. Map 3. And Mike, กูอยากไปเบียวหล่อต่อแล้วว่า That's the loss versus Gen G knocked the confidence of Sen enough. I mean, can PaperX reproduce what their Pacific partners in crime did versus Sentinels? ไม่มีภาพเลยกูไปเบียวต่อดีกว่าเสียเวลาชีวิตชิบหายตีหนึ่งรอดูตีหนึ่งคืนนี้ด้วยว่ามันจะมีแพ็คไอคอนโผล่มาเปล่าเพราะว่าล่าสุดมันไม่มีแพ็คไอคอนโผล่มาเลยผมก็เลยไม่สนใจมันเพราะว่าขอบคุณมากเลยคุณ PTP SIK นะครับสำหรับการส่งขายเพราะล่าสุดทีม2เนี่ยไอพวกเพลเยอร์มันไม่ค่อยน่าสนใจเลยอะตัวดีๆมีน้อยตัวที่ผมสนใจอะแต่คือตัวไอคอนมีดีๆเยอะอยู่เปเล่เปียโรอะไรเงี้ยtaking a wander. Put it all into the lap of Mind Freak. ใครนำเขาตอนนี้เป็นเซนติเนลนำอยู่2-0แมปนะครับผมเบสออฟไฟดังนั้นถ้าเกิดว่าได้อีกแมปนี้ก็ชนะไปเลยเชียร์เคแม่งบินมาโคตรเพอร์เฟกต์โดนคอสตายหาไปซะเอาแต่เทรดกันได้อยู่นะเอาสวยอยู่ชาวบอมหนีไอเซลซิดหางจุกตูดแล้วก็รอดูโรเทต
พี่จอนไม่ต้องกลัววันนี้เขาไม่ค่อยเอาเท่าไหร่แต่กี้ปืนเขาแรงหรอกแต่ถ้าปืนเท่ากันเนี่ยเขาทำอะไรไม่ได้หรอกครับแน่เห็นนะบอกแล้วว่าเขาไม่เอาเนี่ยหนีเลยเห็นนะโอ้ยมันเอาบอมมาให้นี่ไงมันเอาบอมมาให้มันเอาบอมมาให้มันไม่คิดจะไปวางคิดว่าน่าจะไม่ทันอยู่แล้ว So active across the map. Absolutely, a race. Sassy unfortunately caught on the way back out trying to retrieve the spike. The flood ทำ PP ไอคอนไว้ยังพี่พี่มันจะรีเซ็ตวันไหนครับมันจะรีเซ็ตได้ยังอ่ะเดี๋ยวไม่ได้ทำเลยอ่ะแต่อยากเปิดให้มันก่อนไปนะRight up in the faces of Sentinels. มันรีเซ็ตที่1มั้ยดูในเว็บแอปผมดูในมือถือแป๊บนึงดิ PP ไอคอนต้องทำก่อนวะถ้ามันจะไปผมอยากทำนะที่มันไม่มีเบส Could unlock a couple more rounds to get behind for themselves here. Maybe put that reminder of that Gen G matchup in Sentinels' minds. For now, though, we look at what's in front of us. A mistake for Mon yet. That's. You can see the pressures here, Mike. This is the difference. ขนาดคนพากยังเซ็ง Different occasion. He's not making that mistake, but here we are. คนพากยังเซ็งเลยอ่ะThe Paranoid's landed. Devi's got to be careful now. Potentially a gap closer there. Mindfreak could get caught off. Paper X though, doing well, stabilizing. Got to control what's on the side. Devi's got to be cautious. 6 HP, and that was the counter swing then coming in. Forsaken there, ready to pick up the reins. Zekken. Classic's good. I don't think it's all. Oh my god! I'll shut up. Almost got scared. Something's there. เอ้าโอเคชนะไงเนี่ยไม่รู้เหมือนกัน 2-0 regardless for Paper X. That's huge for them. That's huge for them, Mike. มาได้อยู่ Fumble at the start here. Luckily doesn't amount to anything. I guess slowed down. Did you get that one too? Yeah. Like I said, we'll touch base later. Yeah. I think the desk might even do a segment on it. Yeah. Get the subtitles. Yes, please. The lip reading challenge with Alex. Dangerous game. Now. อยากรู้ยี่ว่าจะพูดอะไรกันพูดอะไรเขาซับไตเติ้ลหน่อยแต่เมื่อกี้มันเหมือนอ่านปากออกอยู่ Rifles here, countered play down towards ramp. They want to take back that pressure. Monyet with a fantastic pickup. Divine doubles down. Paper X starting to ignite here. They've got themselves into a 4v2. Zelsis and John QT have nowhere to go as well. Look at the flank position coming out from Mindfreak. อาเกสีได้ผลเหรอแชทอันเกสีได้ผลเหรอแชท Left to try and recover this. Forsaken's low as well. Chance to play back in here now on 1v2. แน่ยังอีก And he's not seen Mindfreak. So he'll start thinking, where the hell's this guy at? He's read it so well. Zelsis, are you serious? After all that work, is this how it happens? มันมีอันตีด้วยนะ He's got time to play with. 19 bullets left though. Pit in the back pocket. Something on the run. A chance here to get the spike down cleanly because something's not moving too quickly just yet. เดินมาแจกทีละตัวได้ไงกว่ามันมีอันตีด้วยนะ Spread awkward, but something's diving in. Very good coverage. Look at his positioning. Surely does Zelsis consider this? He does. Nothing can stop him. You would have said every day of the week Paper X would have that round until Zelsis had a word. Flips the script on Paper X. เฮ้ยมันจะหมดเขต A Red Bull clutch here. And what felt disastrous for Sentinels to start things off. Again, even here, Paper X do everything right to kick this round off. ผมต้องทำจอนี้ก่อนนะ Again, the protocols just slip through their fingers a little bit. Forsaken, isolated as the second layer of that setup on ramp. And a perfect read on the flank. Even baits him in, a little spray into the wall to pull Mindfreak closer. There. ไม่เป็นไร That was, I guess, the bonus if you wanted to look at it that way as well. So, that's a bigger issue though. Sassy finding something early on. ตัวมันเยอะกว่าถึงแม้ว่ามันจะเป็นโบนัสลงโบนัสลาวมันก็เหมือนกับแบบโอกาสมันมีแต่มันเลือกที่จะไม่คว้าไว้เหมือนกันไงมันก็ควรชนะนะเอาจริงอะลาวตะกี้ผมบอกเลยว่าถึงแม้ว่ามันจะไม่เป็นไรมันโบนัสมันตัดได้4 กระบอกหรืออะไรเงี้ย
แต่คือราวที่ควรชนะมันก็ควรชนะ Forsaken's got a fair fight and he wins it. Tens goes down with 45 เพราะมันแค่นิดเดียวแล้วก็ได้1ราวแล้วไง isolates him again. He's all alone and he's surrounded. There's no safety. สมมติว่ามันแพ้1ราวแล้วมันที่ราวตะกี้จะทำไงใช่ไหมครับเข้าใจแหละมันเหมือนฟุตบอลที่แบบว่ามันจะมาตกม้าตายอ่ะมันเป็นฟุตบอลอ่ะใช่ไหมมันเหมือนเป็นฟุตบอลที่ตกม้าตายอ่ะ Gorgeous. Wow, the upgrades Gorgeous. He's expecting the flank. He's looking for John QT now. John QT's already created so much pressure previously. Has to re-clear this space. Time to do it, yes, but แล้วทีนี้จะเอาไง set up in a very, very comfortable position. Spy camp should be indicative now of John QT's reposition. Zelsis reposition the one to seal แล้วก็ไปดับเบิลพีค tie things up to a หน้าเม่ง Game's starting to warm up here. The problem is PaperX and then money. Not great and losing out that. แป๊บนึงนะผมต้อง Something is that's going to sting a little bit there. Still made close. ผมต้องเปิดกับจอนี้ก่อนแป๊บนึงพอดีว่าผมต้องใช้อีกจอหนึ่งผมต้องใช้อีกจอหนึ่งโอ้ยนี่วิเยอะขนาดโค้ดยังไม่พูดอะไรเลยอ่ะผมต้องใช้อีกจอหนึ่งทำ NBC นะรอแป๊บนึงฮะ Seekers available for Sentinels, but แต่ดูได้แหละดูได้เหมือนกันดูได้เหมือน one กัน off the neural theft. Zekken decent progress already. The other side, Seekers for Forsaken. Now, we're going to read this. ขนาดคนไม่พูดอะไรนี่ผมว่าน่าจะเรียบร้อยแล้วว่ะแชท Clearing all this space once again. Sassy actually finds it with the Trailblazers. Something with a response onto Tens though. Okay. Can he get out of this? มอบแล้วอ่ะ Oh my god, Sassy wants him so dead! Finally catching him in the heels. ตูดความบาดแผลที่กลางหลัง Looking at the site though, there's still a player to clear. That's going to be Divide. There. Is he going to be able to find much impact here? Zekken already going to take. Oh. Did he spot something? I definitely spotted something. I think it was just a spam in. Regardless, Divide will fall. Mindfreak responds once again. Okay, Zekken maybe overdoing it a little there. Maybe unnecessary to take that fight on CT. HP is going to be tricky for PaperX though. Spotting one on the site, but that plays in John QT. Does Forsaken get a chance at this? He does. He knows that Sassy is on the site, down by Pillar. What can Forsaken do? Toying with time. You can see the readjust from Sassy. Forsaken has no idea. Sassy again. More impact from the man. Good work there. But PaperX considering. คืออันนี้ต้องเข้าใจด้วยว่ามันไม่รู้เลยเว้ย Early response found here from Sentinels. I was curious of actually where that kill came through. I mean, Monya just caught up. Something trying to backstab this play up. ซาซี่เอาให้ Sentinels no fear to chase that kill down though. Don't let any threat develop in these rounds. Bladestorm online now for something. One away from the showstopper for Monya. Maybe an exploration outside A. I mean, how much do PaperX invest to really dislodge John QT from this position? He's commanding so much of PaperX. ทำเสร็จละ See the adjustment already. ไวมาก Forsaken as well. Looking towards middle. ทำเสร็จก่อนรีเซ็ตละ John QT is such a nuisance player to deal with. ไม่มีละ And the 3 stack in middle. Gonna be working its way up again. Displacing Forsaken. Has to respect it. Doesn't want to be taking isolated fights. NBC ผมทำเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยไปเปิด Pushing up Zekken into the corner here. Slow burn here for Sentinels in round 6. PaperX now looking to explore the map. Paranoia through B main, orb retrieve. Easy! The ropes here, Divide gets both of them. Yeah, and that's the spike. Left loose, Tens with a quick collection. And ช่องแชทแม่งพิมพ์กันแล้ว easy. What he wants to do, Monya! Catching off Zelsis as they try to make progress towards B. The spike is back in hand though. Tens yet to really make his mark in this map. เอาจริงมันก็เล่นกันไม่ได้ดีทั้งทีมหรอกไม่ได้โทษไอมอนหรอก The map is treacherous. PaperX have good control across it. Yeah, beautiful from Mindfreak. Tens now. 1v5. First found. No damage. Forsaken indeed low. โลจะจับ Gonna drop down. Trying to toy with it. It's come back. พี่เทสกับ YouTube ของเขามาแล้วตาย A second earlier, he'd have had a fight on that. Yeah, only 10 seconds left. พี่เทสกับช็อต YouTube ของเขา 3 survive for PaperX. There'll be 3 ultimates on their backs as well.
มันไม่ศึกษาค้นคว้ามานี่หว่าจังหวะนี้ว่ามึงแสดงว่ามันไม่ได้ดูแมปนี้ที่มันเล่นกับเจนจีว่าเจนจีมันกระโดดลงมา2คนแบบพร้อมกันเลยนะครับ So those ultimates we were talking about previously, Showstopper, Blade Storm, and the Pit in hand now for PaperX. Sentinels have a couple. The TP and the Neural Theft not as impactful, but the Showstopper in the hands of Zekken. มาไม่แปลกหรอกอย่าไปนั่นคือผมจะบอกว่าคือมันก็เหมือนฟุตบอลนะครับคืออย่าไปซีเรียสว่ามีคนด่าหรืออะไรไม่ด่าคือมันก็เป็นมันด่าได้ครับสำหรับผมคิดว่ามันด่าได้ครับแต่อยู่ในขอบเขตนะแต่ผมบอกเลยว่ามันด่าได้มันไม่ต่างอะไรกับการที่เราดูฟุตบอลแล้วฟอร์มมันห่วยแล้วเราก็ด่านะครับทำไมอันนั้นเราด่าได้ถูกไหมทำไมอันนี้เราจะด่าไม่ได้แต่ยุ่งอยู่ในขอบเขตนะเพราะเป็นผมยังเซ็งเลยพูดตรงๆผมนั่งดูอยู่ผมยังเซ็งเลยเอางี้ดีกว่าผมดูผมเชียร์นะทำไมเขาถึงเซ็งทำไมเขาถึงด่าเพราะเขาเชียร์ไงไอ้สัตว์ก็เลยว่าเพราะเขาเชียร์เพราะเขาเอาใจช่วยเขาอยากให้มันดีไงแต่ก็ต้องอย่าเยอะอย่าเกินไปขอแค่นี้พอผมนั่งดูผมยังเซ็งเลยเพราะอะไรผมเชียร์ไงมันก็เลยเซ็ง I hate that he's reintroducing this weapon. Yeah, no, it's back. It's back. คือบางทีแหมไอ้เหี้ยเขาก็เล่นกันแบบไม่เห็นใจคนเชียร์เลยนะบางจังหวะไอ้สัตว์ Look at what he did on Lotus. It's so good. Problem here because it's too isolated. เขาคาดหวังSide of PaperX. On yet respecting this now. Okay. ไอ้เหี้ยนี่อีกแล้ว Not having the chance to close in on this yet.Long rotation ไปแล้วว่ะบินมาแล้วว่ะโอ้ยมันยิงมั่วมันยิงใกล้มันยิงโอ้โหนี่ไอ้เหี้ยมอนกะว่ายิงสวนแล้วว้าวคู่เขาเรียกว่ากระเด้าคู่จังหวะนี้ By a little further pressure onto Zekken, but Mind Freak getting curious. Oh, Mind Freak, this is so dangerous. Against this สวยว่ะโอ้นิดเดียวว่ะ Mind Freak โอ้โหนิดเดียวมันไม่ออกไปหน่อยมันไม่ไปดูใกล้นิดเดียวว่ะเอ้าไอ้เหี้ยมันอยู่ใกล้แค่นั้นเองมันไม่ออกไปพีกนิดเดียวมันก็พีกได้เห็นหมดแล้วว่าชัวร์ไม่ชัวร์โอ้ยสวยจัดนิดเดียวแต่ว่าออกไปจังหวะนั้นสวยมากทามมิ่งกำลังควักเหี้ยอะไรอยู่ไม่รู้อะไวเปอร์ตะกี้แต่อีกนิดเดียวมันก็เห็นไอ้เทนแล้ว Paranoia gets sent through. PaperX wise to it. The awareness that maybe there's going to be a little pop through into heaven. And outside of that though, Mind Freak almost catching 2 players with utility in hand. It's not a deep enough clearance onto 10s, but PaperX find their 4th nonetheless. มันกำลังจะพีคแล้วจะเหมือนเพื่อนเรียกแฟดแต่ทำดีแล้วแบบแผนมาแล้วนี่ไงต้องการแบบแผนจัดให้ดูเป็นเม็ดนึงคืออันตีมิดไปก่อนวีแล้วไมฟิกนี่คือโอ้ถอยโอ้เขายังไม่รู้ว่ามันไม่อยู่ไอ้เหี้ยสวยไอ้ Oh my God he lived ไม่ตายได้ยังไงหนียาวๆเลยเพื่อนสวยมากอุ้ยไม่ตายได้ไงไม่รู้โอ้สวยมากเนี่ยความสามารถตัวเองล้วนๆเน้นเล่นช็อตมหัศจรรย์และไอ้เหี้ยนั่นเขาไปวัดกันยังไงวะนะอ๋อข้างบนข้างล่าง No, the pop flash turned not well enough by Zekken, but he gets a second What? to that. Forsaken went for Zelsis. ตัวหลังอยู่เหรอ Zekken healed back up. ไอ้ Zekken เย้ย Absolutely ripping ไอ้หนังแตก Has he got any more? Yes. ว้าว Made off Mike. The rechallenge here from some. พรุ่งนี้มึงเล่นได้แบบนี้นะไอ้สัตว์ถ้ามึงเข้าชิงเลยถ้าพรุ่งนี้ไม่เล่นได้แบบนี้นะกูจะด่าแม่งให้เหี้ย Zekken doesn't get it, but Sassy the one to ถ้ามึงเข้ารอบไปแล้วพรุ่งนี้มึงไม่เล่นให้ได้แบบนี้นะกูจะด่าให้ยับเลยเหี้ยวันนี้มันเอาเหี้ยเลย แต่ถ้ามันเข้าไปผมก็จะเชียร์มันนะทีนี้ I mean, there's a couple of really weird scenarios.
created across here, but I mean, Forsaken comes out solo. Something again after Mind Freak, yeah. Weird spacing on that though. And where PaperX find their success is in these very, very well coordinated floods where they can overwhelm one person when the spike's being planted. 2 judges. Oh no, yep. Good. ทีนี้คือเจออีดำควรยิง I mentioned Sliggy and now there's more. ควรยิงอีดำก่อนนะ เจออีดำกับงูต้องตีอีดำก่อนเฮ้ยยิงไงวะนะไม่รู้เหมือนกัน Divide couldn't find him, PaperX. Divide walks right up onto the wall here to find this. I don't know what you read from that as well. The fact it's 10. น่าจะอ่านจังหวะแล้วยิงทะลุมา Again, look at Monyet's positioning on the other side of the map. พิษแบบ They've given up middle, so they've known what space they've given up. They've taken this fight. จัดจาดีนะจัดจาดีนะไป1 ที3ได้เยอะสวยแลมปิดจัดจาดีนะมันมาทางนี้เว้ยจัดมาแล้วมาเลยอุ้ย That was filthy. Yeah, okay. ดูมันยิง Oh my God He's on fire It's now a 2v3. โอ้โหต้องยิงมันจากข้างหลังครับ Great bit of timing to recheck on that. จะยิงไอ้ยี่นี่ให้ตายต้องยิงมันจากข้างหลังห้ามวัดเด็ดขาดเยี่ย 30 seconds, Mind Freak behind you? Surely not. Right? Surely not. He's being given no play. He's being given no opportunities. มันคมเกินคมจริง There it is. Mind Freak on the catch. But that investment, that adjustment, Mike. ได้อยู่ That was wild. เยี่ยถ้าเจอแบบนี้คือเรา everything he needed. เป็นเราเจอเราก็แยงไปเลยนะแต่เป็นเล็กมันก็ยังสู้อยู่ทั้งนั้นเอเซคเคนมันก็แบบบางใครขนาดนี้แล้วก็ต้องเชียร์เขาหน่อยครับถ้าเป็นเราเจอเรากลัวมันแล้วสมมุติว่าเราเล่นแรงอย่างเงี้ยใช่ไหมมึงเอาหน่อย Nobody else from Sentinels really able to provide much support. It's actually Sentinels to blow both timeouts here in the first half. It's a little scary to me that it leaves you very open, right? There's a chance it could really get dangerous, but Sen has so many ults to work with, financially in a little bit of a tricky spot, but interesting to see what they go for. It looks like they're having a discussion as well, coaching-wise, as to what the plan is moving forward. But PaperX clawing this game back in. They're not done yet. Map 2 was a little more one-sided than I'm sure they would have wanted, but it is what it is. But here they are keeping within touching distance. Sen unable to set tempo or pace or draw too much away. It could be potentially on for another 6-6. It doesn't seem impossible. Sentinels this year sitting at about 70% defensive win rate. So I guess the approach maybe here is to play towards damage control and really look to stretch their legs on the second half of this. And it's where we've credited time and time again the protocols, the retake success. It's where their strength lies here, but PaperX a 1-round lead as we enter round 10. This is scaring me because I'm seeing 3 players here from PaperX. I'm seeing the entirety of Sentinels here. Ults galore. This could be bloody. Buying what they can, missing a couple of pieces, but have those. That was something. Plays in Forsaken, and he's got so many times. ได้ว้าว Well positioned, ready, willing, and able. มา Read into this perfectly here. And just to say, maybe Sentinels are playing towards damage control here in the first half. You're really preying on the 6-6 here. PaperX give themselves advantage. Leaning potentially towards the talked about the other tie halves. มีตบเหมือนกันว่ะโคตร out of a timeout maybe. If what's discussed wasn't executed correctly here. ตบพนักของไอ้เก้าอี้เนี่ยเจ็บแล้วน่ะ I mean, it's the stars aligning for PaperX. 3 in the right place at the right time. อันตีมันมาไวโคตรไอ้เหี้ยเนี่ย Any of those ults though, so able to depend มัน on มา those ถึง if 3 ตา they get the opportunity here. Again, you're looking at Monyet. His Judge, I don't think got revealed in this position, so they didn't quite get the grip on this. So there's still a surprise here. Going to be a nuisance. Actually gives up a little bit of space towards main. สุดท้ายยังไงก็แมปกันน่ะมันต้องกันให้ได้มากกว่านี้
Here we go. สวย First มอน potential Monyet. That surprised that they didn't know. โอ้ Second tries to do some serious แต่ดี damage เนี่ย with the เทรดได้ไอ้เหี้ยมันพยายามจะกระโดดเข้ามาประชิดกันแล้วนะเมื่อกี้ไอ้มอน Where is Tens? Where have they gone? นี่ไงล่ะโอ้โหมัน Now dividing มันยิงอยู่นานหรือยังอะ and they know that Why? last player alive is John QT. Turn around, look to your back. เฮ้ยนับเจ็ด Where ป่ะ is this man lurking? And Forsaken's got the read right. He's waiting for it, but he doesn't get to keep his พลาด life. เลย And now another challenger though. Something steps up. โอ้ Scary. ยเสียวเลยว่ะ He faces his กล้า fears เว้ย and comes out on top. Paper X tipping the scales this time. Last round before the Chance here for Sentinels. Purge is still available. Only the showstopper. อุ้ยตึงมากเลยอะไม่มีแท็กเทิร์กกันแล้วตอนนี้จบราวคือแบบไม่มี Feeling Chun like Chun they're up. behind Paper X once again. A breath of fresh air in what's been จากทีมที่เล่นแบบยิ้ม rough to watch so far since Lotus. It's been a อ๋อยังมีอยู่ Lifetime ago. แต่คือจากทีมที่แบบเล่นไปยิ้มไปตอนนี้รอยยิ้มไม่มีแล้วในรอยยิ้มมันบอกว่ากูโดนด่ากูชาแล้ว Ults on both sides. This round, critical. Early investment is from Divide towards middle, locking off one of, well, Sentinel's favorite avenues of approach this series so far. Up middle, 3 players, and he's just going to post up Monyet in there. I'm curious what Sentinels learned the last time about this setup. Was Monyet obviously tucked inside as well, still with that judge. Still looking to be a nuisance. แล้วมีไซเฟอร์ซะด้วยแล้วเดี๋ยวต้องไปบุกเขาแม่งเอ้ยต้องเอานะเอาเถอะ Yeah, แปด but สี่ we'll ไหม know 2 members of Sentinels at least over on this side of the map. Seekers แปดสี่แล้วชนะ invested behind this as วิ well. พกให้ได้ Something's on the run. ลุ้นไปต่อ It wasn't all 3. That's enough to pull a rotation here. They want to try and back up. I mean, Tens has a TP as well, so you don't really want to see Paper X over-rotate here. There is a bit of a gap with only Forsaken shouldering from screens. เกือบได้ Zelsis is really trying วิ to sell this though. And it's เย้ย denial as well. The pit will cut off sightlines, but Paper X are reading this to perfection. Monyet is sitting close. He's on the way. เออ Keep your eyes towards มาแล้ว Forsaken. He has to do ไป something หลอก big นะครับ here. And the แต่คือ timing รู้ might be แล้ว right. มอนเย็นก็อยู่ใกล้โอ้ยก็ได้ Bring down one, and now there's problems. เฮ้ย It's on the side, gonna spot it. โอ้มาดิมอนเย็นบอกคัมอน There's Paper X heating up here with 15 seconds. Zelsis มอนเย็น has บอก to บิน just มาเหรอ the music เกือบโอเค 8-4, Mike. What a turnaround of form. Feels like this last round, the Sentinels มันหลอกช้าไปนิดนึง confidence to really execute ahead of this. Like I said, it was a previous example. มันบินมาแล้วก็ copy. มึงบินเหรอ And there was a เอา window ให้ opportunity, Lauren. สวย Didn't have solid confirmation behind it. And an 8-4 ชอบใจ halfway ไอ้ for สัตว์ Paper X on บอกเดี๋ยวเกมหน้า split. กูมีสิทธิ์โยน I can't believe Lao what na. we're seeing. This series is looking so good. This half looking exceptional. 8 ต่อ for 4 3Q now with Oli. ถ้าปืนพก2 รอบ ถ้าได้ปืนพกก็ Hello to 14 ก็โอ everyone เค following us around the world. We are here on Madrid enjoying every single match, and we hope you're enjoying the matches as much as this incredible Madrid crowd is doing. Let me show you how they're cheering. ทำไมมันขึ้นผิด Amigos, gente de Madrid. ไม่เป็นไรเรารู้อยู่แล้วมันเป็นแบบไหน Al mundo entero cómo se anima ทำไมมันขึ้น solo aquí Sentinel en 8 España. นี่ครับ A ver, quiero un poquito de ruido por Sentinels. ¿Quién anima Sentinels? Vale. Y a ver, los demás necesitan apoyo ahora. Quiero ruido por Paper X. Sin lugar a dudas, tenemos un público increíble, inigualable, como en Madrid, como en España, ninguno. Y ahora quiero que todo el mundo empiece a calentar las manos. ¡Calentad las manos! Os quiero preparar para una ola. Vais a empezar como siempre desde la izquierda. Preparaos. มึงจะให้อะไรกูฟังไม่ออกนะ Uno, arriba. เวฟเล่นเวฟไฮแมนเล่นเวฟ Vamos. Que siga esa ola, que siga esa ola, que siga esa ola. Que vuelva. Arriba de nuevo. Que vuelva. Os quiero activos y calientes porque esto es un auténtico partidazo. Y por último, estos chicos que están aquí se merecen el cariño de España. Así que preparar todos los demás manos. Vamos a aplaudir todos juntos, poco a poco. เฮ้ยใครทำอะไรมึงก็ทำเนาะ Amigos,
Nos vamos. Here we go. We leave you with the caster. อุ้ยคนดูเยอะจัด Oh, you love Truly, it. What truly a a national treasure. Honestly, if you've not heard of that man before, check out the Spanish streams, check out EMEA, because he is a godsend. Gets the people going, but so does this match. Let's dive back in. 8. พี่เทนแบบนี้เขาก็ไม่เอานะ52เหรอ Music still going on. พี่จอน That turns up pretty soon. There we go. ไอ้มอนไอ้เฮีย Tense now, guys. Let's, you know. เป็นดูเอลลิสแม่งยิงโหลได้ไงเนี่ย Because PaperX are in the lead, and every single half so far has been as close as it could be. This is the first time they have a full advantage. มึงเป็นดูเอลลิสมึงให้คนอื่นแบกไม่ได้ Said Sen do excel on this half. Will this be enough? PaperX ไม่มี looking อะไรปลายลูกแก้วฟรี to replicate Gen G's success, as said earlier. Could that have been enough of a confidence knock to Sentinels? John QT should spot out this info early enough here. I mean, poised for a retake setup here. Trip removed though, so no kill on the way in for John. อย่าไปลังเลมากว่างก็วางแค่นั้นPlant will be uncontested, will be a full วางก็วางไปเลยดูเอลิสวางไป Mind Freak just gonna try and keep himself เยอะว่ะ now. เก็บเว้น Flood begins. โอ้ยเจ็บ Sentinel steps on the สวย site. Monyet the first to find. ระเบิดไปตัดกำลัง Incredibly well. Divide and สวยสวยไอ้หน้าหีเกือบตาย Tense has fallen. This is looking like a strong เม็ดเดียว here. Sassy is only 8 HP. Looking like 9 is inevitable. สวยงามได้ปืนพกอย่าโยนอย่าโยนเชียร์เปเปอร์เล็กต้องมีแบบอย่าโยนอย่าโยนอย่าโยน Take us the distance. Come on. And a punch to the gut of Sentinels. ต่อไปก็ขึ้น Once again สองหลักได้ลุ้นหนักกว่าฟูเรา Can they dig deep? Not going to see the round 2 force. No. This time around, obviously, เพราะมันชอบโยน favouring that on the attack when they do find the plant, but here, want to play towards this first buy round. Look at the stack. PaperX continue along this เชียร์รอบนี้ trajectory. They're มี moving 3 to ตั a ว lot of players. Yeah, it looks like PaperX want to go head first into this. วิใจเย็นวิสวยเอ้ย Paint shell could be วิ nice. แฟลต The flash is there. แต่ว่าแม่ but ระเบิด it's ลึกไปนิดนึง stalled. แต่ว่า It's stalled out well enough that they feel that ไอ้ it's เงี้ย something รู้แล้วมัน that อยู่ they เยอะ are ถอย for sake. ไอ้เฮียเล่นให้เหมือน Waved. They've decided shift เล่นให้เหมือน away ชาวบ้าน from ชาวเมืองเขาหน่อย reset this stack. แล้วหลอกล่อว่าจะโรเทตได้สวยมากๆเลย ขึ้นไปเฮเว่นโอ้โหเอาไว้เอาไว้งงไอ้สัตว์งงเฮ้ยมันเอาเพเราเชี่ยมันหลอกแล้วมันลิงเลยโอ้โหแล้ววางได้ก็วางเฉียบจังหวะนี้เฉียบเอ้าแล้วมึงเอาบอมไปไหนของมึงมาได้มอนไอ้เหี้ยวะมอนเอ้ยลูกแก้วห่วงลูกแก้วอีกนายหีจริงไม่งั้นป่านนี้ไปครึ่งทางก็ได้ไอ้สัตว์ I mean, with this scoreline really even, just two kills, and you're happy coming away from this. สแต็กมาละสแต็กมาละ Slow this early รอ momentum. เย็ดมัน Here we go. มันเปิดหลังเลยแบบนี้3 สแต็ก This is clean. This is good. โอ้โหมอนบอกว่ามันมีปืนพกเวงเพื่อนมันมีปืนพกเพื่อนเวง It's a showstopper for him. He's off now. He's absolutely on it. Wing Perfect. him. There it is, Monyet. Will be happy with เอาดาบ that สเปรย์ไปกิน PaperX. อะไรอย่างงี้ Tick in the box, okay. double digits made. So this might have been the Nah. last dance to last chance, but maybe they open up an avenue here. This could be their way back into the series. Buy round comes in. มันจะเอาอัน Obviously, ติ the พี่ advantage leans กู towards รู้ว่ามันจะเอาอัน Sentinels ติมันเก็บลูกแก้วมันจะเอาปืนมั้งไอสัตว์แต่กูหมายถึงว่ามันก็ยืนกันตั้ง5 คนไอเฮียบอมอยู่ที่มึง here. The red flag here เว้ยกูไม่โง่ไอสัตว์ for Sentinels to have to try and overcome. Well, not PaperX can. แต่คือบอมอยู่ที่มันนี่ And I'm worried if they try and contest it. Monyet's going to satchel in. He's off. He's found วางมาได้อันตินี่มันเอาทั้งคู่ It โอ้โห looked like Tens was dead as well, but he lived. เอาสุดเลยโอเค I mean, here's the chosen one, the boy who lived with 10. But how much can one man do with that sort of HP? There is no heals. แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไม่ว่าจะยังไงเราก็ดูที่ผลงานนะสุดท้ายแล้วเรานั้นเราก็ชนะและไอบอลมันก็ยิงได้แล้วมันก็ได้อันติแต่ระบบก็ให้ไอบอลถูกนะเอาจริง And Zekken is there.
อ้าวแต่รอบนี้คือรอบนี้ไม่เป็นไรคือแต่สุดท้ายแล้วมันก็วัดกันที่ผลนะใช่ไหมล่ะตะกี้สุดท้ายก็กันได้และคือเอมอนก็ฆ่าได้เยอะและก็คือไม่ตายงูในอีคู่ลาวก็ผมให้มันถูกนะใช่ไหมแต่รอบนี้ก็ตามทรงนะครับรอบนี้ก็ตามทรงเลย PaperX not looking like they want to slow down at all here in the second half. 10-5 now. เฮ้ยอะไรเนี่ยหายกันใหญ่ Rifles in hand across the board. จานติไม่โดน PaperX switches things up now. Going to test John QT. อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งละคนละเรื่องกันละคนละเรื่องกันละ They got rounds to test with. Yeah. Can't let it get too far. Oh, John yeah, QT, I've got to say, I've enjoyed his work specifically on this map. Backbone of holding this site. ได้เวลาละ For now, going to find two early. Something and Forsaken both go down right off the rip. So they need someone to over-deliver here. They need a bailout. They will. Freak, be it Monyet, be it Divide, it doesn't really matter, but they need someone. And look at the เข้านี่บอกเลยว่าสลายแน่ Yeah, absolutely. See now, Divide removing this trip. That's an indicator for Monyet in future rounds. He's got a couple of high trips to try and overcome. Does he get played, Mike? ดักฆ่าพี่เทนเอาโอ้ยเฮียแม่งนิดเดียวเองนะจากข้างล่างวะ He had an angle on that. Yeah. โอ้โหเป็นมุมเฮียมากเลยอะ And all the rotations are coming to this site. ต้องไม่วางไม่เฮียนะเดินฆ่าก่อนให้ได้สักตัว2ตัว They don't know this, obviously. สวยมากมัน Monyet. พอน่าจะคิดเรื่องวางได้แล้วตอนนี้เหลือ30 วินาที Something out of this round. วาย And he's drawn the attention from CT. He's trying to ดึงความสนใจจาก CT มา trying to help out. And he's got the ไอ้เย้ยดีวายโดนรู้ตัวแล้วสวยแล้วมอนเย็ดวูดิงโอ้เอสว้าวมึงไม่สนเลยมึงไม่สนเลยว่าอีกฝั่งนึงจะรู้ตัวรู้ไม่รู้แม่งวิ่งเข้าไปในหมอกเลยไปยิงเลยโอ้โห มันไม่กลัวเลยครับตานี้พีคพอมอนเลยครับไม่กลัวครับโอ้โห throws himself in the line of fire and relishes the moment. Central's held on 5. เอฟไป2 รอบแล้วมั้งเอฟไป2 รอบแล้วสำหรับทัวร์นาเมนต์นี้ Will it repeat once again? 2 รอบแล้ว Sentinels gaps in his purchase. สวย Zekin does have the showstopper, but only a pistol here. Early exploration outside B main, but already 10's rotating off. You've got to see that. Sassy catches a ton of damage. I was about to say, I want to see almost a very composed Monyet after that round. Because it's very easy to overheat. You just get that ace, you're feeling pumped up. Just run. ที่อยู่ข้างมันเสมอเฮ้ยไม่นะคือผมจะบอกว่าผมไม่อคติไม่อะไรเลยนะกับไอ้บอลเนี่ยผมบอกตามตรงผมพูดตามทรงเลยครับผมพูดตามทรงเลยครับผมไม่อคติผมไม่เข้าข้างผมไม่อะไรเลยมันก็กรณีเดียวกันกับไอ้นั่นน่ะกับไอ้เดกอาเฮียแล้วบางคนยังมาพูดจริงจังอยู่เลยพูดตรงๆเลยมึงลืมมันไปได้แล้วครับไอ้จริงอ่ะมันเหมือนกับไอ้เดกอามึงลืมมันไปได้แล้วไอ้เฮียมันมาคุยกันตอนนี้มันเดือดที่มันตอนนี้มันไม่มีประโยชน์อะไรเลยเว้ยลืมมันไปได้ละไอ้จริงอ่ะวิใจเย็นโอ้มอนเอาให้อีกแล้วสวยงาม Another 3K คือบางคนไม่ก็ไม่มูฟออนสักที Omnipresent can't escape มันต้องเลิกมูฟออนแล้วก็เลิกต้องมูฟออนแล้วก็เลิกเปรียบเทียบแล้วเว้ยแต่มอนออนไฟจะจัดในรอบนี้ one of the most explosive players, one of the most loved players. He's turning up when they needed him most. The guy that also says, I don't really want to play Raze. And he's doing this. I don't really want to do it, but if I have to. He's outdoing Zekin on split. He's on 23-9. Game on. It's looking like we got a series. นี่ใส่มันกวนตีนทีมไทยหลายรอบแล้วมันกวนตีนพี่ไม่รู้ครับแล้วก็ไม่สนเลยครับแค่นั้นเองครับไม่รู้เลยครับแล้วก็ไม่สนเลยครับเพราะผมจะไปสนเรื่องที่ผมไม่รู้ไปทำเหี้ยอะไรครับถึงยังมารู้ทีหลังก็ไม่เกี่ยวกันอยู่ดีครับและอย่างคนเรามันเปลี่ยนกันได้ครับหรือมึงอยากจะให้คนอื่นเขาจดจำพฤติกรรมของมึงไปตลอดชีวิตล่ะเพราะในเมื่อคนเรามันเปลี่ยนกันได้ครับ
Spike's out though. They're out B main. There's a bit of a gap here. Something. If he can do any damage, find a kill maybe. อ้าวแปลกๆแล้วซัมติงจังหวะนี้ It's all on John QT ไอจอนคิวทีมันไม่เคยจะมาจะมาคัดเคิร์ดกับเขาหรอกสวยงาม Wild scenes here, Lauren. สวยงามสวยงาม And history repeats itself. Well, recent history at least. What a confidence booster to take Split away in this. ได้มา1แล้วเดี๋ยวขอเสมอมา front-loaded veto. ทีนี้ชนะไอ้เหี้ย To turn it here. Wow. Unbelievable scenes. This is going to be a finals to remember. Do not miss how this ends because we are going the distance. สวยงามสวยงามเอ้าเลสสปิดนี่คือสรุปแล้วสปิดนี่คือไม่ได้ว่าเป็นก๊อตแล้วอะคือแพ้2 รอบติดอะนะในสปลิตใช่ไหมครับต่อไปซันเซ็ตโอ้ซันเซ็ตนี่ผมว่ามันแน่เพราะแม่งเก่งทั้งคู่ใช่ไหมครับ Trade in that old thing and get a new iPhone 15 Pro กับ with ซัน tons เซ็ต of storage, so you can take all the pics. So many selfies. แต่มอนเครื่องติดแล้วผัดกันติดกับเซคันด์ That means panoramic. And as many มัน portraits เล่น of แต่ me คอม as เดิม your โดน heart แก้ละ desires. โดนตบไปทีนึงแผลเปิดเหมือนแบบว่าจุดอ่อนมันออกมาละ any condition and get iPhone 15 Pro and iPad and Apple Watch SE all on us, only on Verizon. นะฮะก็เดี๋ยวเป็นเล็กนี่ดันเก่งทั้งคู่นะดันเก่งทั้งคู่แต่ถ้าเกิดว่ารอบนี้แพ้มันก็จบกับตรงนี้อยู่ดีมันเหนื่อยหน่อยอ่ะเพราะว่ามันต้องชนะ3แมปรวดเลยอ่ะเหนื่อยหน่อยชนะ3แมปรวดก็ต้องเชียร์กันต่อไปแค่นั้นนะครับพี่เคยย้อนดูน้องจริงเล่นไหมพี่ไม่จำเป็นต้องย้อนครับเพราะว่าผมอยู่ทันครับตอนจริงเล่นครับผมอยู่ทันครับขอให้เซคันด์มันเมื่อยยิงไม่ออกขอให้ตะคิวมันแดกมือไอ้สัตว์ขอให้มันหมดอ่ะมันแบบรอคูลดาวน์อ่ะอันตีมันอ่ะได้เอสเลยตะกี้หล่อเลยนะนั่นสำคัญด้วยลาวสำคัญด้วยขอให้อยู่ดีๆก็แบบหมดไปซะดื้อเดมอนเย็ดวันอะไรอ่ะพี่คิดไงกับตัวใหม่ที่จะเข้าครับไม่คิดไงครับเพราะผมยังไม่รู้อะไรเลยครับนอกเหนือจากชื่อมันชื่อเหี้ยอะไรไม่รู้ผมก็ลืมไปแล้วแต่นั้นผมไม่คิดเรื่องนั้นนะครับผมเซนมันแผ่วแล้วขอแบบนี้มันสลับกันมามันแบบมันแผ่วกันได้ทุกทีมอ่ะเดี๋ยวมันก็สลับกันอ่ะ reverse sweep please is mon yet อะไรวะได้กันเมื่อกี้ Let's go W Gaming see you in sunset It's not over for us ยังไม่จบเพลงลิขสิทธิ์พี่ช่างแม่มันครับคือคุยกับไลออดเรียบร้อยแล้วนะครับผมว่าไลออดขออนุญาตให้ดูแต่ไลออดก็บอกว่ามันอาจจะมีเรื่องลิขสิทธิ์ถ้าเกิดว่าสตรีมบน YouTube อะไรอย่างเงี้ยแต่ผมเลือกแล้วว่าจะช่างแม่มันคือมันก็เป็นลิขสิทธิ์บน YouTube แต่ว่ามันก็จะไม่มีอะไรหรอกมันก็จะแค่หารายได้จากสตรีมสดย้อนหลังไม่ได้ก็ทำใจไปผมดีกว่าไม่มีให้ดูดีกว่าไม่ได้เปิดสตรีมบน YouTube แค่นั้นเองอะทำใจครับ
ทำใจก็ต้องช่างแม่มันอย่างเดียวอะแต่คือไอ้ Watch Party อันเนี้ยมันได้รับการอนุญาตเรียบร้อยจากไลออดแค่นั้นก็พอละสำหรับผมอะไม่ได้ถือว่าเราดูรับรอบดูหรือว่าแม่อนุญาตแล้วเรามานั่งดูอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นก็พอละไม่งั้นผมก็จะหายไปนานมากเลยอะสำหรับ YouTube อะเพราะเรานั่งดูกันทั้งอาทิตย์แต่ว่าถ้าอยากสนับสนุนก็สนับสนุนได้นะครับเพราะอย่างที่ผมบอกครับมันจะไม่ได้อะไรเลยจะหารายได้ไม่ได้อะจากสตรีมสดย้อนหลังทาง YouTube อะดังนั้นถ้าเกิดใครอยากสนับสนุนก็สามารถทำได้นะ มอนเย็ดแฮปเปนเกิดอะไรขึ้นไก่มอนเย็ดยังไงล่ะ and he wasn't anymore and that isn't to say that there wasn't also some big team play elements going on and playing at a faster pace that caught Sen off, but when you're getting that version of Monya, it is just a different beast. อยู่ดีๆเขาก็เป็นร่างตื่นขึ้นมาไอ้มอนเย็ด All right, okay, well, let's check out the HyperX reflex moment of the day. This was Monya. Surely, Tom, you have something to say about this. Yeah, no, he was truly incredible. This sort of ace was just ridiculous coming out from him. Basically took over the entirety of the round on his own. And yeah, I have absolutely no idea how he's just able to dominate every single one of these duels versus players that in the last map were pretty much differing. นี่จังหวะที่ผมชอบมากแม่งเดินไปไม่กลัวเลยแล้วยิงแล้วลากต่อ His performance was so good. He had 2 double kills, 3 triple kills, and ace. โอ้แล้วหันไปเหมือนแบบได้กลิ่นเลือดเพื่อนแจ้งไม่ใช่อะไรนะ It's just a bonkers performance, and it's turned the entire. หันไปอยู่ในควันหันไปแบบ It really feels like a battle between Monya and Zekken to see who can have more impact on that entry role. Yeah, I mean, I saw somebody in the crowd sign saying. พี่ปุ้ยตอนทำงานโรงหนังพี่เหนื่อยมากไหมครับพอดีอยากลองทำจออย่างเซเว่นห้าเงินเติมวิไลโอ้งานโรงหนังผมว่าดีกว่าเซเว่นนะ Hey, you know what? The fact is, งานโรงหนังผมว่าดีกว่าเซเว่น when he played controller, so เหนื่อยอาจจะเหนื่อยน้อยกว่าด้วยผมคิดว่าเหนื่อยน้อยกว่าเซเว่นแม่งทำทุกอย่างเลยอะแต่คิดว่าทำงานเซเว่นมันอาจจะได้อะไรเยอะกว่าหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเกิดทำงานเซเว่นเสร็จเหมือนคุณทำเหี้ยอะไรก็ได้อะเหมือนแบบว่าเขาไม่ต้องทำทุกอย่างเลยพนักงานเซเว่นเดี๋ยวนี้แต่อย่ามาบอกครับว่าวิ่งไลน์แมนรวยๆเซเว่นเหนื่อยวิ่งไลน์แมนคือปัจจุบันนี่คือรวยจริงเหรอวิ่งไลน์แมนเพราะล่าสุดคือผมดูแล้วมันเหมือนไม่ค่อยดีนะแต่ว่าผมก็แบบทุกวันนี้เวลาผมไลน์แมนมาส่งข้าวเนี่ยผมก็ติดให้คนละ15 บาทตลอดผมรู้ว่าค่าส่งมันน้อยมากเลยอะThey've just felt like they were trying to do that at the beginning of this tournament, and now Monyet's like, all right, I didn't want to play Raze, but I guess I'll just be Sunset like a bind. It's ridiculous. I think a lot of it comes down to just sheer confidence. It's like at the beginning of the tournament, they were definitely a little bit more shaky. Losing to EDG, it definitely didn't look that great. Now I feel like they've got to the point in the tournament. Rider มันประท้วงไม่พักเลย If we go further than this, we're doing amazingly well. We're having a great tournament, even if people are sort of. เซเว่นสักกระเบือยันเรือลบเตยเงินเดือนหมื่นอยู่นะ And I think he's just slowly got used to the stage. Because that's the thing. Like when he played with G in the past, it was a very quick in and out, and then didn't really get that same experience. ว่าลองไปดูอะไรว่าพอแบบนี้มันสมัครไว้ก่อนไม่เสียหายแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณกำลังเรียนอยู่อะไรเงี้ยทำไปเถอะเยอะๆอะมันหาประสบการณ์ไปก่อนนะหาประสบการณ์ชีวิตไปก่อนมีเวลาเยอะแยะ Sentinels have now stolen PaperX version of the composition. เย็ดเค 100% กับ 80% The Sage adds a ton of weird stuff. There are boosts all over the map that PaperX have to do. It's an extra layer into the post plan, but it does mean Sen can try to flank them really aggressively. So if Sen want to play the defense really aggressively, there are no trips, and PaperX have got to be watching out for that at all times. I think also you just have to look at, like, you've got a matchup of geckos. They're going to play this completely the opposite. Oh, yeah. These are the two most different geckos you are ever going to see. Well, Sentinels, they have another chance to close it แผนไม่มีดูเอวอ่ะ Let's see if วันก่อน this เห็นเล่นอ is ยู่ the นะ place that they do it. ใช่ไหม It's back to the wall for PaperX, but they give themselves a chance. Sen still sit with the advantage here, Mike. They just need one more, and they've been good here, but so have PaperX. Yeah, it feels like maybe this is the start of the home stretch. Could be. PaperX can turn things around after that Hello อะไรวะเนี่ย explosive win มา on มี่ห Split. รืออะไร Sensational
Oh, there's that. I just want to go to bind if I'm honest. Yeah. Like just from the purest aspect of I want to see more of this level of Valorant. I again don't really care who wins if I'm honest. It's been พักไทม์สตาร์บัคชั่วโมงละ62 บาท จริงเหรอวะ serious ว้าว jump into the game. ชั่วโมงละ62 บาท What the hold up is here. ถือว่าเยอะหรือน้อยวะเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยผมถือว่าเยอะนะแต่ว่ามันเทียบกับผมในสมัยก่อนไงถือว่าเยอะหรือน้อยตอนนี้ Sorry, who did? อย่าไปเทียบกับต่างประเทศนะ really? แม่งน้อยอยู่แล้ว Okay. 62 บาทถือว่าเยอะใช่ไหม Wow. Like, do you know what we haven't had though? เยอะกว่ารายได้ขั้นต่ำอ่ะโอ้โห38 45 30ทำ5 ชั่วโมงได้ 300ถือว่าเยอะอยู่นะ There, we gotta bring it to existence. This isn't a แต่ว่ามันน่าจะยากก็ทำพาร์ทไทม์สตาร์บัคผมเห็นกาแฟมันแต่ละอย่างเห็นแบบน่าจะยากนะบางทีแม่งแบบนั่นมันเมนูหรือว่าเรียงความวะเห็นบางคนสั่งคือแบบมึงแดกอะไรของมึงวะแดกแล้วแปลงร่างเหรอ A lifeline given for PaperX, but still so many ดูเกมเดี๋ยวครับ opportunities มา for Sentinels. ภาษาต้องได้อะใช่ขอแบบนี้คือเอาแค่พอได้ก็พอแล้วแล้วถ้าเกิดว่าคุณพอได้เนี่ยแล้วคุณไปใช้เนี่ยคุณได้เพิ่มด้วยนะภาษานี่ผมบอกเลยว่าสำคัญสุดๆผมมีรูปผมก็จะเน้นภาษาก่อนเลยอะมันไม่มีอะไรสำคัญมากกว่าภาษาอังกฤษแล้วเอาแบบพื้นฐานนะยังไงภาษาอังกฤษเชื่อเถอะมันเป็นใบเบิกทางขณะแฮบยังเรียนภาษาอังกฤษเลยไม่ใช่เหรอใช่ไหมภาษาอังกฤษคือใบเบิกทางครับ Good read. I mean, it looks ที่จะนำพาคุณออกจากประเทศฮูเว่ยนี่ไปนะฮะ Fussed by this, so good approach. And as long as Sen have all their utility, which they are obviously going to be keeping here, no harm, no foul. That smoke going towards CT, that should start to potentially pry some of the Sentinels players away from position on B. Plant going to come in. Wall to CT. And here we go. This is when it all ยุคนี้ต้องภาษาจีน gets a little fun, เฮ้ยภาษาจีนไม่ต้องแล้วแม่งเจ๊งกันหมดแล้ว That's the start. Something takes down มา his ล่า opposing เฮียเจ๊งหมดแล้ว and gets แต่ภาษา such a จีนก็ด้วย funny ถูกต้อง angle. แต่ภาษาอังกฤษยังไงมันก็ครอบคลุมมากกว่า ภาษาจีนก็ใช่นะฮะแต่ว่าถ้าเกิดคุณได้ภาษาอังกฤษเราค่อยไปจีนต่อยังได้ไง He's still got Dizzy to throw over the top. แฟดไป1 ที 3 ตัวแบบขาวๆโอ้ยไม่มีใครปาด to get around that corner and CT ระยะไม่ได้ accessible for แต่มัน most มี of the พิษอยู่เมื่อ players. กี้ Yes, Zekan's going to find Mind Freak, but they're still เอา trying เฮ้ย to โอ้โหล้มเละเลยวิโอ้ไอ้มอนมันยังอยู่ doing this, Mike. I mean, the stall is just outrageous. ไอ้มอนมันยังอยู่ When you think Sentinels อันนี้อะไรครับ have found a way to pry their way back onto the site. ไอ้มอนยังอยู่ It's to sweep the round off its feet. It was looking like it might have got a bit too close there. Adjustment is outrageous. It's going to get him pumped up. A sigh of relief from Alex. The PaperX to draw first blood here on Sunset. เอาจริงแค่คุณมาดูพวกเนี้ย Lot of information on the back. แล้วคุณฟังคำพูดเมื่อกี้ติดหูไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยคุณก็ถือว่าได้เรียนแล้วภาษาค่อยๆเรียนก็ได้รีลีฟอย่างเงี้ยลงใจอะไรเงี้ย Yeah, he's seen something that's not sitting well with him, so going to have to invest a little coming back in, which is good to see the protocols there, even in a round like this. And they are walking into a lot of players, Mike. Actually, the plant sent through here. Not there. Mr. Eden, strong just yet. Finally does reveal himself. He gets 2. It's a disaster for PaperX. ไอ้ดิมไปคุยพันนี้มันไม่ที่จะมึงเรียนรู้เฮียอะไรหรือไงวะ Cause more problems. Yes, they can with tens. กูถามจริง Oh my word. มันไม่คิดจะเรียนรู้อะไรเลยเหรอ He just about stopped. ดูดิ It's not gonna change any of the outcome. Just QT. So calm and collected as they all drifted on by. เมบีแปลว่าอะไรครับเป็นคนใช้บ่อยไม่บอกครับมึงไป Google กันเองครับ Perfect. The follow-up utility from Dizzy too. The second they had that chance, Mike, they capitalized on it. Yeah, timed to perfection. The paranoia catching Divine having no idea. ใส่หัวเลยจังหวะนี้ไม่เช็ค Blocked here. That's a round 2 flip for Sentinels. Stunting their early progress. Sheriffs across the board for them here, but see the rifles coming out like that for Sentinels.
This is again looking to find some early info. Only going to be Mind Freak noted, but very early progress up mid here. A nice little way to gather information for PaperX 2. อุ้ยเย้ยยิงนัดเดียวเองต้องมานั่งระบาดระบนไอ้เหี้ย With the Bulldog. Again, just taking the tour of the map, really looking for probably some impact. I mean, they've gone for the sheriffs here, not completely without teeth into this round, but John QT. I don't know if they spotted him or just simply spammed when the smoke fell, but it's worked out. Gonna get a plant for themselves, so that's Monyet working towards the ult. And now we wait to see if any further damage comes in. Numbers advantage, so waiting for the last stragglers, Zekan and Sassy. Come through and reinforce here, and John QT to finally open on Monyet. Just two left to find now. Divide tries to find something. Clean Mind Freak cleaned up. All five standing. Another flawless to add. Flawless. 4 Sentinels. ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไอ้ราวที่แล้วหน้าด่ากว่าเยอะ 2-1 lead. Conversion after flipping round 2 as well. PaperX progress towards ults. มาแล้วซัมติงกับออฟของเขา Something hasn't been afraid of pulling it out every so often. Looking to find a little more damage once again, and maybe indicative of PaperX slowing the pace a little bit. ซัมติงกล้าวัดดวงเลยกล้าเล่นแบบว่ากล้าเล่นเสี่ยงอะเพื่อที่จะแบบหาดาเมจหาคิวให้ทีมดีวายตะกี้คือยืนมอบเลยเมื่อกี้ได้สักแค่1ตัวยืนมอบเลยครับเมื่อกี้โดดมาแบบนั้นตายปกติพี่เล่นวาโลด้วยครับเล่นนะแต่คือแบบเวลาผมเล่นเกมผมก็เล่นแล้วผมก็หยุดแล้วผมก็เล่นแล้วผมก็หยุดว้าวสวยนะซ้อนกันแบบนี้เสียดายทั้ง2ตัวเสียดายสัสLook at the space taken by Forsaken elsewhere. He's playing in the cut. โอ้ยสวยนะมาเอแล้วก็ดักโรเทตแบบนี้ฟรีแน่นอน1ตัวจัดไปเย้บอย It's now 10s on a long flank. ไอเทนมันอยู่ไกลเลย Something's progress. ผมก็เคยเล่นครับฟาโรเรนแต่ว่าผมไม่ได้เล่นมาหลายเดือนแล้วแต่เดี๋ยวรอตัวใหม่เนี่ยแหละกลับไปเล่นอีกทาบายเสี่ยงแล้วได้ผล The mid-round calling of that again, the space found by Forsaken was just exceptional, but the bailout from Monyet too, really on the line. Yeah, and again a little bit of a mystery, I guess, on the setup in B main here. As Sentinels look to reaggress. Initially, Sassy punished here. Zelsis almost caught fragment in hand. ขอบคุณคุณ APST 100105สวัสดีครับมาครับมาละ At least for the Sentinel side, of course. แต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องขอชื่นชมเลยนะก็คือความกล้าของมันบ้าดีครับมันกล้าดี Something's going to continue to look for picks like this now. แต่ถ้าเกิดผลออกมาไม่ดีมันก็โดนด่าได้ไอ้สัตว์ Solo mission here. They're going to very quickly be able to remove this camera. เฮ้ยมัน force some sort of adjustment on the side of Sentinel. ไม่เข้าไปคอนโทรลมาร์เก็ตเหี้ยมันตายแล้วมันตายแน่มึงถอยกลับมาก่อนNo punish on the back of this ult. But the walkout towards A. ไม่มีอะไร The eyes towards the players walking through towards tiles. Could they catch him in middle? They're going to try and get towards the สวยคอนโทรลมาร์เก็ตเอ้า playing towards. Second does catch. เย้ยแม่งปิดประตูไม่ทันตายห่าก่อน And now it calls in something. เฮ้ยสวยละไอ้เหี้ยซัมติงโดนเล่นแล้วโอ้ยโดนลูกเยสแบบนี้โอ้มาร์เก็ตแตกกระจาย That catch was just exceptional, Mike. Wall should slow things down here. Allow แหมได้พังงาดอยู่ราวเดียวเองออฟนั้น Look at this flank coming through. เมื่อคุ้มตังเลย 5 HP finds Mind Freak. Can't find the second. Vi forced to heal up here. ดีวายเย็ดหน้ามันเอ้ยเย้ยเอาแล้วโดนปืนพกด้วย And again, Mike, the timing, a couple seconds difference, but that walk through tiles pretty much allowed all that information. ขอเวลานอกเพิ่งจะแพ้ราวเดียว Pump the brakes here. ว้ากำลังจะวาร์ปอยู่แล้วอ่ะ At the last second. Well, there's the kill from John QT as well.
Well handled, well controlled by ไปจุ่ม Sentinels. หมอก Again, even given the time here for Zekken to really make that flank worthwhile, guaranteeing value. Well, I mean, been getting away with some plants today. Yeah. Not necessarily getting shut down on the wingman front. Curious. Yeah, catching me. I'm curious now if PaperX resort back to a different approach now that the operator's not available. Maybe a pace change to employ here for PaperX. Not necessarily an early concern, still 3-2. Kept honest here, only really the finances separating them. Now, speaking of the finances, Sentinels looking very flush. Oh, yeah. Other than Zekken down at 600, but everybody else above 45. QT a last-minute purchase to come through. It would be unsurprising to now see PaperX trying to pressure at least that A main challenge at the start. The knife again did note very early on last time, so curious if that's going to be the case again. Problem being it's unbreakable, so yeah, they try and catch this early timing. They have ซัม to ติง give ลา up. ก่อนโอ้ยเอ้ยแม่งแพ็กพี่กระสาซีก็ตายแล้ว โอ้ by almost overstacking this. It ไม่เป็นไร really then can be hard to รอบนี้ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น PaperX in those later rounds to be going back into ถอย Still creeping up. ถอยไหมไม่ถอยโอเค Sticking to their อุ้ย guns. เดินเข้าหากับดักเลยว่ะแชท One yet drifting onto a deeper angle here. He's got Zekken and Sassy to overcome here. Still, Zelsis in close proximity as well. A knife should have caught at least 2 players. I would have ดึงไว้สวย thought. สวยต้องเข้าแล้ว Find that space and the นั่น instantaneous โดนจน response ได้ though. ไม่ได้สักตัวไอ้มอนเอ้ย Falls down towards elbow. คือทางนู้นมันเข้ามาไงไอ้ผู้ขี้นี่ก็เลยต้องดันไปเสียดายถ้าได้สักตัวหนึ่ง So anyone, they're following each other. They have no idea how close they are. โอ้ยแม่ง Now สองเลย does feel a little of the position, but they're left with so few standing. It's Defy with a res and ว่า all ไม่ได้ the เปรียบเลยว่ะ information just going to be sent เสีย right เปรียบเยอะ through. What can 2 players do here? That's a สวยแล้ว Okay, all from the same position. Paranoia not going to find. เอาพี่เทนมาแจกไอ้ฟัด Bold from tens. And Mind Freak can just catch the cross, try and tee up Defy. Anything ขอกันดี really, and the ๆว้าเสียดายจับ ahead of it. ว้า Sentinels. โอ้แล้วใครได้ก่อนคนนั้นก็ได้เปรียบมากอะ2-2เมื่อกี้ว้า Sentinels to pull off the retake. ไนท์จุลาย Yeah, and when you see this little snake by there, you know that this retake can be split down the middle. A player isolated, but nonetheless, อยู่ Sentinels ได้นะนั่นไม่ทันดูว่ะ a third successful retake. อยู่ดีๆพี่เขาออกมา Playing จาก the บ้าน timing really well here. มันก็น่าใจนั้นมากแหละ Paranoia catching and audacious TP not being noted. PaperX a few ultimates in hand here. Got the null command, got the res, the TP for Monyet. It's definitely tools to bring into round 7 here. This is starting to get out of hand. If you kind of keep in mind the rounds that have been won, Sentinels have started to stabilize massively here. And that's perfect from tens, punishing Mind Freak. They're trying to take any of that space towards 8. And an instant response from the rest of PaperX is just to go the other way. ก็มุมวัดพี่เทงเขาก็หนีได้สบายอยู่แล้ว Whether or not that step was heard. We'll see a ping มี on the หน้าบุก minimap. กว่าปะ Yeah, the ping is on the minimap ดอกนี้ actually. They have heard this step, but they're walking into ได้ยินเสียงเดิน man stack here. แล้วก็บุกเข้าไปเลย If it goes down, will slow any progress. Isolating Monyet สวยงาม a นะ little bit, but not punished just yet. วิแม่งเลยไม่เป็นใจเลยอะ Clear the backside of Zelsis gets to do that. Picking up 2. เอาโอ้ย Yet this guy is so เสียดายว่ะตะกี้ well. But this is a lot to handle, a lot of players on that corner. โอ้ย5-2แล้วมันจะไปเรื่อยๆเนี่ย Again, Sentinels ถ้ามาทรงนี้ starting to tear this lead away, Mike. This is looking แมปบุก a แมป little เอ้ยแมปกัน one-sided. แมปกันแมปเฮียแล้วไม่รู้ละ Even further, เอามาก่อน there's a purchase on the horizon for PaperX.
You're right. Even though initially there wasn't too much threat with this 3-man stack. ทามมิ่งนรกมากตะกี้คือแบบไม่เป็นใจเลยอะมองทีก็หายไปแล้วมองทีก็หายไปแล้วอะไรเงี้ย Necessarily expecting a response here from PaperX, so this gap should widen a little bit. มองทีก็หลังไวๆ So the funds unmoved on the side of Sentinels. เอาละจน Big cushion here. จนงี้สโมกวิ่งบึ้บเข้าไปเทรดแม่งให้ยับแค่นั้น Knife does get denied, but the ult ended upon John QT comes out of the flash just fine. Finds to fight, can't find it. เอาสวยนะ Attention as something delivers 2 bullets to the brain. เย็บมันเอาปืนมาไอ้สัตว์ With on the ground. This is a plant now. This is potentially a window of chance. ใช่ชนะได้เรานี้เฮียคัมเดอะปาร์ตี้ควยไลมอนลุยสวยงามโอ้โหได้2ตัวคุ้มแล้วอย่านะ Oh my god, there's no way. Rex had to hunker down in that after that shot. They made something out of nothing there. This is another example versus the previous. I mean, something with the second time this series. ยืนเป็นแบดบอยแล้วเมื่อกี้ Sheriff kills to really open up around. Yeah, what is that? And even this. สวยจัดเข้าไปเล่นตรงที่ศัตรูมันจะเข้ามาสวยจัด It worked out well. The whole round looked like a frag movie there. Have we got a mid walk? โอ้แล้วอะไรวะเนี่ยมองมันเอาอะไรเป็นหลักวะเนี่ยท้องฟ้า Quick as well. Not really no caution in the approach here. This is something that we haven't seen before. This could really catch him off guard. And it does. Zekken. Oh, and the follow-up to Monyet. Disrupting. PaperX going to be baffled by what just happened. แม่พอเขาอักเกซีฟมาคืนนี้ตั้งรับไม่ทันเลย They're just going for the fight. Knives เขาอักเกซีฟมา at this point. The spike is หลอนเลยทีนี้ with something, but ปกติเคยทำเขาไงรอบนี้โดนซะเอง Divine something to try and recover something, if anything. อ้าวเฮ้ย First on to Tenzin. เย้ยเอ้าโอ้โห A response over the top here. Zelsis to อย่างนี้ seal เลย the deal on Sentinels ถูเลยตรงนี้เต็มเลยอะโอ้รอบนี้เขามาดีครับ Odds do we have? Nothing key, you could argue, for Sentinels. On the other side, a bit to play with, actually. 6-3, but the money. My freak. Factor for PaperX. เมื่อวานเขามีช็อตคลัชแบบเทพๆอยู่นะใช่ไหม My freak หรือเมื่อวานซืนวะกูลืมแล้วแต่วันนี้เขายังไม่มาครับ19ครับนัดแบบนี้ More of a traditional start here, none of that. แบบนี้19 Work down mid. หัวบวม It's going to be Zekken and Sassy on the other side of this. เมื่อวาน Watch bit too slow. PaperX locked out behind this at the minute. We'll give them some sort of safe passage. They're trying to play in Zekken off that, but not going to get what they want here. All going to come through too. โหเหี้ยละ Not yet in. มาแบบนี้โดนแน่1ตัวฟรี Don't know about Zekken yet. What does he do with this one? Just spams away. He tries to find a corner to play from, but it's ไม่ไหวแล้วแผนแตกแล้วแบบนี้ Pit still stands something. Will they get caught on this then? This is a bit of an issue. Look at the HP, it's dwindling. Something down low. Forsaken's fallen. Zelsis on a heater this round. They find the final 2 players though. Difficult, tricky. Something. That's dangerous play for Mind Freak. This would have to be hero levels of work. Pokemon. He's gonna be defusing. Nothing to stop him. นิดเดียวเองแม่งเลื่อนเหลือเท่าไหร่กันเองอะ2คนน่ะ Yes, will find the kill in the end. But wasn't stopping. Another successful retake here. Zelsis finding, I believe, another blind kill in here to the pit. Yeah. To shut down one yet. Well, make that a third. Yeah. There it is. MVP. แต่เราจนมันก็ได้ขนาดนี้ 7-3. Frustration showing. ปากกานั้นไม่ต้องกลัวครับทำจากไทเทเนียมนะครับผมจากนาซา
ทุบเท่าไหร่ก็ไม่พังครับโยนเท่าไหร่ก็ไม่พังเทะเท่าไหร่ก็ไม่พัง The double stack towards A delivers Zekken controlling. And PaperX just not finding their footing here, Mike. Struggling a little and Forsaken taking it back. วัดทำเพื่อนกูวัดเก่งจริงวัดกูเปล่ามาวัดใหม่ซัมติง Despite making a rotation here, Mindfreak dealing with a ฟื้นขึ้นมาวัดเพิ่ม Zelsus, does he swing onto this? John QT, yes. Oh. Wow. Mindfreak อีกแล้วครับท่าน PaperX looking a little lost here, Mike. That will shut any opportunity of finding a timing back over towards B's site. So they might even commit behind this. Spike dropped. มันจะเห็นในมาร์เก็ตแต่เมื่อกี้ Very much in control of this map. ไหนวะแถวนู้นปะแถวนี้ปะ Is the ult enough to do anything? Forsaken. โอ้ยเหี้ยโปเกมอนหลอกวิแย่แล้วอ่ะมันไม่ได้อะไรเลยอ่ะ In control. It needs to be สู้ไม่ได้ miracles from the เหล่านี้ line. It doesn't look like it's สู้แล้วสู้ happening. อีก This is looking concise. เนี่ยมึงทำแบบเขาเป็นปะวะ Again, one of the most one-sided ones we've had so far. Divide. เฮ้ยสวยนะรอซื้อ There's no way เรียบร้อย That's it. เนี่ยมึงเห็นเวลาเขาเล่นปะ Control this time. เวลาเขาแบบมึงเหลือ4 คนแล้วเขาเหลือ2 คนอย่างเงี้ยแล้วเขายังไม่ได้วางอย่างเงี้ยเขาจะแบบว่าแบบยึกค่อยๆรอดูแล้วแบบเยอะแต่รอบนี้แบบกัน Ended up with 4 on the round for him. Rewarded วั with ด a showstopper อะไร now. ทุกอย่างหนึ่งเขาเปียอะไรทุกอย่างหนึ่ง Round 12. It's a shaky purchase here for PaperX. เฮ้ยคนเชียร์เปเปอร์เล็กนะเปเปอร์เล็ก by 5. ขอมาราวหนึ่งขออีกราวหนึ่ง Sentinels looking live. 93เคิร์ดไม่เอาไอ้เหี้ย They're firing on all ถ้าแพ้ cylinders. 93เคิร์ดไม่เอา With a little bit of an opportunity there, a ดับ chance, ทำ but ไร he ดับ doesn't ทำไร really get what he wanted. But look at the response over towards B main. Yeah, early progress made and โอ้ย Sentinels มอน not เอ้ looking like they want to ย slow down either. มอนออกมาเลย Adjustment of ไอ้มอน John ส่ง QT's แสงชื่อไปไม่ถึง utility. อะ And PaperX are almost walking into the trap here. Being หลัง herded. มึงมอนหลังมึงมอนหลังมึงหลังมึงStill here already, herding them around this map. Yeah. Cross sharp as get anymore. He's at least got wingman as well, but Ten's just holding that cross. They were never making it past. And Sentinels, maybe a blip on the radar on ช็อตนี้บอกเลยว่ากิ้วก้าวเด็กๆกิ้วก้าวแน่นอนพี่เทน touching distance to the พี่เทน finals ครับ now โอ้โห with 9 rounds to their name. ช็อตนี้กิ้วก้าวแน่นอนพี่เทนสุดยอดเลยฮะฟู PaperX dig deep once again. โอ้ Require a huge comeback to make things happen. Keep this series alive. That's what they need to keep this series going. This is going very much in Sentinel's favor right now. Is this the last half we're going to see? ถ้ายังไม่ทำอะไรสักอย่างนี่ครึ่งสุดท้ายแล้วครับที่เราจะได้เห็นเป็นเล็กนะครับ Sentinels. How I'm feeling for this match, I'm pretty disappointed, to be honest. I feel like we were very disconnected today as a team, whether it be like game plan, comms, energy, stuff like that. It kind of felt like from the get-go we were disconnected, and that's kind of just how I'd sum it up. So I'm kind of disappointed in us as a squad. I think the biggest thing with our Breeze is we were pretty strong in it before they reintroduced hulls, and I think we kind of just like strayed away from it. We tried to คืออย่างไอ้แบบบลีสที่มันแพ้เจนจีแบบยับๆเนี่ยคือก่อนหน้านี้มันแข็งแกร่งไหมกับแบบบลีสเนี่ยก่อนที่ว่ามันจะปรับเอารูตรงกลางเข้ามาอะไรอย่างงี้พอมีรูตรงกลางปุ๊บเราเล่นกันยากเลยครับเล่นกันไม่ได้แล้วครับ Even look at the spam through. He's done a lot of damage to Karen, but he's just buying time. ก่อนมีรูครับ You don't really see plays like this every single day. Sat at the back with the Odin in hand. He's just going to go for the side on his own.
I think us having to go from playing now and then we have to play best of 5 it'll definitely be a climb, but it's nothing we haven't done before. Like, you know, we lost our first match in kickoff, had to play through a lot of matches, had to play through play-ins. We had a very long off season, so we've been grinding. We just need to make sure that, you know, we show up in the lower best of 5 and, you know, hopefully we win 3-0s. Doubters, I mean, I'm getting paid, I'm playing here, you're sitting at home. Hopefully we keep winning and pissing you off. Sentinels leading this series, leading this half. It's looking like they're about to lead themselves into the grand finals. ไม่ได้ 3, Mike. This has to be it. They've got to อย่าเพิ่ง come ไป up คิด with ว่าแบบ something now. It all starts with a พ pistol. อแล้วหรือแบบได้เท่านี้อะไรอย่างงี้ Can they get themselves on the board here in the second half? เกมยังไม่จบเหลือครึ่งนึง It's looking like it might be Mon yet. Something to try and hold down the fort here. I mean, early information garnered on the side of PaperX. Should have probably seen everyone. Yeah, definitely. So, big responses made. A little bit of caution edge just in case it is a fake, but it is committed to. Sen full commit on this. They're already on the site. Something actually filling an interesting spot here. Does it get re-cleared though? No, he gets some play on this one. On yet by his side. Second falls. Smoke not quite in the right place. And Sarsi unleashing fury. We're down 3v2. Mindfreak and Defy. The wall is up. Does it get broken in time? A tap on the spike and it draws them in. Tens goes looking, goes hunting, and he finds his victim. It's Mindfreak remaining, and Tens gets Sentinels 2-10. Double digits early. PaperX now walking the tightrope. See any investment here to try and slow this down. Confidence displayed once again here from Sentinels. Some beautiful pistol rounds on display from them today. You can feel it now. You can see that confidence on their faces. You can start seeing them come alive. Just a couple more rounds, and they're back at the grand finals with a chance of vengeance, a chance at revenge. ผมมาจากอนาคต 10-30 อ๋อรอดูครับคนมาจากอนาคต PaperX still with an opportunity. Zelsa's got caught here. And a 5 HP. รอดูบุรุษเดินทางข้ามเวลา Dizzy goes. This is good. But Tens is ตายไป better. แล้ว1 คนนะ Doing the damage to keep it at arm's length. They can't gap close towards it. Looking for this weapon though. I don't know if that was the sheriff that got lost it. No, actually Mindfreak and Divine. Looks like it's just getting up on the angle though. Nearly punished. Brought down to 1 HP. No heal available because Divine's already taken damage here. Sentinels will find themselves a wide open A site. PaperX left trailing. ขอบคุณมากเลยนะครับผมคุณเซมเมอร์เซน Need some value out of 98 สำหรับ this. การ subscribe Chip damage is not enough. They need tangible value. When does the heal come back? I think it should be back online now. Looking for it. 5 seconds. ขนาดกองเชียร์ยังท้อคนเล่นยังเล่นอยู่นะครับไม่รู้ท้อหรือยังแต่คือซากหมดแล้ว John QT has noted this. เอาล่ะ Sentinels fully aware. Yeah, John. Oh, that was a mistake from Tens. Maybe not expecting them so close by. But Mindfreak now needs a miracle. Mindfreak คลัตช์โชว์ Not much of a chance ปืน to ไม่มี do ให้เก็บ it. Time against him. Players เรียบร้อย he can't get the shot. Sentinels up to 11 now. PaperX held on 3. Feels like this ผมมาจาก ED พี่ม่อน2-1ครับจบแล้วใช่ไหมม่อน2-1แล้วจบละหมดโควต้าละกลับบ้านแน่นอน I mean 3 left standing from the previous rounds to play with, so they don't need to stack the chips here. Push all in round 15. ขอบคุณมากเลยนะผมคุณโจคานิงเนี่ยสลับการสลับเป็นเวลา8 เดือนนะครับเราชมไว้สนุกเด้อปะ A decent stack of rifles. กลับบ้านดีกว่าเอเปเล็กได้เท่านี้ Need to เอ้ย see อย่าเพิ่งไป response คิด here แบบนั้น from PaperX, Lauren. แต่มันเล่นกันไปได้ขนาดไหนกี่นะเห็นนะอีกฝั่งนึงเขามาแบบสุดๆแล้วครับ This is the moment for them to step up the flash. Good. The swing is there. Something. เหี้ยพีเป็นแรงเลยสัตว์ทีมรับกูแม่งพีเป็นแรงกิ้งเลยดูดิแต่ก็ได้1 ตัว Dizzy finding very little. Might be quite เฮ้ย terrible. มันไม่มีแผนอะเป็นเปเล็กมันเล่นมีแผนเหรอมันเล่นมีแผนไหมเนี่ย
มันเล่นไม่มีแผนครับมันวัดเอาตามมุมครับมันเล่นไม่มีแผนมันวัดกันตามมุมมืดเนี่ยวัดไปเรื่อยอ่ะวัดไปเรื่อยอ่ะวัดตามมุมไปเรื่อยอ่ะเห็นนะวัดมุมนี้ไม่ได้ก็ถอยมาวัดอีกมุมนึงอะไรเงี้ยไม่มีกับเนี่ยไม่มีเข้าทำพร้อมกันหรือแบบรอรีเทคทีเดียวหรือว่าส่งของกันแบบคมๆอะไรเงี้ยวัดไปเรื่อยอ่ะ Yeah, and Tens is looking heated up though. Look at this timing and look at the positioning. มีดิทีมระดับนี้ไม่เห็นมันจะมีตรงไหนเนี่ยคือมันไม่ถ้ามันมีมันไม่ได้แสดงออกทางการเล่นแน่นอนอ่ะอุ้ยรอบนี้ทำไม่ดีวิบานลูบานลูบูรานวัดไปดีวัดไม่วัดก็วัดไหมวัดไหมวัดอ้าววัดดิครับเอาอะไรไปวัดครับปิ่นโตHe needs another fight here, and he needs it fast! But I don't think he's got the time for this one, Mike. ถ้ามีสักครึ่งหนึ่งก็เรียบร้อย Close, but not close enough. It's 12 for Sentinels. Heartbreak to not get that first half defuse in. Sentinels now. Sentinel on the door of the grand finals. Beautiful reposition from Tens as well, playing the pressure perfectly. The rest of the team falling back, giving that space, allowing time to Tens to find some value. กองเชียร์ซาซี่ I'm looking at the purchase here. Sorry. ไปเอาจริงผมก็ว่าสมควรเข้าชิงนะเซนติเนลอะ But it looks like a brawl, Mike. I'm seeing everyone in middle, but Divine, the one to bail them out, Sassy still there on the back lines. They're hunting them down, they're chasing them down. Something saving Hyperx. But it's down to 1v1, and of course it's going to be Tens. Is he the one to do this for them? แม่ถ้าเป็นคนสุดท้ายต้องเป็นเอเทนด้วยให้มันลอยอีกแล้วแม่เด็กๆน้ำหมากกระจายกันอีกแล้วครับผมต้องเป็นพี่เทนด้วยนะเขาจะโชว์สเต็ป YouTube แม่คนสุดท้ายต้องเป็นพี่เขาจริงปลุกเด็กรอละเอาให้เด็กๆน้ำแตกกันไป Two already in the round, a third would be needed. He's creeping closer. Mind Freak's not stopping. He's got to check, and he does. Sentinels. ไปจีแต่มันก็สมแล้วเล่นดีจริงๆต้องยอมรับสมแล้วว่ากันตามตรงถ้าเป็นปลาเล็กมันเข้าชิงไปแล้วมันไปเล่นก่อยๆก็ไปล้างแค้นไปล้างแค้นผีเข้าผีออกอย่างเดียวเลยวัดกันอย่างเดียวเลย Journey here in Madrid, but an achievement nonetheless for them. You're absolutely right there. Considering the changes, considering their own opinions of themselves coming into this event, their own accreditation of where they were. All the questions, all the doubts, and they're still made it this far. Yeah, a fantastic side. PaperX couldn't quite keep it up towards the end of this best of 5. Sentinels to turn attention to the victors here. มาที่3นะก็ที่3ก็โอเค Yes, defeat against Gen G. เรียบร้อย But now they get to walk into a grand final. เอาว่ะทีมหลอกเด็กเข้าไฟนอลอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ที่เขาตกมาสายล่างนี่ไม่ใช่เพราะอะไรนะครับเพราะจะได้แข่งบ่อยๆและจะได้ขายของได้เยอะๆแล้วกลับไปเข้าชิงอีกครั้งหนึ่งเน้นขายของจะได้มีแอร์ไทม์เยอะๆไงเห็นไหมเจนจีมันไม่มีแอร์ไทม์เลยถูกต้องไหมOverall, fantastic performance from Sentinels so far. Tens and Zekken continue to deliver, continue to give more and more. แบบตะกี้ไอ้เซนมันเอานะแต่แบบไอ้เซคันก็เอาเหมือนกันแต่เทนมาโดดเด่นเลยละเกมตะกี้นะครับแบบตะกี้ Thank you very much, Fancy and Hyper. การตลาดดี That was from Sentinels. I've got Sideshow and Tom back here with me. That's not how. ไปซื้อสกินไปเปเล็กย้อมใจกูไม่ซื้อหรอก Dominated on the
opponent's best match. กินเปเปอร์เล็กอะ Like while the rest of the series had ไม่ซื้อเนี่ยผม took over. มึงเล่นอย่างนี้ปวดหัวเหี้ยกูจะขอเงินมึงด้วยค่าเชียร์กูเนี่ยให้กูเชียร์แบบ We did get some crazy stuff. จะซื้อสักทีไหมครับ I feel ว่า like กูซื้อเซนบันเดิลดีกว่าเพราะมันก็สวยดี It was middling. He was alright, but in that last map, ซื้อเซนบันเดิลดีกว่าเพราะว่ามันพูดตรงมันก็ได้ใจอยู่กันนะ I'll double it. Yeah, he was nuts. He was nuts. Honestly, funny that you should Sit say back that. down, I had this pre-prepared 10 already. out of 10s. Those are the 10s. Yeah, that's What do you one do for long? 10s, one for Tekken. มันขายขนาดนี้ Really want this to stick, don't you? I also กินหลอกเด็ก Trying นะ to พี่ make fetch happen. It's not happening. great reference. I feel like this guy was also kind of a MVP performance. Yeah, yeah. เพราะว่ารอบชิงผมว่าผมก็น่าจะเชียร์แหละมันเล่นดีจริงมันสมควรเข้าชิงอะทีมที่2ทีมนี้ผมก็ชอบทั้งคู่นะแต่ว่ามันแน่ๆมันก็ขนาดนี้แล้วผมว่าซื้อมาสักทีนึง It's ก็ได้ tough to see them go home like that, but Sen with a rematch is going to be awesome. Yeah, but this is the thing. This is the Rematch paperwork มัน that น่าจะ came น่า in ดู and บ้าง saying we're 6 out of 10, we're struggling, we're not feeling great, and Tom, they still made โดน top นัก four. ขายโนหนึ่งแล้ว That's the thing. It was one of those เจนจีได้แบน2แมปไปดิอ๋อเพราะว่ามันมาจากสายบนใช่ไหม Well, I ก็ can't ต้อง wait ยอ to มรับ see กติ what กา Ken's had to say about this. He's standing by with แพ้ไป me แล้วครั้งหนึ่งยัง for มี the โอกาส Verizon กลับ First มาได้ Opportunity. ย้ำในรอบชิงก็โอเคแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน Sentinels! I'm here joined by Tens. แม่พี่เทนสุด My หล่อ first question is going to be, you were in the first final for the first international masters ever. But the question is going to be, you had a different roster. What makes this roster capable of such เออ greatness? ทำไมแบบผู้เล่นชุด I นี้ think ถึ this ง is ได้มาเรา the ชิงได้ best iteration that Sentinels has had for a roster. พี่เทนสุด We หล่อ work together, we get along, we're great friends, and I เข้ากันได้ think we ดี trust each other, and that's what matters the most. Le preguntaba que, bueno, él ya ha estado Lap en God y la la primera capitán. final que tuvimos de la primera Masters Internacional, ¿qué es lo que hace que este roster también pueda ser capaz de lo mismo? Y él dice que confían mucho en el uno en el otro y que esta versión del roster es lo mejor que han tenido en años. Okay, so my next question is going to be, what is going on with Split? Yesterday, today, what do you think is going on? สปีดวันนี้กับพรุ่งนี้เมื่อวานนี้แพ้เหมือนกันเลย I เป็น think ยังไง we กันเลยขึ้น generally just need to wake up on Split. We've been kind of lazy, especially since Split's been our territory for quite a while. เราต้องแบบว่าตื่นได้แล้วเราแบบเหมือนขี้เกียจเหมือนเล่นทำอะไรเดิมๆแล้วเราไม่แบบไม่แพ้เลยมาตั้งนาน Since then, so we just gotta wake up, I think. เราต้องแบบว่าแบบ Estaba pasando en Split un mapa que se les ha dado también. ไม่ใช่คำว่า wake up อ่ะคือต้องตื่นตัวได้มากขึ้นได้แล้วกับแบบนี้อะไรเงี้ย Bueno, que sí, que es su primer mapa, pero que a lo mejor se han tranquilizado un poco, que precisamente les ha dado esa ก็น่าจะไม่กลัวส confianza ปีด de เหมือนกัน relajarse. Okay, so just yesterday you were losing against Gen G. Tomorrow you're going to be facing them again. It's going to be a best of 5, and they're going to get those 2 bans. มันได้แบน What do we 2แมป expect to be different from your point of view? มันจะมีอะไรต่างๆมาก I ขึ้นไหม think the Sentinels that we showed yesterday against Gen G wasn't the real us. So if we bring the เซนติเนลที่เห็นคุณเห็นเมื่อวานนั้นที่เราแพ้เจนจีไปนั่นไม่ใช่เซนติเนลที่แท้จริงครับ Ok, le preguntaba también que obviamente mañana tienen el rematch contra Gen G, pero esta vez va a ser un mejor de 5. ไม่ใช่เซนติเนลที่แท้จริงเฉย 2 bans para el mejor de 5. ¿Qué va a ser diferente? Dicen que tienen que บอกไปว่าผมแกล้งแพ้เพื่อเอาคอนเทนต์ volver a jugar su juego y sentirse cómodos เบี้ยวแล้วพี่เทน que están haciendo. ยังไม่เอาจริงไงเหมือนสุขุนะนี่ครับผมพี่เทนยังไม่เอาจริง You have friends, family, บอกตอนนี้ผมเอาจริงแล้ว watching you. I want you to, you know, just send the hype up, thank them for their support, and also hype them up for tomorrow. Thank you to all the amazing fans that came out here today. Thank you for supporting us. Thank you to my family, and yeah. วันนี้ชนะเพราะแม่ไม่มาเชียร์ครับพรุ่งนี้แม่มึงอย่ามานะครับเดี๋ยวกูตื่นเต้นพี่เทนยังไม่เอาจริงตอนนี้พี่เทนเอาจริงแล้ว We got Sassy, welcome in. Congratulations on an excellent performance. และถ้าพรุ่งนี้พี่เทนแพ้ Especially that final match. พี่เทนก็บอกว่า Destructive. I've been ปีหน้า hearing เจอกัน from some of the other players on your team talking about how ปีหน้าเอาใหม่ mentality problems a little bit when he went up against Gen G previously. We heard it from Jordan as well. So can you talk me through what was the mental difference like in that game versus this one? Because you looked on fire from the beginning. I think we were just thinking about us. When we faced Gen G, we were thinking more about them than us. Andนี่มาสัมภาษณ์ตรงนี้ด้วย around it. And then today we're like, bro, let's just play our game. You know, we don't care about Paper X. You know them, right? We know how they play. So let's just play our game. นี่มึงเล่นเกมนี่มีแต่เด็กมีแต่คนแก่หรือไงวะเนี่ย One of the biggest roster moves maybe in the history of Valorant. เกม Valorant นี่มีแต่คนแก่เล่นเหรอครับ Saw you
in one of those big ทำไมพวกมึงดูแบบแก่กันทั้ง3 คนเลย the guy that's sort of dragging everyone through? Are you the championship mentality guy, or are you really feeling it with the new team as well? I mean, it's not fair for everyone to say that I'm that guy, but I'm feeling like not only me, but also Jordan, like Zelzis and John QT were like so big on this tournament. They are so big on this tournament, so I think it's like more props to Dan. Also, the coaching staff are making like a beautiful job for us. It's made our life so comfortable to play it. So yeah, I think it's about everyone, not just. So it's a ball buff. It's about buff too. But does it feel special to be back in that kind of position again? Oh yeah, for sure. Like for me, I took 1 year vacation. we just lost almost everything. Then we came back. We played some off-season tournaments. We did good. มันเหมือนก่อนหน้านี้มันแพ้หมดเลยอะไรเงี้ยมันเลยเหมือนเบรกไป1 ปีเพราะแทบไม่ได้แข่งอะไรเงี้ยเลย Previous finals appearances. One you went through the upper bracket where you had the advantage, and one when you went through the lower and you ended up. Or did you go through? No, this is my first time on lower. This is your first. You're right, but you won 1 time and you lost 1 time despite having the map pool advantage. Do you think it's all it's cracked up to be? It's a big advantage, but I mean, you're 50-50 with it. Yeah, I'll be honest. Like against NG, of course, like. Props to them for winning against us, but I feel like it doesn't matter the map. If we go face the NG like ourselves, like we did today, not like split though. Forget about split. Okay. Then I think we're gonna win. Doesn't matter the map. So I want to follow up on sort of, again, talking about your old team, your new team. I think you played with 2 of the best duelists probably ever, and as a supportive player. What is it like working with someone like Zekan? Like, is it like, because you throw some insane utility, but he does the job every time. I'll be honest, I've been lucky so far to play like with so much good duelists in my life. Like I play with Aspas and now Zekan. To be honest, I'm just here to do their job easier. That's it. Like I'm just here to throw flashes, spot, and everything, just to make their life easier. And for sure, like as I said before, I've been blessed to play with so much good players. Like not only Zekan, Tyson too. Like he's a good player. I felt like coming into this series, I saw multiple moments where you had a real great game plan for what to do against PaperX. But there is kind of an elephant in the room there that you mentioned about your split. You've now lost it 13-5, 13-5, and it was exactly as all the rest of us were talking about how you had the best split in the world. Is this because other teams have figured you out? Is it something about the Pacific teams? Just a rough kind of idea without giving too much away. What do you think the core of that is? I'll be honest, it's kind of both. You know, some anti-strat on us, it's fine. But I feel that we still had the read on their anti-strat, but we didn't play as a team. Like, it's hard to say. I'm not trying to say, like, as an excuse, but to be fair, we didn't play that good. Like, we are not proactive, like, as we do on split, you know? We on split, we play, like, defense. ก็เดี๋ยวบอกหน่อยแล้วกันพรุ่งนี้ก็อย่าลืมมานะครับผมพรุ่งนี้นัดชิงแล้วนะครับ But, you know, ช่างน่าตื่นเต้นเหลือเกินแต่ว่าพรุ่งนี้ก็น่าจะเป็นวันสุดท้ายแล้วกับการดูมาสเตอร์แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมี VALORANT นะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมอยากไปเป็น1 เดียวกับเงามืดมากเพราะว่าผมกำลังเพลินเลยนะครับผมแต่ว่ามันมีแพ็คนี่อย่าลืมมาเชียร์ด้วยนะอันนี้วันที่28นะครับผมแต่ว่าตอนนี้ FC 24เนี่ยมันมีแพ็คออกมาเป็นแพ็คตำนานการันตีแล้วก็ไปเปิดแพ็คตำนานที่มัน3 เลือก 1ด้วยก็ว่าจะเดี๋ยวไปเปิดถึงก่อนนะครับผมแล้วเปิดเสร็จเราก็ไปเป็น1 เดียวกับเงามืดกันตามนี้นะครับผมแล้วก็พรุ่งนี้ก็มานัดชิงแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็น VALORANT ไปแบบเป็นเล่นนะครับแล้วก็สลับไปกับ FC 24อันนี้ก็บอกไว้สำหรับสเกดูด้วยกันนะครับผมป้าเข้าเกมมาติดทั้งนั้นเงามืดหัวมันเพลินดีออกสนุกดีผมว่ามันกำลังเพลินดีเนื้อเรื่องก็สนุกดีอะไรเงี้ยเล่นเพลินดีเล่นไปก่อนนะครับมาเดี๋ยวเปลี่ยนแท็กเกมก่อนนะฮะกำลังสนุกไงหมดเรื่องจริงกำลังสนุกหมดเรื่องเลยแล้วก็สุกหน้าทัวร์ชักปักอันนี้แน่นอนครับแต่เดี๋ยวก่อนหน้านั้นเราก็ต้องซ้อมกันก่อนเดี๋ยวทัวร์ชักปักวันไหนอะเอาเฮียแล้วทัวร์ชักปักวันที่28ทัวร์ชักปักอาทิตย์หน้าก็รู้สึกว่าผมมีแข่งVALORANTมั้งทัวร์ชักปักวันอาทิตย์วันพฤหัสคืนวันศุกร์ใช่ไหมแป๊บนึงนะผมขอดูก่อนแป๊บนึง
ผมน่าจะมีแข่งVALORANTว่ะงานด้วยแหละก็ไม่ได้แค่นั้นเองอะหรือเราอาจจะเลื่อนก็ได้นะเราอาจจะเลื่อนไปแค่วันเดียวอะไรเงี้ยอาจจะได้อยู่นะครับศุกร์29ครับเดี๋ยวผมขอดูวันก่อนไม่แน่ใจว่ามัน27 28หรือว่า28 29นะครับ28เลย29ครับคอนเฟิร์มครับดังนั้นเราอาจจะเลื่อนทัวร์ชักปลั๊กไปเป็นวันที่30ก็ได้นะครับชักปลั๊กวันเสาร์อาจจะได้เดี๋ยวผมประกาศใน Discord แล้วกันเรียกได้ว่ายุ่งเลยนะตารางยุ่งเปิดนี่ก่อนโอเคไหนมาดูสินี่ก่อนเลยดีกว่าโอ้โหเมื่อกี้มันมีชุดเรืองแสงเหรอวะมานี่ดีกว่ามีใครเปิดกันไปบ้างหรือยัง1เลือก388ทีมออฟเดอะซีซั่นวินเทอร์ไวล์การ์ดแล้วก็ทีมออฟเดอะเยียร์ไม่ใช่ทีมออฟเดอะซีซั่นเด็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมีทีมออฟเดอะเยียร์ไอคอนแล้วก็ไอ้นั่นอ่ะทันเดอร์สลักทันเดอร์สลักนะครับผมแล้วก็วินเทอร์ไวล์การ์ด1เลือก3เป็นไอคอนไม่มีเบสไอคอนนะครับอยากได้มีอาร์แฮมนะครับตัวเฮียอะไรก็ได้ที่มันไม่ใช่ตัวกระปุกอ่ะมีอาร์แฮมเปเล่โดอ้วนทีมออฟเดอะเยียร์ขอทีมออฟเดอะเยียร์มาทีมออฟเดอะเยียร์โซล่าผมได้รอบแรกผมได้โซล่านะครับยังไม่รู้จะเอาไปไว้ไหนเหมือนกันแต่รอบนี้มาลุยอะไรดีกว่าเดี๋ยวขอลุ้นทีละใบเหมือนเดิมนะครับขอลุ้นแบบปิดๆแล้วกันขอลุ้นแบบปิดๆทีละใบเหมือนเดิมมาลุยมาแล้วมาฮึบใบแรกไม่มีเบสไอคอนนะครับบอกเลยโอ้มันเป็นเหมือนทันเดอร์สลักว่ะโอ้จับบอล94โอ้ยปุสกัตปุสกัตเหรอได้อยู่นะปุสกัตโอ้แต่ว่าที่แม่งเต็มแล้วไอ้เหี้ยอยากได้แบบโหดๆมาเลยมีอาร์แฮมโอ้โหนี่ก็ทันเดอร์สลักเหมือนกันอะโอ้วินเทอร์ไวล์การ์ดโอเว่นโอ้โหอันนี้คุยเลยครับไอสัตว์โอเว่นอันนี้คุยเลยครับมีอาร์แฮมขอฟ้าแต่ถามว่าเอาไหมอุ๊ยโอ้โหทันเดอร์หัวดำฟิโก้ป่ะเนี่ยเฮียกูว่าแล้วหลุยฟิโก้ไม่มีทีมออฟเดอะเยียร์ครับปะปุสกัตนะครับผมวิกฟุตแม่ง3เองไงเรื่องของเรื่องวิกฟุต3กับปุสกัตนะครับผมลองดูได้ผมเคยเห็นคนใช้อยู่ผมเคยเจออยู่นะครับแต่เรียกได้ว่าขวายินเยี่ยวอย่างแท้จริงณปัจจุบันเมตามันยังไหวหรอวะแต่ถือว่าโอเคถือว่าได้อยู่นะสำหรับผมอะเสียดายว่ะอยากได้พวกแบบเท่าไหร่วะเนี่ยราคาขอดูหน่อยราคาเท่าไหร่1,800,000เหรอถือว่าโอเคเลยนะ1,800,000ถือว่า W นะครับรอบนี้ W นะครับมันรีเซ็ตพอดีไม่รู้มันจะมีแพ็คมันมีอีกปะ W 2 ล้านแล้วมันรีเซ็ตที่1แล้วมันมีอะไรอีกปะมาดูดิ3หลอกพี่ขวายิงใช้ได้อยู่ยิงใช้ได้ใช่ไหมผมไม่ชอบวิกฟุต3 ดาวมีอีกมีใครเปิดไหมมีใครจะเปิดไหมไปรอดิสคอร์ดเลยไปรอดิสคอร์ดเดี๋ยวกูทำก่อนแป๊บนึงมีใครจะเปิดไหมครับ
มีอีกเดี๋ยวผมเปิดแพ็คนี้ก่อนแล้วกันเปิดพวกนี้กันผมมีนี่85 คูณ 3แล้วก็84 คูณ 4แล้วก็82 คูณ 20เยอะเลยนะครับ82 คูณ 20เยอะมากนี่ครับผมเปิด85 คูณ 3ไปก่อนปาเผื่อได้โปรโมใครจะเปิดมาเมื่อกี้โอ้โหใครวะนะปาจออ๋อดูเบนดีแอฟใครจะเปิดไหมครับเปิดไปแล้วดิแม่มึงรีบแต่ก็ไม่เป็นไรเปิดไปแล้วก็เปิดไปแล้วแค่นั้นเผื่อใครยังไม่ได้เปิดและอยากจะเปิดนะครับเบนเซม่าเอาไม่ใช่นี่เอ๊ะใครวะอ๋อเอ็นคุณคู่โอ้ค่อนข้างหูคุยเลยนะครับทีม2ผมไม่ค่อยมีดวงเท่าไหร่มันไม่อ่อยผมเลย84 คูณ 2ครับโอเดอร์การ์ดอาโนอุ้ยถามจริงโอเดอร์การ์ด87อยู่นะเรามาเปิดเนี่ยเพื่อที่จะหาตัวไปทำแพ็คไอคอนนี่แหละมาแล้วโปรโมโอ้โหธงแบบนี้ไม่มีตัวดีแน่นอนไม่มีทางดีได้เลยมันลิดอะไรเนี่ยฮะโอ้โหโอ้มันลิดอะไรของมึงเนี่ยมันลิดอะไรวะไปเฮ้ยแล้วคือโปรโมใหม่ก็ไม่ใช่สัตว์ของเก่าย้อมแมวอีกแล้วข้ามแคนาดามันลิดไหนมันลิดหลายประเทศโอโคเยเนาะชอบหลุดบ่อยนะครับไปเปิดในเว็บดีกว่าปะมันจะได้ทำ FBC ตำนานด้วยเปิดแม่งตรงนี้แหละเปิดครบไปถ้าหลุดอีกเดี๋ยวไปทำในเว็บแล้วกันนี่ไงทีม2เดยองทีม2 Ultimate Birthday เปเล่เปียโลอาบิลี่อาบิลี่นี่ไม่รู้ว่าเดี๋ยวเขาไปดูในเว็บนะครับแต่ว่าตัวไอคอนเนี่ยน่าสนใจแต่ตัวปกติสำหรับผมไม่ค่อยน่าสนใจแต่ไอคอนเนี่ยเฟี้ยวเยอะเลยอะแต่มีเดยองที่เขาบอกว่าระดับ Tier S เดยองกลางกูก็ล้นแล้วนะได้ก็เอาเฮ้ยใครอ่ะโอ้โหมาแบบนี้ปาโจมาครับลาดปาโดลี่เดี๋ยวเราก็ได้เจอมันบ่อยครับนี่น่าจะเป็นตัวแรกนะครับผมตัวแรกเลยเดี๋ยวมันก็มาบ่อยโอเคอีปาจอมันซ้ำแล้วเดี๋ยวเราไปทำในเว็บกันดีกว่านะครับร้านปลาดอลลี่ มีร้านปลาดอลลี่150,000อยู่นะเหรอครับขายไม่ได้ครับสำหรับผมว่าร้านปลาดอลลี่มันมีแพ็คตำนานไอคอนผมเปิดในเว็บก่อนปลา let's go เปเล่97เยตามอนเลยละห้องบัฟทำงานมีเหรอช่วงแรกๆคือจะมีคนมาแบบอันนั้นกับผมเยอะมากเลยเว้ยแต่ช่วงหลังๆแม่งไม่มีละมันเกลือบ่อยละมั้งช่วงแรกๆปกติเห็นมาแบบโอ้โหเยอะมากเลยมาแบบทำ SBC นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่สงสัยมันน่าจะเกลือบ่อยนะครับช่วงหลังๆมันก็เลยตายล้มหายตายจากหายสาบสูญกันไปหมดแล้วครับโฟลเดอร์หมดโฟลเดอร์หมดเห็นแล้วก็เลยไม่มีใครมาทำอะไรละเดี๋ยวผมทำABC อยู่ทำ ABC อยู่ค่าทำมันแพงพี่หาของไม่ทันไหนต้องไปเอาตัวอื่นแต่ค่าทำมันแพงจริงแต่ผมว่ามันคุ้มมากเลยนะมันไม่มีเบสไอคอนนะเปิดได้ทีมวัตเกียมามันก็ได้กรี๊ดเลยอยากได้มีอาแฮมมากเลยด้วยทีมวัตเกียหรือตัวธรรมดาก็ได้แต่ไม่อยากไปซื้อแค่นั้นเอง
ไม่อยากไปซื้ออ่ะมีอาแฮมเลยมีอาแฮมทำท่าอย่างเงี้ยโอ้ของหมดเลยเฮ้ยโลโฟมีการ์ดแล้วเหรอเอ้ยมีหน้าโอ้โหแล้วอัพ92แล้วมีหน้าแล้วอ๋อนี่เจ๊บอมอัพแล้วนะครับผมโลโฟอัพแล้วดอนนามาร์เคลาดู91ฟูลิชผมไม่ได้ใช้นะตัวนี้ไอตัวนี้ผมอยากใช้อยู่เก็บไว้ก่อนนะฮะตัวนี้ผมไม่ได้ใช้แน่ๆไอฟูลิชเฮียมันมีโอกาสอัพอีกว่าลุมอัพหมดแล้ว91ผมว่าน่าจะอัพมาแล้วนะฮะนั้นย่อยแม่งไปเลยครับแต่ถ้าแบบนี้ผมต้องไปเปิดแพ็คก่อนผมทำต่อไม่ได้ละเพราะแม่งตันละตอนนี้เปิดแม่งซะตรงนี้แหละ82 คูณ 20อ่ะเปิดแม่งตัวนี้แหละเดี๋ยวเขาไปการันตีไอคอนเปิดแพ็คการันตีไอคอนขอทำอันนี้ก่อนเปิดไว้ซะตรงนี้เลยนะมันจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะฮะแต่โบ๊ะอ๋อพี่เปเปอร์เล็กเอ้ยโหมึงรีบเหรอก็เข้าใจแหละว่าต้องกลับบ้านแต่ว่าป่านนี้น่าจะยังอยู่ที่แข่งอยู่เลยมั้งน่าจะกำลังหูชากันอยู่เฮ้ยแต่ไอมอนน่ะยืดได้วันนี้ผมเล่นดีนะฮาฟจะเอาอะไรมาบอกว่าผมคือจุดอ่อนผมว่ามันต้องเปลี่ยนวิธีการเล่นไปเลยเว้ยใช่ไหมถ้ามาทรงนี้เนี่ยเปเปอร์เล็กอะมันต้องเปลี่ยนวิธีการเล่นแล้วมันเล่นเหมือนเดิมไม่ได้ละเพราะว่าเอาจริงมันก็แบบคือคนเล่นมันคนละคนกันไปแล้วเว้ยถึงแม้ว่าไอมอนมันจะเริ่มเล่นดีแล้วก็ตามแต่ต้องเข้าใจว่าคนเล่นมันคนละคนไปละมันต้องเปลี่ยนวิธีการเล่นวะแต่ว่ามันจะเปลี่ยนวิธีการเล่นเพื่อคนคนเดียวงั้นหรอมันก็ไม่ควรอีกปะอุ้ยสวยงามอยู่อาหารนะฮะอาหารเนี่ย82 คูณ 20ไอ้ผู้เคียเนี่ยกูเองเขาได้ตัวดีๆกันจังเลยกูไม่เคยได้เลยโอ้อาหารเยอะใช่ผมว่าเล่นแบบนี้เหมือนเขารู้กันหมดแล้วพอเขารู้กันหมดแล้วก็คือไม่เฉียบคมเหมือนเดิมแล้วมันต้องเปลี่ยนวิธีการเล่นแล้วมั้งแต่ว่ามันมาไกลนะอันดับ3เลยนะมาไงไม่รู้อ่ะมั่วๆมาได้อันดับ3อ่ะถือว่าไม่เบาเหมือนกันอย่าลืมว่าถึงแม้ว่าอย่าลืมว่าเขาได้ที่3นะครับโหทีมแข่งๆมันยังตกรอบกันไปก่อนหน้าเขาเยอะแยะทำไมเขาไม่โดนจับตามองมั่งอะไรเงี้ยใช่ไหมเขาได้ที่3นะเว้ยตอนแรกนึกว่าแบบไม่ได้เข้า4 ทีมด้วยมาไกลกว่าลาวได้ซ้ำแต่ลาวจะโดนด่าน้อยกว่ากูละเป็นงงโซล่าทิ้งไปเนี่ยเฮียทิ้งไปขอทำ FBC เคลียร์ของก่อนฮะมันไม่ได้เคลียร์โคเบลอะไรให้กูแล้วแต่ถ้าตบทีมเจ้าบ้านกลับบ้านเลยนะจบที่2 ที่ 3พระรองตลอดเนาะต้องปลดล็อกวันไหนวันนั้นปลดล็อกจริงของสตรีมเชียร์ว่าปกติของสตรีมเชียร์เนี่ยรอบนี้ก็น่าจะโน่เรียบร้อยกลับบ้านแต่เห็นเชียร์ตลอดเพราะว่าปีก่อนมันพีคมากจนเกือบได้แชมป์คนเลยคาดหวังว่าปีนี้จะดีกว่าเดิมจริงเนาะจริงแต่โค้ชมันก็เก่งแหละเสียผู้เล่นสำคัญไปมันก็ยังทำทีมได้อันดับเดิมมันก็ไม่มีอะไรต้องน่าเสียใจนะโค้ชมันเก่งจริง
มันยากนะเว้ยลงเจนจีหาแต้มคืนรอในดิสแล้วพี่เตรียมพร้อมต้อนรับโดอ้วนเฮ้ยมีมา1 คนไหนโชว์มาโดอ้วนหุยมีเบคแฮมซ้ำด้วยนี่อะไรวะเนี่ยอะไรที่นี่ใครเนี่ยไม่รู้ละนะครับมาโดอ้วนฮึบโอ้โหโอเคเละบอกได้คำเดียวเละเย้ยเละเลยอ่ะอ้วนไหมเนี่ยแหละคือเหตุผลที่หลังๆมาเราไม่ค่อยเห็นใครเฮ้ยโคตรเท่เลยว่ะไม่ค่อยเห็นใครที่จะมาทำ SBC แล้วก็มาร่วมกันเปิดอีกแล้วไม่ใช่อะไรครับเขาหมดตูดกันหมดแล้วเละเป็นขี้ทำไมไอ้เฮียนี่มันไม่ไปทีวะเนี่ยอ๋อหรือว่ามันมีตัวที่ขายได้อ๋อใช่ใช่ใช่ถ้ามันมีตัวที่ขายได้มันจะเป็นแบบนี้มันจะไม่เอาตัวที่ขายได้มาให้เราแลกอ่ะได้รีดิเกอร์ขี้ในสนามไปแทนฮะรีดิเกอร์มันขี้ในสนามเลยคืออะไรวะไม่รู้นะครับผมไม่รู้วีรกรรมเอ้ยมันจะโผล่ไหมกูไม่ได้โอ้โหอีเฮียนี่มันออกโปมึงอย่ามาเลาะมันยังมาแบบยังมาหลอกหลอนกูอีลาเวลเนี่ยสัตว์เอ้ยหลอกหลอนกูจริงๆมาเดี๋ยวผมขอเคลียร์พวกแพ็คแล้วก็ NBC ให้หมดไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยลุ้นตอนนี้คือแบบว่าไอเกม FC ตอนนี้มันแตกต่างกับสมัยพวกฟีฟ่าที่ผมเล่นแล้วไอพวกเกมไอพวกตอนนั้นนะคือมันแบบเปิดปักเฟรนกระโปกแต่คือสมัยนี้มันทำแบบนั้นไม่ได้แล้วมันต้องแบบว่ามันต้องวนไปวนมาต้องอะไรพวกเนี้ยมันคนละเวกันละมันจะไม่ได้ดูแบบต่อเนื่องอะแต่มันจะเป็นแพ็คแบบเบิ่มแล้วก็สลับกันไปทำ SBC แต่ว่ามันดีกว่าสมัยก่อนนะเอาเฮียแล้วโฟเดนกูไปไหนเนี่ยเอาไม่ซ้ำมามึงเพราะสมัยก่อนมันแบบว่าเปิดแพ็คแบบแพ็คกระโปก 7,500 วนไปวนแม่ง2 ชั่วโมงอะไรเงี้ยคือแบบมันน่าเบื่อมากสมัยนี้ดีกว่านะครับเปิดโบ๊ะให้มันรู้เรื่องกันไปเลยเปิดแพ็คเหมือนไม่ได้นักเตะแต่ได้ชิ้นส่วนไปแลกนักเตะเหมือนเกมมือถือจริงแต่สมัยนี้ดีกว่าสมัยก่อนเยอะกูว่าอาบน้ำลาวามาก่อนยิ่งกว่าน้ำร้อนอีกถ้าเป็นเกมนี้เฮ้ยเร็วๆดิเฮียกูอยากไปอยู่ในเงามืดแล้วเนี่ยเยตามอนนี่ถ้าไม่ได้แพ็คการันตีไอคอนมานี่กูไม่สนใจมึงหรอกนะเดี๋ยวค่อยเล่นนะเดี๋ยวค่อยเล่นแต่เราจะทิ้งแพ็คการันตีไอคอนไปไม่ได้หมดเกลี้ยงแล้วพี่หน่วยกล้าตายไม่น่าเหลือละเกลี้ยงคังอะไรวะหน่วยกล้าตายกระโปรงจริงมาโมลิกโชว์ไปหน่วยกล้าตายไปโมลิกแฮมทีไวฮึบโหผมเปิดได้ปุดกัดโคตรดีอ่ะผมแม่งเปิดได้ปุดกัดถือว่าโคตรดีเลยปะไอ้เหี้ยผมแม่งเปิดได้ปุดกัดแฮปปี้สุดๆได้ปุดกัดกับโซล่าโคตรแฮปปี้เจออย่างนี้เอ้าเหี้ยอะไรวะเนี่ยแถมเหรออ๋อตัวก่อนหน้าโหผมบอกเลยว่าแฮปปี้สุด
โหโปรโมไม่ออกบูตาได้อยู่อ๋อบูตาเกนโยธรรมดานะได้อยู่ใช่ไหมฮะถามไว้เลยว่าเขาเอาไหมมึงชอบไหมก็คงไม่ชอบใจหรอกบูตาเกนโยมาลิทมาเน่นฮะอ๋อลิทมาเน่นฮีโร่โอเคเอาไปเลยนะผมไม่แคร์2ตัวเฮียนี่นะซีเย็กก็ด้วยมาละของกูมาละรอแป๊บเดี๋ยวผมต้องเอา3ตัวนี้ไป FBC ก่อนแล้วก็ไปเปิดเลยนะอันนี้ไม่เกี่ยวฮะอ๋ออันนี้ไม่เกี่ยวWinter Wildcard versus Hello Double Mansion อันเนี้ยผมแม่งคุยกว่าเยอะนะครับผมคุยกว่าเยอะครับอย่าไปยุ่งกับแม่งเลยนะฮะอันนี้ผมว่าตอนที่เราเพิ่งมาเริ่มเล่นเนี่ยหุยแบ็กซ้ายออนไลน์4มีแต่แบ็กซ้ายมาเต็มไปหมดคาชาอุยโหผมมีแบ็กซ้ายเยอะมากกันในทีมผมอะตัวนี้ดีป่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันแบ็กซ้ายเป็นล้านมันเป็นเกม SBC แบ็กซ้ายไปแล้วตอนนี้เมื่อกี้ผมจะพูดว่าอะไรวะลืมไปแล้ววะกูจะพูดว่าอะไรวะกูลืมของขายน้ำนี่มาก่อนวาโลอะไรวะกูไม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับวาโลเลยเมื่อกี้เกมนี่แหละกูจำไม่ได้ละช่างมันมาเยอะแต่ไม่มีตัวจบแบบคาฟูฝั่งขวาแต่มาเยอะจริงแต่คาฟูมันมีมาด้วยนี่เดี๋ยวไปดูเลยเฮ้ยมีมาปะวะไอคอนน่ะมีปะไปดูหน่อยไปดูเฮ้ยอันนี้นะเปิดอันนี้นะเปิดผิดอันผมจะไปลุ้นในเกมครับจะไปลุ้นในเกมป่าเฮ้ยเสื้อนี้น่าซื้อนะน่าซื้อมือใหม่อะไรทุกอย่างเนี่ยแหละลืมแล้วช่างหัวมัน ลืมแล้วค่าประชาสัมพันธ์ใครรวยดึงเบคแฮมฟีเจอร์ไอคอน800,000ไปทีครับถูกสุดในตลาดเบคแฮมไอคอนฟิวเจอร์สตาร์800,000ครับมาเลยครับใบที่2แบบต่อเนื่องกันไป3ไอคอนลุ้นเหมือนเดิมมาครับโซล่าปุสกัตลุ้นเหมือนเดิมมาผมดวงดีมาตลอดใบแรกทีวายโหทันเดอร์สตาร์อีกแล้วอ่ะเฮ้ย2อุ้ยโอ้ยหน้าหีโซล่าซ้ำแย่แล้วโซล่าซ้ำอย่าบอกนะว่าปุดกัดซ้ำคุยเห็นมัน2เพย์สไตล์ไงโอ้โหอุ้ยสวยแล้วมึงใบสุดท้ายขอได้ไหมมีอาแฮมฟ้าโอ้โหทันเดอร์สตั๊กว่ะโอ้โหแตกสละวิแต่ฟันเดอร์ซาทันเดอร์สตั๊กมันโหดอยู่นะแต่ว่าโอ้ผมมีฟันเดอร์ซาใหม่แล้วอ่ะโอ้ยังไงก็ต้องเลือกฟันเดอร์ซาครับแต่เอามาย่อยนะครับแตกครับอันนี้คือแตกครับโอ้ยเยโซล่านี่ผมมีแล้วโอ้ยเย้ยแต่ถ้าเอามาย่อยแล้ว
ถ้าเอามาย่อยเนี่ยมันควรเลือกโซล่าแต่คือแบบเอามาย่อยเลยอ่ะแต่คือแบบผมยังไม่อยากย่อยเลยไงเอามาเก็บไปก่อนเดี๋ยวค่อยไปย่อยผมยังไม่รู้จะไปทำอะไรเชื่อได้ทีว่าถ้าเยียแม่งเป็นโซล่าโคตรซิงเลยว่ะเจ๋งผมมีนัสซาตัวใหม่ไงมานี่ดีกว่าผมว่าเรามานี่ดีกว่าถูกละมาของใหญ่เบิ่มคือลือนะครับเราจะมาเปิดโปรโมแพ็คนี้ 750,000 หรือ 5,000 พอยต์นะครับผม 750,000 คอยการันตีอัลติเมทเบิร์ธเดย์ไอคอนผมยิ้มเลยเพราะอะไรมาดูครับผมจะให้ดูครับว่าทำไมผมถึงยิ้มนะครับผมแม่แต่ละตัวถ้าไม่สวยจริงๆนี่ผมบอกเลยว่าเจ๋งยากนะครับโอ้โหมาดูตัวก่อนปีแรกนี่คือตัวเฮี้ยนะครับไม่เอาครับเอามาดูก่อนการันตีอัลติเมทจริงๆแล้วคือเรามาดูก่อนก็ได้นะว่าทีม2ไอคอนที่มันปล่อยออกมามีตัวไหนกันบ้างใช่ไหมที่น่าสนใจมีมูดิก800,000แต่ผมไม่ชอบนะเฉยๆนะมีมูดิกนะครับแมลเลนไนอะไรผมก็ไม่ชอบลาสปาดอลลี่อะไรเนี่ยไม่เอานะฮะแมลเลนไนไม่เอานี่ก็ไม่เอาเฮียอะไรก็ไม่รู้นะครับ 18,000 จอร์ดี้เอาบา 26,000 เองเหรอดันจูมาอะไรเนี่ยไม่เอานะฮะส่วนปีแรกเป็นไอคอนเกลือนะครับกูไม่เอาเด็กขาดน้องมาปินะครับผม 200,000 CB ก็ไม่เอาไอ้เฮียเกโยโลเฮียอะไรเนี่ยกูก็ไม่เอาไปโจนาธานเดวิด 140,000 ก็ไม่เอาอยู่ดีนะคือตัวมิลิเตาเอาครับ300,000 100นี่ 300,000 เลยนะมูดิกตัวนี้เกือบล้านเอียนไรท์เป็นตัวที่แบบไม่เอาไม่เอาได้ไหมนะครับสำหรับเอียนไรท์ซาเนติตัวนี้1 ล้านนี่คือไอคอนตัวดีๆจะมีเยอะมากเนต้าเนต้าไม่เอาครับ 200,000 ซาเนตินี่โอเคเอียนไรท์นี่ก็ 600,000 ลาอูน4 ล้านครับอาบิลี่5 ล้านครับเย็ดแม่สตอยคอฟเกือบ10 ล้านว่าไปแล้วเปเล่เปียโลผมจะให้ดูเปียโลครับเชื่อผมเห็นเปียโลแล้วผมรู้สึกว่านี่อาจจะเป็นกองกลางที่เทพโคตรพ่อโคตรแม่เทพเลยครับคุณดูเป็นกองกลาง CM มีความเร็วแล้วนะครับผมแล้วคุณดูพาสซิ่งวิชั่น99เปิดบอล97ฟรีคิก99ช็อตพาส99ลองพาส99เคิร์ฟ99โพซิชั่นนิ่ง99ลองช็อต97เพอร์นัลตี้เลี้ยงบอลเอจิลิตี้เนี่ยรีแอคชั่น96บอลคอนโทรล96ดิบเบิลลิง95คอมโพเชอร์97เย็ดแม่แล้วไม่เลี้ยงกับส่งแม่นคือถ้าเกิดว่าคุณใส่พวกเดี๋ยวก่อนนะใส่ชาโดเหรอถ้าเกิดจะเล่นบัคทูบ็อกใส่ชาโดเหรอครับดูสปีดเกือบเต็มแล้วดูครับอินเตอร์เซปชั่นเต็มโอ้โหเกมรับขึ้นมาแข็งเลยนี่คือการเป็นขี้โกงมากครับขี้โกงมากเป็นการที่ดูสตามิน่าเต็มเปี่ยมนะครับเป็นการที่ดูขี้โกงมากเลยดูเพย์สไตล์มีเลี้ยงทองคำกับส่งทองคำเดดบอลนะจริงงั้นสำหรับผมนะปิงพาร์ตลองบอลพาร์ตติกิตากะวิปพาร์ตเฟิร์สทัชเพจพุกเว่นมีแต่แบบว่าตัวทำเกมลุกแบบโหดๆทั้งนั้นเลยนะโอ้โหการเป็นขี้โกงมากครับสกิลมูฟ5วีฟุต5แล้วคือเปียโรที่แบบว่าจุดอ่อนของเขาเนี่ยก็คือความช้ามันก็หายไปละเนี่ยครับพอแม่งเร็วแล้วโหดเลยตัวนี้โหดสัตว์หมาครับบอกเลยว่าโหดสัตว์หมาจะเห็นว่าที่เกลือเนี่ยก็จะมีแค่พวกเนต้าใช่ไหมมีเกลือพวกมีจะมีอยู่ประมาณ4ตัวมีเนต้า2 เวอร์ชันแล้วก็ปีแรก2 เวอร์ชันเอียนไลท์2 เวอร์ชันเนี่ย
ไม่ค่อยเกลือแต่ก็ไม่ค่อยอยากเอานะครับส่วนตัวดีๆมีเยอะซาเนติลาอูนอาบิลี่เนี่ยสตอยคอฟเปียโรเปเล่มาดูเปเล่ครับเย็ดแม่เปเล่ไม่มีขายครับเทคนิคอลปิงพาร์ท CAM ดูเปเล่ความเร็วเลี้ยงบอลนี่คือบอกเลยว่าเหมือนติดสกอตเทปผูกไว้กับข้อเท้านะครับเลี้ยงบอลบอกเลยสุดโหดเอาไม่อยู่แน่นอนควิกเต็ปธรรมดามีฟินิชช็อตพาวเวอร์ช็อตอินทิสิพาร์ตลาปิดทิกสเตอร์มีปิงพาร์ตทองคำนี่ก็เหลือๆครับสำหรับ CAM สตัด97โหดเกินบรรยายครับไม่มีขายนะครับเวอร์ชัน PC เราจะเห็นว่าไอคอนเทพๆมีเยอะมาดูตัวธรรมดามีซาร่านะมีซาร่า14 ล้าน15 ล้านโอ้โหซาร่ามาเน่เงี้ยมาเน่เขาเอาเดยองโคตรเอาเลยครับเดยองเอามากเดยองเอาโฟเดนก็เอาพอได้กอเลสกานี่โอ้โหการ์ดได้ยินว่าโหดมากกอเลสกานี่การ์ดโอ้โห2 ล้าน7นะครับผมอินเตอร์เซ็ปทองกับปิงปาร์ทองเนี่ยได้ยินว่าใบนี้โหดมากเห็นฝรั่งรีวิวใบนี้โหดมากครับกอเลสกาแล้วก็เดยองเนี่ยบอกโหดมากส่วนตัวอื่นๆนั้นก็ไม่ค่อยมีอะไรมีบูดิก100อะไรพวกเนี้ยผมไม่ค่อยสนใจว่ะสำหรับไอตัวพาร์ท2นักเตะธรรมดาผมไม่ค่อยสนใจแต่ว่าตัวไอคอนน่าสนใจมากและแพ็คนี้การันตีไอคอน1ตัวดังนั้นมาเปิดกันเลย 750,000 ไอคอนเบิร์ธเดย์มา 100% นะครับ let's go ไปมาเฮ้ยอะไรอะทำไมออกมาเป็นสีทองอะไปอยู่ข้างหลังกันเหรอเดี๋ยวนะคือมันการันตีไอคอนแต่ว่าไอทีม2ที่ว่ามันมีโอกาสออกเยอะๆมันไม่ออกเลยเหรอหรือว่ามันจะไปอยู่ข้างหลังเหมือนกันหรือไงวะเนี่ยหรือมันจะไปอยู่ข้างหลังอ๋อมันไปอยู่ข้างหลังเหรออ๋อโอเคเครียดจังโอ้ไปเพื่อนเฮ้ยมันจะไปอยู่ข้างหลังสุดเลยเหรอเชียร์มันจะไปอยู่ข้างหลังสุดเลยเหรอใจคอไม่ดีละหลังเฉพาะไอคอนอ้าวแล้วข้างหน้าตรงนั้นข้างหน้ากูเกลือดิหูถ้าข้างหลังมันเฉพาะไอคอนจบเลยอะมาดูไอคอนครับนะโมผมจะให้แชทดูให้แล้วกันกูไม่ดูนะว่าได้ตัวอะไรดูให้ดีนะเป็นไงถึงยังถึงแล้วตัวอะไรอะแพงวะตัวอะไรอะรวยไหมครับรวยวะเย้ไม่กล้าหันไปมองเลย ผมไม่กล้าหันไปมองผมไม่กล้าอ่านแชทด้วยซ้ำตอนนี้แชทวิ่งเยอะมากผมไม่กล้าอ่านแชทด้วยซ้ำผมจะอึ๊บดูทีละมันอยู่ด้านหลังสุดหรืออยู่ด้านกลางวะดูหน้ากลางแล้วกัน1 2 3แล้วเปิดตาฮะเอ้ามันมีโอกาสได้ทีมหนึ่งด้วยเหรอตำนานอ่ะมันมีโอกาสได้ตำนานทีมหนึ่งด้วยเหรอวะโอ้ยินดีด้วยครับพี่โอ้
เย้ยแล้วคือผมจะบอกว่าทีม2ผมไม่ได้เลยแม้แต่ตัวเดียวอะแล้วตำนานไอคอนที่มันการันตีเนี่ยผมได้ตัวซ้ำถ้าเกิดผมไม่ได้อะไรเลยครับเชี่ยจับแม่งย่อยก่อนโอ้โหเชี่ยอย่างไอ้พวกเนี้ยไม่ได้เลยอะโอ้โหไอ้เหี้ยตัวแบบจตุรเทพอะไรเงี้ยยังไม่มาเลยด้วยซ้ำอะโอ้โหไอ้เหี้ยยัดแม่โอ้โว้ยเอ้ยลุงนี้กูไม่น่าหันมาเลยยังไงดีวะเนี่ยเอาไปทำ FBC เหรอไปดูคาชาวีโอ้92มันต้องทำ FBC นะเฮ้ยผมมีทำกิมาลโดอยู่นะโอ้กิมาลโดมันไม่ต้องใส่ก็ได้มัน8485ถูกจะตายผมอยากทำกิมาลโดผมรู้สึกว่ากิมาลโดมันดูคุ้มอยู่ลองดูคาชาวีดิคาชาวีตัววีคฟุตน่าจะดีกว่าตัวสกิลมูฟป่ะทำตัวไหนดีวะลาผิดกับเทคนิคเฮียสายบุกน่าจะมันว่ะตัวนี้ทำตัวไหนดีวะตัวน่าจะต้องเป็นตัวสกิลมูฟป่ะดูทรงแล้วเนี่ยน่าจะเป็นตัวบุกมันเลยนะไอคาชาอุยเนี่ยกิมาลโดเก่งโอ้เฮียเนี่ยมันมีอุ้ยคาชาอุยตัวนี้ราคาต่ำเลยเหรอเหลือ1,000,000เองเหรอ1,700,000เองเหรอเพราะมันมี SBC มาแล้วมันน่าจะเก่งใกล้เคียงกันปะเว้ยเอาเฮียไปทำตัวดีเฮียอะไรดีวะนาแจงทำไม่เสร็จเลยส่วนตัวนี้ผมทำแค่ตัวยืมนะฮะลิเบอรี่โอ้ปีกล้นแล้วอ่ะปีกล้นแล้วไม่รู้จะล้นยังไงแล้วไม่ทำอ่ะขี้เกียจลิเบอรี่ไม่ไหวอ่ะล้นแล้วครับทำนาแจให้มันเสร็จไปดีกว่าผมคิดว่านะนาแจทำมาขนาดนี้มันถอยหลังกลับไม่ได้ละทำนาแจให้แม่งเสร็จไปสันดานเอ้ยมาเกพี่มาเกผมไม่เอาหรอกมาเกมันสู้ยาย่าผมไม่ได้หรอกนะครับมาเกผมมียาย่ามีนาเดชติโปอย่างการเล่นมุกนะครับเฮ้ยนะฟันเดอร์ซามีคุณค่าแค่เป็นอาหารให้นะแจเท่านั้นเองเฮ้ยเฮียอย่ามายุ่งกับตัวแดงกูสัตว์เอาเฮียอะไรวะเนี่ยกูจะรู้ไหมเนี่ยว่ากูต้องใส่ตัวไหนเนี่ยไอ้เฮียอะไรวะโปรแกรมมันอยู่ดีๆมันก็ครับครับนึงนะก่อนหน้านี้มันใส่ตัวอะไรวะ89เราค่อยลดระดับมันมาไงโอ้ยเฮ้ยซึมเลยวะตัวอินฟอร์มมีเยอะนะ87ไม่ได้ใส่88ดูนะ
ร้านปลาดอลลี่ไปดีกว่าอ๋อนี่แฟเรเดสอ๋อต้องใส่89เว้ยโอเคก็มันไม่เติมให้ผมมาในนี้มีคนรอเปิดพี่อ๋อเหรอมาขอให้โชคดีกับผมนะฮะผมหมายความตามนั้นจริงๆขอให้โชคดีกับผมขอให้คุณโชคดีกับผมอ๋อเปิด3 เรื่อง 1เหรอนึกว่าเปิดแพ็ค750,000ได้มะทีละเยีย let's go baby shark ทีละเยียเนต้าทันเดอร์สลักแต่ก็แบบบูตาเกนโยไปบูตาเกนโยก็ได้นะเชี่ยมันก็ไม่วินว่ะพูดไม่ได้เต็มปากเต็มคำว่ะแต่ก็แย่กว่านั้นได้อ่ะเดี๋ยวไปเปิดต่อครับ Little เปิดต่อเปิดแพ็คอื่นมันมีแบบการันตี2 ตัวอะไรเงี้ยแล้วมีโอกาสออกไอคอนอะไรเงี้ยการันตีไอคอนไม่มีแล้วแต่จะเหลือพวกทีม2 ตัวการันตีมีแน่เฮ้ยมันมีโอกาสได้ทีม1ด้วยหรอไว้หน้าหีที่ว่าทีม1ไอคอนผมมีเยอะอยู่ไงตัวกูโง่ทั้งนั้นน่ะรอ15 นาทีพี่ผมจะเปิดด้วยโอเคโชคดีเราจะไม่ปล่อยให้เดินเดียวดายแต่เราจะตายกันเป็นหมู่คณะบอกพี่ผมไม่เปิดละแล้วทำไมไอ้โปรแกรมเฮียเนี่ยมันทำงานช้าจังวะกูร้อนแล้วนะกูร้อนแล้วนะอ๋อไอ้ลิตเติ้ลกูว่าน่าจะขายได้แน่เลยไม่มีให้นี่ไม่มีให้ย่อยชัวร์ร้อนแนวเว้ยรอแชทแล้วกันเปิด82x20รอโอ้บอลมาติเชี่ยบอลมาติตัวนี้ตัวถือบัลลงดอนี่ราคาตกเยอะนะเยอะมากเลยอะแต่ผมกำลังคิดอยู่ว่าเอาจริงเนี่ยผมอยากจะกักไว้สักครึ่ง1 5 ล้านผมว่าผมจะไปซีเป้93มานั่งเล่นเพราะว่าผมก็คิดว่าตอนแรกผมกะว่าผมจะเก็บไว้เพื่อรอเปิดเป้อะไรเงี้ยแต่ตัวพาร์ท2เนี่ยมันแทบไม่มีเฮียอะไรเลยนะฮะที่ผมแบบสนใจอะไอคอนเนี่ยผมสนใจแต่ตัวพาร์ท2มันไม่มีอะไรจริงนะที่ผมอยากได้ยกเว้นซาร่าหรืออะไรพวกนี้ซึ่งเอาจริงผมก็ไม่ได้แฟนซาร่าแต่ตอนนี้เป้93มันราคา5 ล้านเองไปกดมาเล่นสนองนิดมี SBC 84x5อยู่พี่อ๋อวะใช่ SBC มันน่าจะรีเซ็ตสนองนี้ตัวเองแม่งเลย84x5อันนี้น่าสนนะทีม1ไม่ว่าแต่ทำไมต้องนัสซาเฮ้ยมันมีบอกว่าแบบเย็ดแม่มันบั๊กหรือเปล่าผมได้ชดเชยปะเนี่ยมันไม่ควรมีปะน่าหญิงจริงนะครับมันไม่ควรมีครับมันไม่ควรมีครับไอคอนน่ะที่มันมีอยู่ในทีม1อะหน้าหญิงจริงใส่เข้ามาได้ไงวะเลวสุดๆเปิด82x20ไปก่อนเฮ้ยพามอาจูมามันก็ได้แต่ตัวพวกนี้แหละว่ากันตามตรงแล้วก็วนไว้
ตัวที่เป็นเบอร์เดย์ธรรมดาวันละวันก็มีแพ็คที่ขายด้วยนะเห็นมีคนเปิดได้ปลาจอมันต้องเห็นกระตาก่อนดิคือบางทีไอ้ผู้เฮี้ยนั้นแม่งมั่วไอ้สัตว์ผมก็เห็นอยู่แหละในเพจอะบางทีคือเหมือนแบบแม่งมั่วแม่งอำอะขอเห็นกระตาก่อนหรือแบบว่าเอาจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ข่าวใน Facebook ส่วนใหญ่ข่าวลวงข่าวหลอกข่าวลวงโลกทั้งนั้นเปิด84 คูณ 5 SBC น่าจะใกล้หมดแล้วนะครับผมไอที่มันดูแบบได้เรื่องได้ราวอะโปรโมนี้ขอเดยองแล้วไม่ขออะไรแล้วจริงเดยองตัว2 ล้านนะเว้ยเอาจริงถามว่าคุณขอเยอะไปไหมไม่นะแต่ถามว่ามันให้มึงไหมไม่เหมือนกันครับขอเดยองเนี่ยขอเดยองเหมือนขอเปเล่อะ EA อะเกือบไม่ให้มึงหรอกแต่ว่ารออีกสักแป๊บนึงราคาอาจจะตกก็ได้นะตอนนี้มัน2 ล้านนี่ราคามันไม่คิดจะตกเลยเหรอคือมึงขอไม่เยอะแต่กูไม่ให้ด้วยแหละโอเคมาเปิด84 คูณ 5กันดีกว่า3 แพ็คนะครับเฮ้ยร้านปลาดอลลี่ตัวมีเยอะครับแต่แม่งได้ซ้ำตัวมีเยอะมากซึ่งไอ้เหี้ยเนี่ยเราได้เจอเยอะแน่นอนมันคือนิวฟิลิปเป้หลุยนะฮะทำเหี้ยอะไรต่อแล้วทีนี้ปลาดอลลี่กูทำนี่ไหวปะเนี่ยมันจะเสร็จแล้วให้แม่งเสร็จไปไงเปิดได้โซล่าทีวายไอคอนถือว่าคุ้มไหมครับไอคอนวีซีถือว่าคุ้มครับถือว่าคุ้มครับใช้ไหมล่ะถ้าใช้ก็คุ้มถือว่าได้อยู่ไม่แย่ไม่แย่แต่ตัวเหี้ยออกบ่อยมากโซล่าแม่งเปิดได้ยังไงไม่มีอาแฮมโดย้วนโดอ้วนโดอ้วนอย่างเงี้ยทีวายอย่างเงี้ยเปิดได้ไงวะมีอาแฮมทีวายอย่างเงี้ยเปิดได้ไงวะเหลือจะเชื่อเลยแพ็ก FC โมบายเทพๆแจมด้วยนะครับไม่เอาเกมกันแล้วกระลาดถ้าเกิดว่าอนุญาตมาเดี๋ยวก็มีคนมาขอเปิดแพ็กฟีฟ่าออนไลน์4ในแชทกูพอดีอะไม่เอาเกมกันเร็วกระลาดอย่างนี้ไม่ต้องมาอย่าแจมเลยครับเดี๋ยวมันจะลามปามแล้วมันจะกลายเป็นเกมกากๆมากันลุมกันเต็มไปหมดอะไรอย่างเงี้ยเกมไม่รู้หัวนอนปลายเท้าอะไรก็ไม่ต้องหรอกครับไม่เอามั่วเกินไม่เอาเจสมิธทีวายเป็นไงมั้งครับเจ๋งอยู่นะครับเจ๋งอยู่แต่ผมจะเล่นมันน้อยเกินไปอะมา84 คูณ 5เพราะช่วงนี้ผมไม่ว่างเล่นไงตอบไม่ได้มากเดลิกวันนี้พี่ปุ้ยจะเล่นสตาร์ไหมครับไม่เล่นครับอย่างที่ผมบอกไปแล้วครับว่าตารางวันนี้ผมจะทำอะไรนะฮะไม่มีครับวันนี้กูจะไปเป็นหนึ่งเดียวกับเงามืดแล้วและที่สำคัญก็คือเหมือนมันก็จะไม่ง้อผมด้วยครับถามว่ากูเปิดแพ็คละ750,000กูได้วันเดอร์ซามึงถามดีกว่าว่ากูมีอารมณ์เล่นไหมแค่นั้นมึงถามหน่อยดีกว่าว่ากูมีอารมณ์เล่นไหมกูรู้สึกแอปเพียวขึ้นมาไหมอยากเล่นไหมโอ้โหเฮียแบบนี้แม่งวัดเลยงั้นกู87แล้วเอาไปย่อยดีกว่านะฮะถ้าคุณเป็นผมคุณมีอารมณ์เล่นไหมแค่นี้ดีกว่า84 คูณ 5ไม่ได้อะไรเลยอ่ะบ้าเอ้ยให้ปีแรกมันยังดีกว่าให้ปีแรกมันยังจะดีกว่าจริงครับจริงครับ
โอ้เปิดได้แบบนี้เป็นผมนอนเลยแค่กูมานั่งยังอยู่แค่กูยังอยู่ตรงนี้ก็เหลือว่าเหลือเชื่อละนี่ถ้านี่คือผมสตรีมผมนั่งเก้าอี้อยู่นะนี่ถ้าเกิดกูยืนสตรีมกูล้มมาละเปิดได้แบบเนี้ยล้มทั้งยืนหมดเรี่ยวหมดแรงอะมายังที่ว่าจะขายตัวมายัง4 นาทีพี่โอเคคือผมบอกตามตรงว่าเซ็งชี้หายไอ้นี่ก็ไม่ได้อะไรเลยอะ555หน้ามึงดีสัตว์ขอบคุณมากเลยครับสำหรับการซับสไครป์ครับมีใครวะเนี่ยอาริกาโตคาราวะเซเมนโยทำท่าคาราวะด้วยผมทำกิมาโดเลยแล้วกันได้ตัวย่อยมาเยอะมันใช่ที่วัตวีกับ85ไอ้นี่มันเป็น85ที่วัตวีทำอะไรกิมาโดได้ยินว่าเก่งเดี๋ยวค่อยมาลองได้ยินว่าราคาถูกแต่อย่างชัวเมนี่นั่นแบบได้ยินว่าเก่งนะแต่ขอโทษแม่งแพงสัตว์ทำไม่ลงแพงกว่าตำนานอีกอะโอ้โหมันเก่งจริงเลยแพงขนาดนั้นไม่มีความน่าทำเลยทำไมมันตัวเฮียอะไรมันเก่งกันเหรอวะตัวแบบ1,700,000เขาทำ1,700,000ครับเดี๋ยวผมทำตรงนี้รอน้องเขาก่อนมันมี81 player pick ด้วยทำได้หลายตาด้วยบอกไว้ก่อนมี81 player pick ที่ทำได้หลายตาคนดิสไลค์เยอะมากครับอ๋อผมตามไปดิสไลค์แม่งเป็นเพื่อนดีกว่ามันเพราะมันเฮี้ยจริงมา81 player pick สัก10 รอบหรือ20 รอบที่จะให้เอาต้องเสียตังค์เลยครับเสียครับอุ้ยนานจังวิน่าจะได้ไม่ถึง10 รอบอ่ะมัน17 รอบก็จริงนะมันเพื่อไงไม่รู้ตัวนอนแรมีน้อยถ้าแบบนี้เพราะเราไม่ได้เปิดแพ็คผู้นอนแรเยอะอะไรอย่างงี้ตัวได้ยิน4 รอบเองอะมาแล้วมาเลยไอ้น้องขอให้โชคดีทีวายแจมมาหน่อยล้างคำสาปมาเลยขอแจมบูตาเกนโยเท่านั้นเนี่ยเหรอเบคแฮมอ๋อเบคแฮมโอ้เองกะว่าเองจะขายเบคแฮมในราคา800,000แล้วไปซื้อแพ็ค700,000เพื่อแบบกำไรทวีคูณใช่ไหมช่างเป็นการกระทำที่ฉลาดเฉลียวเป็นยิ่งนักบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนแล้วมึงจะคิดถึงเบคแฮม คิดถูกแล้วไอ้น้อง เขาเรียกว่านักลงทุนนักลงทุนมันต้องแบบนี้อย่าไปคิดเยอะลุยไปเลยฉลาดจริงๆพ่อหนุ่มแม่เห็นไหมราคาล้นเลยเนี่ยแม่งประมูลกันเสร็จเมื่อไหร่บอกกูด้วยแล้วกันไอ้เหี้ยมันจะประมูลกันอยู่เลยเราไปเปิดเพย์พีก่อนคือกำไรเฮ้ยเบคแฮมมึง
เนื้อหอม800,000ถือว่าไม่แพงนะบีกันยับผมเปิดมา200 กว่าอันนึงมั้งรอบนี้ไม่ค่อยได้ทำนะฮะเพราะมันทำแล้วมันก็เกลือสัตว์ขี้เกียจเอาตัวซ้ำตัวมันน้อยหวังยากหวังเย็นชีวิตคนแม่งได้แบบกุลิตจากตรงเนี้ยเหลือจะเชื่อปะกูทำมาไม่รู้กี่พันครั้งอินฟอร์มอาทิตย์นี้มีแต่ขี้ครับอาทิตย์นี้มีแต่อินฟอร์มควายเป้ก็ไม่เข้าอินฟอร์มไม่เข้าโปรโมอีกมึงทำไปทำเพื่อ820,000นะสรุปแล้วเอ้ยพ่อหนุ่มเลือกได้ถูกแล้วพ่อหนุ่มคนนี้ฉลาดดีมีอนาคตคิดการไกลแบบนี้รับรองว่าภายภาคหน้าเจริญแน่นอนมา750,000บอกเลยว่าเตรียมตัวเจริญเลยหนูไอ้เหี้ยผมไม่ได้ไงวะ87% birthday player ผมไม่ได้เหี้ยเลยอะโคตรเหี้ยเลยครับผมเป็น13%ครับคือยังไง birthday player มันต้องเปิดตัวก่อนนะเตรียมตัวเจริญเลยพ่อหนุ่มจัดไปผมก็อยากจะอวยพรให้ได้ของดีนะฮะสู้ๆเนี่ยเขายังได้เห็นไหมฮะร้านปลาดอลลี่มาครับ100ถุย100นี่แพงนี่100นี่เป็นล้านนะครับ800,000มาว่า100ราคาแพงเอา400,000เหรอ300,000เหรอ300,000โอเคข้างหลังบอกเลยว่าไอคอนเปเล่เนเตอร์โอวีมีอีกวะหมดแล้วเหรอโอ้โหซ้ำได้เบิ้ลวานเดอร์ซาไม่ออกทุกแพ็คปะเนี่ยวานเดอร์ซาออกทุกแพ็คปะเนี่ยไอ้เหี้ยอุตส่าห์ซ้ำขายได้ไหมถ้าขายได้ถือว่าแพ็คนี้หยวนแต่ดูแล้วก็น่าจะขายไม่ได้วะนัสซามาทุกแพ็คได้เนต้ามาเนต้าไม่แพงนะครับจะถือว่าเกือบเจ้าก็ยังพอได้อยู่นะเกือบเจ้าเกือบเจ้าพอได้อยู่ดีของผมเยอะอะแต่ก็ไม่ได้รวยอะไรอะไม่ได้แบบไม่แย่อะแต่ก็ไม่ดีแต่คือถ้าเกิดว่าแต่เอาจริงคือเวลาคุณเปิดอันเทรดเนี่ยคุณได้ตัวที่ไม่อยากเล่นแล้วก็ราคาประมาณนี้อีกมันก็ไม่ดีอยู่แล้วใช่ไหมอันเทรดเนี่ยคือมันต้องแบบอยากเล่นเลยเว้ยหรือแบบตัวดีเลยเว้ยจะมาเอาตัวครึ่งกลางคือมันไม่มีเสมอตัวไงเพราะมันขายไม่ได้ใช่ไหมมันต้องเอาแบบตัวแบบอยากเล่นเลยอ่ะเป็นไงเบคแฮมตอนนี้เบคแฮมมึงไปอยู่กับเจ้าของใหม่แล้วนะมึงก็อยู่กับเนต้าไปแล้วกันตอนนี้เบคแฮมมึงไปดีแล้วปะอันเทรดนี่ ABC อย่างเดียวใช่ครับมาแต่ของเรายังไม่จบเคลียร์เสร็จแล้วเนี่ยโหเหี้ยแม่งออกปีแรกมาให้กูยังแบบยังดีกว่าโคตรแย่เลยครับแต่ยังไม่จบกูยังไม่จบ100 ตัว 5.5% ไอคอนเบิร์ธเดย์ 61%โหแม่งไม่ออกเลยเฮียแต่ขายได้ด้วยนะเมื่อกี้ขายได้ขอแบบขายไม่ได้ดีกว่าแล้วขอแบบคืนลือมาเลยอันนี้ไม่เอาอันนี้มันการันตีอยู่การันตีอินคูดโฟวินเทอร์ไวการ์ดยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฮีโร่หรือฟิวเจอร์สตาร์ไอคอน
1การันตี8กับผมเคยเกลือแล้วแพ็คนี้ผมเคยเกลือแล้วฮีโร่ออกเพียบฟิวเจอร์สตาร์ไอคอนไม่ออกผมไม่เอานะฮะมันจะมีซีดานอะไรอย่างเงี้ยอยู่นะครับแต่มันหลอกมึงครับกูไม่โง่นะครับผมแต่กูเจ็บมาเยอะแล้วแต่ว่ากูไม่โง่ก็ไม่ใช่แต่ว่าอันนี้ดีกว่าครับ Ultimate Birthday Duo การันตีนะครับผม2การันตี Ultimate Birthday ทีม 2อันนี้น่าจะมีแต่ทีม 2แหละแล้วก็มีโอกาสได้ Birthday Icon 13% ครับ Birthday Icon 13%ลุยเลยเยอะมาก 13% เนี่ยเยอะมากแต่ว่านี่คือการันตี2ตัวนะครับสเปน LB เอาบาตัว 20,000 เฮียมากันเฮ้ยอะไรอ่ะลาเวลข่าวลือเป็นจริงข่าวลือเป็นจริงหรือว่าข่าวลือที่ว่ามันมีทีมหนึ่งออกมาด้วยสุดท้ายมันเป็นจริงเว้ยโซล็อกมิลินโควิดซาวิดรูทตัวทีมหนึ่งทั้งนั้นเลยอ่ะไม่เห็นกับตากูไม่เชื่อนะเนี่ยไอคอนมีไหม 13% เนต้าเอาเว้ยอย่างน้อยก็ได้เนต้าอย่างน้อยก็ได้เนต้าเฮียร้านปาดอลลี่ลาเวลโอ้โหไอ้เฮียเยอะมากเลยอย่างน้อยก็ได้เนต้าอย่างน้อยกูก็ได้เนต้าอย่างน้อยกูก็ได้เนต้าเป็นไงบ้างวะเฮียอ๋อผมเลิกแล้วว่าทำไมมันกากไม่ใช่สิทำไมมันถูกนะครับเพราะว่ามันเป็นเหมือนสไลด์ทองคำกับลุยเซอร์ทองคำไม่ค่อยดีมันต้องเป็นพวกจ็อกกี้หรือไม่ก็แบบแลคคูหรือไม่ก็บล็อกไปเลยอินเตอร์เซ็ปยังดีแต่มันเป็น2ค่าทองคำที่เขาไม่ค่อยต้องการกันแต่ว่ามี power head กับ aerial ก็ดีอยู่นะแต่เข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงไม่แพงนะฮะเพราะเขาไม่ได้เน้น2ค่านี้ถ้าเราจ้องตาใครเกิน3 วิถือว่าเป็นคู่แท้พี่ลองจ้องตาราเวลดูครับคูเวล่ะนะครับคนไม่ให้ประกาศไอสัตว์แต่คือมันมีมาได้ยังไงกูก็ไม่รู้เหมือนกันเฮียลาเวลเฮ้ยมันออกแล้วแบบนี้มันแย่มากเลยนะเว้ยกูถามจริงมันแย่สุดๆหมดยังวะแพ็คที่หน้าเปิดหมดยังวะแชทถ้าหมดแล้วก็พอละแพ็คที่หน้าเปิดเฮียหมดตังค์เป็นล้านไอสัตว์เอาอีลาเวลไปย่อยก่อนอีบัตซบสไลด์พัดรู้สึกมันก็มีประโยชน์ใช่มันใช้ยากเพราะว่ามันมีโอกาสได้จุดโทษด้วยไงเฮียโดนจุดโทษไม่ได้จุดโทษโหแม่งโคตรแพง1,600,000แพงจัดทำหน้าแจให้มันสิ้นเรื่องสิ้นราวไปนะฮะถอยหลังกลับไม่ได้แล้วนะครับเทรดได้หน้าเปิดนะครับได้ไอคอนเบิร์ธเดย์ 5.5% โอ้แม่งจะหวังรวยกันตรงนั้นเลยเหรอจะหวังรวยกันตรงนั้นใช้ยากมากพลาดนิดเดียวเสียฟาร์มไม่พออาจเสียใบแดงกับจุดโทษไม่เป็นไรเราเข้าชมรมเนสตาแล้วยังเหลือชมรมปีแรกนะครับเฮ้ยอะไรอ่ะมาเฮ้ยหน่วยกล้าตายมาเรื่อยๆนี่ครับผมครับผมเพื่อนบ้านที่แสนดีเชิญครับปั๊บมีเงิน 30,000โอ้โห
คันโตน่า600,000จัดไปหล่อเท่ใช้การมันเท่มากการมันเท่มากเพื่อนบ้านที่แสนดีได้คันโตน่าอันนี้ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่าวะไอ้เหี้ยดูจากชื่อแล้วมึงไม่น่าจะอยากได้เหรอไอ้พวกนี้คือตัวซ้ำทั้งหมดนะฮะย่อยแดกไปเลยครับมานะแจมาแล้วนะครับผมอีลาเวลนี่ยังอยู่เอามันไปทำเฮียอะไรดีอะทีนี้ได้นะผมคิดว่าเดี๋ยวเราไปแวะนิดนึงก็ได้ไปเปิดแพ็คที่มันขายได้อะ600,000อะสัก2 แพ็คอะไรเงี้ยพอละเก็บเงินไปซื้อเป้เล่นดีกว่าซื้อเป้เล่นชิวๆแต่ว่ามันมีอีลาเวล90ลาเวล90ทำอะไรดีวะมันไม่มีอะไรน่าทำอะลิเบอรี่ไม่อยากทำนะฮะไม่ได้เล่นโอเพนด้าเฮียโอเพนด้าเห็นรีวิวแล้วไม่ค่อยอยากทำเลยว่ะเฮียแต่ทำก็ได้นะเลยเควสเดียวนะให้มันจบไปมันเร็วอย่างเดียวอ่ะผมเห็นรีวิวแล้วคือมันเร็วอย่างเดียวว่ะเฮ้ยมันเร็วอย่างเดียวแต่เหลือเควสเดียวแล้วไม่เป็นไรทำมาแล้วนี่นอกนั้นมันทำเฮียอะไรไม่ได้เลยเป้ลาซาด้าครับโอเพนด้าใช่เหรอเทียบเป้เลยเหรอกูมันน่าจะยิ่งกว่าลาซาด้าหรือเปล่าพี่ไปทำกิมาลโดเหรอครับวันอะไรพวกมันเดี๋ยวก่อนนะอีลาเวลผมขายได้แน่ถ้ามาตรงนี้ไม่ได้เหรอทำไมไม่เอาลาเวลผมไปวะกิมาลโดทำอยู่แล้วแต่ไม่ได้ใช้ตัวเยอะย่อยมาเลยทำกิมาลโดมันถูกไงทำไปเถอะผมว่ามันคุ้มมากเลยนะฮะเนี่ยได้มาแล้วนะแจกิมาลโดลาเวลเดี๋ยวเราไปเอ็กชแนนก็ได้เอาเหลือฟาบินโยลำคาญนะฮะลำคาญมาเอ็กชแนนไปเลยครับขี้เกียจว้ายโคตรเซ็งเลยว่ะมันแย่มากเลยนะว่าทำไมมันเอามารวมกันวะแล้วมึงจะแบ่งออกมาเป็น2 อาทิตย์ทำพ่อมึงเหรอในเมื่อมึงออกมาพร้อมกันแบบนี้มันไม่ควรครับอาทิตย์ที่2มันไม่ควรเปิดได้อาทิตย์ที่1ดิมันไม่ควรโคตรนะครับฮะไม่ควรนะเว้ยทำไมวะโอ้โหเดยองอย่างเดียวมาทรงนี้ลุกเดยองมาพร้อมเฮ้ยโอเปนด้าคมอยู่นะแต่เรื่องส่งแม่งไม่ดีถ้าเกิดว่าเปิดแพ็คเทรดได้ผมว่าผมเปิดแพ็คธรรมดาไปดีกว่าวะไอ้เฮียแพ็คอันเทรดดีกว่าวะผมไม่ได้อยากจะหวังรวยอะไม่ดิคืออยากจะหวังเล่นคือถ้าเกิดคุณเปิดแพ็คแบบขายได้นั่นคือคุณหวังรวยแต่ว่าผมอยากจะเอามาเล่นนะแล้วคือในแบบราคาเดียวกันเนี่ยคือดีลมันจะดีกว่าแล้วเอาแพ็คคอยไปเปิดหานักเตะเพื่อหวังขายเพื่อเอาคอยอีกทีนึงนะผมว่ามันไม่ค่อยเวิร์กว่ะเนี่ยผมอยากลองซื้อเป้ตัวเนี้ยราคาเหลือ5 ล้านเนี่ยผมอยากซื้อเป้ตัวนี้ราคาเหลือ5.3 ล้านเพราะว่าตอนแรกผมกะว่าผมจะรอเปิดถ้ามันอยู่ในทีม2อะเป้อะแต่มันไม่อยู่เว้ย
มีเป้ตัวนี้แหละที่ผมคิดว่าผมอยากได้นะครับอยากลองเล่นเป้บ้างสักภาคหนึ่งนะครับ5 ล้านจะไปซื้อไอ้เหี้ยเนี่ยมาเล่นแต่เดี๋ยวไม่ต้องซื้อตอนนี้นะผมจะได้เล่นก็อีก 2-3 วันมั้งกว่าจะได้เล่นนะครับอีกวัน 2 วันนะแต่นั้นก็คือเดี๋ยวค่อยซื้อเดี๋ยวราคามันตกเพราะตอนนี้กองหน้าเก่งๆมาเยอะอองลีเท่าไหร่ละอองลีมีแค่เป้กับอองลีเท่านั้นที่ผมรู้สึกว่าผมอยากเล่นมันกองหน้านะอองลีตัวละ10 ล้านเชี่ยตัวนี้ทอนเดอร์สตั๊ก2.5 ล้านวิแล้วตัวเนี้ยราคาแม่งโหดร้ายสัสๆแล้วฟันเดอร์ซามีเป็นล้านเลยเอาฟันเดอร์ซา3 ตัวไปได้อองลีสักตัวหนึ่งได้ไหมเนี่ยเป้ทองยังเถื่อนเพี้ยตัวไหนก็โหดนั่นแหละผมก็เลยกล่าวว่าเดี๋ยวผมจะเก็บเงินสัก5 ล้านไว้แต่ว่านั่นแหละผมก็ไม่เอาอันนี้นะฮะไม่เอาอันนี้นะฮะที่มันขายได้ผมไม่ได้อยากจะขายอยู่แล้วผมอยากจะเอาตัวมันมาเลยนะฮะดังนั้นก็จะไปดูนี่ดีกว่าโอ้นี่ไม่ดีนะทีฟิวเจอร์สตาร์15% แล้วกันอะต้องหวังกับพวกเนี้ย15% อะไรพวกเนี้ยไอ้นี่ 6.3% แล้วก็รอพรุ่งนี้ไปถ้าเปิดไม่ได้พอแล้วแพ็คสุดท้ายนะครับมาแพ็คสุดท้ายผมจะมาเปิดแพ็คนี้600,000นะฮะเบิร์ธเดย์เพลเยอร์ 94% โหถ้าไม่ได้นี่คือเคลี้ยงแน่นอนนะครับเบิร์ธเดย์ไอคอนเพลเยอร์ 15% ก็อาจจะออกหรือไม่ออกก็ได้มีโอกาสไม่ออกเยอะกว่ามาออกนะครับอิตาลี CF ไอเฮียตัวที่ฉันกูได้ไงลาสปาดอลลี่มาครับเฮ้ยใครอ่ะอาจุม่าไอ้เฮ้ยแม่งเย็ดแม่ไม่เคยเนเวอร์ลักกี้จริงๆเนเวอร์ลักกี้ว่ะเนเวอร์ลักกี้เนเวอร์แมตเลนไนอาจุม่าไอคอนมีไหมไม่มีพอเลิกไอ้เหี้ยปะพอเลิกไอสัตว์โซโล่เลเวลลิ่งเดือหน้าหีเกมเหี้ยนะครับปะพอไอสัตว์ใครจะเล่นก็เล่นเลยปิดแม่งไงไปโซโล่เลเวลลิ่งดีกว่าอย่าร้อนสู่ความมืดเดือดครับร้อนลุ่มมาเห็นมีคน8 เทียร์ตัวละครไม่ได้ดิสอยู่เอาเหรอครับไหนวะขอดูแป๊บมีใครได้อะไรปะดีๆมาเน่เหรอมาเน่ก็สุดยอดแล้วมาเน่1 ล้านเหรอครับปีแรกถ้าวนได้ปีแรกก็ยังดีกว่าไม่ได้อะไรยังดีกว่าไม่ได้อะไรนะฮะเนี่ยแหละครับโอ้ตัวซับระดับ SS เลยว่ะผมได้มาละเดี๋ยวรอได้ไอ้เฮียนี่ตัวนี้ตัวดาเมจเหรอนี่คือขี้เลยใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยตัวนี้ตัวธนูปะตัวธนูแรงซีเลยอันเนี้ยต้องเปลี่ยนนะเนี่ยตัวนี้แต่ผมมีแค่ตัวนี้ตัวเดียวพบกับช่างแมงไปยังเกตปรบ
ปิ๊บปิ๊บปิ๊บไม่เอาเกรดกระโปรงเกรดพิเศษเกรดไข่ดาวจัดไปช่างแม่งมาเล่นเนื้อเรื่องเว้ยใช่แล้ว I'll end this quickly. มาเล่นเนื้อเรื่องผมว่ามันก็แฮปปี้ละอุ้ยกำจัดกอบบิน Warm up. เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยแล้วกูมองไม่เห็นนะเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยมีงี้ด้วยอ่ะมันไม่สนใจกูเลยอ่ะเฮ้ยแบบนี้มันก็ You can't avoid it. ถ้ามันไม่สนใจกูก็ยากอยู่นะไอ้เหี้ย Explode. I'll end it. Now. I'll shred you. Tearing through. มันเดินไม่สนใจกูเลยแชมป์ Feel the wrath of status. แล้วมุมกล้องมันล็อกมั่วซั่วเลยครับไอ้สัตว์เพราะตัวมันเดินไปเรื่อย The strongest healer hasn't been. ๆมันเอากี่ตัวเนี่ย This is the end. ผมรู้สึกว่าผมทำหลุดไปเยอะมาก To the front. Too slow. เฮ้ย Feel the wrath of เว้ย status. เฮ้ยมึงสนใจกูเลยดิ Now. You can't avoid it. เอา Explode. 40 ตัวอ๋อมันเอา40ตัวโอเคชาละชาละ I'll cut you in an instant. มึงจะไปไหน It's over. อ๋อในเวลาที่กำหนดสินะ An opening. อันนี้ก็สบายอยู่แล้ว I'll end this. Feel the wrath of status. To the front. Too slow. I'll end it. It's over. เฮ้ยไม่ตายเลยนะวะ This is the end. The strongest healer has appeared. โอ้โห Damn it. เดี๋ยวแป๊บนึงผมว่าผมต้องเล่นใหม่เพราะว่าขออีกครั้งหนึ่งเพราะคือตะเกียระบบล็อกเป้าของไอ้โหมดเนี้ยมันไม่ควรล็อกเป้าเว้ย มันล็อกเป้าแล้วมันสายมั่วเลยอะช่วงแรกๆอะแล้วผมไม่รู้ด้วยว่าผมต้องทำอะไรแต่รอบนี้ผมรู้แล้วนี่ครับ Let's try. แล้วโลกเลยตะกี้ I'll end it. Now. You can't avoid it. To the front. Too slow. I'll end this. The strongest healer has appeared. โดดตั้งป้อมเฮ้ยมึงสนใจกูเลยดิ Tearing through. I've got your back. Take this. I'll end it. Now. I'll shred you. ไม่ต้องไปสนตัวเดินเลยดีกว่าเราตีตัวแถวตัวนั้นไปเลย Has appeared. มันจะได้ตายชุดๆไป To the front. เฮ้ยมันไม่สนใจกูเลยว่ะโคตรเหี้ยอะไรเกมไอ้สัตว์ลงแบบนี้ไปเลยปล่อยมันไอ้ตัวอื่นนะปล่อยมัน It's over. The strongest healer has appeared. This is the end. Take this. Enough for the jokes. ชุดนี้แหละ I'll cut you in an instant. สวยงาม It's over. You're an unworthy opponent. มาเฮ้ยผมชอบนะที่เอเกตอันนี้มันมีเควสหลายแบบดีนะฮะปกติเห็นมีตะลุยดันเจียนอันนี้มีเหมือนแบบพอสโหมดเหรอตอนไม่ได้มายุ่งกับเราเนี่ยเริ่มขุดเจาะเอาล่ะไปเล่นวันนี้น่าจะต้อง
น่าจะได้อีกหลายมัลติ2-3มัลติต้องเอาให้ได้สำหรับวันนี้เพราะมันจะมีแจกอยู่ตัวนี้มันมีแจกไอ้นี่อยู่นะตัวลุ้งอยู่นะวน1 รอบมันแจกตัวลุ้ง3 บาท3 อันเนี่ยแต่เราต้องทำเควสเพื่อเอาลูกเต๋านะครับว่าเราไปเก็บมูจากอาร์ติแฟกต์เก็บมาตรงนี้ก่อนมีตรงไหนอีกเข็นทุกอย่างอ่ะบอกเลยฮันเตอร์อาวุธมีอะไรกันเหรอโอ้แต่สรุปแล้วผมก็ไม่ต้องไอ้นั่นใช่ไหมวิโลเล็กก้าอาวุธของกีกี้อ๋อสำหรับสายแทงผมไม่ได้มีสายแทงอยู่แล้วผมมีอยู่5 อันใช่ไหมครับโอ้ถ้าอัพไปมันอาจจะดีกว่าปะเพราะว่ามันเป็นของกีกี้ผมใช้ครับกีกี้ผมเปลี่ยนมาใช้อันนี้อาจจะดีกว่าว่าอันไหนแล้วเนี่ยย้อนไอตัวนี้นี่มันไม่ได้อยู่ตรงอาร์ติแฟกต์หรอหรืออาวุธก็คืออาวุธใช่ไหมถ้าแบบนี้อัพเลเวลก่อนทีมหลักตัวนี้แค่นี้ไอ้เหี้ยผมต้องเอาตัว Tier B มาเล่นแต่วันนี้เราจะจบกับ Tier B เนี่ยเพราะวันนี้เดี๋ยวต้องมาละผมมั่นใจว่ามันต้องมามันอยู่ในอาร์ติแฟกต์แล้วก็ใช่ไหมเนี่ยไม่ใช่อาวุธมันอยู่ตรงไหนแชทอยู่ในอาวุธเลยใช่ไหมเนี่ยแล้วก็เซนต์มันจะตรงนี้ใช่ไหมเดี๋ยวก่อนผมเอาเลยไว้ให้แม่งก่อนเราจะใส่มันตรงไหนวะเนี่ยมันจะไปอยู่ตรงไหนวะเนี่ยใส่ให้มันตรงไหนในแชทอาวุธอันนี้กดที่ตัวละครเหรอเนี่ยเหรอโอเคเจอละขอบคุณมากฮะโอเคเดี๋ยวต้องเพิ่มพลังมาเล่นเควสห้องบันทึกฮันเตอร์มีกุญแจปลดสตอรี่อันนี้ก็แจกเพชรเยอะอยู่นะถ้าเค้นมานี่ผมว่าผมได้การันตีแน่นอนครับวันนี้เราไปสตอรี่หมดก่อนเอาจริงยังมีซับสตอรี่อยู่อีกนะมาเบี้ยวกันต่อ I know you're still alive. Why did you play dead? แกล้งตาย Kung Tishik was brutal and shrewd enough to cut your vocal cords. ตัดเฉพาะเส้นเสียงให้คุณดูแค่นี้ไปต่อไม่ได้ต้องเลยว่า20ดังนั้นเราไปเล่นไซเควสกันก่อนนี่ดีกว่าตัดหางไซเควสง่ายๆครับอุบัติเหตุไร้ศีลธรรมถ้าเกิดว่าคุณไม่แคร์สิ่งนี้คุณสคิปแม่อย่างเดียวเลยก็ได้แล้วก็ออโต้ไปอะไรเงี้ยแต่ว่าผมจะดูสักหน่อยหนึ่งไอ้ที่นี่ใครเนี่ยไอ้2 คนนี้มันก่อนหน้านี้มันน่าจะเป็นเรื่องราวของ Nice Q1 way to cut ties with our business partners ฆ่าเราในดันเจียนใช่ไหม It's no big deal Watch what you say we didn't cut ties it was an unexpected accident Get your story straight. The entrance collapsed because a magic beast suddenly attacked us. If the boss woke up, the 2 people inside would be in danger, so we had no choice but to leave. ไอ้ช่วงเวลาที่เรากำลังปราบบอสอยู่ไหน Oh, jeez. Don't suck. This isn't our first rodeo, we know. Yeah, but I can't trust you knuckleheads to remember. No. Let's get out of the dungeon for now. Something I need to investigate. โอเคเรื่องราวของแก๊งหน้าหี
แล้วมันกูต้องมาเล่นเป็นคู่ในก็ไม่รู้ Enemies กัน over there. All right, let's go. Ready? Fire! โอ้ Heavens are angry. เอาคนไปไหนหมดอะ Ready? Fire! เย็นเคท่านี่เวลามันแทงเข้ามาเท่ดี That was easy. เฮ้ยตัวละครกีกี้มันก็มีท่าของมันแบบเนี้ยมีท่าของมันมีอะไรของมันเนี่ยแชทเป็นคิดกีกี้แท้ Easy does it. ๆ easy Enemies over there. ท่าอย่างตัว Right. ท่านี้ดีหน่อยอันนี้คือต้องรีบถีบไปเลยถูกแล้ว How dare you! That was nothing. The heavens are angry. ปาลัชแต่ลุงตัวนั้นท่ามันดีอยู่นะมีเอาโล่ชนมี AOE Light of healing. โอ้เหี้ยเร็ว This is going to hurt it. Ready? Fire! How much your guard down? แน่แม่งล็อกหัวตัวอีกแล้วเกม Let me show you something. I'll destroy you. เต็ม Are angry. ท่าบายท่าบายอ๋อเลเวลเรามันเยอะแล้วไง A perfect support run. เกมมันเพลินดีนะครับผมว่าถ้าเกิดว่าใครไม่มีเกมแบบไม่มีเกมเล่นผมว่ามันมันก็ได้เหมือนกันนะชิวๆอ่ะEnemies over there. Blinding, right? Eat this. Go away. The heavens are angry. Light of conviction. คอมโบมันสนุกดีแล้วพระมันไปอยู่ที่นี้ได้ไงวะเอ้ยแหมเรื่องนั้นอย่าไปคิดเล็กคิดน้อย Ready? Fire! Go away. How dare you? อย่าไปคิดเล็กคิดน้อยตาม No matter how many of them we kill, they just keep coming. You guys, Aren't you tired of this? เอา Look, if you're tired of it, what's the alternative? Unless the surveillance team is a bunch of idiots, they'll definitely be suspicious. The same type. So what? All we have to do is close the gate. What can they do without any proof? Having proof or not isn't important. The problem is it puts heat on us. Once the guys from the surveillance team get suspicious, they'll be watching us. Then we just have to cover it up with a different accident. There aren't many accident-free raids in the first place. Stop it, you two. We just need a fresh cover story. ว่ามันต้องมีคนหนึ่งโดนปาดแน่นอนเลย I have a plan. Let's head out for now and talk about it. Dongsak, what's the play? It's nothing special, but just know that we may cut off ties with one person instead of two. If Oh, my ที่ว่า assumption จะ is ให้ correct, we'll be able to make a lot of money. มันก็จะให้ไอ้เหี้ยนั่นมาเข้าตีไงฆ่าพระเอกซะอะไรอย่างเงี้ย Nice. น่าจะ I จบแล้ว won. กำจัดบอสด้วยการโจมตีฮันเตอร์ท่าแสงโอ้แบบนี้แล้วก็อดนะดีเงื่อนไขอะไรกันเนี่ย Let's blow this up with style. ฮันเตอร์ท่าแสงผมมีเหรออ๋อผมมีอยู่นะแล้วก็ไม่พูด Blinding, right? ปัสซบเดี๋ยวให้เรามาเล่นใหม่เมก็ต้องเอาไอ้เหี้ยนั่นแหละฆ่าเจ้าของเรื่อง The heavens are angry. ดี
เราใช้ตะลุงนะโอ้แล้วมีท่าแสง2 ตัวนะไม่ได้ใช้มันท่า Line of contention. Blessings. โอ้ S Ready? เป็นไงระดับ S เทียมแต่คือเกม FC 24อย่าหวังจะได้จับ F เทียเหี้ยเปิดไม่ได้หรอก That was nothing. ไอเกมนี้ยังพอได้จับ Nice. I won. แต่เราเล่นไปก่อนเนี่ยเพราะบุ๊กกลับมา Easy does it. เอ๊ะอ๋อมันจะไปต่อใช่ไหมนี่คือเรื่องต่อใช่ไหมอ๋อถูกไหมเนี่ยใช่แหละ chapter 3นะฮะ Enemies ไม่ over ยืด there. นี่หว่าเฮีย Blinding, right? เรื่องยืด Throwing a light away. Go away. จะมาทำอันนี้พระเอกมันไม่ได้วิ่งต้องไปทำอย่างอื่นเอาอะชาเลนจ์อะไรเงี้ยหรอเนี่ยพระเอกมันเร็ว20 The heavens are angry. Repent. อันนี้มาเอาเพชรมาเอาตั๋วโอ้ Ready? Fire. Scatter. Go away. That was nothing. The heavens are angry. Blessings. Draw. Ready? Fire. ไปทำให้ตายเว้ย Forecast says สายลมแห่งแสงจงโปรยปลายสายฝนไม่ได้สายลมเซมบงสันุระ Look, I won. เว้ยกระโปรงเอ้าไม่ได้35ตัวขึ้นไปแล้วใครฆ่าเพื่อนฆ่าอะไรเงี้ยเหรอโอ้มันต้องน่าจะมีหลายอันที่แบบเพิ่งกลับมาทำเว้ย Think we're almost there. Shine some light here. Gujunte, what did you mean by that? I'm not trying to blame you. I'm just asking you to put yourself in my ว่าแล้วไอ้เหี้ยสองคนนี้มันยังทะเลาะกันไม่เลิก Do you remember the last time we cut ties? I had to off them myself. While I was being questioned by the surveillance team, Q1 and Dong Suk didn't testify to anything. Ow. So if something similar happens this time, I'm the one they're gonna get suspicious of. อ๋อมันเคยโดนสงสัยมาแล้วครั้งหนึ่ง Hey, I didn't do it on purpose. Why are you getting angry? All I'm saying is it's not too late to grab both them and the reward and leave. Are you stupid? You think they'll say thank you for saving us and that'll be the end of it? We can't undo that. If we let them live, they'll be a thorn in our side. And what about me? You were just unlucky. Ow. I thought I told you guys to stop. Dong Suk, it wasn't me that started it. Shut up, Q1. Yes, sir. Gujunte. ใครคนไหนเป็นคนไหนวะเนี่ย Yes? อ๋อไอ้นั่นคือชุนเท If you don't want us to cut you off next, I suggest you keep your mouth shut and follow my lead. If you want to keep both your job and your head, keep quiet. ปากไอ้สัตว์ Yes, sir. อ้าวยอมเว้ยแล้วก็ยังเดินทางกันต่อก็คือไอ้พวกยี่นี่เดินทางกันไปทะเลาะกันไปประมาณนั้นดีนะพวกมึงเนี่ย Heavens are angry. ตีกันไปเดินทางกันไปส่วนไอ้ตัวนี้คือยืนฟังเขาไม่เกี่ยวข้องกูไม่เกี่ยวข้อง This is going to hurt a bit. Ready? Fire! That's my cue. Go away! สบายน่าจะบอสละป่านนี้พระเอกก็ยังสู้บอสมันส่วนเรามาสู้หัวหน้ามดแดงบอสกระโปง
มันมีเงื่อนไขไหมเนี่ยไม่มีนะโอเคมาบอกตอนนี้ Are angry. Blessings to all. Ready? Fire. Forecast says a light rain. ระเบื่อ You're in the way. Heavens are angry. ตามไป And not a scratch on you, huh? มาผมว่าเราน่าจะได้ไปอีก2ใบตอนนี้เราสะสมได้เท่าไหร่แล้วเนี่ยไปดูอันนี้โอ้มีในเรื่องอีก We knew the way this time, so it didn't take us as long to get out as it did to get in. Let's take a quick break before heading back. Don't suck. Why do we have to make things so complicated? It would have woken up the spider if we'd fought them back there. How would we... The plan is to wait until the spider eats them and falls back asleep. Then we go mine the crystals. Though if that doesn't work, we'll have no choice but to kill them ourselves before taking out the boss. But at least we'll get that you kid stuff. Let's figure out which wealthy family he's from. We should at least give him a funeral for the trip. แค่เก็บเซตหนึ่งแล้ววิ่งออกก็ได้เลยเก็บเซตพี่แล้ววิ่งออกได้เลยน้อง0 ใบเลยวะ4 ใบโอเคเพราะเราเพิ่งจะเกลือไปเนี่ยก็สักพักหนึ่งรอแป๊บ Let's try. กูอัพเวทบนที่กูถูกไปเนี่ยถูกแหละทั้งสิ่งมันพลังเวททำอันนี้นี่ไงต้องทำอันนี้มันจะได้ทีเดียว10 ใบเลยโอเคต้องทำชาเลนจ์อันนี้อาวุธมนุษย์ผมแม่งหลุดเลทได้อีโนบลาอาวุธมนุษย์หลุดเลทการันตีไปถึงการันตีแล้วหลุดเลทเหรอขอร้องละทำเควสจากชาเลนจ์นี่แหละอัพแค่โจมตีกับแม่นยำครับเพราะตัวเอกไม่มีเวทมนต์อันนี้ชัวร์ปะเนี่ยผมควรอัพอะไรดีอะแต่ผมใช้หนังสือเวทมนต์นะระบบนี้ใครมันทำนี่ต้องกดทีละอันระบบมันเฮี้ยมากครับอันนี้พูดกันตามตรงระบบอย่างเฮี้ยอัพสายที่เล่นครับแต่ผมเล่นสายหนังสือเวทไงตกลงผมจะอัพอะไรกันแน่ใครรู้ดีใครรู้จริงคนรู้ดีกับคนรู้จริงไม่เหมือนกันนะครับก้อนโกเลมหินเน้นโจมตีกับแม่นยำครับช่วงแรกไม่ต้องช่วงแรกช่วงเฮียอะไรทั้งนั้นครับปัญญาอ่อนผมหมายถึงว่าผมเนี่ยใช้สมุดกรีมัวผมใช้กรีมัวเวทผมควรอัพอะไรช่วงแรกกับช่วงแรกของมึงกับช่วงแรกของกูมันไม่เหมือนกันถูกต้องไหมแต่นั้นมันจะเอามาอธิบายแบบนั้นไม่ได้มันไม่เฉพาะเจาะจงเพราะช่วงแรกมึงใช้ดาบปะช่วงแรกกูใช้หนังสือไงมันคนละอย่างกับมึงอ่ะมันเรียกได้เหมือนกันปะล่ะกูใช้สมุด SSR นะครับผมใช้สมุด SSR นะผมไม่ได้ใช้ดาบนะครับเคลียร์3 ครั้งโดยไม่สนเกตเคลียร์เกต3 ครั้งโอเคอัพตามที่เลยนะครับมันรีได้เดี๋ยวได้ของใหม่ก็รีผมรู้แต่ว่ามันก็จะได้ไปไวๆไงถ้าเราเอาถูกอะถ้าเราอัพผิดมันก็ช้าไง KNN เวทคีไปเลยครับขึ้นเต่าคีรัวๆสายพี่อัพเวทกับแม่นยำ Now
เวทมันบวกให้มาหน้ากับลดคูลดาวน์ครับมันไม่มีพลังโจมตีเวทมันไม่มีพลังโจมตีเวทหรอชัวร์ปะนี่เดี๋ยวผมไปเยี่ยวแป๊บนึงนะฮะให้พระเอกเล่นออโต้แบบมันเป็นเกมยาวชัวร์ไหมมันกวาดล้างได้นะครับอ๋อรู้เหมือนกันแต่ว่ามันก็เก็บไว้ได้ไงมันมีกุญแจแล้วที่มันเขียนเพิ่มพลังเวทอ่ะนั่นน่ะสิเกมมันก็ใหม่ไงI'll end it now. Feel the wrath of Status. Explode. Take this. I'll end it now. To the front. Too slow. เล่นสมุดเขาไม่อัพโจมตีกันนะครับเห็นไหมตกลงมันมีไม่โจมตีเวทเพราะมันเขียนอยู่นะโจมตีเวทอ่ะเขียนนะไม่เป็นไรคุยกันด้วยเหตุผลดีเขียนอยู่นะโจมตีเวทอ่ะเดี๋ยวผมไปดูสมุดให้วิ่งกินเลือด30 หลอดI'll cut you in an instant. ชิบมาแล้ว20 It's over. มันมาจากไหนอ่ะตัวผมจะตายเนี่ยออโต้อยู่เนี่ย To the front. Too slow. อะไรอ่ะ Too slow. I'll end it now. ออโต้ไม่ผ่านเหรอ Take this.โอ้ยไอ้เหี้ยท่าไอ้เหี้ยนี่มันต้องเล่นเองไหมเนี่ยไอ้นี่มันคืออะไรวะยิวเหรอผมเล่นเองเชียร์เล่นเองกูจะตายได้เองด้วยเพราะว่าท่ามันเป็นไงวะกูก็ไม่รู้เหมือนกันเฮ้ยมันยากเอาเรื่องเลยครับเร็วโอ้แม่ You're an unworthy opponent. ส่วนผมเปรี้ยวอัพหลบหลีกครับกับพลังโจมตีเดี๋ยวขอดูมาดูกัน3 รอบใช่ไหมเดี๋ยวผมทำเควสนี้ก่อนอีก2 รอบผมไอ้นั่นแล้วกันนะกวาดล้างทำชาเลนจ์กันแป๊บหนึ่งมันมีสิ่งที่สำคัญมากกว่านั้นเอาตรงนี้ก่อนว่ามันไปได้สุดขั้นไหนเพราะเราได้แล้ว1 มัลติเผื่อได้อีก1 มัลติครับเสริมกำลังอาร์ติแฟกต์5 ครั้งเอามาโอเค5 ครั้งไอ้นี่เดี๋ยวก็ต้องทำนะเนี่ยมันคือ Summoner War Chronicle เลยอะอาวุธฮันเตอร์สิ่งเลเวล 10จำนวน3 ชิ้นวาบโลเลยแล้วกันนะฮะเอาเลย20เลยไม่ได้อยากจะอัพเกียรแต่ว่าไม่รู้อัพครึ่งกลางอัพยังไง
ไปได้อีก1 มัลติไปได้อีก1 มัลติระบบเฮียนี่ใครเป็นคนคิดไว้สัตว์เอามันไปไล่ออกบอกเลยอะไล่แม่งออกไอ้เฮียเนี่ยเคลียร์มิชชั่นล็อก6 ครั้งเดี๋ยวเราไปดูอันนี้ผมเราไปดูได้ละจริงไล่แม่งออกพลังต่อสู้พลังโจมตีพลังชีวิตพลังป้องกันมันมีพลังเวทอยู่นะครับพลังเวทคืออะไรครับเนี่ยมันมีพลังชีวิตพลังเวทพลังโจมตีพลังแม่นยำพลังป้องกันเอาแต่ที่กดตรงนี้นะไม่บอกแต่ตรงนี้มีบอกอัตราคิติคอนดาเมจคิติคอนลดคูลดาวน์ทะลุพลังป้องกันดาเมจเรวานดาเมจเพิ่มขึ้นลดดาเมจธาตุน้ำดาเมจธาตุไฟอันนี้คือสเตตัสแล้วกีมัวของเอทิสพลังโจมตีพลังชีวิตแล้วสเตตัสสติปัญญาพลังเวทเพิ่มขึ้นและลดระยะเวลาคูลดาวน์ลดลงตามค่าสติปัญญาพลังเวทเพิ่มเติมเวลาคูลดาวน์ลดลงพลังเวทเพิ่มเติมคือเหี้ยอะไรวะมันใช้พลังโจมตีของกีมัวกูคิดแล้วว่ามันน่าจะเป็นแบบนั้นละเวทคือมาน่าดังนั้นคือว่ากูต้องอัพโจมตีละใช่ไหมเนี่ยแต่ว่าเราเอาคูลดาวน์เหรอแต่ว่ามันก็ได้คูลดาวน์ลดลงก็ถือว่าดีเหมือนกันใช่ไหมล่ะแต่ว่าสติปัญญากับแม่นยำเหรอเวทพี่แรงมากแต่พี่ตีเบามากแล้วมันแรงไหมล่ะไอ้เหี้ยแล้วแรงตีเบาแล้วมันแรงเหรอลดลงนิดเดียวพี่เฉลี่ยกันครับแล้วกูควรอัพอะไรก่อนดีกว่ากูควรอัพพลังโจมตีใช่ไหมเนี่ยพลังโจมตีกับประสาทสัมผัสเหรอประสาทสัมผัสมันเพิ่มแม่นยำนะแม่นยำมันไม่ใช่ว่ามิสกับไม่มิสนะดาเมจขั้นต่ำมันจะเฉลี่ยเยอะขึ้นดาเมจมันจะไม่แกว่งอะความแม่นยำอะแม่นยำดาเมจมันจะไม่แกว่งพลังโจมตีกับแม่นยำใช่ไหมโอเคอัตราเฉลี่ยโอ้ยเย้ยแม่งโดนไป10,000โคตรเซ็งเลยอะเฉลี่ยแล้วผมจะเอา2 ต่อ 1แล้วกันผมจะเอา3 ต่อ 1แล้วกัน90กับ30มาจะตีแรงขึ้นแล้วตีแรงขึ้นหรือเปล่าไม่ได้ดูก่อนอัพเป็นไงบ้างวะก่อนอัพกับหลังอัพจำไม่ได้เอาลูกเต่ามาคือเข้าใจได้แหละเกมมันยังเพิ่งมายังลองผิดลองถูกสมงงงวยกันอยู่นะฮะเชี่ยมาใช้เงินเยอะนะขอให้ครั้งนั้นมันเป็นครั้งสุดท้ายเฮ้ยเดี๋ยวเราก็ได้อาวุธมนุษยชาติมาแล้วมึงอย่าพึ่งเลย นี่ดีกว่าได้1 มัลตินะครับผมป่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนขอดูเฮ้ยต้องเอาไอ้เฮียนี่มาแล้วก็น้องแว่นแล้วก็ไอ้เฮียนี่ตรงนั้นเอาตัวนี้มามีเอาไอ้นี่ออกเอาไอ้แว่นตัวนี้มาแล้วอีฝรั่งผมทองฝรั่งผมทองก็เอนี่หว่าต้องเอาน้องแว่นนักเวทแล้วก็ไอ้แว่นที่หน้าตาหน้าหี2 ตัวนี้ออกเป็นแบบนี้ไป5 หน้ามึงดิเกลือเนี่ยเฮ้ยเกลืออีกแล้วเกลือไม่พัก I'll show you that I'm on a โอ้ยนี่ตะลุงนี่ว่าตะลุงที่ผมเล่นแล้วผมชอบนี่ว่าผมไม่ค่อยอยากได้มึงฮันดงซ็อกฮันดงซ็อกคุยจริงเอาล่ะมีอะไรอีกที่เราสามารถปั่นเพิ่มได้มีแหละไม่ต้องกลัว
ใจเย็นใจเย็นอ๋อนี่อาวุธไม่เอาไม่ต้องไปอัพมันนะฮะหลังๆมาคือดวงไม่ดีละไอ้เหี้ยเปิดแบบไม่คิดอะไรมาจังเลยแต่พอวางปุ๊บนี่คือแม่งไม่มาละชีวิตกูแม่งโคตรเศร้าอ่ะอ๋อมาใช้เงินไงผมไม่อยากไอ้นั่นมาใช้เงินไอ้ที่นี่มันน่าปั้นไหมลูกพี่ผมเองอะผลแรงบีนะฮะไม่ต้องไปปั้นมันหรอกครับเพราะว่าเงินมีค่าอย่าไปปั้นมันเลยเก็บไว้เย็บพีอาวุธมนุษย์ยังไม่มาถ้าตามการ์ตูนจนกว่าจะเป็นความมืดมันอัพสเตนต์หมดเอจิโอ้ยไม่ต้องไปตามการ์ตูนหรอกเบียวไอ้เหี้ยตามเกมนี่แหละได้อะไรบ้างตามเกมนี่แหละไม่ต้องไปตามหรอกการ์ตูนอะเลื่อนเถอะมาละเล่นต่อได้หรือยังอะเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะมันเราต้องทำเควสไอ้นี่นี่มิชชั่นล็อก3-4 ครั้งอะไรสักอย่างหนึ่งอะวิเฮียได้อยู่ขั้น2 8,000นะฮะป่ะมันแนะนำเป็นธาตุไฟใช่ไหมครับไม่มีธาตุไฟเลยวะเฮ้ยเกมก็สนุกดีวะหนุกดีเกมหนุกดีสติปัญญาเวทไล่เร็วๆดีครับไม่ทันละเอาดาเมจมาดีกว่านะฮะเดี๋ยวดูตอนเล่นเดี๋ยวผมก็รู้ไม่รู้เขาแยกออกหรือยังพระเอกไม่มาว่ะก็เลยยากอยู่ว่าจะเอาไงไอ้ที่นี่เอาไงวะเนี่ยตัวนี้มันดูดดาเมจหมดเลยอ่ะGet away. Got him. Let it pour. The heavens are angry. Blessings to all. I'll make you feel better. ไอ้ท่านี่ผมไม่แน่ใจว่ะมันเบรกได้ไงก่อนดีกว่าผมยังไม่รู้เลยไม่แน่ใจว่าต้องหลบยังไงไอ้ที่มันมีต้นไม้ขึ้นมาใครบอกได้นะเย้ยต้องไปหลบหลังต้นไม้เหรอครับกูหลบแบบนี้เอาแล้วกันหลบแบบแพรรี่เอาผมไม่รู้ต้องหลบยังไงท่านี้โอ้ยยี่หลบยังไงวะเนี่ยเย้ยเฮ้ยเดี๋ยวอะไรนี้มันพูดอยู่ดาเมจทัดไฟอะไรสักอย่างหนึ่งอะดูไม่ทันว่ะมันมีบอกว่าแป๊บนึงนะฮะเมื่อกี้มันใบ้อยู่ดาเมจทัดไฟอะไรอย่างหนึ่งไงดูวะเอาตายแล้วนี่มันพูดว่ามันต้องทำลายต้นไม้ด้วยดาเมจธาตุไฟเหรอครับพี่ต้องเอาตัวพวกไฟมาแล้วเผาต้นไม้มันใช่ไหมมันต้องมีมาเคนิกเล่นไม่งั้นมันก็จะติดจากพลังเนี่ยแหละผ่านมาแล้วต่อไป16,000อันนี้กูบอกเลยว่ายากแล้วนะครับยากแล้วจะไปต่อยากแล้วมันมีธาตุมืด16,000ธาตุมืดโอ้ยเฮียยากเลยทีนี้โอ้ยเฮียเอ้ยตัวธาตุกูก็ไม่ได้มามีเยอะแยะอะไรอะเราเคลียร์แบบไอ้นั่นได้ไหมอะทะลวงเฮียอะไรเงี้ยไปก่อนได้ไหมเนี่ยเพราะว่าเราลองธาตุไฟตรงนี้ก็ได้นะในคุณสมบัติบอสเรียกวัตถุพิเศษเมื่อโจมตีธาตุลมเข้าเป้าได้รับดาเมจ50%ไม่โจมตีธาตุลมเข้าเป้าอ๋อเราไม่ได้ธาตุลมอยู่แล้วธ
ถ้าหลอดเลือดเป็นน้ำแข็งไฟเผาจะละลายเกาะเร็วครับโอ้ดังนั้นตาลุงมาครับมันจะมีหลอดเดือดหน้าด้วยไม่ได้เอาสกิลเบรกเพื่อปลดเกาะบอสโอเคขอบคุณมากครับ Will you join me? Let's go! So, you're the owner of this place. Flame sword! Let's get sizzling. Too hot? Let's do it. You're nothing. Dodge this. Oh! Poison ray. Scatter. The heavens are angry. It's simple. Simply blade. Let's do it. Won't let you get away. Let it pour. Got it. The heavens are angry. This is nothing. Blessings to all. Simply blade. ก่อมันหายแล้วต้องพันรีบเผาเลย Swordsman now. ผมจะลองเผาต้นไม้ดูถ้าต้นไม้ต้องโผล่อีก Let's get sizzling. Too hot? มันยังไม่เริ่มอ่ะมันแค่นี้โอ้ยยังไงจริงแม่งก่อนแล้วกัน All right. Dodge this. Poison ray. All right, let's go. Eat this. นี่ไงต้นทำลายต้นไม้ Too hot? Blaze. อ๋อต้องทำลายต้นไม้ด้วยนี่ Even wind can't slow my sword. คือเรามีดาเมจของไฟอยู่แค่ตัวเดียวไงเราเลยเบิร์ดดาเมจลำบากเพราะมันต้องเบิร์ดดาเมจด้วยพวกท่าพิเศษพวกเนี้ยซึ่งมันจะต้องสลับกันเข้ามาใช้เว้ย The heavens are ทีนี้พอเรามีตัวเดียวเนี่ยมันเบิร์ดดาเมจยากมันต้องมีอย่างน้อย2ตัวเว้ย blessings to all. ไม่เป็นไรผมว่าเราสู้ได้ดีแล้วแต่ว่าเรายังฆ่ามันไม่ได้อะ Swordsman now. Blaze. Relax. Let's do it. Got him. ต้องมีอาวุธมนุษยชาติ The heavens ไม่งั้นบอกเลยว่ายาก มันอาวุธมนุษยชาติมันทัดไฟไงชเวดากองสู้มันไม่ได้หรอกใช่ Disappointing. ใช่ตอนมันเรียกต้นไม้มาสิแล้วเราหลบต้นไม้ที่ขึ้นข้างหลังมาดูครับผมโลบข้างหลังมันเหรอโอ้ผมว่าต้นไม้ไหนก็ได้แล้วนี่คือยังไงวะเนี่ยแล้วชาเลนจ์กูล่ะเคลียร์มิชชั่นล็อก6 ครั้งเราเคลียร์ท่าควายเราเคลียร์เคลียร์ด่านควายก็ได้นะฮะเคลียร์ด่านควายก็ได้อีก2 ครั้งเราต้องการอีก2 ครั้ง That looks like a worthy opponent. Will you join me? Let's do it. Dodge this. You're nothing. Let it pour. The heavens are angry. Light of conviction.
ต้นไม้ที่อยู่ข้างหลังมันเนี่ย Do it. Let's get away. Poison ray. The heavens are angry. Blessings. แต่เราย้ำไม่ใช่เหรอเรารู้วิธีฆ่ามันแล้วไงโดนไหมน่ะ A swordsman now. หลบสด Will you join me? He's just enough. ๆโอ้เหี้ยระเบิดหลายรอบดีเหลือเกินในหน้าหนังแตกตายระบาย Victory is letting go of doubt. ไอ้แสบนี่มันยากเหมือนกันนะครับชนะโดยถูกโจมตีต่ำกว่า18ครั้งโอ้โหเราได้อะไรมาเนี่ยอีกครั้งแล้วกูถามจริงโหมดเฮี้ยนี่เสือกไม่มีออโต้กูถามจริง Will you join me? โหมดนี้มันต้องปันแบบนี้เหรอโหมดนี้มันไม่มีออโต้หรือไม่มีกวาดล้างเหรอDo it. Poison ray. มีออโต้ใช่ไหมอ๋อปราบไปแล้วก็ไม่ควรจะมานั่งลำบากลำบนปราบอีกอะ Line of contention. Too hot. Too hot baby. Sword. Do it. Let's get away. Easy. กูหลบไม่พ้นเหรอ Dodge this. มันก็น่าจะพ้นป่ะหรือว่าไม่ใช่ Let it pour. งงเหมือนกัน The heavens กูยังไม่เข้าใจมาเคนิกไอตัวนี้ดีเลยนะ blessings. ไอต้นไม้ของมันนั่นแหละยังไงกันแน่เนี่ย Light of healing. ไกลเสมอแบบนี้ I'm a swordsman now. Here they are. มาดิสัน The path to victory is letting go of doubt. กดกุญแจอัดรอบได้พี่อ๋อกดกุญแจอัดคูณไปเลยใช่ไหมโอเคครับอ้าวเย้ยเสริมกำลังอาร์ติแฟกต์10 ครั้งเนี่ยสบายอยู่แล้วเราจะพลังชีวิตเพิ่มเติมพลังชีวิตเปอร์เซ็นต์อย่างนี้อันนี้คือได้ใช้แน่ๆตะลึบปริมาณฟื้นฟูที่มอบขึ้นอ๋อนี่เอาไว้ให้ตัวโล่ไงตัวซับติดตั้งอาร์ติแฟกต์10 ครั้งโอ้ยผมจะได้อีก10 ใบครับจะได้อีก10 ใบเพราะว่าขาดแค่เคลียร์เกต3 เกตครับเลเวล21เลยว่ะเฮ้ยอสูรลุกไหม้เลเวล21เชี่ยท่าแสงเอาแรง4แรงอะไรไปก่อนแล้วกันมันกวาดเดี๋ยวก่อนมันกวาดล้างได้นี่หว่ามาดูดิกวาดล้างเลเวล21ได้เหรอกวาดล้างฟิเศษฟรีมาฟรีใส่ไข่มาทันฟีฟ่าไหมครับอ๋อทันครับเดี๋ยวผมเล่นตอน5:30ครับผมรอได้เลยครับกวาดล้างไปให้หมดเลยนะได้แสดงว่ามึงรีบมาดิแชทมึงรีบเหรอวะไม่ได้แล้วอ๋อนี่ไงโอเคมันแชทรีบกว่าผมอีกเนี่ย
come on baby เราได้อะไรอะทะลวงของผู้หญิงเหรอสบายโอ้ต้องเคลียร์สตอรี่เสริมป่ะได้อีก1มัลตินะครับเวทรายวันเสร็จแล้วกลายเป็นว่าผมก็ติดเกมนี้แบบนิดๆเหมือนกันนะครับแต่ติดแบบนิดๆครับติดแบบนิดเดียวผมรู้สึกว่ามันก็เพลินดีอย่าเรียกว่าติดก็ได้เรียกว่าแบบเล่นแล้วก็ชอบดีนะครับก็สนุกดีเพราะอย่างนั้นมันเป็นแอคชั่นหรือมั้งนี่อะไรวะเนี่ยการ์ดดาวไม่รู้เหมือนกันมันคือเหี้ยอะไรวะเนี่ยงงอ๋อแลกเปลี่ยนในพวกนี้เป็นของโอเคเราได้อันนี้มาเสริมกำลังอาวุธแล้วก็1อันเฮ้ยเราหา S L L E V E L I แล้วเราก็จะแลกเปลี่ยนเอาลูนเหรอครับโหนี่ลูนผมยังได้ไม่ถึงนะลูนอะขอบคุณมากเลยนะครับผมน้องไนท์เลดมานะครับผมขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนกับราชาแห่งความมืดนะครับผมอุ้ยสุดหล่อนี่ไงอุ้ยสุดหล่อมาทันกูกดไอ้นี่พอดีเลยอะกาชาฟรี1ครั้งเนี่ยเราไม่ได้เบียวนะครับเราแค่เป็น1เดียวกับความมืดแค่พูดนี้ก็ยิ้มในความเสี่ยวแล้วครับมีอัพเลเวลพวกนี้บ้างไหมเนี่ยอ๋อ2ตัวนี้กูไม่แคร์นะครับป่าคัดเลือกกันเลยเกมอะไรครับเนี่ยโซโล่เลเวลลิ่งเอไรส์นี่ครับผมเกมมือถือใหม่นะผมว่ามันเล่นเพลินดีนะเล่นเพลินเลยไอ้นี่คือสวยจัดต้อง64ครั้งขึ้นไปมันถึงจะเพิ่มระดับนะครับผมในการได้รับ SSR ตอนนี้ยังอยู่ที่ 1.2 เกมกาชายเฮียอะไรก็ไม่รู้นะครับผม 1.2% นะฮะแต่ว่ามันมีการันตีแบบซอฟๆอะไรเงี้ยเปิดเท่าไหร่ก็ไม่ได้ครับบอกไว้เลยแบบนี้ 1.2 เงียบกริบเลยครับไอสัตว์กริบซะยิ่งกว่ากริบโอ้โหห้ามเลยเฮียไปสะสมกันต่อครับกับตั๋วหน้าหีไล่อาวุธมนุษยชาติกูถึงไหนแล้วเนี่ยเฮียขาดเพชร258กูจะได้แล้วอาวุธแห่งมนุษยชาติแดกเกลือรอไปก่อนตอนนี้พยายามกดทุกอย่างเท่าที่กดได้เพื่อรับของฟรีอยู่ครับตอนนี้อย่างงงครับอย่างงงสักหลังๆมาเรากดมันไม่ได้อะไรแล้วอ่ะป่าเราต้องเล่นอะไรนะแป๊บนึงนะเป็นชาเลนจ์แป๊บผมอาจจะได้อีก1มัลตินะฮะเคลียร์สตอรี่เสริม61ฮันเตอร์แรงต่ำคิมซังชิกอ๋อเนื้อเรื่องของตะลุงนี่ฮันเตอร์แรงต่ำนี่ไงใครไม่เคยดูมาดูไปด้วยเพราะว่าเกมนี้เนื้อเรื่องมันสนุกดีนะมันก็มาจากการ์ตูนมันใช่ปะล่ะ I'm leaving จริงๆคืออันนี้มันเป็นการเล่าเรื่องแบบกระโปรงนะมันมีการเล่าเรื่องที่ดีกว่านี้นะครับที่มันจะเป็นการ์ตูนอะไรเงี้ยแต่อันนี้มันแบบกระโปรงอันนี้โทรหาเมีย This again ทะเลาะกับเมียนะฮะ The economy's in a recession. No other job will put food on the table. I'm scared that one of these days, the only knock at the door will be the association with your dead body. Come on. It's better than working at some construction site for meager pay. Besides, the association doesn't ask low-ranking hunters like me to go on ยังไงเราก็ไม่ได้ลงเลทอันตรายอยู่แล้ว I'm sorry. I shouldn't have said anything. คิดว่าปีหน้าคนโตจะเข้ามอต้นคนรองเข้าอนุบาลโอ้โหไอ้เหี้ย Don't worry. I know where you're coming from. ถ้าเป็นแบบนี้แบบไหนดีกว่ากันวะแชทต้องไปทำงานเสี่ยงตายโดยที่แบบว่าไม่รู้จะตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้แต่ว่าได้เงินดีกับไปทำงานปลอดภัยและได้รับค่าแรงขั้นต่ำ Daddy, does that mean you're stronger than the other dad? Of course. I can even beat monstrous beasts. I knew it. You're strong. That's right.
พ่อน่ะแข็งแกร่งแต่จริงพ่อไม่ได้แข็งแกร่งครับพ่อมันเกาะตี้หน้าที่ของหัวหน้าครอบครัวมาลุยพ่อมึงขิดแน่นอนยังไม่คิดณปัจจุบันยังไม่คิดอันนี้คือเราย้อนไปสตอรี่ตอนพ่อมึงหนุ่มนะครับผมหมายถึงไอเด็กคนนั้นนะครับไม่ได้หมายถึงแชมป์นะครับ The heavens are angry. Let's attack them. This is going to hurt a bit. ทำไมไก่แค่มนุษย์กิ้งก่าได้ดูลำบากกันว่าหัวเลยครับระบบนี้เกมมันก็เป็นแบบเกมแนวแอคชั่นสลับตัวสู้มีสลับตัวสู้แล้วก็สู้ได้แบบเดียวกันแนะนำนะครับก็ไม่ใช่ของใหม่อะไรนะแต่ว่าเกมนี้มันทำระบบโปรอยู่ครับแม้ว่ายังไม่สมบูรณ์แบบก็จริงแต่ก็โปรถ้าเกิดว่าใครเล่นเกมวันพันแมนเวิลด์ก็จะประมาณนั้นแต่จะเหนือกว่าวันพันแมนเวิลด์เล็กน้อยการต่อสู้จะดีกว่าครับ A swordsman now. อันนี้คือณปัจจุบันเขตขาดไปข้างครับ Victory is letting go of doubt. มาเราต้องเคลียร์ในเรื่องของคุณลุงเพื่อนหนึ่งการันตีเพื่อนหนึ่งมัลติ I see them. The heavens are angry. ไอ้เฮียนี่ก็โคตรเฮียอะไรอยู่ได้ Let's get sizzling. I can't die like this. I'm not dead yet. The heavens are angry. ได้เพชรเยอะอยู่ครับเกมมันคอมโบมันนะมันและอย่างหนึ่งผมรู้สึกว่าเกมนี้มันค่อนข้างตอบสนองดีของเกมแอคชั่นมือถือเกมอื่นมือถือนะอันนี้คือในมาตรฐานของพวกเกมมือถือนะว่าดีเลยบางเกมคือเวลามันต่อคอมโบเงี้ยมันมั่วซะจนเราไม่รู้แล้วว่าทำที่อะไรหรือว่าแบบโอ้ยอันติเทเว้ยไอ้เกมนี้มันค่อนข้างตอบสนองดีนะไม่มั่วนี่กูเลยท้าไปหมด Can't die like this. You're one step in the heavens are angry. โดดไปนะ Repent. กับพี่อะไรวะมันย่อทำแล้ววิ่งคนนี้มันย่ายอยู่เนี่ยมันมีเรื่องกี่หลอดอยู่นะ Heavens are angry. Blessings to all. This is nothing. Let's attack them. I'm a swordsman now. Let's get sizzling. เชี่ยจะหมดเวลาแต่ว่าน่าจะได้ไหวอยู่แหละ Too hot. I can't die like this. ไอ้เหี้ยนี่มันไม่เบาไอ้จิงเหลน The heavens are angry. Light of healing. โอ้ This is going to hurt a bit. ไวโอ้มันเร็วเท่าไหร่วะเนี่ยผมเร็ว19-20 The path to victory is letting go of doubt. โอเคแต่เราเร็ว20ละตอนนี้นี่เคลียร์ไม่3 ดาวอ่ะช่างแม่งอ่ะเราขอเคลียร์เควสนี้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยกลับมาอีกทีนึงได้หลังจากที่เราเทพแล้วอะไรอย่างงี้ This ain't gonna be easy. ผมไปต่อครับ I see them.
heavens are angry. จะพาไปดูพระเอกดีกว่านะผ่านมา1 ชั่วโมงหลังจากที่เราเล่นเกมขอบคุณครับแม่ผมครับพอดีแม่ผมส่งข้อความมาจากเกมนะเป็นห่วงครับห่วงเหมือนลูกเหมือนหลานในเวลาเราเติมตังค์หรือแบบอะไรอย่างเงี้ยไม่มีห่วงกูหรอก I can't die like this. The heavens are angry. Blessings to all. Light of conviction. I'll set you ablaze. จะพาไปดูพระเอกแบบเท่ๆดีกว่าไอ้พวกนี้มันตัวยี่เพราะมันไซเควสครับแต่ว่าผมเหลือ20 อันเป็นหลักเลยละคืออยากแบบว่าอยากรู้ว่า1 เดียวกับความมืดมันเท่ขนาดไหนจะพาไปดูเฮ้ยเพิ่งเห็นถ้าไม่ตายดูคนนี้ตอนหนุ่มเท่ดีกว่ามันเหมือนแบบเป็นเหมือนแบบคมดาบมันไปเคลื่อนที่ไปช้าๆเหมือนกับผ่าโลกนะจะพาไปดู1 เดียวกับความมืดว่าหล่อเท่ตาบายแต่ผมต้องขอเคลียร์เควสตรงนี้หมด Did something happen? What do you mean? I mean, you've been quiet. บอกปัดทีมหัวหน้าทีมจูโจ Well, I don't think I'm feeling it today. Even if I pretend like nothing is wrong, I'm sure it's noticeable. ทำไมวะเศร้าเหรอครับ Am I worthy enough to call these people my comrades? ทำไมอะมึงกากเหรอ It was a อย่าไปเขิน battle เลย with no regrets. ลงดันเจี้ยนด้วยกันเนี่ยไม่กลัวเหรอว่าจะมีแบบพวกตัวถ่วงอย่าห่วงเรื่องนั้นเลยกัปตันผมนี่แหละคือตัวถ่วง I'll do the best I can. ยังไม่จบนะเควสมันยาวกันปะนั่นแหละความลับของผมกัปตัน That's annoying. The heavens are angry. อ๋อท่านั้นคือสตันว่าอยู่เวลาใช้ท่านั้นแล้วบอสมันทำท่าเป็นแปลกเวทีนี้ก็ยาวเกินที่สุดอะไรสักโอ้ยมันต้องอยู่ใกล้ๆนะมันดูนะพายุไหวแล้วฆ่าในตรงนี้วะถ้าโจมตีมันเฮี้ยมากเลยมันยืนอยู่กับที่แล้วมันก็คิดอ่ะมันทำให้เราต้องไล่ทีละตัวมาดูโอ้ Let's attack them. I'm a swordsman now. I am a swordman now. I can't die like this. Eat my. ผ่าโลกา I can't die like this. อุ้ยท่าขี้เว้ย The heavens are angry. โอ้ยเกี่ยวว่าว Simple. ขอบคุณมากเลยเว้ยผมต้องทีมคอยที่อะไรวะขอบคุณมากเลยสำหรับการสนับสนุนนะ You're one step too late. โอ้โหเหี้ย The heavens are angry. Blessings to all. I'll make you feel better. I'll set you ablaze. I'm a swordsman now. Blaze. I can't die like this. Eat my steel. The heavens are angry. Light of healing. Light of conviction. Too hot? Even winds can't slow my soul. Can't die like this. โอ้มันเหลือ22เนี่ย
เพิ่งเห็นเลเวลของมันหน้ายาก The heavens are angry. Blessings to all. เยอะกว่าผมอีกกำจัดบอสด้วยการโจมตีด้วยข่าวฮันเตอร์ท่านลมโอ้นี่เราไม่ได้ทำมีหรือเปล่าท่านลมน่าจะเป็นตะลุงเลยนะท่านลมอ่ะช่างแม่งเดี๋ยวค่อยกลับมาทำใหม่ไปก่อนขอจบสตอรี่ก่อน There's no time. ยังอีกแม่งยืดเหลือเกิน I see them. The heavens are angry. มาอยู่ตรงนี้กี่รอบเฮ้ยมันจบแล้วกูอยู่ในรูปปะเนี่ยกูอยู่ในรูปปะเนี่ยแชท This is going to hurt a bit. ชีวิตติดรูปเลยครับ Repent. Buff ready. Blessings to all. I'll set you ablaze. Can't die like this! This is the strength of a sword! The heavens are angry! Light of healing! Buff ready! I'll set you ablaze! Even wind can't slow my sword. อย่ามากันไม่พักเลยสัตว์อย่าตะบอล Eat my dick You won't look down on me again! I can't die like this! โอ้ฟ้าอ๋อมันมี20ตัวกูเพิ่งสังเกตนาย The heavens are angry! ทำไมบอก Blessings to all! ก็นัวไปเลยถ้าแบบนี้Perfect support run. แค่นี้ก็แทบไม่ไหวแล้วอ่ะมันน่าจะมีบอสก่อนจบแชปเตอร์อยู่แน่เลยThere's no time. เมื่อผมรู้สึกว่าเตยอยู่ในรูปยังไงไม่รู้แม่งต้องฟันกิ้งก่ายกี่สิบตัวเนี่ยมึงอย่าปล่อยกูไปจากที่นี่นะฮะเฮียมันคือโคตรดันเจียนกิ้งก่าออกมาหน้าเหมือนจิ้งจกนะครับมันจะเป็นเวฟ This is going to hurt a bit. ไปเฮียเลยสุดยอดดันเจียนจิ้งจก He's just a number. I can't die like this! You won't look down on me again! The heavens are angry. Blessings to all. Light of contention. I'll set you ablaze. Can't relax. He's just a แค่บางทีมันดูดได้ออกมาไกลๆนะบางทีก็ดูดไม่ได้งง Too hot. เอาละสัญลักษณ์นี้มันในที่สุดคนพ่อคนแม่กิ้งก่าหน้าตาแบบนี้บอสแล้วมาเฮีย A swordsman now. สู้จนกูหิวกิ้งก่าแล้วเนี่ย I can't die like this! ว่าแล้วสู้เสร็จไปหากิ้งก่ากิน My steel! The heavens are angry. It's simple. You win. Let's get เสา serious. ไฟปึ๊บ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  Can't relax. โอ้เฮีย2 ฮิตนายฮี Can't die like this. No one step. ไม่ได้แดก I can't die like this. The heavens are angry. Blessings มันเบรกนะนี่ to all. ไว้ไอ้ This is going to hurt a bit. ยากไอ้หนุ่ม You win. Yeah. วิ่งเฮีย A swordsman now. ไหวปะเนี่ย Too hot. I
can't die like this! Eat my steel! You won't have that on me again! The heavens are angry! This is nothing! Let's attack them! Blaze! ต้องดาเมจ Flame ไม่ทันกว่า Can't die like this! That's annoying. โอ้ไม่ทันว่ะไม่ทันเพลินเกินลืมเวลาไม่ได้ลืมนะกูสู้ตลอดไม่ได้ลีลาเลยนะฮะแต่คือดาเมจไม่พอครับต้องไปอัพมาก่อน Blessings ถึงได้บอกเลยว่าเมื่อกี้เลยว่า22อะไรแทบไม่ไหวแล้วต้องไปอัพเลยว่าพรุ่งนี้มาก่อนเฮ้ยเชี่ยเอ้ยไปโอ้โหไหวเว้ย was a battle with no regret เกือบแตก3 วิสบายไม่รู้ว่าลำบากขนาดไหนเราบอกสบายไว้ก่อน3 วินี่ไงโอเคโอ้โหมีอีกชัปเตอร์หนึ่งทาน3 แพร่งเดี๋ยว24นะเรายังไม่ไหวกันตัวพวกนี้แต่ว่าเรามาทำเพราะเราอยากทำชาเลนจ์อันนี้เราจะได้อีก1 มัลติระบบมันเป็นยาวอ่อนครับกรุณาอย่าสนใจอุ้ยน่าจะยังไปไม่ได้ว่ะมิชชั่นล็อก3 ครั้งถ้าจะเพิ่มนี้มันต้องใช้เพชรแล้วอุ้ยแต่ผมมีเพชร 2,500ผมไปเปิดอันนั้นได้ครับอาวุธแห่งมนุษยชาตินี่ครับผมปะอาวุธมวลมนุษยชาติเข้ามัลติที่ 4 แล้วยังไม่ออกนะครับผมมัลตินี้มันยังการมันจะเริ่มเพิ่มเรทหรือยังมันต้อง65ขึ้นก็ 1.2% ครับเต็มที่ครับลุ้นให้เต็มที่ครับมาเถอะเฮ้ยมาอุ้ยอะไรนะ 1.2% ออกอาวุธมนุษยชาติได้โปรดอาวุธแห่งมนุษยชาติ 1.2% ออกเฉยมาเร็วอาวุธแห่งมนุษยชาติเร็วใช่ไหม Thank you for waiting ขอบคุณที่รออยู่โอ้มึงใครเนี่ยโอ้นี่มันสตีฟแห่งเทคเคนไอ้เหี้ยอูจินโซลุดเลดแทงโอ้โหแทงโอ้โหจะแทงเมื่อกี้อะไรเนี่ยโอ้ my god โอ้โหเย้ยอาวุธแห่งมนุษยชาติกูอยู่ไหนเหี้ยไหนเด่นมาไม่มีวะเว้ยแม่งรีเซ็ตเลยโอ้โหตัวแจก7 วันอ๋อตัวนี้เหรอตัวแจก7 วันได้มาแล้วก็มาเบรกไงเว้ยเอ้ามึงให้กูมาทำอะไรเนี่ยอ๋อบรรลุเลเวล20ได้อะไรเนี่ยโอ้โหเนี่ยลูกเต๋าอุ๊ยเราอาจจะได้1 มัลตินะครับเราได้1 มัลติแล้ว1 มัลติว่าไม่ได้นี่หว่าโอ้ยเนี่ยเพราะว่าเราได้อันนี้3 ใบแต่คือเรายังขาดเป็นพันเลยเพชรแต่ไม่เป็นไรเราผมคิดว่าเล่นไปเรื่อยๆนะโอ้ยอูจินโซเป็นไงวะเก่งวะคัดขั้น 1เก่งอยู่เบรก100%ทัดลมเหรออันนี้คือดาเมจคริติคอลผมไม่ค่อยอยากจะอัพเป็นเซตเพิ่มพลังโจมตีเป็นเปอร์เซ็นต์เมื่อโจมตีจะไม่ส่งพลังป้องกันเป้าหมายผมว่าผมจะอัพนี้ไปหน่อยนะฮะมีแตกด้วยได้ลดปริมาณดาเมจยาอ่อนนะครับผมทั้งนั้นที่มันเป็นบัฟดาเมจคริติคอล
แล้วก็เป็นเซตพลังโจมตีมันต้องเป็นบวกพลังโจมตีนะฮะพลังชีวิตเอฟเฟกต์เบรกเพิ่มขึ้น 15% อัตราคิริคอนเพิ่มขึ้น 8% อ๋อพลังป้องกันปริมาณไอ้ตรงนี้มันสามารถโอเคไอ้2ออฟลองมันเปลี่ยนได้ตลอดแต่ออฟหลักมันเป็นเหมือนพลังโจมตีเป็นเปอร์เซ็นต์โอเคแต่นี่ออฟหลักมันก็ไม่เหมือนกันนะเนี่ยทั้งที่มันเป็นรูปร่างแบบเดียวกันแสดงว่ามันมีแบบ3ออฟเปลี่ยนได้หมดเลยมั้งครับหมวกราชสีห์ทมิฬเพิ่มพลังโจมตีพลังชีวิตเป็นเปอร์เซ็นต์และเพิ่มพลังโจมตีแบบนี้ไม่ค่อยดีนะพลังป้องกันเพิ่มเติมพลังชีวิตเพิ่มเติมแต่มันไม่เป็นเปอร์เซ็นต์ว่ะแต่มันเพิ่มมา200แบบเพียวๆอ๋อเพิ่มพลังชีวิตอาจจะดีนะปริมาณฟื้นฟูเพิ่มพลังชีวิตเพิ่มพลังป้องกันผมอัพนี่สัก5แล้วกันนะแล้วดูเอฟเฟกต์ของมันใส่ให้ตัวซับเดี๋ยวไปเล่นสตอรี่นี่ไงมันจับใส่ละนะครับตัวแทงขอดูสกิลมาหน่อยกำปั้นแห่งความยุติธรรมแยบและฮุกโจมตีปกตินี่ไงกำลาบพุ่งไปข้างหน้าแล้วต่อยด้วยมือขวาเบรกต่ำมันมีอันไหนวะที่ว่าการันตีเบรกแรกเข้าเป้าคูลดาวน์สกิลก็ไปเลยลดลง One simply can't abandon ทำดาเมจเบรกกลางสกิลพิเศษเหรอเบรกกลางซัพพอร์ตเบรกอัปเปอร์คัตอันติเมตพี่ได้ใส่ของให้ตัวหลักวะพี่เดี๋ยวผมว่าใส่นะเดี๋ยวขอดูคนนี้ก่อนโอ้นี่1 ดาวมันเพิ่มมาเยอะเหมือนกันนะเพิ่มเอฟเฟกต์เบรก 100% เลย 100% เลยนะเว้ยถ้ามันอัพ1ขั้นนี่ 100% นะแล้วผมเปิดได้ผมว่าโอเคนะมันเบียร์เวสเกอร์ดูตัวอย่างที่มุมขวาโอเค Leave it to me คือนะมันแต่งตัวเหมือน NPC อ่ะว้าวเฮ้ยมาซื้อสตีฟฟ็อก This will hurt quite a bit เท่นะ You're so irritating เย็ดแม่เท่น้ำเดินแต่คือมันเป็นตัวแทงว่ะเฮียเราไม่มีดาเมจจ๋าๆเลยอะยกเว้นตัวเราเท่านั้นแต่ว่าขอดูเทียร์หน่อยเทียร์มันเป็นไงบ้างเทียร์ A อยู่เหรองั้นผมอัพมันนะผมจำเลเวลมันผมจะปั้นมันแล้วกันเพราะเดี๋ยวผมก็จะได้มาจากล็อกอิน7 วันอีกใช่ไหมดังนั้นผมจะปั้นมันนะฮะปั้นตัวนี้ด้วยแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือต้องปั้นตะลุงไฟไปก่อนเพราะว่ามันไม่มีตัวอื่นจะปั้นใส่เซ็ตควายไปก่อนนะฮะใส่เซ็ตควายไปก่อนก็ต้องเป็นเวทมนต์แล้วก็แทงแล้วก็ซับแล้วก็ดูพระเอกก่อนนะครับ Time to warm up ว่าพลังโจมตีไปนะฮะกูยังไม่ได้ใส่ให้พระเอกเลยนี่หว่าหน้าหีไม่ได้ต้องเอาแต่ว่าเซ็ตผมก็มีแต่เซ็ตกระโปรงเดี๋ยวก่อนอันนี้อาวุธผมเองนะไม่ได้ใช้นะฮะเราดูอาวุธกีกี้เราบัฟอาวุธให้กีกี้หน่อยเป็น5 ดาวปริมาณได้รับ power gauge เพิ่มขึ้น 24% power gauge คืออะไรวะโหมันมีทั้งขั้นดาวแดงเลยเหรอเนี่ยโหแต่ว่าต้องทำครับมีไหมซ้ำไม่มีใครใช้เดี๋ยวก่อนเอาให้ใครใช้ดีอะปริมาณดาเมจปกติเพิ่มขึ้นใครใส่ก็ได้นะผมว่าไอ้นั่นใช้กิริมัวไปละ
หินพลังต่อสู้พลังป้องกันปริมาณดาเมจที่ได้รับจากบอสลดลงเอาดาเมจมาบ่อยๆดีกว่าผมมันใส่ไม่ได้เหรอเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะกรีมัวอยู่ไหนเนี่ยอ๋อนี่ไงผมว่าแบบนี้ดูอาจจะดีปะเปลี่ยนอันละ 5,000 พี่อาร์ติแฟกต์ซับพี่หากันให้ควักสุดในรุ่นแล้วก็รู้ครับมันโชคดีเฉยครับตัวใหม่พี่แรงตามพลังป้องกันพี่หาของป้องกันใส่อ๋อเหรอครับตัวนี้เหรอครับขอบคุณมากตามพลังป้องกันเลยเหรอแต่ว่าผมยังกี้อยู่ไงเรื่องงั้นเราเสริมกำลังมาหน่อยนะนี่เราเปลี่ยนอาร์ติแฟกต์ไม่เปลี่ยนผมว่าค่อยๆฟาร์มดีกว่าค่อยๆฟาร์มผมว่าเราอัพได้อัพไปก่อนเพิ่มพลังป้องกันแบบเพียวๆเพิ่มไปก่อนแล้วกันมันเพิ่มพลังเวทเพิ่มเติมผมมียาอ่อนสัตว์แต่คิดว่าคนน่าจะเปลี่ยนได้เฮ้ยเอาบวก5ทั้งตี้ไปก่อนนะฮะอันนี้เซตพลังชีวิตมันมีพลังจม2 เซตพลังชีวิตอันนี้ไม่เกี่ยวราชสีห์ทมิฬพลังชีวิตเพิ่มขึ้นแต่ไอ้ที่นี่มันพลังโจมตีคนละเซตกันอันนี้2 เอสหาเองเลยเหรอหาเองแล้วกูมีมันโชคดีเฉยครับไม่ได้อะไรครับ Flux fun พลังโจมตีเป็นเปอร์เซ็นต์มันก็แค่ปุ๊บยังสายฟรีครับบอกตรงว่าเกมนี้สายฟรีพลังป้องกันอันนี้ไม่ใส่แล้วกันผมว่าผมต้องสีฟ้าขึ้นว่ะผมเขาอยากตีหน่อยผมรู้สึกอยากตีเลยแล้วก็ไม่ให้เก็บอันนี้ไหมทีนี้บอกว่าสายฟรีเล่นได้ไหมผมจะได้ตอบได้ยังไงล่ะไม่ใช่ว่าโอ๊ยมาสายฟรีเล่นได้มึงเติมแต่คือกูเติมไหมกูก็เติมยังไม่เติมอ๋ออันนี้ไว้ก่อนแล้วกันยังไม่รู้จะเอาไปทำอะไรนะฮะอันนี้คืออะไรวะเนี่ยแบบ8 อาวุธแบบ8 อาวุธชเวดงคินพระเอกเราเลยว่า20ละเพราะว่าเราเคลียร์มิชชั่นล็อกหน่อยดีกว่านะฮะไปเล่นเมนสตอรี่ดีกว่าพอเลเวล20แล้วมันต้องมีฮันเตอร์ท่านมืด1 คนเป็นซัพพอร์ตผมช่างแม่งอะอย่างเงี้ยผมไซเควสคือฮันเตอร์อันหนึ่งเป็นซัพพอร์ตเราต้องยัดพระเอกไปละพลังเป็น 26,000อ๋อนี่นักโทษไงมันจะไม่ตายนี่มันเล่าเรื่องดีนะผมบอกไว้เลยสำหรับเกมมือถือเฟี้ยวมากนี่คือเกมมือถือนะเว้ยโอ้พระเอกมันโหดจัดเกมมือถือนะเว้ยฮะมาแล้วเป็น1 เดียวของเพื่อนท่านตอนนี้โอ้ยไอ้เหี้ยTake this. The strongest healer has a piece. ไม่ขี้โคตรแรงเลยใช่ไหม I'll end it. Now. Time for a counter opening. To the front. Too slow. See it. It's no use. To the front. อุ้ยไอ้เหี้ยผมแดด I'll end it. Now. Leave it to me.
change in the atmosphere. เฮ้ยดอกไม้ไฟเริ่มแล้วคืออะไรดอกไม้ไฟนี่อะไรเนี่ยเฮียแดน เอาละเบียวเลยแล้วกัน Cut you in an instant. ชวิง It's over. I'll end it. There's been a change in the atmosphere. An opening. Take this. สบาย It was a good. สบายลูกดอกโอ้ยบางทีก็ไม่ต้องไปหลบหรอกเราก็เบิร์สดาเมจก็พอเฮ้ยสมรภูมิแห่งการทดสอบอ๋อลูนมาแล้วลูนระบบลูนเหรออ๋อระบบสารอาเจียนตามลำดับอ๋อมีเงื่อนไขการจัดทีมแล้วก็เควสแล้วก็ลองดูดิเฮียดัน1ก็เร็ว19ไอ้สัตว์อ่ะพระเอกไปด้วยนะแบบนี้อันนี้ผมไม่เคยเล่นมันกดล็อก It's just business as usual. Just business as usual มีเวลาบ้างหรือเปล่า I'll end it. Now! Burn! Take this. I'll shred you. ขี้หมาเหรอบอสก็น่าจะเกิดนะบอสก็น่าตายเหมือนหมาแล้วหมาหุ่นยนต์น้ำแข็ง something Feel the wrath. อุ๊ย Too slow. Explode. I'll end it. Now. Explode. Leave it to me. Burn. เฮ้ยโดนได้ไงวะเฮ้ยเวละมึงแข็งไปก่อนเลยเอ้าผมมันไม่แคนเซิลเลย I'll end it. Now. The strongest healer has appeared. Leave it to me. ซาบายวะ You're an unworthy opponent. แล้วไงวะมันก็น่าจะไปเก็บแบบเก็บบัฟเรื่อยๆอะไรอย่างงี้ป่ะเหมือนทั่วไปป่ะมันจะมีต่อแล้ว This will really help me grow. Feel the wrath of Thetis. Explode. It's over. Explode. ลิงยักษ์ He's all พ่อลิง The strongest healer has appeared. I'll end it. Now. Feel the wrath of Thetis. Leave it to me. Take this. You can't avoid it. The strongest healer has appeared. Burn! I'll shred you. To the front. Too slow. Time for a counter. An opening. Leave it to me. มันไปไหนวะเมื่อกี้ I'll end เหี้ย it. Now. It's over. It's over I'll cut you in an instant. จ้าสบายรอชิบหาย You're an unworthy opponent. ผมคนเกาหลีหน้าตาผมก็เห็นคล้ายๆกันซะด้วยดิน่าจะหลีอันหนึ่งมั้ง
So, let's try. เล่นแล้วยิ่งอินไปกันใหญ่หน้าตาคล้ายกันเฮ้ยโอ้โหมีบอลออกมาก่อนเลยเฮ้ยไม่เคยเห็นเลยอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะ To the front. Too slow. เฮ้ยเกี่ยวอะไรวะ The wrath of status. Take this. I'll shred you. Explode. Too slow. เอ๊ะผมเข้าไม่ได้เหรอ Take this. เข้าได้นี่แต่ว่ามันโดน To the front. Too slow. The strongest healer has appeared. Time for a counter. An opening. Leave it to me. มันเป็นแล้วมันเหมือนผมสตันเพราะว่าไอ้ไฟฟ้าเนี่ยเหรอนั่นใช่นะนะครับ Now. ปัญญาอ่อนแล้วมึงไอ้เหี้ย Let's try. สบายนี่ไง It was a good อ๋อ fight. มันสะสมเกตอยู่ผมไม่ได้สังเกตนะครับนัวอยู่ครับโอ้แต่สุดท้ายนี่ยากอยู่นะเพราะมันช็อตเรื่อยๆอะแล้วยังไงวะไอ้มันไปเรื่อยๆเลยเหรอคืออะไรวะเนี่ย Let's go. แล้วมันจะไปจบตรงไหนอะแต่มันออกมาไม่ซ้ำกันเลยนะ Let's try. To the front. Too slow. The strongest healer has appeared. ไอ้ยี่นี่หน่วงเวลาดีจังเลยสัตว์ An opening. ดาร์กโซ Leave it to me. Feel the wrath of status. หินก้อนใหญ่ไหนว่าละ He's all mine. To the front. ว่ะไอ้ดาบมันคิดว่าใช้ตัวระยะไกลตรงนั้น Take this. แต่เอาจริงที่ลิงตัวผมก็ระยะไกลนะแต่ว่าผมชอบเข้าไปหน่วย The นะ strongest healer has appeared. เพราะมันมีท่าหลายท่าที่ใช้มีด Take this. Leave it to me. โอ้ I'll end it. An opening. แป๊ก Take this. Explode. เหี้ยลุงว่าว The strongest healer has appeared. มันหน่วงเวลาแบบอย่างกับดาร์กโซเลย Leave it to me. สวยงาม Enough with the joke. I'll cut you in an instant. It's over. To the front. Too slow. The strongest. ท่าบายไอ้จบยังวะ You're an unworthy กูเล่น opponent. อันนี้กูได้อะไรเนี่ยอย่าบอกนะแค่เงินเนี่ยกูไม่ต้องการหรอกณตอนนี้ผมเล่นแล้วผมยังไม่รู้เลยอ๋อได้เพชรโอ้เอาวะอัปเกรดสกิลของเพลเยอร์นี่มันไปเรื่อยๆเลยผมงงมากเลยผมต้องเล่นต่อปะ I need to hunt efficiently. มีตั๋วไหมนะถ้ามันมีตั๋วผมเล่นได้ผมอยากเล่นผมไม่คุ้มโอ้เหี้ยโอเลมวิญญาณมรกตมันออกมาไม่ซ้ำเลยนะดีอยู่ดีโอ้เชี่ยมึงตัวนี้ไม่ธรรมดาเว้ย Explode. The strongest healer has appeared. There's been a change in the atmosphere. ทำอะไรวะ I'll end it. Now. มันมีโล่ See it all. An opening. แป๊กเฮ้ยต้องเบรกมันใช่ไหมเนี่ย The healer has appeared. An opening. โอ้ยเหี้ย
แค่เราจะเบรกด้วยใครเนี่ย Change in the atmosphere. Time for a counter. It's no use. I feel the wrath of Thetis. กูตีเข้าบ้างหรือเปล่าวะ Take this. Explode. The strongest healer has appeared. ไม่ได้ดูเลย Enough of the jokes. มันพลังป้องกันนั้นที่ผมจะจัดการกับพลังป้องกันนั้นยังไงอะ It's over. ผมว่าต้องแบบเฉพาะทางแล้วแบบนี้เฮ้ย The wrath of Thetis. The strongest healer has appeared. ที่เป็นตีแบบ Too เร็ว slow. ด้วย I'll end it. Take this. There's been a change in the atmosphere. ไม่ไหว An opening. ถามจริงด่าน5ไอ้สัตว์ Leave it to me. There's been a change in the atmosphere. เอาตัวมาเบรกครับมันจะตีเข้าแรงกว่านี้แล้วต้องเอาท่าพระเอกมาเบรกเลยถ้าแบบเนี้ยแล้วท่าพระเอกแหละน่าจะออกได้ไหมแล้วค่อยกลับมาเล่นด่านเดิมใหม่เอาสกิลมาเบรกต้องเปลี่ยนสกิลมาเบรกโอ้โหนี่ไงด่าน5ถ้าชนะเราได้อะไรได้ตั๋ว5ตั๋ว5ใบลุยครับมาครับก็มีไอ้เหี้ยเนี่ยที่เบรกได้ผมว่าเราต้องหวังกับเราเว้ยหวังกับเพื่อนไม่ค่อยได้หรอกแต่เพื่อนก็มีนักมวยอะ Let's try. ต้องเปลี่ยนสกิลครับดาเมจธาตุน้ำนี่ต้องเป็นเดดฟิสมีท่าเดียวเหรอเดดฟิสแล้วก็อะไรอ่ะก็มีมัลติสไตล์นี่ก็เบรกเหมือนกันนะเนี่ยที่ว่าต่อยรัวนี่ก็เบรกเหมือนกันโอเคมีเดดฟิตกับมัลติสไตล์อันติมีแค่นี้ขอดูตัวอื่นหน่อยผมว่าถ้าแบบนี้ผมว่าถ้าผมมีแค่2สกิลเนี่ยผมไม่น่าพอพี่มุมอัพเลเวลมาได้ไหมเนี่ยผมว่ามัลติสไตล์ผมว่าโอเคอยู่นะมัลติสไตล์มันอัพเลเวลสกิลยังไงวะอ๋อยังอัพไม่ได้เหรออ๋อยังไม่ปลดโอเคด้านเนี้ยยังอัพไม่ได้เหรอครับเดดฟิตยังอัพไม่ได้น่าจะมีแค่นี้นะตัวมิโลท่าแสงเขาเบรกดีด้วยอ๋อเดี๋ยวก่อนนะต้องดูว่าท่าไหนอันนี้คือเบรกได้ใช่ไหมถ้าเกิดว่าเราเรียกมันออกมาเนี่ยมันเป็นอันนี้เดี๋ยวเราสามารถเซตมันได้ไหมมันออกมามันไม่ได้เป็นสกิลเบรกอะหรือตัวนี้อ๋อลูกพี่ผมเองยูจินโฮอ๋อโอเคแอนนาลูวิสก็เบรกลุงไม่เอาเลยนะฮะโอเคโอ้ถ้าแบบนี้ก็ต้องลุยละแบบนี้คือต้องใช้ละพี่ผมเองอะต้องอัพแล้วครับเมื่อใช้สกิลเชื่อมือได้เลยสร้างออร่าที่ดาเมจ 70% ของพลังป้องกันทุกวินาทีมันเก่งตามพลังป้องกันสินะแล้วก็อีแอนนาลูวิสมึงมินบยองกูมันเบรก
ไม่เบรกว่ามึงเก็บไปก่อนเอาตัวเบรกมาลุยอย่างเดียวนะฮะเอาตัวเบรกอย่างเดียวมาลุยไม่ได้จะดูสกิลอ่ะจะดูอ๋อนี่โอเคมินไปยองกูโอเคมาเด็กข้างไข่เฮ้ยเฮียขอดูนี่มันมีอะไรอีกไหมสมรภูมิแห่งเวลาอำนาจแห่งความพินาศนี่แม่งไม่รู้เลยนะ Instant Dungeon มีเยอะเลยว่ะไอ้เฮียI'll join you โอเคเบรกเอ้ยอันนี้ไม่เบรกนี่ Trust me ลูกพี่ผมเองมา So I'm ready ไม่ต้องซับไอ้เหี้ยไม่มีฮีลนะครับทีนี้น่าติดฮีลเอาไว้หนึ่งแต่ผมขอดูหน่อยเผื่อไหว The enemy is pretty strong Leave it to me มันจะยังไม่ปล่อยเกาะมาดังนั้นเราอัดไปก่อนครับตอนนี้ It's no use To the front Too slow There's been a change in the atmosphere Feel the wrath มาแล้วAn opening I got your back There's been a change in the atmosphere I'll end it now Too slowต้องหยุดเวลาไว้ก่อน Leave it to me เบรกทีนึงยี่ I'll cut you in an instant มันใกล้แตกแล้วโอ้โหมี2 รอดเหรอเนี่ย It's over In front Too slow โอ้ยเฮียหลงไม่ทัน See it all It's no use This is the end มันจะทำลายเกาะไปได้โคตรเหนื่อยเลยอะ There's been a change in หยุดเวลาไว้ก่อน To the front Too slow Leave it to me An โอ้ย opening เฮียเต้นยากอยู่ดีมาก An opening นี่เก็บอันสีไว้ดีกว่าโอ้ยว่ามันจะแตกอยู่แล้วเฮ้ยมองไม่เห็นเฮียอะไรเลยเนี่ยฮัลโหล Feel the wrath of status Oh. Now Leave it to me Explode This is the end I see it all It's no use There's been a change in the atmosphere Feel the wrath of status Leave it to me I'll end it now Explode Teleport counterattack An opening I got your back โอ้ผมทำลายมันไม่ได้เลยอะคือมันก็ยังเก่งอยู่ดีครับเบรกมันไม่ได้เลยขนาดที่ใส่ตัวเบรกท่าเยอะขนาดนี้มันยังไม่ไหวแค่นั้นเองอะของยังไม่คงของยังไม่เต็ม This is the end หาวุชนาธาตุเหรอไม่ไหวครับหาวุชนาธาตุมันธาตุอะไรเนี่ยมันชนาธาตุอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้ที่นี่มันชนาธาตุอะไรไอ้ที่นี่มันธาตุอะไรมันธาตุน้ำเหรอครับมันได้ไปเลยแค่ทีเดียวเองปรับเมื่อใช้สกิลพื้นดินทลายปรับใช้เอฟเฟกต์พื้นดินคุ้มภัยปรับใช้กรอบป้องกันสิ่งของเราป้องกันผมมีธาตุไฟธาตุน้ำธาตุลมอยู่ด่านไม่จอดจงธาตุด่านไม่นับธาตุก็นั่นน่ะสิ
แล้วนะอาวุธท่าผมก็คิดว่าไม่น่าเกี่ยวอะโอ้ยากจัดไอ้เหี้ยถ้าแบบนั้นทำงานยากอยู่ทำงานยากจัดอยู่เกมนี้สายฟรีเล่นได้ไหมครับมันก็ไม่เก็บตังค์มึงเวลามึงโหลดอะนะครับตอนมึงโหลดเขาก็ไม่ขอเก็บตังค์นะครับถ้างั้นผมต้องคืนตัวไปก่อนแล้วก็ต้องไปด่านอื่นก่อนว่ะต้องไปด่านอื่นก่อนนะงั้นเราไปเปลี่ยนอาวุธเปลี่ยนที่อะไรให้เรียบร้อยก่อนไปไอ้นี่มันจะพลังเพิ่มขึ้นตามพลังป้องกันเหรอครับอันนี้ที่นี่ใส่โล่ไปใช่ไหมตัวใหม่อ๋อน่าจะเป็นตัวใหม่หมายถึงตัวนี้ว่าตัวใหม่เหรอขอดูตัวนี้หน่อยดิสรุปแล้วพลังมันยังไงวะเนี่ยอ๋อใช่ปริมาณดาเมจของพลังป้องกันดังนั้นต้องใส่ตัวพลังป้องกันครับส่วนในตัวนี้ใส่อาวุธแล้วกันไม่ดิใส่กีมัวถูกแล้ว power gate แล้วก็ไอ้ลุงใส่พลังโจมตีปกติเพิ่มขึ้นแบบนี้ไปมีของฮันเตอร์ด้วยนะด่านที่พี่เล่นเมื่อกี้ไหนวะเฮียกูอยากได้อ๋อเห็นละเฮียผมอยากได้5ตัววะ I'll support อา you วุธ with ฟ้าไปอีก everything ย่อย I เลยนะครับ have. เวลาของทางอาวุธโอเคครับ All right, let's get ready. I'll make you feel better. Get out of my sight. How's this? ระยะแม่งโคตรใกล้เลยสัตว์ Even wind can't slow my soul. โอ้ยเฮียอยากได้5ตัวเลยยากมันเกินแค่นั้นแหละเขาเรียกว่ายาก So you're the heavens are angry. Blessings to all. This is nothing. Get out of my sight. Dodge this if you can. I'll set you ablaze. The heavens are angry. Get out of my sight. หล่อเท่ So irritating. อุ้ยเชี่ยอุ้ยต่อยโคตรแรงต่อย40,000 Thank you for believing in me. โอ้มันมีเกมอื่นเขาทำกันแบบนี้ไหมไอ้พวกเกมญี่ปุ่นนะมันมีในเกาหลีนั่นแหละที่แม่งขี้เก๊กขนาดเนี้ยไอ้เหี้ยเยี่ยมมากขี้เก๊กสบายหล่ออะไรจะขนาดนี้พี่ชายเอ๋ยเฮ้ยแต่ได้เพชรรอบหนึ่งก็45อยู่นะแต่กี้ผมเล่นไปหลายรอบมากเลยอะเพชรกูยังไงบ้างวะ800นายหีปะในมังงะยังไม่แอคขนาดนี้ Don't be afraid. All right, let's get ready. Get out of my sight. How's this? This will hurt quite a bit. เฮียตัวเฮียนี่แม่งเล่นมันว่ะมันต่อยมันดีครับแชท Even wind can't slow my soul. เฮียถอยไปไหนแล้วเฮีย
are angry. Blessings to all. Get out of my sight. เอ้าไปล็อกอะไรวะนะ I'm ready. You're so irritating. โอ้ปิวเลย Blaze. I'm ready. I'm a swordsman now. Are angry. This is nothing. Get out of my sight. ไอ้เหี้ยระบบล็อกเป้าเกมเหี้ยนี่แม่งไม่ได้เรื่องเลยสักอย่างเดียวเนี่ยที่สุดแล้วโมโหแม่งล็อกมั่วหมด Even with can't feel the heavens are angry. Blessings สบายเมื่อเทียบกับเมื่อกี้แล้วคนละเรื่อง I'll make you feel better. Get out of my sight. เนี่ยทำเหี้ยอะไรเนี่ย How's this? เป็นตัวเอาจริงมาดีกว่าจะไม่กินเห็นลูกเซ็งโอเคไอ้นี่ด่าน5น่าจะได้จั่วเหมือนกัน I'll support you with everything I have. ไอ้ตัวนี้ดูคนดีจังเลยอะใช้โจมตีระยะไกลกำจัดบอสโอ้โห That looks like a worthy opponent. Light of. All right, let's get ready. โอ้ยเฮียไม่ได้ลงกับเขาหรอก Get out of my sight. แล้วดูตัวกูมา See that? Even wind can't slow my soul. The heavens เราสวิตช์ตัวไปเรื่อยๆเราก็ไม่ต้องกลัวเรื่องชาแล้วมั้ง simple. ว่านะฮะ Blessings to all. ดูแม่งเลย Will you join me? ไม่ได้เลยว่ะเฮีย Let's get scissor. โอ้เฮียตัวแต่ละตัวตัดทรงเลย Blade. The heavens are angry. Buff ready. This is going to hurt. Get out of my sight. โอ้โหเบื่อที่ในโลก You're so irritating. ปล่อยมันไว้ Dodge this if you can. I am Swordman now A swordsman now. สอดมะนาว The heavens are angry. ไอ้ตัวนี้มันลบบัฟอะไรได้บ้างวะ Blessings อยากจะแช่แม่งไปเลยไง to all. ช่างแม่ง Get out of my sight. เรื่องเควสตีไกลเนี่ยเอาไว้ก่อนผมไม่มีทางเลือกมากนะ Thank you for believing in me. หล่อ I'll support you with everything I have. เดี๋ยวค่อยวนมาฆ่ามันใหม่รอเป็นตัวมีตัวตีไกลเยอะกว่านี้ All right, let's get ready. Get out of my sight. โมเลมันต้องเจอต่อย The heavens are angry. เดียว Blessings ไปชม to all. เอ๊ะมันก็ตัวเดียวกันเลยนี่แล้วกูจะผ่านเหรอวะฮะอ๋อแต่ว่าพระเอกมันเบรกยากกว่าอยู่แล้วไอ้พวกนี้มันท่าเบรกมันเยอะกว่าหรอ See that? มาไอ้พวกนี้มันมีหลายตัวมันสวิตช์มาเบรกได้ง่ายกว่าพระเอกปะตัวง่ายกว่ามาดูแล้วก็ตัวเดียวกันนะ Are angry. I'll make you feel better. Light of conviction. Get out of my sight. อะไรของมึงพี่ชายเกมควายๆเอ้ย You're so irritating. This won't hurt quite. I'm a swordsman now. Can't relax. Flame sword. The heavens are angry. Blessings to all. This is nothing. Get out of my sight. มันเสียดาเมจไปเยอะนะครับในการล็อกแบบควายๆของเกมอ่ะมันเสียดาเมจไปเยอะมากเลย
Eat this! The heavens are angry! Repent! Get out of my sight! เนี่ยทำอะไรไม่ได้เลยจริงครับ You're so ไปเองครับ พยายามหันหน้าก็แล้วอะไรก็แล้ว So simple. This won't hurt quite a bit. ที่นี่น่าเบื่อเบื่อแม่งก็ตรงที่มันต่อยว่าวเลยแหละเล่นกันถือว่าดีมากจะไหวไหมเนี่ย Get out of my sight! เฮ้ยเหี้ยเดี๋ยวก่อนเถอะ มันไปหลบข้างหลังนะถ้าตีนะเฮ้ยเบื่อมึงว่ะ You're so irritating. โอเคถ้าไม่ตายมันแรง Thank you for believing in me. ลองกดเซมิช่วยนิดหน่อยมันวิ่งมาหาบอสแต่ก็มีมั่วบ้างอ๋อเราปล่อยอนาล็อกเดินแล้วค่อยกดสลับตัวโอเคผมว่ามันเจอบอสไม่มากไหวมันนะเล่นแต่ไอหมัดพอเหรอโอเคได้เหรอไหวเหรอวะ Don't be afraid. เล่นแต่ไอหมัดอย่างเดียวนะ Awaiting orders. โหไหวเหรอวะไปเอาตัวอื่นมาสวิตช์ช่วยเบรกอาจจะดีกว่าปะก็แบบนี้ See that? So simple. How's this? This won't hurt quite a bit. เห็นปะ The heavens. Get out of my sight. ยังไม่ลืม See that? I'm ready. Danger. You're so irritating. Let's get scissored. Awaiting orders. So simple. ไม่ไหว How's this? Danger. ไม่ไหวมันจะมีจังหวะที่มันต้องคอมโบเว้ยสกิลมันไม่พอเว้ยมันไม่พอเว้ยไม่พอยังไงก็ไม่พอเราเอาเราสลับของก่อนพีรีมัว5 ดาวไอตัวนี้เปลี่ยนเลยเอาสวัสดีครับพี่มาเลยครับแล้วก็เปลี่ยนตัวลองเป็นแบบนี้ดูลองเมตาแบบทุกท่าหลายๆท่าที่มันเป็นสตันดีกว่าเพราะมันต้องสวิตช์ตัวด้วยอ่ะเพื่อคอมโบต่อเนื่องแล้วมันเล่งเกตด้วยอะไรด้วยต้องทำแบบนี้แหละ Trust me. I'll join you. 20,000ไอ้เหี้ยพลังไม่พอนะเนี่ยแต่ว่าลองดูครับได้กล่องอาวุธมาอัพของด้วยไหมครับมีโล่มีดาบเดี๋ยวก่อนนะอัพของพวกนี้เหรอดาบสั้นเหล็กกล้าอ๋อว่ะได้ลูกบากหลอมเหลวได้อัพมีดแล้วกันนะผมคิดว่าใช้ได้หลายตัวไป
ผมรู้สึกว่ามันครอบคลุมกว่านะไอ้มีดอันนี้กดผิดคิดว่าน่าจะครอบคลุมกว่าเราอัพให้กีกี้หรือเราอัพให้พระเอกดีวะเนี่ยพระเอกน่าจะอัพยากโอ้ลูกบาศก์หลอมเหลวไอเย็นอีก2 อันพระเอกก็อัพได้นะเนี่ยเชี่ยอัพให้พระเอกก่อนดีกีกี้มันจะมาอะไรกับพระเอกล่ะครับหลอมเหลวไอเย็นเฮ้ยสวยเลยสวยเลยสวยเลยเพิ่มขึ้นไปแล้ว40ได้มันอาจจะแรงขึ้นแล้วนะอาจจะแรงขึ้นเยอะอุ้ยอาจจะไหวอันเนี้ยล้อมเหลวไอเย็นอีก7 อันเหรออุ้ยอาจจะไหววะถ้าแบบนี้โอ้ยเหี้ยขออัพเลเวลถ้าวันนี้พระเอกมันจะไหวเหรอวะไอ้ลูกเต๋าคัดเลือกพิกอัพ10 ครั้งโอ้ยนี่ดีอะเนี่ยเฮ้ยลูกบาศก์เมื่อกี้อาวุธ40แล้วพระเอกอาจจะไหวแล้วนะครับเนี่ยลองดูพระเอกดีกว่าครับอาวุธเลเวล40ของพระเอกเงินจะหมดเงินไม่ได้เงินไม่หมดนี่เงินเป็นแสนมีอย่างอื่นให้มันมีอย่างอื่นให้นั่นปะวะอาร์ติแฟกต์ผมยังกีกี้อยู่อ่ะอาร์ติแฟกต์ผมยังกีกี้อยู่อ่ะเดี๋ยวลองดูหน่อยแล้วกันยังไม่ได้ตีบวกอะไรอ่ะเพราะว่ามันต้องรอฟาร์มอาร์ติแฟกต์ให้เยอะกว่านี้ก่อนนะขอลองดูด่าน5ก่อนเป็นตี้เบรกป่ะลองตี้เบรกยาก Looks fun แต่คืนนี้ก็ฟรีอ่ะFeel the wrath of status I'll end it now Time for an opening I've got your back. See it all To the front Too slow There's been a change in the atmosphere Explode. For a counter. Too slow. There's been a change in the atmosphere. Feel the wrath of fate. มาแล้ว I'll end it. Now. Leave it to me. วิเหี้ยEnough with the jokes. I've got your back. There's been a change in the atmosphere. An opening. ผมยังไม่อยากแช่ตีผมอยากเก็บอันตีไว้ตอนที่มันเบรก To the front. Too slow. เฮ้ยมันหลบไม่ได้ไงวะ Leave it to me. I see it all. It's no use. I'll end it. Now. มันละลายกล่องมันก็ยากอยู่ดีอ่ะกล่องมันหามากเลยอ่ะ Time for a counterattack. There's been a change in the atmosphere. This is the end. I'll end it. Now. I'll cut you in an instant. โอ้ It's over. เหี้ยไม่ถึงหลอดอันตีกูว่าจะได้ทั้ง2 หลอด
กูต้องพลังเท่าไหร่ดีวะ Feel the wrath of Venus. ฮะมันทำไรไอ้โล่มันช้ามากเลยวะ Leave it to me. Explode. This is the end. I see it all. Too slow. โอ้ยแต่ว่ามันเรียกโล่แค่ทีเดียวนะมันไม่เรียกอีกแล้วโอ้ยเหี้ยโดนทับ There's been a change in the atmosphere. This is the end. อาวุธว่าที่มันแพ้ที่มันตีอ่านไม่ออกครับ Now. โอ้โหแต่ว่ายังไม่ไหวครับคือผมตีโล่มันยากมากเลยอะปั้นก่อนต้องปั้นก่อนนะต้องปั้นก่อนไปดูฮันเตอร์อีกทีหนึ่งทรงนี้แหละทรงเดิมทรงเดิมอัพอาวุธได้40เพราะว่าอาจจะต้องแบบอัพทั้งตี้อ่ะอัพทั้งตี้เลยครับอาวุธ40ทั้งตี้หรืออะไรเงี้ยเราค่อยมาตีอาจจะยังพอได้ขอดูนี้ก่อน Hide behind my shield. Close. Evasion successful. เอาไอ้เหี้ยหลบขนาดนี้แม่งยังมาโดนได้ Get out of my sight. This could be bad. Poison ray. Close. Get out of my sight. Oh my god fuck See that? ต้องไม่ไหวอยู่ดีอะต้องอาวุธอย่างเดียวอะเสียเวลาผมว่าเราเสียเวลาแทนที่จะมารอแบบนี้ผมว่าเรารอไปอัพพลังมาเพื่อที่จะเอามาปราบมันแบบสบายๆดีกว่านะครับมันไม่ใช่ว่าเราทำอย่างอื่นไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยเราต้องมานั่งแข่งขันกับไอ้ตัวนี้ให้ได้อะไรเงี้ยมันไม่จำเป็นขนาดนั้นคือยังไงก็ไม่ได้อะแค่นั้นเองอะต้องรอจนกว่าเราจะไหวเลยเดี๋ยวเราก็กลับมาไปอัพอาวุธก่อนเนี่ยอาวุธแล้วก็ไปหาอาร์ติแฟกต์อะไรอย่างเงี้ยเราค่อยๆไปดีกว่าครับแต่คือแม่งไอ้เหี้ยนั่นมันล่อเราอยู่ไงไอ้สัตว์แม่งไอ้ตัวเหี้ยนั่นน่ะนี่อันนี้มัน40แล้วผมเพิ่มมันไป60ได้เลยเนี่ยผมอันนี้ผมมันได้ยังพอได้อยู่เนี่ยอันนี้ผมก็มีเนี่ยแต่ว่ามันต้องอัพอาวุธของตัวพวกนี้ให้มันใกล้เคียงกันด้วยอย่างเช่นไอ้โล่เนี้ยมันก็ต้องอัพให้ด้วยมันขาดลูกบากหลอมเหลววายุอีก2อันป่ะลูกบากหลอมเหลววายุอีก2อันเฮ้ยนี่แล้วก็เกียร์เสริมกำลังอาวุธนี่ครับผมหมดสอนอันนี้มันน่ามันให้เพชรเรานะฮะไปเล่นผมว่าไปเล่นคอนเทนต์ตรงนี้น่าจะไหวละสตอรี่อย่างเดือดมาเราเล่นได้แล้วนี่ไปครับผ่านในเรื่องเอาพลังก่อน bastard Kangtae-shik was contracted to kill all the other hunters, but the survivors closed the dungeon and sealed it. รอเดี๋ยวไปดูแป๊บนึงนะแป๊บนึง That means they had something to hide. Mr. Sung, we meet again. อ๋อไอ้นี่โอ้ที่เราได้ I มา came down here to ask you all a few questions. I hope. Let me cut to the chase. Who killed the B-rank hunter Kangtae-shik? I can't hide the fact that I've reawakened any longer. ผมเอง It was me. เอ้า How did a C-rank hunter like you? Don't you know who was with me? She's Lee Joo-hee, a B-rank healer. อ๋อเหรอ I suppose you could have beaten a B-rank hunter if you had support.
However, Kang Tae-shik was able to hide his motives from the entire surveillance team. Is a C-rank hunter with a missing arm really capable of beating a guy like that? Mr. Song Ji-nu. อันนี้บอกไว้ก่อนว่าคือมันมีเหตุการณ์ที่เราไปฆ่าคนเข้า The incident where Hwang Dong-suk's squad was wiped out. แต่คือไอ้ที่นั่นมันเป็นคนใหญ่คนโต Hwang Dong-suk's younger brother is the hunter Hwang Dong-soo. Chances are you now have a target on your back. ระดับแรง S. I suggest you lay low. จะเย็ดตูดเรานะครับไหนแลกเปลี่ยนจะเยสตูดเราอยู่ไหนวะมึงไงสัตว์เชเวดากองมาด้วยแล้วอ๋ออยู่ในร้านค้าป่ะอยู่ในร้านค้าเฮ้ยผมเล่นเกมนี้ผมไม่เคยเปิดหน้าร้านค้าเลยด้วยบอกไว้ก่อนแล้วผมยังไม่อยากเปิดด้วยไม่อยากอ่านด้วยกดข้ามไหนแลกเปลี่ยนโอ้ต้องเอาอันนี้ยังไงก็ต้องเอาอันนี้ถูกต้องไหมไอ้ยี่นี่มันมาจากไหนเนี่ยไอ้ยี่นี่มาจากไหนเนี่ยแชปมันมาจากไหนอะน้ำยาพลังเวทวัตถุดิบอาวุธพิมพ์เขียวอาวุธสำหรับฮันเตอร์พลังเวทผมยังฟาร์มไม่ได้หินมาหน้าเฮ้ยอันนี้เอานะเฮ้ยอันนี้เอาคิ้วแต้มกาชาอ๋อเกลือโอเคนายหีไปแลกตัวเพื่อกลับมาเกลือให้เหมือนเดิมแล้วอันนี้น่าจะเป็นตู้เลดเฮ้ยตู้ไม่ใช่ตู้เลดตู้แบบตู้โปรโมอ่ะตัวนี้คือตู้ถาวรชิ้นส่วนลูนผมมันมีอะไรดีไหมเนี่ยกูถามจริงมีเงินอยู่นะฮะคัมภีร์สกิลเหรอคัมภีร์สกิลเหรออย่าพี่มีกล่องแรกอยู่ในกระเป๋าอยู่แล้วกูรู้แต่มันไม่ได้แค่นั้นมันไม่พอหรอกไอ้กล่องแรกอะรู้ครับแค่นี้เองนี่ที่ว่าแรกไอ้นอไม่ดูเฮี้ยงนะไปข้ามรู้แล้วแต่มันไม่พอนี่ผมรู้ว่ามีเนี่ยผมรู้ครับแต่มันไม่พอครับได้แค่นี้นะครับเพราะมันต้องใช้ของนึงเยอะอันนี้ผมไม่อยากเอาเวกอาวุธอันนี้นะเป็นยาอ่อนหรือว่ามันควรทำปะอันนี้มันน่าทำไหมเพราะว่าอย่างนั้นมันก็สามารถอัพดาวแดงได้นะครับวิวัฒนาการมิติอะไรเนี่ยมันควรแบบว่าอัพเลเวลมันปะควรลงทุนกับมันปะหรือว่าไม่ควรโอเคเราไม่ควรลงทุนกับมันใช่ไหมเนี่ยผมก็ไม่กล้าผมก็คิดเหมือนกันว่ารอสีม่วงน่าจะดีกว่างั้นเราถ่ายในเรื่องกันต่อนะฮะตอนนี้คือเป้าหมายของเราก็คือตั๋วกาชาอย่างเดียวเท่านั้นนะครับไปครับถ้าตั๋วถ้าเกิดว่าแป๊บหนึ่งมันน่ารำคาญตรงที่ว่าของมันใช้ร่วมกันของมันดึงไปส่วนตัวเลยไงมันน่ารำคาญที่ต้องมานั่งสลับของนะฮะเวลามันดึงไปใช้นี่มันใช้เลยต้องกดที่ฮันเตอร์ดังนั้นคือเวลาถ้าเกิดว่าเราอยากจะสลับตัวเนี่ยแม่งต้องมาสลับของด้วยก็เลยน่ารำคาญเล็กน้อยไอ้เหี้ยนี่มันขายแม้แล้วถึงเวลาก็สับสนละไอ้เหี้ยหมัดเชิงมวยนี่มึงต้องใช้ของอะไรอ่ะอ๋อไม่ใช่นี่อันนี้เหรอมั้งดึงกันไปดึงกันมามั่วชิบหายไปป่วงแล้วเนี่ยโอเคโอ้เสียดายหลุดเลทไอ้เย้แม่งหลุดเลท
อาวุธมนุษยชาติว่ะนายหีชเวดากอง Sir, these are the members of our strike squad. Injured guys. บอสคังแทชิกสนุกพี่ผมยังผ่านไม่ได้เลยตัวเหี้ยแล้วคังแทชิก Hey, I'm a full-fledged hunter. ตัวไหนวะ Legally, we need at least 10 hunters in order to enter a C-rank game. All you have to do is stay near the entrance. จำชื่อใครไม่ได้เลยไม่ต้องกลัวครับผมรู้แค่ว่านางเอกชื่อลุงอะไรสักอย่าง dungeon by themselves? ฮะ They're just trying to act tough. You know what they say. Pride goeth before a fall. ลุยเองเลยเหรอ Oh, you guys must have backed out. ฮะ They didn't back out. รวยเลยเฮ้ย What the? แสดงว่ามันเคลียร์เกตมาเหรอ The gate is closing. Where to next? The next dungeon is about an hour away from here, sir. เขามีตัวแบก What? เขามีตัวแบกยังไงล่ะ want to enter a C-rank gate alone. I think he's the son of Eugen Construction's chairman. And Sung Jin-woo, survivor of the double dungeon. แล้วก็มีซองจินอูด้วยแล้วลูกชายประธานอีก D-rank Eugen Ho and E-rank Sung Jin-woo. มันน่า Get เริ่ม me น่าจับ everything you ตา can มอง find แล้ on ว these guys. พระเอกของเราชนะด้วยกำลังจากมอนเตอร์20ตัวขึ้นไปโดยใช้หลบขั้นสูง4ครั้งขึ้นไป Let's try. This is the end. Explode. ตีกูไม่โดนนี่หลบยังไงก่อน The strongest healer has appeared. อ๋อมัน This is the end. I'll shred you. Time for a counterattack. An opening. I'll end it. Now. โอ้มีที่กูยืนไหมเนี่ย This is the end. ดูแล Feel the wrath of status. ลายก่อนสินะยากอยู่นะเนี่ยเราไปสดเควสแล้วกันไปได้ไปก่อนเราเพิ่งหลบขั้นสูงแค่ครั้งเดียวเองอะ I'll end it. มันมีหลายตัวถ้ามีตัวเดียวมันจะง่าย I see it all. Too slow. โอ้ยเยอะเอาวัด You're an unworthy ไป opponent. ทำท่าอะไรเข้ามาตายกันหมดใครฆ่ามันเลยช่างหัวมันนะครับเรารีบลัชไปให้ลึกที่สุดก่อนพวกรายละเอียดยิบย่อยเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอาคีเหรอครับผมก็ไม่รู้เหมือนกัน Time to warm up. เวดากอง Too slow. Explode. Leave it to me. I'll end it. An opening. ไอ้ลุงดีสุดละในการเล่นกับมอนเตอร์คิกกี้ลุงเรากอสุดละแต่ถ้ารอชเวดากองมาก่อนลุงก็ไปพักปีศาจมันไม่ค่อยซ้ำกันถึงแม้จะดูบ้านๆกันก็ตาม I'll end it. It's no use. The strongest healer has appeared. โอ้แล้วถ้าไม่แกพลาดไปเนี่ย
Leave it to me. ไอ้ยี่นี่ยังเบรกไม่ยากเท่าไหร่ตัวนั้นเลยยี่นี่เบรกโคตรยาก I'll end it. Now! Enough, let's see it all. An opening! This is the end! I'll cut แมง you ป่อง an แมงป่องมา instant. ยืนทับกันไปหมดไม่รู้ตัวไหนเป็นแมงป่องไหมแมงป่องอ๋อมีแมงป่อง You're an unworthy opponent. ตาบายไถเดี๋ยวไป21ไถต่อซองจิงอูพลัง 10,000 Let's do it. Let's try. This is the end. เอาทำเหี้ยอะไรนะ You can't avoid it. Explode. This is the end. ไม่ต้องไปลงแม่งแล้วก็พยายามจะหลบอยู่นั่นแต่แม่งตีไม่เป็นจังหวะเลยไอ้เหี้ยจะหลบยังไงดีกว่าเหลือไว้ตัวหนึ่งThe strongest healer has appeared. ไอ้ตัวนี้ไม่ได้He's been hiding skills like that all this time. I feel like he's gotten even stronger. Now I can handle werewolves easily. Oh, nice. I leveled up. Oh, look at the... It was a good fight. แอคไหนป่าลัสไป Let's go. แม่งมีเล่นตัวอื่นเนาะไอ้เหี้ย This will really help me grow. This is the end! Feel the wrath of Thetis! This is the end! โอ้โหใครจะไปหลบทันจะลองหลบดูไงมันหลบกับพวกบอสเนี่ยง่ายครับเฮ้ยอะไรอ่ะ Feel the wrath of Thetis! The strongest healer has appeared. To the front. Too slow. Whoa. I see it all. Too slow. Leave it to me. This is the end. There's been a ต่อย change ก็ไปที่ in ตูด atmosphere. ต่อยก็ไปที่ตูดว้าวอะไรวะล่ะ Feel the wrath of Thetis! I'll end it. Now! The strongest healer has appeared. Time for a counter. น้อยอ่านเควส An opening. This is the end. Leave it to me. แล้วมีซับตึงๆอยู่แล้วไม่ต้องไปกลัว Too slow. ซับเราตึง Feel the wrath of Thetis! แถมมีอาวุธตึง The strongest healer Oh, has yeah. appeared. I see it all. It's no use. I'll cut you in an instant. It's over. ๆเนี่ยเวลาแรงนี่แรงเลยครับในท่านี้ To the front. Too slow. Leave it to me. เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยไม่บอกนานรอดไหม You're an unworthy ตั้ง opponent. นานไม่สิบอกว่ามีระเบิดไอ้เหี้ยยัดแม่กูตายด้วยมึงนั่นแต่คือเลือดกูรีอ่ะโอ้เลือดเหลือ1 So, I'm ready. นะตั้งนานไม่บอก Let's try.
I see it all. An opening. You can't avoid it. Leave it to me. Feel the wrath of Status. This is the end. Time for a counterattack. Too slow. The strongest healer has appeared. This is the end. I'll shred you. The strongest healer has appeared. This is the end. Leave it to me. I'll end it. Now. It's over. วันนี้ผมก็ไปตัดก็5 ทีอะ An opening. Explode. วิไอ้เหี้ย The strongest healer has appeared. I'll shred you. I'll cut you in an instant. มันนับเป็นทีไงแต่ It's over. Leave it to me. This is the end. Feel the wrath of Status. Explode. ไม่ต้องรีบอ๋อเหี้ยไม่รีบไม่ได้โอ้ยเหี้ยยัง Leave it to me. This is the end. It's over. ESK ได้ปะเนี่ยไม่ได้ว่ะเกินละแม่งยากอยู่แล้วชนะโดยแบบไม่โดนตี20 ทีเนี่ยมันตีรัวด้วยผมโดนชุดหนึ่งก็5 ทีละโอ้โหไปต่อไม่ได้แล้วต้องเลเวล24ก่อนปัดศพเอ้ยมาไกลอยู่คำขอร้องพิเศษเฮ้ยไปดูดิคำขอร้องพิเศษคืออะไรบนล็อกสตอรี่ฮาร์ดโหมดโอ้ฮาร์ดโหมดนี้ก็น่าจะฟาร์มเพชรเพิ่มได้เท่านึงอะไรอย่างงี้มันจะมีที่ฟาร์มเพชรอยู่เยอะอยู่นะคำร้องขอพิเศษไปดูนี่คืออะไรวะบอสเลยข้ากำจัดมอนเตอร์อุ้ยนี่ข้างล่างดูข้างล่างไอ้โยไอ้เหี้ยเป็นเหมือนแบบคือแบบต้องฆ่าบอสตรงนี้แล้วมันเป็นเหมือนไมล์สโตนอะไรพวกนี้เป็นเหมือนเล่นไปเรื่อยๆครับจะมาเฉพาะเจาะจงมาลำบากมากๆแหละมันต้องเล่นไปเรื่อยๆ I'm ready. ไอ้นี่ผมอัพแม่นยำถูกแล้วนะมันไม่สามารถที่จะต้องมานั่งลองผิดลองถูกได้อีกแล้วอะตอนนี้มีดเขี้ยวพิษคาซาก้าเดี๋ยวต้องอัพเลเวลมันละนะครับมีดเขี้ยวพิษคาซาก้ามันขาดไอเย็น3 อันนะฮะไอเย็น3 อันมาอะไรอ่ะไปพัทยาเจอฝนครับเจอนะแต่ว่าไม่เจอเยอะเจอไม่เยอะแต่เจอครับโคตรเฮี้ยเลยตั้งนานไม่มีฝนไปเที่ยวฝนตกแต่ไม่เยอะเกียร์เสริมพลังอาวุธเชียมันต้องฟาร์มด่วนเกตชาเลนจ์มิชชั่นไอ้นี่มีอะไรให้กูฟาร์มอยู่เนี่ยทำไมผมรู้สึกว่ากูฟาร์มตันแล้ววะตอนนี้ ทำไมผมรู้สึกว่าที่กูฟาร์มนี่คือมันตันแล้วเช็ดนี่หรือคือขีดจำกัดของสายฟรี
มีอะไรอีกไหมเนี่ยเชี่ยกูถึงขีดจำกัดแล้วผมถึงขีดจำกัดแล้วเหรอฮาร์ดโหมดอ๋อฮาร์ดโหมดว่ะไอ้เหี้ยฮาร์ดโหมดมันก็วนเวียนไอ้สัตว์ผมไม่ค่อยชอบทำอะไรวนเวียนเลยนี่ดีกว่าอันนี้ดีกว่าข้ามไหมกูไม่สนใจเลยไอ้เหี้ยเนี่ยกูเข้าโหมดนั่นละกูเข้าโหมดฟาร์มเพชรละอ๋อคังแทชิอ๋อต้องใช้กุญแจว่ะผมมีกุญแจ2 อันว่ะ1 ดอกทุกอันนะฮะคังแทชิเผื่อเราได้คังแทชิมาเล่นวะคังแทชิกูไม่สนใจหรอกไอ้เหี้ยยิกอ่ะฆ่ามึงตายไปแล้วสมหน้ามึงกูเอาเพชรไอ้สัตว์ถ้าเกิดว่าเป็นเนื้อเรื่องหลักผมโอเคอยู่เกรดได้เลยว่าพระเอกพี่ได้แต่พวกนี้ผมไม่สนคันแทชิกกับผู้ตัวตาเฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้โหต้องมานั่งเล่นอีกยาวจริง Nothing but scum. แอสซัสซินคันแทชิกแอสซัสซิน Scum. ปามีดเหรอ Gotcha. ผมเล่นตรงนี้ผมได้ป่ะพวกฆ่ากอบบินหน้ากอบบินอะไรเงี้ยน่าจะได้นะป่าในเกมมันก็เพลินดีนะผมว่ามันเกมผมยังไม่ได้ไปลองไอ้อีกลาคอนิเคิลเลยมีใครไปลองแล้วมั้งตอนแรกว่าจะลอง2 เกมพร้อมกันนะแต่ว่านี่ไอ้ตัวนี้ผมน่าจะได้อยู่นะแต่ว่าไอ้เกมนี้มันลองแล้วมันรู้สึกว่ามันเพลินก็เลยยังไม่ได้ลองเกมเกมตัวตาไปหมดอะแต่คือแบบผมเห็นว่ามันธรรมดานะแต่ว่าของแบบนี้มันต้องลองเองด้วยจะสนุกไม่ได้ Let's try some. เกมโอเคเกมโอ๊ตปาโมดเลยอีกลายเห็นดาราเล่นอยู่ใช่แต่ผมยังไม่ได้ลองไม่50 เทปเกตพระเอกได้เลเวลโอ้มีแต่เกตปัญญาอ่อนทั้งนั้นป่ะ GTA เหรอ GTA เดี๋ยวคลิปออก2 ตอนสุดท้ายครับแล้วคือได้เล่นต่อไหมยังไม่ได้เล่นเลยครับขอบคุณมากครับ Time to warm up. I'll shred you. แล้วก็ไม่มีใครจะเล่นเลยครับ To the front. Too slow. Strongest healer has appeared. I'll end this. Explode. เกียร์เกมเอาเลเวลเอาของด้วยอาร์ติแฟกต์อาร์ติแฟกต์มันดีก็ว่าอาร์ติแฟกต์ทำไม่ได้ไม่ใช่มันมาจากไหนวะ I'll end it. No. It's over. To the front. Too slow. This is the end. The strongest healer has appeared. You can't avoid it. To the front. Too slow. Leave it to me. Now. Feel the wrath of Thetis. I'll cut you in an instant. It's over. Wow! You're an unworthy opponent. ไม่รู้ตอนนี้ตี 5:30 แล้วไหวอ่ะเดี๋ยวก็ต้องพอกันดีกว่านะครับ
แต่เพื่อนยิงอ๋อมิชชั่นเกตเฮ้ยหนึ่งอันคือตอนนี้ใจผมอยู่ที่ตัวอย่างเดียวอ๋อนี่ไงมันได้อยู่นะอาร์ติแฟกต์เลเวล23อ๋อเลเวลพระเอกได้ตรงนี้เยอะแรงดีแรงอีมันหัวมันเปลืองไงนั่นวะมันเปลืองกุญแจนะฮะเฮ้ยได้อีกปะแต่ในสุดท้ายแล้วก็ไปแยกย้ายกันไปนอนนะฮะอ๋อที่ถูกได้อาร์ติแฟกต์มาใช่ไหมอาร์ติแฟกต์ทองคำด้วยเมื่อกี้ไว้ก่อนแล้วกันอาร์ติแฟกต์ทองคำอาร์ติแฟกต์ขาวดิเฮ้ยอันนี้6 ใบเติมได้ไหม1,500ไม่ได้เติมผมหมายถึงแค่เพชรเติมเข้าไปอีก6 ใบได้อยู่นะมามวลมนุษยชาติ 1.2% ลุยว้าวแบบนี้ผมพอเริ่มรู้แล้วถ้าเกิดว่าไอ้วงออกมาเนี่ยมันจะแบบว่าอันนี้เกลือนะฮะมันจะแบบไอ้วิ่งวับมันจะขึ้นช้าอันนั้นรู้แล้วพอเริ่มรู้เยอะแล้วเกลือว่ะโอเคคันธนูของตระกูลลาดีไอ้มวลมนุษย์หน้าหีนี่กูเริ่มหมั่นหน้าแม่งแล้วไอ้สัตว์พ่อมึงตายหรืออันนี้ก็น่าจะเป็นแบบ8 อาวุธของไอ้หน้าหีก็ยังดีวะหมดบอกได้คำเดียวหมดคันธนูเหรอมันเป็นเหมือนของไอ้นั่นปะวะอ๋อเป็นของเราเลยดิว่าถือว่าดีนะเพราะว่ามันเป็นเหมือนอาวุธระยะไกลผมไม่มีอาวุธระยะไกลเลยผมเพิ่งจะมีอาวุธระยะไกลกับเขาเนี่ยแหละทุกครั้งประกายจรัสแสงดาเมจเพิ่มขึ้นทางมุมสุดเอาไว้ผ่านดัน8 ดัน 9แสดงว่าผมได้ของดีมาละทีนี้กูต้องมาเก็บเพชรกันเพิ่มเติมต่อไปโอเค I'm ready ไปแชทเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวเราแยกย้ายกันไปก่อนดีกว่านะครับผมขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะครับผมขอบคุณที่มาวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้ก็อย่าลืมกันด้วยนะครับผมนัดชิงนะครับกับมาสเตอร์มาลิกนัดชิงมาครับขอบคุณมากเลยสำหรับการสนับสนุนนะครับผมรักนะจุ๊บบายบายแล้วเจอกันครับ